วิทยาลัยเชียงใหม่จุดที่3ศาลาผาเงิบคณะสงฆ์วัดโชติกุลสุวรรณารามหมู่บุญเนาะจุดที่4จุดบัวขาวคณะสงฆ์วัดฝายหินเนาะคณะศรัทธาวัดฝายหินวัดป่าแดงวัดประหารพรเนาะจุดที่5ควงบุพางามวัดโลกมลีชมรมวิทยุสมัครเล่นจุดที่6ศาลารวมใจวัดผาบองวัดดับไพจุดที่7ศาลาริมทางคณะสงฆ์อำเภอหางดงวัดจอมทองจุดที่8วัดผาลาดคณะสงฆ์ศรัทธาวัดหัวขวางวัดผาลาดวัดฟ้าห้ามวัดพันเสาอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่จุดที่9หน่วยควบคุมไฟป่าวัดเชียงโสมเจดีย์ปองอำเภอเมืองเชียงใหม่จุดที่10ศาลาชมวิวคณะสงฆ์อำเภอแม่วางวัดดอยสัพพัญญูวัดดอนเป่าจุดเปลี่ยนผู้นั่งบุษบกอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาจุดที่11ควงใจยะมงคลคณะสงฆ์อำเภอดอยสะเก็ดวัดแม่หอยเงินจุดที่12ศาลาชมดาวหอดูดาวคณะสงฆ์วัดเจ็ดเลนวัดท่าหลุกในอำเภอเมืองเชียงใหม่จุดที่13ลานชมวิวคณะสงฆ์วัดน้ำจำอำเภอสันกำแพงกลุ่มเชียงใหม่51นายกเทศบาลตำบลสุเทพจุดที่14วัดพระธาตุดอยสุเทพคณะสงฆ์วัดยางกวงสถานีวิทยุ FM 96นำผู้ทรงเกียรตินั่งรถสบกอัญเชิญน้ำสงฆ์พระราชทานณลานอนุสาวรีย์ครูบาเจ้าศรีวิชัยถึงวัดพระธาตุดอยสุเทพในวันอังคารที่ในวันเสาร์ที่วันนี้วันที่10วันเสาร์ที่10เดือนพฤษภาคม2568เป็นกำหนดปีที่แล้วผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่อธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนานายอำเภอเมืองเชียงใหม่นายกเทศมนตรีตำบลสุเทพถ้าพามาแล้วก็ทำบุญได้เด้อใส่บาตรหยาดน้ำมีได้มงคลด้วยมีน้ำพุทธมนต์เนาะจากพระเถระที่ทรงศีลจารวัตรเนาะได้ทำการทำพิธีสวดพระพุทธมนต์เป็นที่อันเรียบร้อยเนาะศรัทธาญาติโยมก็อย่าละเหยอย่าใจลอยเนาะแวะมาเยี่ยมชมได้เนอะมาผูกได้ข้อแขนจากครูบาออฟแอฟก็ดีครูบาวัดตะหันพรก็ดีครูบาเสงก็ดีหลวงพ่อนัดก็ดีมารับพรได้เด้อรับศีลได้พรได้ตะเกาครับแว่มามัดมือไหลค่ะตีหุ่นจ้างเขาค่ะนะเข้ามามัดมือมามีน้ำหวานน้ำส้มปั่นกินอ่ะเขามามัดดื้อไรหาเขามาตะกาเขา
จ้างเขาไปพรดน้ำมนต์ก่อนนะครับยินดีมาค่ะก็เดี๋ยวในมีข้าวกล่องมาเพื่อฮะไม่เป็นไรสไลด์คู่ได้ เอาละก็ตอนนี้ขอเชิญนะฮะคณะศรัทธาสาธุชนที่เดินผ่านไปผ่านมาฐานนี้เป็นฐานของวัดฝายหินเนาะนะก็ขอเชิญทุกท่านร่วมทำบุญได้นะแล้วก็สักการะองค์พระบรมสารีริกธาตุเนื่องในวันนี้เป็นวันวิสาขบูรณมีบูชานะก็ท่านจะไม่ได้เจอในเรื่องของในส่วนของพระบรมสารีริกธาตุเนาะวัดฝายหินวันนี้ก็อัญเชิญมานะฮะ1 ปี 1 ครั้งนะเพื่อให้ศรัทธาคณะศรัทธาสาธุชนนั้นได้ร่วมกันนะฮะเพราะว่าในวันนี้เนี่ยก็ได้รับอนุญาตจากท่านเจ้าอาวาสนะวัดฝายหินหลังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะให้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ได้จากคุณลุงทองดีหันษะคุณอารมณ์องค์ประธานเป็นประธานในชมรมพระธาตุแห่งสังฆราชูปถัมภ์ในสมเด็จพระสังฆราชนะซึ่งวัดฝายหินนั้นได้มาทั้งหมด19 องค์ด้วยกันณตรงนี้นะครับท่านเจ้าอาวาสอนุญาตให้นำขึ้นมาให้คณะศรัทธาสาธุชนได้กราบไหว้สักการะเนื่องในวันวิสาขบูรณมีบูชานะก็มีด้วยกัน9 องค์นะท่านสามารถกราบสักการะถ่ายรูปได้นะอันนี้คือของแท้เนาะก็ต้องบอกว่าเป็นสันฐานเดียวกันจากประเทศภูฏานนะฮะที่ได้นำเอาพระบรมสารีริกธาตุจากตรงนี้นะฮะเพื่อไปประดิษฐานณประเทศภูฏานกว่า200 กว่าวัดด้วยกันนะก็คือที่วัดฝายหินวันนี้นะฮะมีที่เดียวนะฮะทั้งดอยสุเทพนะครับถ้าหากท่านขึ้นไปบนยอดดอยสุเทพนั้นคือเป็นส่วนของอุรังคธาตุแล้วในส่วนตัวนี้เป็นส่วนของเนื้อหนังแล้วก็เอ็นขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งประวัติความเป็นมานั้นท่านสามารถดูได้อ่านได้นะฮะที่โปสเตอร์นะครับด้านหน้าของบูธวัดฝายหินในวันนี้นะเพราะว่าก่อนที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นนะฮะท่านปรินิพพานนั้นเนี่ยท่านได้อธิษฐานเอาไว้ในส่วนของเนื้อหนังแล้วก็องค์พระบรมสารีริกธาตุของท่านนั้นให้มีทั้งหมดทั้งสิ้นนั้น6 ทนานด้วยกันดังนั้นเนี่ยจะเห็นว่ามีองค์พระบรมสารีริกธาตุเนี่ยในดินแดนของชาวพุทธนะฮะณแห่งนี้นะครับต้องบอกว่าในดินแดนพุทธภูมิเนี่ยมากมายเหลือเกินนะซึ่งวัดฝายหินเราก็มีความยินดีนะที่ได้รับในส่วนของพระบรมสารีริกธาตุมาทั้งหมดด้วยกัน19 องค์แต่ณวันนี้ตอนนี้ที่บูธแห่งนี้นะฮะนำออกมานะให้สักการะเพียง9 องค์เท่านั้นนะก็ขอเชิญนะคณะศรัทธาสาธุชนถ่ายภาพได้ถ่ายรูปได้นะครับนะฮะเพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวเรานะฮะอยู่ในโทรศัพท์เรานะดังนั้นในวันนี้ฮะวัดฝายหินเป็นบูธเดียวนะครับนะที่ไม่ต้องทำอะไรมากมายนะครับเนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันวิสาขบูรณมีบูชาเป็นวันที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นได้ประสูติตรัสรู้และปรินิพพานในวันนี้วันเดียวนะฮะก็เป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์มากนะครับเสียงที่คุณผู้ฟังกำลังได้ยินตรงนี้เนี่ยเป็นการถ่ายทอดสดนะฮะผ่านทางสถานีวิทยุ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์แล้วก็ช่องวัดฝายหินเป็นช่อง YouTube นะฮะเชียงใหม่เป็นประเพณีเดินขึ้นดอยสุเทพนะซึ่งในตอนนี้ยังไม่ได้ปิดถนนนะฮะแต่ว่าการจราจรด้านล่างติดแล้วนะครับนะก็ต้องขอนิดนึงฮะทั้งพ่อค้าแม่ขายทั้งหลายนะฮะต้องค่อยๆเรียกว่าจอดรถต้องหลบๆนิดนึงนะครับเพราะว่าช่วงเวลาประมาณ20:30น.วันนี้ขบวนส่งน้ำพระราชทานนะฮะจะเดินทางนะฮะจาก
เชิงดอยสุเทพนะฮะก็อัญเชิญมาช่วงเวลาประมาณ17:30 นาทีจากศาลาธรรมนะฮะมาสู่ลานครูบาเจ้าศรีวิชัยนั้นนะฮะ18 นาฬิกาแล้วหลังจากนั้นช่วงเวลาประมาณ20:30 นาทีก็จะอัญเชิญน้ำสงฆ์พระราชทานจากองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10นะฮะก็จะขึ้นรถบุษบกนะครับมาโดยตลอดระยะทาง11 กิโลเมตรไปจนถึงบนวัดพระธาตุดอยสุเทพนะฮะเป็นจำนวนทั้งสิ้นนั้นนะฮะถึงเวลาประมาณ2:30จึงจะอัญเชิญขึ้นสู่วัดพระบรมธาตุดอยสุเทพท่านก็จะเห็นจากนี้ไปเนี่ยจะมีนิทรรศการต่างๆมากมายตามวัดต่างๆนะครับที่เลี่ยไล่รายทางให้ท่านได้ร่วมบุญกันมีโรงทานมากมายนะฮะก็ขอเชิญแต่วัดฝายหินนั้นตรงนี้เนี่ยเรานำเอาพระบรมสารีริกธาตุนะฮะซึ่งเป็นส่วนเนื้อหนังเอ็นนั้นนะเอามานะฮะเพื่อที่จะให้ทุกท่านนั้นได้ร่วมสักการะนะฮะถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะฮะก็ถือว่าเป็นขวัญโทรศัพท์ของท่านแล้วกันนะฮะเพราะนะตรงนี้ไม่มีแล้วนะฮะไม่มีจากบูธล่างจนถึงบูธบนสุดนั้นนะนอกจากวัดพระธาตุดอยสุเทพแล้วก็จะมีแค่บูธวัดฝายหินเท่านั้นนะฮะที่อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุมานะครับถ้าท่านใดที่อยากจะร่วมสักการะแล้วก็ไม่ได้มีโอกาสมากมายนักนะฮะเราเปิดพระอบนะฮะเปิดพระอบทองให้เห็นเลยนะครับนะตรงนี้ภาพที่คุณผู้ฟังแล้วก็คุณผู้ชมนั้นได้เห็นอยู่เป็นภาพสดๆนะฮะนะครับในประเพณีเตวขึ้นดอยก็จริงๆแล้วเดินกันตั้งแต่ตอนเช้าเลยนะฮะเตวก็แปลว่าเดินนะครับหากนักท่องเที่ยวท่านใดที่ยังอยู่ในบริเวณจังหวัดเชียงใหม่นะฮะหรือว่าอยู่ในตรงไหนก็แล้วแต่ที่กำลังมุ่งหน้าสู่จังหวัดเชียงใหม่วันนี้ฮะถือว่าเป็นวันดีได้เลิกเบิกชัยเพราะว่าวันพรุ่งนี้เป็นวันวิสาขบูชานะฮะวันนี้ถือว่าเป็นวันที่เราชาวพุทธนั้นได้ร่วมกันนะครับแสดงความอดทนในส่วนของบารมี10 ประการโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของวิริยะบารมีนะครับก็คือเป็นการมีความอุตสาหะนะฮะเนกขัมมะนะฮะรวมไปถึงในเรื่องของปัญญาบารมีเพราะว่าเราต้องใช้หลักปัญญานั้นในการเดินด้วยเท้านะฮะ ทั้งขันติมาหมดนะฮะทั้งวิริยะและขันติบารมีนั้นนะครับวันนี้11 กิโลเมตรสามารถเดินขึ้นดอยสุเทพได้อย่างมิเมื่อยเลยนะฮะในบูธวัดฝายหินนั้นก็ขอเชิญนะฮะสักการะพระบรมสารีริกธาตุนะซึ่งได้รับมอบจากคุณลุงทองดีหันษาคุณารมณ์ประธานชมรมมูลนิธิพระธาตุนะฮะแห่งสังฆราชูปถัมภ์ในสมเด็จพระสังฆราชนะครับนะซึ่งวันนี้ก็ได้นำเอามานะได้รับอนุญาตจากท่านเจ้าอาวาสวัดฝายหินก็คือท่านพระครูสมุวิศวัตรวรกิจโจนะแล้วก็มาร่วมนะผูกข้อไม้ข้อมือนะฮะจากพระอาจารย์สมัครนะฮะก็ต้องบอกว่าอีกหนึ่งรูปนะฮะเข้มขังเหลือเกินใครว่าอะไรมายิ้มตลอดนะครับท่านเป็นพระอารมณ์ดีนะครับดังนั้นวันนี้ท่านจึงเมตตาจริงๆท่านไม่ว่างนะครับเพราะว่าท่านเป็นผู้ช่วยเลขานุการเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่นะฮะก็เลยแต่ว่าวันนี้ท่านสละเวลามานะฮะก็อยู่กันจนข้ามคืนนะครับเมื่อคืนท่านก็นอนบนนี้นะก็ขอเชิญนะครับร่วมสักการะผูกข้อไม้ข้อมือนะครับแล้วก็สักการะพระบรมสารีริกธาตุนะครับที่อยู่หน้าบูธวัดฝายหินนะครับก็ต้องบอกว่าด้วยวันนี้นี่เองนะครับถ้าย้อนกลับไปนะครับกว่า90 ปีนะถนนเส้นนี้นั้นสร้างโดยครูบาเจ้าศรีวิชัยนะครับแต่ว่าถ้าย้อนกลับไปอีกทีนึงนะครับตรงนี้จะเป็นป่าที่ท่านกำลังเดินอยู่นะครับเป็นป่าแล้วทั้งหมดทั้งมวลนั้นเส้นทางเก่าดั้งเดิมนะฮะถ้าท่านสังเกตนะครับว่าถนนที่ท่านมาเนี่ยเขาเรียกว่าถนนห้วยแก้วไม่ใช่ถนนสุเทพนะฮะดังนั้นมันก็จึงมีที่มาที่ไปเพราะว่าโดยโบราณนั้นชาวบ้านนะชาวเชียงใหม่นะจะขึ้นไปสักการะเรียกว่าไปส่งน้ำพระธาตุดอยสุเทพนั้นต้องใช้ถนนเส้นถนนสุเทพฮะแต่คราวนี้ด้วยถนนเส้นนี้ปัจจุบันนั้นคงสภาพเป็นป่านะฮะต้องผ่านหน้าวัดฝายหินขึ้นมาจนถึงวัดผาลาดนะฮะแล้วก็ต้องตัดเลาะตามลำธารนะขึ้นไปป่าจนถึงโค้งขุนกันนะซึ่งใช้ระยะเวลาทั้งสิ้นนั้น7 กิโลเมตรด้วยกันนะฮะซึ่งย่นระยะทางไปมากพอสมควรนะฮะเมื่อถึงเวลาตรงนั้นนะฮะก็ต้องบอกว่าชาวบ้านเขาจะเอาชุดไปเปลี่ยนตรงที่โค้งขุนกัน
เป็นชุดสีขาวเพื่อที่จะรอรุ่งเช้าเพื่อใส่บาตรพระภิกษุสงฆ์ที่จะเดินลงมารับบาตรณดอยสุเทพตรงนั้นนั่นเองนะก็ที่มาที่ไปคร่าวๆนะครับในส่วนของฐานวัดฝายหินนะตรงนี้เนี่ยเป็นฐานนิทรรศการซึ่งต้องบอกว่าไม่ได้มีอะไรมากมายไปกว่าการให้พรการผูกข้อไม้ข้อมือแล้วก็ให้ทุกท่านนั้นได้ร่วมสักการะพระบรมสารีริกธาตุขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะก็ที่นำมาวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการขออนุญาตเป็นพิเศษเพราะโดยปกติแล้วก็จะอยู่ในอุโบสถนะฮะจะไม่นำลงมาแบบนี้นะครับก็ขอเชิญนะฮะเป็นวันนี้มาด้วยกัน9องค์เพราะว่าจริงๆได้รับมอบมาทั้งหมด19องค์แล้วบรรจุในเรียกว่าพระเกศของพระประธานที่อุโบสถวัดฝายหินนั้น10องค์ด้วยกันนะครับก็กระดูกพระอุสาริกธาตุคือกระดูกพระพุทธเจ้านะฮะเราเรียกว่าเป็นองค์นะฮะไม่เรียกเป็นเป็นอย่างอื่นเป็นไปไม่ได้นะฮะเป็นไปไม่ได้เลยนะท่านจึงเรียกว่าองค์นะแต่ละเม็ดเนี่ยฮะก็จะเรียกว่า1เม็ด1องค์นั้นเองนะครับณตอนนี้ที่ให้ท่านได้สักการะก็มีด้วยกัน9องค์นะเมื่อสักครู่นี้อยู่ในเต็นท์ก็เลยขออนุญาตนะพระท่านได้เอามาไว้ด้านนอกนะเพื่อได้กราบไหว้บูชากันนะฮะให้ชมเฉยๆนะฮะให้ชมเฉยๆไม่ต้องแตะนะครับณตรงนี้ด้วยสภาพตอนนี้การจราจรเนี่ยหลายๆท่านก็กำลังเร่งขึ้นไปด้านบนก็จะบอกนิดนึงฮะว่ามันจะไปออกันด้านบนนะครับนะฮะแล้วก็หลายๆท่านห้องน้ำห้องท่าลองดูนะครับว่าตามที่ต่างๆนั้นทางเจ้าหน้าที่นะครับท่านก็ได้จัดเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยนะฮะก็มีตามส่วนต่างๆด้วยกันโรงทานนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะวัดฝายหินของเราก็จะมีโรงทานเพื่อแจกนะฮะอาหารให้กับผู้ที่ร่วมเดินขึ้นสู่วัดพระธาตุดอยสุเทพจริงๆมีตลอดทางนะฮะในส่วนของโรงทานก็ไม่ต้องไปเสียตุ้งเสียตังค์นะครับในเรื่องของการซื้อข้าวปลาอาหารเพราะจริงด้วยวัตถุประสงค์เนี่ยงานบุญคือเรียกว่าเรามาด้วยจิตอันเป็นกุศลอันเป็นมหากุศลนะครับก็ขอเชิญฮะถ้าทุกๆครั้งในเวลามีงานบุญท่านจะเห็นนะว่าจะมีนักบุญนะกลุ่มหนึ่งนะท่านจะรวมตัวกันแล้วเปิดโรงทานนะเพื่อให้เป็นมหาทานให้กับผู้ที่เรียกว่ามีความหิวมีความทุกข์นะตรงนี้ได้อิ่มหนำสำราญกันพอสมควรก็คือกองทัพนั้นต้องเดินด้วยท้องแหละฮะนะครับก็ในวันนี้ต้องบอกว่าตามกำหนดการแล้วช่วงนี้นะครับช่วงนี้เนี่ยจะอยู่ที่ในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะฮะก็ขอเชิญในส่วนตรงนี้นะครับเอาละฮะก็ต้องบอกว่าทุกท่านนะที่ผ่านไปผ่านมาครับก็ขอเชิญนะฮะเสียงที่ออกมานะก็เป็นเสียงสดจากประเพณีเดินขึ้นดอยสุเทพนะฮะจาก FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์วัดฝายหินนะซึ่งทางวัดฝายหินเองก็ได้เปิดบูธเป็นนิทรรศการเล็กๆนะฮะที่ให้หลายๆท่านนั้นได้ร่วมเข้ามานะก็มีการผูกข้อไม้ข้อมือรวมไปถึงเรียกว่าได้ถ่ายภาพแล้วก็ได้กราบนมัสการองค์พระบรมสารีริกธาตุขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะฮะถ้าตามประวัติที่มาที่ไปนั้นก็เราก็จะมีบอร์ดเอาไว้นะฮะเอาไว้ให้อ่านนะตรงนี้ตอนนี้ก็เป็นการบรรเลงนะฮะนะครับครับก็จะเป็นการสลับสับเปลี่ยนกันนะครับในการตรงนี้ก็ถือว่าเป็นงานบุญรื่นเริงได้นะครับนะฮะก็ขอเชิญนะครับนะก็ในเรื่องของการสักการะองค์พระบรม
ล้านนาเมืองเหนือช่างงามเหลืองานประเพณีลิสากัมพูชาทุกปีไหว้สาบารมีจุ่มสลีมาเดียวขึ้นดอยผู้เฒ่าหนุ่มสาวเด็กน้อยจุงมือกันเตียวเป็นถ้อยขึ้นบนดอยสุเทพเทวาเข้ามาสักการะบูชาเพื่อขอสุมาพระธาตุสีทองศูนย์รวมใจไทยทั้งพ้องใกล้ไกลรักใครปรองดองห่วงฉลองสืบสานนานมาตั้งแต่บุรพกษัตริย์เจ้าฟ้าพญาคือนาถึงออกครูบาศรีวิชัยน้ำทรงพระราชทานทรงโปรดประทานจากองค์ราชาสายฝนพรั่งพรมลงมาให้น้ำมนต์องค์เทพเทวาหลังจากฟ้ามารวมโอยชัยฉลองถาดทองอำไทยชุ่มเย็นรื่นรมหรือไทยสุขสมใจได้ร่วมงานบุญใจในประเพณี600 กว่าปีที่เที่ยวขึ้นดอยแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยสาวใดนุ่งน้อยห่มน้อยระวังไก่พลอยจะคอยจริงคุณไหว้สาพระธาตุเอาบุญรับพรจากหลวงพ่อเจ้าคุณพระเทพวรสิทธาจารย์ไหว้สาบารมีเป็นประเพณีล้านนายิ่งใหญ่พระเนรศรัทธาร่วมใจถือขันข้าวตอกดอกไม้ไหว้พระพุทธปฏิมาประธานชาต่างชาติต่างศาสตร์สุขสันต์สักการะพระธาตุพร้อมกันร่วมสืบสานวันเดียวขึ้นดอยใจในประเพณี600 กว่าปีที่เที่ยวขึ้นดอยแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยสาวใดนุ่งน้อยห่มน้อยระวังไก่พลอยจะคอยจริงคุณไหว้สาพระธาตุเอาบุญรับพรจากหลวงพ่อเจ้าคุณพระเทพวรสิทธาจารย์ไหว้สาบารมีเป็นประเพณีล้านนายิ่งใหญ่พระเนรศรัทธาร่วมใจถือขันข้าวตอกดอกไม้ไหว้พระพุทธปฏิมาประธานชาต่างชาติต่างศาสตร์สุขสันต์สักการะพระธาตุพร้อมกันร่วมสืบสานวันเดียวขึ้นดอยว่า 7,000 ถ้าคิดว่าจนถึงเที่ยงคืนเนี่ยปีนี้น่าจะเป็นหมื่นนะฮะเป็นหมื่นนะครับเพราะว่าตั้งแต่เช้าเขาไม่ได้มาเพิ่งมาเดินตอนนี้นะฮะเขามาเดินสะสมกันมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยในบูธวัดฝ่ายหินตรงนี้ก็ขอเชิญแล้วกันนะคณะศรัทธาสาธุชนได้กราบไหว้พระบรมสารีริกธาตุขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ได้รับมานะฮะก็ถ่ายภาพนะฮะเอาไว้ติดเอาไว้ในมือถือนะครับเพราะว่าแต่ละที่ที่ท่านไปอ่ะจะเห็นไกลๆแล้วก็จะไม่ให้ถ่ายภาพผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะเป็นเพราะอะไรแต่ถ้าที่วัดฝ่ายหินไม่ปิดกั้นเลยนะฮะท่านถ่ายรูปได้เลยนะครับก็อัญเชิญมาไว้ด้านหน้าเลยฮะกลัวท่านจะมองไม่เห็นเพราะว่าถ้าจะเข้าไปข้างในก็คงจะไม่สะดวกท่านต้องถอดรองเท้าก็ไม่อยากให้ท่านต้องเสียเวลาตรงนี้เพราะเดี๋ยวระยะทางอีกไกลฮะอีกไกลท่านยังต้องไปอีกประมาณเกือบ9 กิโลฮะท่านต้องเดินขึ้นไปอีก9 กิโลนะฮะจุดตรงนี้ถือว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ดีมากจุดแห่งกำลังใจนะเหนื่อยก็พักนะครับก็ขอเชิญเนาะทุกท่านเสียงที่ได้ยินนะตรงนี้ก็ขอเชิญนะฮะคณะศรัทธาพุทธศาสนิกชนที่มาจังหวัดเชียงใหม่นั้น
วันนี้ตรงกับวันที่เดินขึ้นดอยสุเทพปกติแล้วจะไม่ตรงกับวันเสาร์อาทิตย์นะฮะปีนี้ตรงกับวันเสาร์ซึ่งเป็นปีที่นักท่องเที่ยวค่อนข้างจะเยอะก็คาดว่าน่าจะเยอะมากๆนะแล้วก็เดินขึ้นดอยนั้นก็ให้ระมัดระวังนะเพราะว่ารถแต่ละที่นั้นท่านก็ส่งกันการส่งก็คือเขาต้องเร่งเครื่องเพราะไม่งั้นมันจะร้อนแล้วเครื่องมันบางคันเนี่ยเขาเก่ามันจะไม่มีกำลังเหลียวหลังนิดนึงนะฮะแล้วก็ต้องบอกว่าทุกจุดนั้นเราก็จะมีหน่วยพยาบาลจากสถานที่ต่างๆโรงพยาบาลหน่วยกู้ภัยมีพร้อมนะฮะแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ตามเต็นท์นะเพื่ออำนวยความสะดวกทุกท่านก็ขอเชิญนะครับตอนนี้นะร่วมสักการะองค์พระบรมสารีริกธาตุนะครับที่บูธวัดฝายหินนะเพราะว่าน่าจะเป็นบูธเดียวนะฮะทั้งดอยสุเทพมีบูธวัดฝายหินที่นำอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุมาแล้วก็ไปสู่วัดพระธาตุดอยสุเทพเลยด้านบนก็ขอเชิญนะฮะนะครับก็ส่วนต่างๆที่ผ่านมานะครับก็ต้องบอกว่ายังมีบูธอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นบูธของวัดผาลาดแล้วบูธวัดต่างๆนะครับแม้กระทั่งคือเรียกว่าทั้งหมดนะฮะตั้งแต่ที่ท่านเห็นเนี่ยตั้งแต่มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยก็ตั้งอยู่นะครับบูธตรงวังบัวบานนะครับแล้วก็มาเรื่อยๆเลยฮะแต่ละที่มาถึงหมู่บุญตรงผาเงิบนะฮะแล้วจะถึงมาตรงนี้วัดฝายหินนะครับต้องเป็นวัดที่มีองค์สังฆราชารูปแรกของล้านนาก็คือพระอภัยสารทสังฆปาโมกข์นั้นอยู่นะครับก็อยู่จนท่านมรณภาพอยู่ที่ตรงนั้นแหละนะฮะและวันนี้พระลูกหลานนะฮะท่านก็มาร่วมเผยแผ่ธรรมะนะตามที่วัตถุประสงค์ของครูบาท่านได้ชี้แจงเอาไว้วัดฝายหินนั้นต้องเป็นวัดที่จงใจจะมานะฮะเพราะว่าอยู่หลังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่และเป็นวัดเดียวนะครับต้องบอกว่าเป็นวัดอดีตนั้นเป็นวัดอรัญญวาสีคือวัดป่านะปัจจุบันนั้นพอขึ้นกับวัดสวนดอกแล้วก็กลายเป็นวัดคามวาสีนะฮะซึ่งก็เป็นวัดบ้านแต่ท้ายที่สุดแล้วยังบำเพ็ญนะฮะมันอยู่ก้ำกึ่งระหว่างวัดป่ากับวัดบ้านอยู่ดีนะเพราะว่าด้านในของวัดนั้นเป็นป่าอันสงบร่มรื่นนะก็ขอเชิญนะฮะในวันพรุ่งนี้ก็จะมีช่วงเวลากลางคืนนั้นก็จะมีเวียนเทียนนะครับที่วัดฝายหินแล้วก็มีแจกพระนะเนื่องจากว่าองค์หลวงปู่ศิลาสิริจันโทนั้นท่านก็เมตตานะให้พระนะมานะเรียกว่าพระเครื่องมาแจกที่วัดฝายหินในวันพรุ่งนี้มีจำนวนจำกัดนะมีแค่98องค์แค่นั้นเองนะครับแล้วก็วันพรุ่งนี้ครับนะฮะในส่วนของการเวียนเทียนแล้วก็อโหสิกรรมนะฮะก็ขอเชิญนะฮะที่วัดฝายหินหนึ่งเดียวในประเทศไทยนะครับเอาละฮะก็เดี๋ยวขอคณะศรัทธาสาธุชนนะฮะค่อยๆเดินเนาะค่อยๆเดินครับตอนนี้ก็เดี๋ยวเราก็สลับสับเปลี่ยนในการบรรเลงนะฮะกับดนตรีพื้นบ้านของเรานะฮะจากชาวบ้านฝายหินนะครับก็ขอเชิญนะฮะ ล้านนาเมืองเหนือช่างงามเนื้องานประเพณีลิสากับบูชาทุกปีไหว้สาบารมีจุ่มสลีมาเดียวขึ้นดอยผู้เฒ่าหนุ่มสาวเด็กน้อยจุงมือกันเตียวเป็นถ้อยขึ้นบนดอยสุเทพเทวาเข้ามาสักการะบูชาเพื่อขอสุมาพระธาตุสีทองศูนย์รวมใจไทยทั้งพ้องใกล้ไกลรักใครปรองดองร่วมฉลองสืบสานนานมาตั้งแต่บุรพกษัตริย์เจ้าฟ้าพญาคือนาถึงออกครูบาศรีวิชัยน้ำทรงพระราชทานทรงโปรดประทานจากองค์ราชาสายฝนพรั่งพรมลงมา
ทำบุญได้เลยทำบุญได้ทำบุญวันเกิดเนาะทำบุญรดน้ำมนต์จากครูบาออฟเนาะญาติโยมที่เตียวมาก็ดีเนาะทำบุญวันเกิดได้เนาะมีน้ำรีลงทานน้ำปานะตัวมีลงทานไข่เจียวเนาะนำโดยป้าสุเนาะศรัทธาวัดฝ่ายหินของเราจะได้มีแรงเตียวอีกหลายกิโลเนาะแวะทำบุญแวะรดน้ำมนต์รับน้ำมนต์จากพระเถระเนาะครูบาอาจารย์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนาะได้ปั๊มเป่งบุญมาได้ผ่านพิธีกรรมในสวดพระพุทธมนต์เป็นคำสอนเป็นคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนาะญาติโยมที่เตียวมาก็ดีรับน้ำมนต์ได้ทานน้ำดื่มเย็นๆเนาะจากโรงทานไฟหินโรงทานไข่เจียวก็นำโดยป้าสุเนาะแล้วก็ศรัทธาวัดไฟหินของเราเนาะทั้งบ้านทั้งวัดวันนี้ก็มากันครึ่งบ้านครึ่งวัดเนาะเพื่อว่าจะได้มาให้ญาติโยมได้มาสักการะบูชาตัวแล้วก็ที่นานเลียวก็ได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุเนาะจากสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราเป็นพระสารีริกธาตุพระอรหันต์ก็ดีที่ท่านได้ปฏิบัติธรรมจนกระดูกเป็นพระบรมสารีริกธาตุเนาะมากราบมาไหว้มาสาได้เนิ่งไปเห็นแวะทานน้ำแวะรับน้ำมนต์แวะผูกข้อแขนเนาะมีได้มีโชคมีใจต่อครอบครัวของเราเนาะที่ได้มาในงานวันวิสาขะในวันประสูติตรัสรู้แล้วก็ปรินิพพานเนาะเป็นวันคล้ายวันเดียวกันทางวัดฝายหินก็มีถ่ายทอดสดถ่ายทอดสดตัวจะได้เห็นคณะศรัทธาเนาะถือว่าเป็นการเตวบูชาเนาะถือว่าเป็นการปั้มเป่งบุญบารมีถือว่าเป็นเดินจงกรมก็ว่าได้เนาะค่อยๆเตวไปเตวไว้ก็อีดเนาะแวะทานน้ำเย็นๆจากซุ้มวัดฝ่ายหินทานน้ำเย็นๆทานข้าวไข่เจียวเนาะและมีห้องน้ำตัวเนาะแวะได้เนาะโยมป้าสุก็มาละพี่น้องวัดฝ่ายหินก็มาเนาะช่างหลงก็มาป้าแม่ทั้งหลายวัดฝ่ายหินก็มากันเป็นลำรถเนาะแวะรับน้ำมนต์แวะทำบุญวันเกิดเนาะบำรุงค่าน้ำค่าไฟวิทยุก็ดีอินเทอร์เน็ตก็ดีบำรุงการศึกษาพระน้อยพระเนนก็ดีก็กำลังเล่าเรียนนักธรรมบาลีตลอดถึงทางโลกตัวเนาะก็มีพระน้อยวัดประหารพรตัวที่ท่านได้มีเมตตาเนาะได้มาช่วยงานโอ้มีเมตตาอย่างยิ่งนะได้ขนโต๊ะขนเตียงขนเต็นท์อย่าลังเลสงสัยทำบุญได้เนาะทำบุญวันเกิดได้บาท2 บาทได้บุญหมดเนาะบ่มีตังก็แวะดื่มน้ำแวะรับน้ำพุทธมนต์เนาะจากพระมหาเถระกราบไหว้พระบรมสารีริกธาตุตัวเนาะ
ได้ปั๊มเป่งได้เดินจงกรมมาตั้งแต่บ้านเนาะและทานน้ำเย็นๆเนาะจากโรงทานคณะศรัทธาญาติโยมศรัทธาวัดฝ่ายหินเนาะมีไข่เจียวตัวนึงเนาะนิมนต์หลวงพ่อโยสนทนาธรรมกับญาติโยมหน่อย เจริญพรวันนี้ก็ถือว่าเป็นงานบุญที่ทุกคนได้ทำบุญใหญ่กันนะครับเป็นพิธีเดินเตียวขึ้นดอยใช่ไหมครับเป็นพิธีอะไรครับท่านอาจารย์ไหว้สาพระบรมธาตุดอยสุเทพพระธาตุพระพุทธองค์ของเราเนาะอ๋อวันนี้ก็เป็นประเพณีก่อนวันวิสาขะนะครับผมพรุ่งนี้เราก็ไปทำบุญที่วัดกันแต่ตอนนี้เราก็มาทำบุญมาสร้างบารมีเดินเตียวขึ้นดอยนะครับผมเพื่อไปสักการะพระบรมสารีริกธาตุพระธาตุดอยสุเทพก็อนุโมทนาบุญกับโยมทุกท่านด้วยนะนิมนต์ครูบาประธานพรโปรดญาติโยมข้ากรรมก็ยังดีเนาะญาติโยมก็เตียวมาก็จะใจลอยเนาะทำบุญตั้งเป่งบารมีไปวันละบาท2 บาทบ่มีสักบาทก็อนุโมทนาสาธุรับไพ่ผูกข้อแขนเนาะจากพระเถระจากพระน้อยเนาะรับน้ำมนต์กราบไหว้สาพระสารีริกธาตุเนาะก็พี่นานเลียวอัญเชิญมาจากผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเราที่ได้ดูแลพุทธศาสนาที่ได้ดูแลพระสารีริกธาตุเนาะทำบุญได้เด้อศรัทธาวัดฝ่ายหินรับน้ำพุทธมนต์จากพระเถระครูบาโยเนาะนี่แม่เดือนแม่สุแม่อะไรนะแม่นึกแม่อุดเนาะก็ญาติโยมฝ่ายหินก็เยอะเนาะจำไม่ได้พ่องแม่ฝ้ายแม่ฝ้ายแม่หลงหลายแม่เนาะก็ได้มาเป็นแม่บ้านได้มาทอดไข่เจียวให้ศรัทธาญาติโยมได้มาทานกันเนาะจะได้มีเรี่ยวแรงในการเดินจงกรมปั้มเป่งบุญบารมีในฐานต่อไปเนาะ บ่มีปัจจัยก็มารับน้ำมนต์ได้เนาะมาไหว้สาพระบรมสารีริกธาตุได้มาผูกข้อต่อแขนเนาะมีโชคมีใจต่อครอบครัวเนาะจากสมณเณรวัดประหารพรสมณเณรนัดก็ดีสมณเณรอ๊อบก็ดีสมณเณรแสงก็ดีสมณเณรปาน้อยก็ดีสมณเณรเมืองหานก็ดีนึหลวงพ่อโยก็ดีได้มาอยู่วันค่ำเนาะเตรียมงานมา2-3 วันเป็นเดือนแล้วมั้งเนาะเตรียมมาตั้งใจมาเนาะทั้งเด็กวัดก็ดีทั้งพี่นานถิ่นก็ดีพี่นานเลี้ยวร้อนก็ดีเนาะโอ้ทุกตลอดถึงตะกะเขากูก็กูก่อนพวกไข่กินน้ำกันน้ำเย็นก็ยิบอะไรครับพวก
ป้องไผ่ใครมาดมือก็เขามาตั้งในซุ่มในก็ไรมีหมุนจ้างเขาไปมาดปันอยู่ค่ะอะไรอะ กินข้าวนำเน้อกินข้าวลำนำลงเน้ออยู่ ไปเลยลอย กินห ค่ะ วาน ไปเลยลอย อยู่ดีกินหวานอยู่ดีกินม่วนเมืองไตเฮาเนาะ การเขียนชื่อแฝนใบโพนี่กุศโลบายไงบ้างอาจารย์ ป้องไผ่ใครเตรียมจือใส่ใบโพก็ไรค่ะ ได้ลมโพต่อพุทธศาสนา อยู่ได้ใต้ลมโพลมไม้ใบใหญ่ลมโพพระพุทธองค์ตรัสรู้ปรินิพพาน สาธุเจริญพรทุกท่านเด้อ ก็ทำบุญประจำวันเกิดนะ ใครเกิดวันไหนก็ทำบุญวันนั้น ถือเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองและครอบครัว สาธุ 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 อยู่ดีกินหวานอยู่ดีกินหวานกินดื่มน้ำทานน้ำเป็นเศรษฐีวันนี้ศรัทธาวัดฝ่ายหิน การเขียนใบโพก็จะทำให้เรามีความสุขร่มเย็นเหมือนโพนะ เหมือนต้นโพที่มีอายุมั่นขวัญยืนด้วยใช่ไหมครับอาจารย์ อ๋อครับผม อยู่ใต้ลมโพพุทธศาสนาของเรา อ่าฮะ โอ้ศรัทธาตาใหญ่เยอะเนาะศรัทธาบ่ลดบ่ถอยมั่นคงเนาะ อ่าฮะ แม้จะเกิดอย่างขึ้นก็ไม่หวั่นไหวเนาะเพื่อตั้งมั่นในพระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนาะอุปถัมภ์วัดวาอารามเนาะ นี่คือพระบรมสารีริกธาตุกระดูกพระเจ้าอะไรนะนี่คือพระบรมสารีริกธาตุ อะไรผมพูดไม่ได้แค่อะไรพระบรมสารีริกธาตุ จุดนี้ก็เป็นจุดวัดฝายหินนะ วัดฝายหินเราก็จะอยู่ตรงหลังมอชอ ก็พี่เรียกพระธาตุนะ ใช่พระธาตุ ตั้งนาเต้นในก็แต่มีพระธาตุอยู่กราบไหว้กันเลยค่ะ สิริมงคลเป็นตั้งการดีกุศล สาธุสาธุ ขอให้อยู่ดีกินหวานกันกูก็กูก้นเลยครับ อยู่ดีกินหวานอยู่ดีกินม่วนกินข้าวน้ำลงอยู่ม่วนกินหวานนั่งกัดนั่งเย็นตรงนี้นะครับ โอ้คนไตเฮา ครับ ศรัทธาในพุทธศาสนาแต่เนาะ นมัสการทุกๆรูปนะฮะ โอ้สาธุโมทนาสาธุครับพระคุณเจ้าครับ ก็ขอเชิญเนาะบูธวัดฝ่ายหินก็นำเอาอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุจากคุณลุงทองดีหันษาคุณอารมณ์ในส่วนของเนื้อหนังเอ็นเนาะมีทั้งหมดด้วยกัน19 องค์ แต่ว่าเราอัญเชิญมาแค่9 องค์ให้สักการะบูชากันนะฮะให้ชื่นชม เพราะว่าวันนี้เป็นวันถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญ ใช้คำว่าใกล้วันสำคัญดีกว่านะก็คือเป็นวันที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นนะประสูติตรัสรู้และปรินิพพาน ที่บูธวัดไฟหินและวัดป่าแดงนะฮะก็ต้องบอกว่าจะทำกันนะฮะ2 วัดต่อ1บูธนะฮะทุกปีไปนะขอเชิญ ท่านจะไม่เจอที่ไหนนะฮะที่ให้ถ่ายรูปแล้วก็ได้เห็นนะฮะองค์พระบรมสารีริกธาตุนะฮะของแท้นะฮะวันนี้ ตะกาที่ไปมาก็ อาจารย์เดียว ได้นำเอามาไว้นะตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยนะฮะทั้งดอยนะฮะทั้งดอยนะฮะท่านก็จะเห็นว่าที่บูธวัดไฟนะมีแค่ตรงนี้เท่านั้นฮะก็คือนำมานะฮะเพื่อให้ท่านนั้นได้เรียกว่าให้ชื่นใจนะเพื่อที่จะได้เดินต่อไปอีก9 กิโลนะฮะจากตรงนี้ไปนะไปจนถึงวัดพระธาตุดอยสุเทพนั้นท่านยังเจออีกหลายฐานนะฮะ
นะครับ ซึ่งก็จะมีแต่ละฐานก็จะมีอะไรหลายๆอย่างที่มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์นั้นอยู่รอรับอยู่ ที่ตรงนี้นั้นก็ขอเชิญผูกข้อไม้ข้อมือนะแล้วก็ร่วมเขียนบันทึกชื่อลงในใบโพธิ์ซึ่งใบโพธิ์นี้นะฮะก็จะเอาไปในวันพรุ่งนี้จะมีพิธีอโหสิกรรมนะฮะก็ต้องบอกว่าทั้งมวลนี้เดี๋ยวจะเอาไปไว้อยู่ด้านนอกนะฮะในขณะที่กำลังทำพิธีอยู่นะก็เปรียบเสมือนว่าท่านก็ได้อยู่ในส่วนของงานพิธีด้วยเช่นกันนะก็คือเป็นการขอวันพรุ่งนี้เป็นวันวิสาขบูชานะก็คือเป็นวันตรงๆเลย15 ค่ำเดือน6นะครับแต่ช่วงณเวลาตรงนี้เป็นช่วงเวลาที่ท่านนั้นได้มีจิตอธิษฐานโดยเป้าหมายในบารมีณวันนี้เนี่ยก็คือวัดพระธาตุดอยสุเทพระยะทาง11 กิโลครึ่งเนี่ยนะฮะจากเชิงดอยนะครับตั้งแต่หน้ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่เป็นต้นมาไปจนถึงวัดพระธาตุดอยสุเทพนั้นถือได้ว่าเป็นระยะทางที่ค่อนข้างจะยาวท่านจะเจอเรียกว่าในส่วนต่างๆนะตามบูธต่างๆของวัดวาในเขตของในส่วนของการรับผิดชอบของคณะสงฆ์วัดพระธาตุดอยสุเทพเนี่ยฮะทั้งหมดเลยอ๋อกว่าลอยๆครับก็ขอเชิญนะฮะเสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี้ก็คือเป็นการถ่ายทอดสดออกอากาศผ่าน FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์วัดฝายหินนะฮะเป็นสถานีวิทยุของพระสงฆ์ไปลอยค่ะตะกร้าวค่ะกูก็ครับแล้วก็ขอเชิญนะฮะณตรงนี้ผ่านไปก็กราบนมัสการองค์พระบรมสารีริกธาตุก่อนนะแล้วค่อยเดินผ่านไปนะก็ถ่ายรูปเอาไว้เรียกว่าถือว่าเป็นกำลังใจนะที่ติดไว้ในโทรศัพท์ก็ได้เพราะถ้าท่านไปถ่ายรูปที่อื่นไม่มีนะฮะเขาจะปิดพระอบวัดฝายหินเท่านั้นเปิดพระอบให้เห็นเพราะว่าเดี๋ยวจะมีหลายๆท่านไปปรามาสก็คือปรามาสคือการดูถูกดูแคลนไม่สมควรนะฮะก็จะได้ไม่ปรามาสว่าเอ๊ะมีจริงหรือเปล่าเพราะบางที่เนี่ยท่านไปเขาจะปิดพระอบนะครับก็ต้องให้เห็นกันนะตรงนี้ในส่วนของพระบรมสารีริกธาตุนั้นถือได้ว่าเป็นกระดูกของพระพุทธเจ้านะซึ่งเป็นกระดูกของพระโคดมเลยนะฮะไม่ใช่พระธาตุนะฮะพระธาตุนั้นคือตั้งแต่เป็นพระอรหันต์นะฮะเป็นพระอสีติมหาสาวกเป็นต้นมานั่นน่ะเมื่อมรณภาพลงนั้นกระดูกแปลสภาพเขาเรียกพระธาตุแต่พระบรมสารีริกธาตุใช้กับองค์พระศาสดาเท่านั้นนะซึ่งในกลับนี้นะฮะในกลับนี้ด้วยกันก็มีพระพุทธเจ้ามาแล้ว4พระองค์ด้วยกันนั่นคือพระกกุสันโธพระโกนาคมโนพระกัสสโปและก็พระโคตโมนะรออีกหนึ่งกลับนะฮะ อีกหนึ่งอสงไขยแสนกลับนั้นนะก็ต้องบอกว่าก็จะมีพระอีกหนึ่งรูปขึ้นมานั่นก็คือพระศรีอริยเมตไตรนะครับแต่ว่านั่นหมายถึงว่าในพุทธมันต้องมีห่วงของพุทธทันดรก่อนห่วงของพุทธทันดรนั้นหมายถึงว่าเขตพุทธทันดรนั้นหมายถึงว่าเขตที่ว่างจากศาสนาไปแล้วนะฮะพอมันคือตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยในช่วงของพุทธทันดรนั้นจะมีพระปัจเจกกับพุทธเจ้าเกิดขึ้นและจากนั้นเนี่ยหมดจากตรงนั้นไปเสร็จปุ๊บจึงจะมีพระพุทธเจ้าองค์สุดท้ายในกลับนี้ก็ในพัทธกลับนี้ก็คือพระศรีอริยเมตไตรนะฮะวันนี้จึงได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุของพระโคตโมก็คือองค์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะฮะของเราเนี้ยนะฮะในส่วนของพระโคดมนะก็เอามาประดิษฐานเอาไว้ตรงนี้ด้วยกัน9องค์ด้วยกันนะก็ขอเชิญนะฮะขอเชิญทุกท่านนะได้มีโอกาสได้ร่วมสักการะนะกราบไหว้บูชานะชมให้ชื่นใจนะขอเวลาขอพรนะฮะไม่ว่าจะเป็นพระพุทธรูปหรือว่าพระบรมสารีริกธาตุคือขอปัญญาขอปัญญานั้นเพื่อให้ปัญญานั้นเป็นบ่อกเกิดแห่งทรัพย์นะอย่าไปขอว่ารวยนะพระพุทธเจ้านั้นท่านเป็นพระท่านเป็นผู้ที่สละทุกอย่างนะหลายๆท่านนั้นนะครับก็จะมีการเรียกว่าคิดผิดมาโดยตลอดว่าจะต้องขอให้รวยไม่ใช่นะพระพุทธเจ้านั้นท่านเป็นสักยวงศ์เป็นบุตรของกษัตริย์ดังนั้นเนี่ยท่านสละสมบัติทั้งหมดเพื่อให้ได้ตรัสรู้ซึ่งสัจธรรมนะวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเวลาขอพรท่านต้องขอทางด้านปัญญานะเพราะว่าเมื่อมีปัญญาแล้วเนี่ยเราสามารถนำปัญญานั้นไปผลิตสิ่งต่างๆได้เลยนะฮะจะเป็นในส่วนของงานบุญหรือว่าจะเป็นในส่วนของคฤหัสถ์นะฮะในส่วนของโลกธรรมก็ตามนะเราสามารถเอาปัญญานั้นไปผลิตเรียกว่าต่อยอดในส่วนของสินค้าอะไรต่างๆนะแต่นั่นคือเกิดจากปัญญาความคิดของเราทั้งนั้นนะดังนั้นเวลาขอพรจากพระบรมสารีริกธาตุหรือว่าพระพุทธรูปนั้น
นะท่านให้ขอด้วยปัญญาให้ท่านนั้นได้เป็นแบบแผนแห่งความดีนะวันนี้หลายๆท่านก็ขึ้นดอยนะครับถ้าจะไม่ให้เหนื่อยท่านต้องสมาทานศีลไปด้วยนะเราต้องเป็นคนที่มีศีลเพราะว่าศาสนาพุทธของเรานั้นนะมีศีลเป็นเครื่องอยู่นะไม่ว่าจะเป็นศีล5ศีล8นะส่วนพระภิกษุนั้นก็227นะสามเณรก็ศีล10นะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากเรามีศีลนะท่องไปเรื่อยๆพุทโธธัมโมสังโฆศีลข้อ1ไม่ฆ่าสัตว์ศีลข้อ2ไม่ลักทรัพย์ศีลข้อ3ไม่ประพฤติผิดในกามศีลข้อ4ไม่พูดเท็จศีลข้อ5ไม่ดื่มสุราและของมึนเมาบัดนี้ข้าพเจ้าตั้งใจรักษาศีลและบัดนี้ข้าพเจ้าประพฤติศีลด้วยอำนาจแห่งศีลขอให้ข้าพเจ้าถึงจุดหมายอย่างปลอดภัยนี่แล้วขึ้นไปเลยมันจะมีกำลังนะฮะด้วยอำนาจของศีลนะครับเพราะฉะนั้นทานศีลภาวนานะครับมีโอกาสก็ทำนะครับเราภาวนาไปเรื่อยๆมีขันติไปเรื่อยๆนะฮะอย่าสงสัยฮะอันนั้นเป็นพระบรมสารีริกธาตุขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ได้รับจากคุณลุงทองดีหันษาคุณารมณ์นะเป็นประธานชมรมมูลนิธิพระธาตุแห่งประเทศไทยในสังฆราชูปถัมภ์นะก็ขอเชิญนะร่วมสักการะมีที่เดียวนะฮะทั้งดอยเนี้ยนอกจากด้านล่างลานครูบาศรีวิชัยนะอันนั้นมีพระธาตุขององค์ครูบาธาตุแล้วเนี่ยก็จะมีของวัดฝายหินที่เอาพระบรมสารีริกธาตุมารวมไปถึงบนวัดพระธาตุดอยสุเทพแค่นั้นเลยนะฮะที่อื่นยังไม่มีนะอันนี้ก็เลยต้องบอกก่อนนะฮะอะไรเอ่ยตรงนั้นนะฮะเข้าเหรอก็ขอเชิญนะฮะในส่วนตรงนี้บูธของวัดฝายหินวัดป่าแดงนะฮะก็จะเป็นอะไรที่เรียกว่าเรียบง่ายนะเราจะมีแค่พระประจำวันนะท่านเกิดวันไหนก็นะฮะแล้วแต่ตามเหตุปัจจัยเพราะทั้งหมดทั้งมวลนั้นนะครับเราก็จะใช้ในส่วนของการที่จะเอาไปบำรุงพระพุทธศาสนาต่อไปก็คือในส่วนของไฟฟ้านะฮะที่ระยะทางระหว่างทางนั้นมันดับอยู่ตลอดนะวัดต้องสร้างเสริมด้วยงบส่วนตัวแต่ว่าทำเพื่อส่วนรวมนะฮะเรื่องจากมันเป็นเขตระหว่างเทศบาลกับอุทยานมันจึงไม่มีการสามารถทำอะไรกันได้เลยนะครับมันก็จะเป็นรอยคาบเกี่ยวแบบนี้ตลอดนะฮะก็ขอเชิญฮะอีกหลายระยะทางขึ้นไปก็ขันติพุทโธพุทโธลมหายใจไปเรื่อยๆนะฮะท่องศีลเอาไว้นะฮะดำเนินตามข้อศีลไปเรื่อยๆนะฮะมันก็จะสามารถที่จะทำให้เรานั้นมีกำลังเวลาอย่างกรณีของชาวทิเบตเนี่ยนะฮะอย่างกรณีของชาวทิเบตเนี่ยเวลาเดินขึ้นไปสักการะนะฮะหรือแม้กระทั่งพวกลามะคุกเข่าเลยนะฮะแล้วก็นะโมตลอดทางนะฮะโอมตลอดทางนะตามเหตุปัจจัยนะครับอันนี้เป็นภาพสดๆนะฮะที่ท่านเห็นผ่านช่อง YouTube วัดฝายหินนะครับเป็นการเรียกว่าพระอาจารย์สมัครนะครับท่านก็กำลังผูกข้อไม้ข้อมือให้กับคณะศรัทธานะฮะก็ด้วยตรงนี้นี่เองวัดฝายหินและวัดป่าแดงนั้นก็ได้นำเอาพระบรมอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุนะครับนะมาประดิษฐานเอาไว้นะตรงนี้นะซึ่งหลายๆท่านอาจจะไม่เข้าใจนะว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้นได้มันเป็นเหตุตามปัจจัยฮะว่าเราได้มาแบบตรงที่ว่าผ่านการพิจารณาหลายขั้นตอนนะฮะกว่าจะได้พระบรมสารีริกธาตุมานะฮะแล้วฮะแล้วหลังจากนั้นที่มาที่ไปเราก็จะมีอยู่ฮะที่เขียนเอาไว้นะครับที่บอร์ดเลยนะว่ากว่าจะมาเป็นองค์พระบรมสารีริกธาตุได้เนี่ยฮะต้องทำบารมีมากมายเช่นเดียวกับพระธาตุของพระอรหันต์นะฮะต้องปราศจากอาสวะกิเลสทั้งหมดทั้งมวลนั้นกระดูกจึงแปรสภาพเราจะรู้ได้อย่างไรแทบจะรู้ไม่ได้เลยฮะเพราะทั้งหมดทั้งสิ้นเขาเรียกว่าปัจจตังคือรู้ได้ด้วยตนดังนั้นพ่อแม่ครูบาอาจารย์บางรูปนั้นเนี่ยนะฮะท่านรับรู้ในสิ่งที่ตนนั้นรับรู้นะฮะมันก็เลยทำให้อะไรหลายๆอย่างนะครับเราไม่สามารถจะไปถามท่านได้ถ้าท่านอยากจะบอกท่านบอกเองนะแต่ส่วนใหญ่ท่านจะไม่ประกาศว่าเราคือพระอรหันต์นะเพราะว่าการประกาศแบบนั้นเนี่ยอันที่หนึ่งถ้าไม่ใช่จริงๆเนี่ยถือว่าปาราชิกเพราะจะจัดอยู่ในช่วงของปาราชิก4นะฮะคือการอวดอุตริที่มีในตนแต่ถ้ามีจริงๆก็อยู่ในช่วงของอาบัติปาจิตตีเพราะฉะนั้นประกาศไม่ได้เลยนะฮะ
นะครับว่าตนนั้นได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์นะนอกจากเรียกว่าหลังจากที่ได้สลายร่างไปแล้วเนี่ยสิ่งที่ปรากฏก็คือเม็ดพระธาตุก็คือกระดูกเนี่ยที่แปลสภาพเป็นพระธาตุเท่านั้นดังนั้นพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยฮะก็คือเป็นกระดูกขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งในตอนที่เผาสรีระสังขารเนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่าไฟที่เราศรัทธาสาธุชนแม้กระทั่งลูกศิษย์ลูกหาแม้กระทั่งกษัตริย์เนี่ยที่จุดไฟเพลิงนะฮะในวันอัฐมีบูชานั้นเนี่ยฮะไม่ติดนะครับหลังจากที่พระสาวกคนสุดมากันครบเสร็จปุ๊บเนี่ยไฟนั้นก็ปรากฏเกิดขึ้นเผาสรีระสังขารของพุทธองค์ท่านท้ายที่สุดแล้วก็จะได้เป็นพระบรมสารีริกธาตุก็คือกระดูกของท่านขึ้นมาซึ่งท่านอธิษฐานไว้ให้มีความให้เรียกว่าให้มากไว้ทั้งหมดด้วยกัน6 ธนานแบ่งเป็นสันฐานต่างๆที่วัดฝายหินมานี้นะฮะก็จะเป็นสันฐานของเป็นเมล็ดขออภัยเป็นเรียกว่าเป็นข้าวสารนะเป็นข้าวสารสุกนะครับก็ดูสันฐานได้นะวันนี้ก็เอามาให้คณะศรัทธาสาธุชนได้ร่วมกราบไหว้กันนะฮะแล้วก็จากนั้นท่านจะได้มีกำลังใจแล้วก็เดินไปเพราะว่ากว่าจะที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นท่านจะบรรลุในส่วนของความเป็นผู้มีพระผู้มีองค์สัพพัญญูนั้นนะได้ตรัสรู้นั้นเนี่ยท่านผ่านอะไรมากมายฮะตั้งแต่การบำเพ็ญทุกขกิริยาอยู่ในถ้ำ6 ปีนะฮะไม่เห็นดาวเห็นเดือนนะฮะจนร่างกายผ่ายผอมท้ายที่สุดแล้วเทวดาจึงมาเรียกว่าไขปริศนาธรรมให้ท่านก็คืออย่าตึงเกินไปและอย่าหย่อนเกินไปให้ท่านเดินสายจางนั่นเขาเรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทากรณีตรงนี้นี่เองนี่แหละฮะนะท่านถึงได้รับรู้ว่าการบำเพ็ญตรงไหนอะไรยังไงก็แล้วแต่นะฮะท้ายที่สุดแล้วให้เรายึดมั่นในสิ่งที่เป็นกุศลนะเป็นทางสายกลางไม่ตึงเกินไปแล้วก็ไม่หย่อนเกินไปนะฮะวันนี้ทุกท่านได้มีโอกาสได้ร่วมสักการะองค์พระบรมสารีริกธาตุณวัดฝายหินณตรงนี้นะซึ่งทั้งวัดฝายหินและวัดป่าแดงนั้นก็ร่วมกันนะอัญเชิญมานะประดิษฐานไว้ให้เหล่าพุทธศาสนิกชนนั้นได้กราบไหว้บูชากันนะฮะไม่จำเป็นต้องมีดอกไม้ฮะนะก็แค่เดินเข้ามาสักการะนะครับกราบไหว้นะเพื่อขอพรนะทางด้านปัญญานะก็ให้เกิดปัญญาญาณกับเรานั่นแหละนะแล้วก็เดินต่อไปนะเวลาเดินไปก็พุทโธในใจเอาไว้นะฮะเพื่อจะได้มีกำลังในการเดินก็เลยภาวนาไปในใจนะครับให้ถึงจุดหมายนะวันนี้นะฮะด้วยวันนี้ต้องถือว่าเป็นวันโกนนะฮะนะเพราะพรุ่งนี้เป็นวันพระใหญ่ก็คือวันวิสาขบูรณมีบูชาวัดฝายหินวัดป่าแดงนะครับแล้ววัดศรีโสดาในวันพรุ่งนี้ตอนเช้าเลยนะบนถนนเส้นวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่พระภิกษุสามเณรจำนวน100 รูปนั้นก็จะเดินบิณฑบาตตอนเช้านะตั้งแต่6:30เป็นต้นไปนะก็ขอเชิญคณะศรัทธาสาธุชนนะที่อยู่ในบริเวณจังหวัดเชียงใหม่อยากจะร่วมใส่บาตรก็ขอเชิญได้ในวันพรุ่งนี้นะฮะตอนเช้าส่วนในภาคค่ำนั้นก็จะมีการสวดมนต์ทำวัดเย็นแล้วก็ทำพิธีอโหสิกรรม1 เดียวในโลกแล้วก็จะมีการแจกพระซึ่งหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนั้นนะฮะได้เรียกว่ามอบพระมาเพื่อแจกเอาไว้สำหรับผู้ที่ไปร่วมงานนั้นเพียงทั้งหมด89 องค์เท่านั้นก็คือถ้าไปช้าก็อดในวันพรุ่งนี้นะครับเริ่มกันตั้งแต่ 18 นาฬิกาเป็นต้นไปนะฮะหลังจากนั้นก็จะทำพิธีอโหสิกรรมแล้วก็ร่วมกันเวียนเทียนก็เป็นอันจบพิธีนะฮะรับของที่ระลึกกลับบ้านไม่เสียค่าใช้จ่ายนะฮะท่านจำไว้นะว่าการพระพุทธศาสนานั้นนะฮะจะไม่ให้โยมนั้นได้เสียปัจจัยนะฮะธรรมนั้นมีไว้เพื่อเผยแผ่ให้เห็นสัจธรรมและความจริงนะฮะดังนั้นวันพรุ่งนี้นะครับในส่วนของพิธีอโหสิกรรมนั้นฟรีตลอดทั้งงานนะฮะฟรีตลอดทั้งงานนี่แหละและแถมได้รับของแจกไปด้วยที่วัดฝายหินหลังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับนะฮะวัดฝายหินนะฮะตอนนี้ก็คณะศรัทธาสาธุชนก็หลั่งไหลนะมาผูกข้อไม้ข้อมือแล้วก็สักการะพระบรมสารีริกธาตุขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ได้รับจากคุณลุงทองดีหันษคุณารมณ์นะเป็นที่เรียบร้อยภาพที่คุณผู้ชมเห็นนั้นเห็นสดๆเลยนะฮะนี่คือภาพสดๆเลยฮะก็ตะเวนขึ้นดอยสุเทพกันนะครับ
ก็กลุ่มนี้น่าจะเป็นกลุ่มที่ 7,000 แล้วฮะนะฮะสำหรับช่วงตั้งแต่เช้าเป็นต้นมานะฮะไม่ใช่ว่าเพิ่งจะมานับไม่ใช่นะฮะประมาณราว 7,000 นะฮะนะครับเพราะว่าทุกปีเนี่ยอย่างปีที่แล้วประมาณ 20,000 กว่า 20,000 กว่าคน แต่ก่อนหน้านั้นประมาณ 50,000 กว่าคนฮะเพราะว่าถือว่าเขาเรียกว่าช่วงอัดอั้นโควิดใหม่ๆนะครับวันนี้ก็น่าจะเป็นเรือนหมื่นครับเพราะนี่ตอนนี้ 7,000 กว่าแล้วนะครับก็ขอเชิญเนาะในการในส่วนของตรงนี้นะครับกับคณะศรัทธาสาธุชนต้องบอกก่อนว่าวันนี้เป็นวันโกนแต่ว่าเปรียบเสมือนเป็นวันวิสาขบูรณมีบูชาหรือว่าวันวิสาขบูชาด้วยองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นท่านก็ประสูตินะที่กบิลพัสนั่นแหละนะฮะ แล้วจากนั้นก็ตรัสรู้นะแล้วก็ได้ปรินิพพานในวันเดียวกันเป็นเรื่องที่น่าแปลกนะครับว่าตรงกันได้อย่างไรนะครับขึ้น15ค่ำเดือน6นะครับและวันนี้เป็นการขึ้น14ค่ำจริงๆวันนี้ถ้าย้อนกลับไปในโบราณกาลเนี่ยเป็นการเตรียมตัวของชาวเชียงใหม่ชาวล้านนาดั้งเดิมเลยที่เดินขึ้นไปเพื่อจะมีวัตถุประสงค์ในการสักการะใส่บาตรก่อนใส่บาตรช่วงเช้าของวันพรุ่งนี้แล้วก็สักการะองค์พระธาตุดอยสุเทพในสมัยโบราณนะฮะซึ่งเขาใช้เส้นทางนะก็คือวัดฝายหินวัดผาลาดเลาะน้ำตกขึ้นไปจนถึงโค้งขุนกันระยะทาง7 กิโลฮะนะครับแล้วก็ไปเปลี่ยนเป็นชุดขาวณโค้งขุนกันนะครับแล้วก็จึงเตรียมข้าวของเพื่อใส่บาตรช่วงเช้าเป็นตอนเช้าพอดีแต่หลังจากครูบาเจ้าศรีวิชัยนั้นได้ทำถนนเส้นนี้ขึ้นมานะฮะเราชนรุ่นหลังก็ถือได้ว่าเอาวันนี้เป็นวันสำคัญอีก1 วันนะที่เป็นประเพณีในการเดินขึ้นไปเพื่อนมัสการองค์พระบรมธาตุดอยสุเทพจึงต้องใช้ถนนเส้นนี้ซึ่งมีระยะทางมากกว่าเล็กน้อยครับเป็น11 กิโลครึ่งนะครับในการขึ้นนะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นคุณูปการที่ครูบาเจ้าศรีวิชัยนะฮะก็ได้ทำเอาไว้ให้กับศรัทธาสาธุชนรุ่นหลังโดยที่ท่านไม่ใช้เงินของทางราชการแม้แต่บาทเดียวนะฮะเป็นเงินจากชาวบ้านเหล่าข้าหบดีก็แปลว่าพ่อค้านั่นแหละนะหลังชาวบ้านข้าหบดีที่มีความศรัทธาในพระพุทธศาสนานั้นร่วมกันลงขันแล้วก็ได้มาเป็นถนนเส้นนี้นะก็ขอเชิญนะฮะวันนี้นมัสการนะฮะน้องเนนแต่ละรูปเนาะก็ณของวัดฝายหินตรงนี้เราก็นำเอาพระบรมสารีริกธาตุนะครับในส่วนเนื้อหนังเอ็นนะครับแท้ๆนะจากคุณลุงทองดีหันษาคุณารมณ์ประธานชมรมพระธาตุแห่งสังฆราชูปถัมภ์นะได้มอบเอาไว้ให้19 องค์แต่วัดฝายหินนั้นอนุญาตให้เหล่าคณะศรัทธานั้นได้นมัสการแค่9 องค์เท่านั้นส่วนอีก10 องค์นั้นเอาบรรจุไว้ในพระเกศนะของพระประธานในอุโบสถวัดฝายหินนะก็ต้องบอกว่าไม่ได้มาง่ายๆเพราะว่ากว่าจะได้มาเนี่ยท่านต้องสืบแล้วสืบอีกว่าเป็นวัดปฏิบัติแบบไหนนะท่านเจ้าอาวาสเป็นใครนะฮะอยู่ในศีลในธรรมมากน้อยแค่ไหนพระเนรปฏิบัติกันไหมกว่าจะได้มาท่านต้องสืบก่อนเพราะว่าถือได้ว่าถ้าเอามาแล้วนะครับแล้วพระไม่ปฏิบัติกันท่านไม่ให้ฮะมีหลายวัดที่ถูกตอบปฏิเสธไปนะครับเพราะว่าไม่จริงจังกับการที่เอาพระบรมสารีริกธาตุไปแล้วเนี่ยไม่มีการสวดมนต์ไม่มีการทำวัดไม่มีอะไรเลยนะครับท่านไม่ให้แต่วัดฝายหินนั้นนะครับมีการทำวัดเช้าและเย็นนะเรียกว่าเป็นกฎของวัดนะครับเพื่อสักการะแล้วก็สรรเสริญในพระบรมสารีริกธาตุในเรียกว่าในพระจริยวัตรขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เป็นแบบนี้ตลอดซึ่งวัดฝายหินนั้นเป็นวัดแรกนะที่มีสังฆราชาแห่งล้านนานะด้านดำรงอยู่นะตรงนั้นก็คือพระอภัยสารธาสังฆปาโมกข์นะครับที่หลายๆคนก็รู้จักในนามครูบาฝายหินนะฮะณวันนี้ก็ขอทุกท่านร่วมกันอนุโมทนานะครับทั้งหมดทั้งมวลในตอนนี้นะครับถ้าหากณตอนนี้น่าจะปิดถนนแล้วนะฮะด้านล่างน่าจะเริ่มปิดถนนแล้วถ้าท่านมาเนี่ยจะจอดรถได้ในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่แล้วก็เดินขึ้นได้เลยมันจะมีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่มีสวนในส่วนของสวนสัตว์มีในส่วนของเกษตรของในส่วนของเกษตรนะฮะในส่วนของสถานีภูธรนะภูพิงอันนั้นยังมีที่จอดรถอยู่พอสมควร
นะครับในสวนสัตว์ได้บางจุดนะฮะในสวนสัตว์ได้บางจุดแล้วก็ท่านอาจจะเข้าไม่ถึงเพราะเขาปิดถนนแล้วนะฮะอันนี้ต้องแจ้งให้ทราบนะครับและลดลงได้แต่ลดขึ้นต้องมีบัตรนะฮะต้องมีบัตร VIP นะที่ทางมูลนิธิของวัดพระธาตุดอยสุเทพนั้นท่านได้ออกให้นะครับในส่วนตรงนี้เราก็จะเห็นนะฮะว่าส่วนใหญ่แล้วก็จะมีเหล่าคณะศรัทธาสาธุชนเนี่ยนะครับเรียกว่าไม่ย่อท้อกันกับการระยะทาง11 กิโลครึ่งขอเชิญรับนะฮะข้าวปลาอาหารนะครับจากพ่อแม่นะครับจากบ้านฝายหินนะครับก็ต้องบอกว่าคือถ้าจะบอกชื่อคนใดคนหนึ่งไปมันก็กระไรอยู่ถ้าไม่เอ่ยทั้งหมดผมขออนุญาตนะครับขอกล่าวเป็นภาพรวมแล้วกันนะฮะว่าอันนี้ก็คือเหล่านางฟ้าเทวดานะครับชาวบ้านของวัดฝายหินนะครับที่รวมตัวกันนะครับมาเปิดโรงทานนะครับทั้งน้ำดื่มนะครับทั้งข้าวปลาอาหารนะก็มอบให้ฟรีๆนะครับเพราะว่าโรงทานคำว่าโรงทานหมายถึงว่าการให้ทานอันเป็นคุณและประเสริฐนะฮะกับคณะศรัทธาสาธุชนที่มีความต้องการนะตรงนั้นนะเขาเรียกเป็นมหาทานอันยิ่งใหญ่ของที่เอามาเนี่ยเขาเรียกจึงเป็นของดีทั้งหมดไม่มีใครเอาของเหลือนะครับเอามาออกโรงทานแน่นอนนะดังนั้นท่านจึงบอกว่าตรงไหนมีโรงทานตรงนั้นคนย่อมเยอะเพราะว่ามีแต่ของดีทั้งนั้นนะครับเอาละก็ขอเชิญนะฮะนี่คือสิ่งที่เราท่านได้มีความตั้งใจที่เราได้เห็นหน้าค่าตากันเพราะว่าความตั้งใจของท่านที่จะมีสักครั้งหนึ่งในชีวิตที่เดินด้วยเท้าสู่พระบรมธาตุดอยสุเทพและเราก็มาเจอกันความบังเอิญไม่มีในโลกใบนี้นะฮะองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็บอกเอาไว้อยู่แล้วฮะว่าความบังเอิญนั้นไม่มีหรอกโยมนะในโลกใบนี้เพราะฉะนั้นมันมีความเกื้อหนุนกันมีความเกื้อกูลกันมาก่อนนะอาจจะแค่พบเจอกันในช่วงของการทำบุญในงานใดงานหนึ่งนะฮะในครั้งการก่อนนะและวันนี้ก็แค่เดินผ่านกันมาร่วมสักการะบูชาซึ่งกันและกันแล้วก็ผ่านไปมันเป็นการประสบพบเจอในเวลาที่ใช่นะสถานที่ที่ใช่นะและช่วงเวลาที่ใช่นั่นเองจึงประสบพบเจอนะครับนี่คือสัจธรรมที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นท่านได้บอกอยู่แล้วนะครับดังนั้นทั้งหมดทั้งมวลนั้นเกิดจากอีกหนึ่งอันก็คือความตั้งใจของเรามีวิริยะเรามีความขันติอยู่ในตัวนะดังนั้นความอดทนความอุตสาหะการมีเป้าหมายนั้นเป็นเรื่องที่ดีในชีวิตนะครับนี่คือหลักของพระพุทธศาสนาพุทธนั้นเป็นศาสนาที่มีหลักการและเหตุผลซึ่งวิทยาศาสตร์นั้นพิสูจน์ได้นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่แม้กระทั่งในสูตรในช่วงของทฤษฎีควอนตัมนั้นพูดถึงในเรื่องของในส่วนของพลังงานในส่วนแม้กระทั่งในส่วนของโมเลกุลอะไรต่างๆนานาซึ่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นท่านค้นพบมาตั้งนานแล้วตั้งแต่ 2,000 กว่าปีแล้วนะฮะดังนั้นไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่มันมีอยู่ในพระสูตรนะแม้กระทั่งในส่วนของกาแล็กซี่นะครับเรียกว่าในของมัลติเวิร์สในระบบของมัลติเวิร์สหรือว่าในระบบสุริยะนั้นก็มีในห้วงของสุริยสูตรนะครับในของพระสุตตันตปิฎกนะซึ่งทั้งหมดทั้งมวลพระพุทธเจ้านั้นท่านรับรู้อยู่แล้วนะครับแต่นักวิทยาศาสตร์เพิ่งจะค้นพบนะฮะมีนักวิทยาศาสตร์บางกลุ่มเท่านั้นค้นพบแล้วก็เอาออกมาพูดออกมาคุยซึ่งศาสนาพุทธของเรายิ้มอยู่แล้วนะฮะวันนี้ก็ขอเชิญร่วมกันนะครับผูกข้อไม้ข้อมือนะครับแล้วก็สักการะองค์พระบรมสารีริกธาตุคือฐานที่3แล้วจากนั้นไม่มีนะครับท่านก็ไปที่อีกที่หนึ่งที่บนวัดพระธาตุดอยสุเทพเลยแต่ที่เนี่ยเราเปิดให้เห็นเรียกว่าองค์พระบรมสารีริกธาตุให้เห็นและให้ถ่ายรูปกันได้แต่ถ้าด้านบนนั้นไม่เห็นเลยเพราะท่านจะเห็นแต่องค์พระธาตุใหญ่ๆนะครับที่นี่จึงเป็นอะไรที่เรียกว่าสเปเชียลที่สุดแล้วครับนะของทุกฐานไม่เหมือนจะไม่มีอะไรแต่มีอะไรที่มันยิ่งใหญ่กว่าทุกฐานนะต้องบอกเลยต้องยอมรับเพราะว่าเราอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุมาประดิษฐานไว้ตรงนี้จริงๆนะฮะไม่ใช่ของล้อเล่นเลยนะฮะเพราะว่าถือว่าถ้าการล้อเล่นเอาพระบรมสารีริกธาตุมาแล้วมาไม่ใช่เนี่ยฮะถือว่าเป็นการปรามาสนะอบายภูมิอยู่แค่เอื้อมเลยฮะเรียกว่ายิ่งกว่าอเวจีเพราะฉะนั้นเนี่ยจึงไม่สามารถนะครับที่จะเอาเรื่องของพระบรมสารีริกธาตุมาล้อเล่นกับทุกท่านได้นะครับที่นำมาให้ท่านสักการะบูชานั้นเพราะว่าหลายๆท่านเคยไปสักการะบูชาแต่ละที่นั้นไกลเหลือเกินนะฮะ
คือเรียกว่าทางวัดแต่ละที่เนี่ยไม่ใช่หวงหรอกฮะแต่เขาไม่ไว้ใจเราไม่เหมือนวัดฝายหินคือวัดฝายหินเนี่ยเรามองอยู่แล้วว่าทุกท่านคือเหล่าพุทธศาสนิกชนไม่มีใครหรอกครับที่จะไปก้าวล่วงนะฮะท่านอยากจะเห็นท่านอยากจะชื่นชมพระบรมสารีริกธาตุแท้ๆก็เลยต้องเอามาแล้วก็ต้องเปิดพระอบให้เห็นว่ามีจริงๆนะดังนั้นก็ขอเชิญนะฮะชื่นชมบารมีณตรงนี้นะครับของการทำวิริยะบารมีขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานะไม่ว่าจะการทำความเพียรอะไรก็แล้วแต่นะในห่วงตรงนี้นะครับเราชาวพุทธนะครับผู้มีศีลอยู่ในการครองเรือนนะครับก็สามารถที่จะรับรู้นะครับว่าจริงไม่จริงอย่างไรเวลาท่านกราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุมันมีความรู้สึกได้เลยว่าขนลุกมันมีความรู้สึกอย่างหนึ่งก็คือบางทีบางท่านถึงกับปิตินะฮะในตอนแรกวัดฝายหินอยากจะเปิดให้นั่งสมาธิด้วยซ้ำแต่ดูแล้วเดี๋ยวจะเสียเวลาท่านนะก็เลยมองว่าถ้าอย่างนั้นเอาแค่สักการะบูชาองค์พระบรมสารีริกธาตุแล้วก็ให้เดินผ่านไปง่ายกว่าครับนะฮะไม่ต้องถ่วงลั้งเวลากันนะเพราะว่าหลายฐานเหลือเกินวันนี้นะครับราตรีนี้อีกยาวนานครับนะฮะก็ยังคงยืนยาวกันไปส่วนโรงทานนั้นมีเรื่อยๆมันมีทั้งพ่อค้าแม่ขายนะกับแจกฟรีถ้าแจกฟรีเนี่ยก็ต้องตามบูธนะครับคณะศรัทธาก็สามารถนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินน้ำดื่มน้ำท่ามีหมดนะฮะอีกอันนึงก็คือการทิ้งขยะขอเมตตานิดนึงนะฮะทางบูธแต่ละบูธนั้นเขาจะมีถุงดำเอาไว้นะครับก็อย่าให้มันเลอะเทอะเพราะว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยไม่พ้นพระเนนต้องมาร่วมกันเก็บแทนที่จะได้บุญก็ได้กรรมกลับไปนะกลายเป็นผู้กระทำร่วมกันนะฮะก็ขอเมตตาในการรักษาความสะอาดนิดนึงเนาะนะครับน้องเนนพระบรมสารีริกธาตุจ้ะนะฮะอันนั้นก็คือในส่วนของกระดูกเนื้อเอ็นหนังขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะซึ่งจะมีประวัตินั้นได้บอกเอาไว้เขียนเอาไว้อยู่แล้วเนาะนะฮะของแท้จะลุกของแท้นะฮะถ่ายรูปได้นะฮะแต่ห้ามสัมผัสนะไม่ใช่ไปขย่งไม่ใช่อย่าเด็ดขาดนะหาเรื่องเขาหาตัวนะครับอันนี้เราถือว่ากราบไว้เป็นสิริมงคลกับชีวิตเนาะตรงนี้ไม่สูงคาไปน้องใต้ไปลอยๆครับไปลอยตะกาวเขาตีไปอยู่ก็เขามามัดมือไหลค่ะมีหุ่นจ้างเขาไปมัดมือปั่นอยู่ค่ะเขามาอะไรค่ะหงตาลก็มีฮะมีน้ำกินน้ำเจมมาแว่เอาน้ำอะไรค่ะตัวรถตัวกาของตะกาเขาไปลอยๆค่ะแฮมหึงอยู่แต่ถึงไม่สูงค่าไปน้องตายเขากูก็บ้องไผ่ใครกินน้ำกัดน้ำเย็นก็มีค่ะบ้องไผ่ใครมัดมือก็อะไรค่ะมีแต้มต้นโพก็มีค่ะเขามามัดมือกันอะไรครับตะกาเขา
ตะกาเขาให้กองก็ไรนะ ตะกาเขาให้กองก็ไรค่ะ ให้กองก็ไรอย่างละ น้ำทรงพระราชทานทรงโปรดประทานจากองค์ราชาสายฝนพรั่งพรมลงมาดังน้ำมนต์องค์เทพเทวาหลังจากฟ้ามารวมโอยชัยฉลองทานของอำไทยชุ่มเย็นรื่นรม ก็ขอเชิญเนาะนะฮะเข้าสักการะพระบรมสารีริกธาตุเดี๋ยวผมจำไม่ได้ เพราะว่าในส่วนของณตรงนี้ฮะได้รับมาจากคุณลุงทองดีหันษะคุณารมณ์นะครับประธานชมรมมูลนิธิพระธาตุแห่งประเทศไทยนะฮะพระบรมสารีริกธาตุนั้นเรียกโดยย่อว่าพระบรมธาตุหรือว่าพระอัฐิขององค์พระพุทธเจ้าซึ่งพระองค์ได้ทรงอธิษฐานไว้ก่อนปรินิพพานให้คงเหลือไว้หลังจากที่ถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระเพื่อเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของพุทธบริษัทพระบรมธาตุมี2ลักษณะด้วยกันก็คือพระบรมธาตุที่ไม่แตกกระจายแล้วก็แตกกระจายซึ่งมีขนาดเล็กสุดก็คือเป็นชนิดเมล็ดพันธุ์ผักกาดชาวพุทธเชื่อว่าพระบรมสารีริกธาตุนั้นเป็นวัตถุแทนองค์พระบรมศาสดาที่ทรงคุณค่าสูงสุดในศาสนาพุทธจึงนิยมกระทำการบูชาองค์พระบรมสารีริกธาตุโดยประการต่างๆเช่นการสร้างเจดีย์เพื่อประดิษฐานพระธาตุไว้สักการะโดยมีความเชื่อว่ามีอานิสงส์ประดุจได้กระทำการบูชาแด่พระพุทธเจ้าเมื่อยังคงมีพระชนชีพอยู่ทั้งนี้คำว่าพระบรมสารีริกธาตุนั้นเป็นศัพท์เฉพาะใช้เรียกเฉพาะพระธาตุของพระพุทธเจ้าเท่านั้นหากเป็นพระอรหันตสาวกจะเรียกว่าพระธาตุเท่านั้นนะฮะก่อนเสด็จดับขันปรินิพพานนั้นองค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นได้มีพระพุทธประสงค์ให้พระพุทธสรีระของพระพุทธองค์นั้นแตกกระจายไปจำนวนมากพระบรมสารีริกธาตุขนาดเล็กสุดแม้ประมาณเท่าเมล็ดพันธุ์ผักกาดดังปรากฏความในคัมภีร์ปฐมสัมมตาปาสาธิกาว่าโยจะปุเชยะสมพุทธังติทนะตังโลกตายกังทาตุสาสปนะตมปินิพุตตาสาสปิปุชเยสเมจิตตาปปสาธรรมหิสมังปุญญังมหคตังสัตมาทูปังกวิตวาปูเชหิชินตทาตุโยนะก็คือพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงอธิษฐานพระธาตุไว้ให้กระจายว่าเราอยู่ได้ไม่นานก็จะปรินิพพานศาสนาของเรานั้นยังไม่แพร่หลายไปในที่ทั้งปวงก่อนเพราะฉะนั้นเมื่อเราปรินิพพานไปแล้วมหาชนถือเอาพระธาตุแม้ขนาดเท่าเมล็ดพันธุ์ผักกาดทำเจดีย์ในที่อยู่ของตนปรนนิบัติจงมีสวรรค์เป็นที่ไปในเบื้องหน้าซึ่งจำนวนพระบรมสารีริกธาตุนั้นในส่วนของพระบรมพระบรมสารีริกธาตุที่ตั้งอยู่ในลักษณะเดิมนั้นมิให้ย่อยเล็กหรือถูกทำลายไปมีอุณหิตหรือว่าโหนกหน้าผากใน1 องค์มีพระเขี้ยวแก้วหรือพระธาตุธาตุหรือว่าพระทันตธาตุส่วนที่เป็นเขี้ยวของพระโคดมพระพุทธเจ้านี่มี4 องค์แล้วก็พระรากขวัญคือไหปลา2 องค์พระบรมสารีริกธาตุนั้นที่แตกทำลายนะมีจำนวนทั้งสิ้น16 ทนานด้วยกันซึ่งมีลักษณะและก็สีหลากหลายขึ้นอยู่กับส่วนของพระวรกายลักษณะของพระบรมสารีริกธาตุนั้นนะฮะวรรณะหรือว่าสีนั้นพระบรมสารีริกธาตุตามนัยยะอรรถกถาพระไตรปิฎกอธิบายว่าสีแห่งพระบรมสารีริกธาตุเสมือนดอกมะลิตูมเสมือนแก้วมุกดาที่เจรไนแล้วและเสมือนจุลทองคำส่วนสันฐานพระบรมสารีริกธาตุนั้นมี3 สันฐานด้วยกันก็คือขนาดเล็กมีสันฐานประมาณเมล็ดพันธุ์ผักกาดขนาดเคืองมีสันฐานประมาณเมล็ดข้าวสารหักกึ่งขนาดใหญ่มีสันฐานประมาณเมล็ดถั่วเขียวผ่ากลางซึ่งวันนี้เนี่ยของวัดฝายหินนะที่นำมาให้ทุกท่านได้
สักการะนั้นนะครับเป็นขนาดของประมาณเมล็ดข้าวสารหักกึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นก็เป็นเมล็ดเรียกว่าเป็นขนาดเขื่องขนาดกลางนั่นเองนะฮะที่นำมาให้หลายๆท่านนั้นได้มาสักการะบูชาทั้งหมดด้วยกัน9องค์นะฮะกราบไหว้ได้นะอย่าจับอย่าได้สัมผัสนะครับแล้วก็ได้ขยายภาพเอาไว้นะเพราะว่าอันนี้ได้รับมาเป็นที่เดียวกับประเทศปูฐานนะครับเป็นที่เดียวกันนะครับดังนั้นพระบรมสารีริกธาตุที่วันนี้หลายๆท่านได้มาร่วมสักการะบูชานั้นเนี่ยถือได้ว่าเป็นสิริมงคลกับชีวิตเพราะทั้งหมดทั้งมวลนั้นไม่มีแล้วนะครับถ้าท่านเดินขึ้นไปก็จะเป็นในส่วนของนิทรรศการต่างๆแต่วันนี้เราถือว่าเป็นวันที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นได้เสด็จตรัสรู้ประสูติตรัสรู้แล้วก็ปรินิพพานดังนั้นก็หาสิ่งอื่นอะไรมาทดแทนไม่ได้ก็เลยนำอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุเท่านั้นเลยนะฮะเอามาให้ทุกท่านได้สักการะบูชากันนะครับก็ตามเหตุปัจจัยนะฮะทั้งหมดทั้งมวลนั้นเรามีจิตอันเป็นกุศลณวันนี้นะครับที่วัดฝายหินนะครับที่เดียวเลยนะครับแล้วก็เพื่อให้ท่านนั้นได้เดินทางได้ต่อไปก็จะไม่เสียเวลานะครับณตรงนี้ในฐานแห่งนี้ฮะ เป็นประจำทุกปีแล้วก็จะอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุขึ้นมานะให้พี่น้องนะชาวไทยทุกท่านเหล่าพุทธศาสนิกชนทุกท่านไม่ว่าจะอยู่ในส่วนใดก็แล้วแต่เชื้อชาติใดก็แล้วแต่ได้สักการะเพราะว่าเราเป็นชาวพุทธนะครับเรามีจิตใจอันเป็นกุศลเหมือนกันนะฮะแน่นอนที่สุดในการเดินนะตรงนี้อย่าลืมนะฮะสมทานศีลทุกๆครั้งนะครับแล้วก็มีการอธิษฐานจิตเอาไว้ด้วยความมานะความเพียรนะตรงนี้นะครับก็ไว้ศีล5ฮะพุทโธธัมโมสังโฆศีลข้อ1ไม่ฆ่าสัตว์ศีลข้อ2ไม่ลักทรัพย์ศีลข้อ3ไม่ประพฤติผิดในการศีลข้อ4ไม่พูดเท็จศีลข้อ5ไม่ดื่มสุราและของมึนเมาบัดนี้ข้าพเจ้าตั้งใจรักษาศีลแล้วบัดนี้ข้าพเจ้าคือผู้มีศีลด้วยอำนาจแห่งศีลก็ขอให้ข้าพเจ้าเดินทางขึ้นไปสักการะพระบรมสารีริกธาตุหรือว่าพระบรมธาตุดอยสุเทพนั้นอย่างปลอดภัยนี่แหละแล้วหลังจากนั้นเราก็เดินต่อไปนะฮะวันนี้ถึงได้บอกว่าถ่ายรูปได้จ้ะพระบรมสารีริกธาตุแต่ว่าจดซูมเอานะใช้ซูมเอานะฮะนะครับอย่าเอาไปจ่อนะฮะอย่าเอาโทรศัพท์ไปจ่อนะฮะนิดนึงนะฮะคณะศรัทธาหรือว่าพ่อค้าประชาชนที่นำรถมาจอดนะครับทางด้านฝั่งซ้ายมือของดอยสุเทพนะตรงนี้นะครับที่ไม่ใช่ฝั่งของนิทรรศการกรุณาเคลื่อนย้ายทั้งหมดนะเพราะตอนนี้เจ้าหน้าที่ท่านบอกแล้วนะว่าถ้าไม่ย้ายเราจะมีรถมาย้ายให้ทีละคันแล้วท่านไปเสียค่าปรับเอาเองดังนั้นเนี่ยครับเพราะว่ามันมีเหตุนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมีขบวนรถบุษบกของทางจังหวัดเชียงใหม่นะฮะซึ่งเป็นขบวนบุษบกน้ำสงฆ์พระราชทานนะครับจะขึ้นมานะฮะแล้วเดี๋ยวจะไม่คล่องตัวขออนุญาตนะฮะท่านใดที่เอารถมาจอดไว้ฝั่งตรงข้ามนะเต็นท์นิทรรศการทั้งหมดเลยนะฮะให้เคลื่อนย้ายหาที่จอดเอานะครับให้เป็นฝั่งเดียวกันนะครับให้เป็นฝั่งเดียวกันเพราะไม่งั้นเจ้าหน้าที่จะนำรถมาลากนะครับท่านให้เวลา1 ชั่วโมงนะครับหลังจากนั้นท่านจะนำรถมาลากแล้วท่านต้องไปรับเองที่สถานีตำรวจภูพิงค์นะครับอันนี้ขอความร่วมมือนะฮะขอความร่วมมือมาย้ายรถเลยครับนะฮะเพราะมันอันตรายมากครับนะฮะขอเชิญนะฮะพอดีเจ้าหน้าที่ท่านแจ้งเอาไว้เนาะเอาละฮะก็มาเข้าสู่ในเรื่องของงานบุญต่อนะครับเพราะว่าต้องบอกว่าวันนี้จริงๆแล้วทุกปีนะฮะคณะศรัทธาทั้งหลายเนี่ยที่เดินขึ้นมาก็จะมีทั้งชาวไทยนะฮะทุกภูมิภาคเลยของประเทศไทยนะครับรวมไปถึงพี่น้องชาติพันธุ์นะฮะและรวมไปถึงพี่น้องประเภทเพื่อนบ้านนะครับทุกที่ฮะแม้กระทั่งลาวก็มีนะฮะเขมรก็มีนะเพราะว่าจะบอกว่าเราอย่าไปแยกแต่เราใช้คำว่าพุทธศาสนิกชนนะเป็นการรวมตัวกันเป็นการรวมกลุ่มกันนะเพราะว่าณตรงนี้นี่เองต้องบอกว่าท้ายที่สุดแล้วเรามีศีลเป็นผู้ครองเรือนนะฮะเรามีตัวยึดนะฮะของศีลเป็นศีลในการครองเรือนนะครับณตอนนี้นะฮะก็เลยต้องบอกว่าไม่มีการแบ่งใครทั้งนั้นนะก็ขอโมทนาสาธุกับทุกท่านนะครับนะเพราะว่าอย่างที่เมื่อกี้ได้อ่านให้ฟังนะฮะว่าในส่วนของพระบรมสารีริกธาตุของวัดฝายหินที่นำมาในวันนี้นั้นเป็นลักษณะของเมล็ดพันธุ์ข้าวสารหักกึ่งนะครับซึ่งจัดอยู่ในวรรณะที่2
นะฮะที่มีไว้ในพระไตรปิฎกนะครับที่วันนี้ได้นำเอามาให้สักการะบูชาด้วยกัน9องค์ภาพที่เห็นนี้นะฮะในองค์โถนะครับของคุณลุงทองดีหรษะคุณารมณ์เนี่ยนะฮะมีตั้งแต่เป็นสันฐานของงาช้างนะฮะสันฐานของเมล็ดพันธุ์ผักกาดรวมไปถึงสันฐานในส่วนของข้าวสารนะครับข้าวสารหักนะครับมีหมดเลยนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นท่านมีด้วยกัน2โถใหญ่ยิ่งให้ยิ่งมาสังเกตไหมฮะแล้วออกหลายรายการมากนะครับแล้วในตอนยุคแรกๆนะท่านถูกพิสูจน์ว่าไม่จริงพอถูกพิสูจน์ว่าไม่จริงเนี่ยท่านก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่พอไปมาปุ๊บมีการรับรองเกิดขึ้นว่าของคุณลุงทองดีนั้นเป็นองค์พระบรมสารีริกธาตุโดยแท้ฮะตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาผู้ที่บอกว่าไม่จริงนั้นเงียบเลยนะฮะแล้วก็ต้องมาขอขมานะเพราะว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยอย่าได้ไปปรามาสอะไรทั้งหลายทั้งปวงนะครับแล้วการได้มาของวัดฝายหินนะฮะที่มาอยู่ในส่วนของวัดฝายหินวัดป่าแดงนั้นเนี่ยถูกพิจารณาหลายรอบด้วยกันนะฮะแล้วได้มาเนี่ยถือได้ว่ามากที่สุดในจังหวัดเชียงใหม่ก็คือได้มาทั้งหมด19องค์ด้วยกันนะครับก็ถ้าไม่รวมที่คุณลุงมอบให้ทางอีสานนั้น32องค์นะครับก็จะมีวัดฝายหินเนี่ยฮะที่เยอะที่ลองลงมานะครับส่วนที่เหลือก็จะได้ทีละ9องค์มั่ง7องค์มั่งนะฮะต้องบอกว่าถือว่าเป็นอีกหนึ่งเพราะว่าวัดฝายหินนั้นมีประวัติดั้งเดิมก็คือเป็นวัดของพระอภัยสารทาสังฆปโมกข์นะซึ่งเป็นสังฆราชาแห่งล้านนารูปแรกเลยนะครับวันนี้ก็ขอเชิญเนาะนะฮะเราไม่ได้มีอะไรมากมีแต่พระธรรมนะครับก็เป็นส่วนครับตรงนี้ที่องค์พระศาสดานั้นท่านได้ตรัสเอาไว้นะได้บำเพ็ญมาแล้วครับขอเชิญนะฮะครับหลายๆท่านก็ได้มองได้เห็นนะตามภาพต่างๆนะฮะวัดฝายหินอยู่หลังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะฮะส่วนวัดป่าแดงนะวรวิหารนั้นก็อยู่หลังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เช่นกันนะครับจะเป็นวัดพี่วัดน้องนะครับซึ่งณตรงนี้นะครับที่วัดฝายหินเนี่ยจะมีต้นศรีมหาโพธิ์เป็นรุ่นที่2นะครับของพุทธคยาณปัจจุบันที่พุทธคยานั้นต้นโพนั้นเป็นรุ่นที่4นะฮะดังนั้นที่วัดฝายหินเนี่ยได้มาเนี่ยเป็นโพเป็นพระศรีมหาโพธิ์รุ่นที่2หลังจากที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นได้ตรัสรู้เป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่ว่ามันมีที่มาที่ไปฮะจริงๆแล้วถ้าในสมัยพระเจ้าติโลกราชถ้าย้อนกลับไปนะฮะหน่อเนี้ยนะครับนำมาเอาไว้เอามาไม่กี่หน่อแล้วที่จะได้รับหน่อตรงนี้ฮะมาจากประเทศศรีลังกานะฮะก็คือแต่ต้องเป็นวัดหลวงที่ลงด้วยวรวิหารทั้งนั้นดังนั้นวัดป่าแดงเนี่ยท่านจึงได้รับมาแล้ววัดป่าแดงนั้นแบ่งหน่อเนี้ยมาให้ที่วัดฝายหินซึ่งเป็นวัดพี่วัดน้องกันปัจจุบันนี้ยังคงตำแหน่งของต้นโพนั้นยังอยู่จนถึงปัจจุบันนะฮะเป็นต้นโพแห่งพุทธคยารุ่นที่2หลังจากที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นได้ตรัสรู้เป็นที่เรียบร้อยนะฮะก็เลยขอเชิญนะลุงชัยฮะลุงชัยอยู่ตรงไหนฮะขอช่วยไปย้ายรถนิดนึงนะตอนนี้เจ้าหน้าที่ท่านมาแล้วนะฮะขอให้ย้ายรถตอนนี้ท่านเดินสำรวจแล้วนะฮะลุงชัยฮะลุงชัยน้ำแข็งฮะขอย้ายรถด่วนนะครับเพราะว่าทางเจ้าหน้าที่พี่ๆเอามาแล้วฮะนะครับครับผมนะฮะท่านใดที่จอดรถในฝั่งตรงข้ามอุทยานนะครับตอนนี้พี่เจ้าหน้าที่นะครับท่านก็มาเตือนอีกครั้งหนึ่งนะฮะขอให้ย้ายรถด่วนนะฮะเพราะไม่งั้นจะลากรถท่านไปอยู่ด้านล่างแล้วท่านต้องไปเสียค่าปรับเอาเองเด้อ 2,500 นะฮะค่ารถยก นิดนึงนะฮะแหมเสียดาย อันนี้นี่ออกอากาศไปด้วยเนี่ย นะพอดีว่า
ในช่วงจราจรอันหนาแน่นก็เห็นใจครับเป็นทุกปีครับเพราะว่าเหล่าพี่ๆที่เขาขึ้นมาขายของเนี่ยเขาจะไม่รู้กันว่ารถเนี่ยทางเจ้าหน้าที่นั้นอนุญาตให้แค่ฝั่งเดียว ที่เที่ยวขึ้นดอยแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยสาวใดนุ่งน้อยห่มน้อยระวังไก่พลอยจะคอยจริงคุณไหว้สาพระธาตุเอาบุญรับพรจากหลวงพ่อเจ้าคุณพระเทพวรสิทธาจารย์ไหว้สาปารมีเป็นประเพณีล้านนายิ่งใหญ่พระเนรศรัทธารวมใจถือขันข้าวตอกดอกไม้ไหว้พระพุทธปฏิมาประธานชาต่างชาติต่างศาสตร์สุขสันต์สักการะพระธาตุพร้อมกันรวมสืบสานวันเดียวขึ้นดอยภูมิใจในประเพณี600 กว่าปีที่เที่ยวขึ้นดอยแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยสาวใดนุ่งน้อยห่มน้อยระวังไก่พลอยจะคอยจริงคุณไหว้สาพระธาตุเอาบุญรับพรจากหลวงพ่อเจ้าคุณพระเทพวรสิทธาจารย์ไหว้สาปารมีเป็นประเพณีล้านนายิ่งใหญ่พระเนรศรัทธารวมใจถือขันข้าวตอกดอกไม้ไหว้พระพุทธปฏิมาประธานชาต่างชาติต่างศาสตร์สุขสันต์สักการะพระธาตุพร้อมกันรวมสืบสานวันเดียวขึ้นดอยล้านนาเมืองเหนือช่างงามเหลืองานประเพณีวิสาขบูชาทุกปีไหว้สาปารมีจุมสลีมาเดียวขึ้นดอยผู้เฒ่าหนุ่มสาวเด็กน้อยจุงมือกันเตียวเป็นถ้อยขึ้นบนดอยสุเทพเทวาเข้ามาสักการะบูชาเพื่อขอสุมาพระธาตุสีทองศูนย์รวมใจไทยทั้งพองใกล้ไกลรักใครปรองดองร่วมฉลองสืบสานนานมาตั้งแต่บุรพกษัตริย์เจ้าฟ้าพญาคือนาถึงออกครูบาศรีวิชัยน้ำสงพระราชทานทรงโปรดประทานจากองค์ราชาสายฝนพรั่งพรมลงมาให้น้ำมนต์องค์เทพเทวาหลังจากฟ้ามารวมอวยชัยฉลองถาดทองอำไทยชุ่มเย็นรื่นรมหรือไทยสุขสมใจได้ร่วมงานบุญใจในประเพณี600 กว่าปีที่เที่ยวขึ้นดอยแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยสาวใดนุ่งน้อยห่มน้อยระวังไก่พลอยจะคอยจริงคุณไหว้สาพระธาตุเอาบุญรับพรจากหลวงพ่อเจ้าคุณพระเทพวรสิทธาจารย์ไหว้สาปารมีเป็นประเพณีล้านนายิ่งใหญ่พระเนรศรัทธารวมใจถือขันข้าวตอกดอกไม้ไหว้พระพุทธปฏิมาประธานชาต่างชาติต่างศา
เดียวขึ้นดอยใจในประเพณี600 กว่าปีที่เที่ยวขึ้นดอยแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยสาวใดนุ่งน้อยห่มน้อยระวังไก่พลอยจะคอยจริงคุณไหว้สาพระธาตุเอาบุญรับพรจากหลวงพ่อเจ้าคุณพระเทพวรสิทธาจารย์ไหว้สาปารมีเป็นประเพณีล้านนายิ่งใหญ่พระเนรศรัทธาร่วมใจถือขันข้าวตอกดอกไม้ไหว้พระพุทธปฏิมาประธานชาต่างชาติต่างสาสุขสันต์สักการะพระธาตุพร้อมกันร่วมสืบสานวันเดียวขึ้นดอยทองคำนั้นไหลทวนน้ำท่านจึงรับรู้ว่าบัดนี้นั้นเราได้ตรัสรู้เป็นที่เรียบร้อยเมื่อตรัสรู้เสร็จแล้วเนี่ยสิ่งที่องค์พระสัมมาสัมพุทธพุทธเจ้าทำก็คือตามหาปัญจวัคคีย์นะฮะทั้ง5เพื่อที่จะได้ทำการสั่งสอนนะฮะเมื่อเจอปัญจวัคคีย์แล้วก็ได้สั่งสอนทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะได้รับรู้นะก็อย่างที่ท่านรับรู้ก็คือได้พูดถึงในเรื่องของธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรรูปแรกที่ได้รับรู้ก็คือพระอัญญาโกฏัญญะรู้ก่อนเลยนะได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์รูปแรกนะเป็นพุทธสาวกรูปแรกของพระพุทธเจ้าแต่หลังจากที่พระอัสสชินั้นบรรลุธรรมเป็นรูปสุดท้ายนะสิ่งที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นได้คำนึงถึงต่อไปก็คือพระอาจารย์นะพระอาจารย์ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นแน่นอนที่สุดเราก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นพราหมณ์นั่นคือท่านพระอาจารย์อุทกดาบทและอาราธดาบทดังนั้นเนี่ยทั้งสองท่านนั้นท่านได้ตายแล้วพระพุทธเจ้าเองนั้นน่ะท่านมีพระญาณเป็นใจในประเพณี600 กว่าปีที่เที่ยวขึ้นดอยแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยสาวใดนุ่งน้อยห่มน้อยระวังไก่พลอยจะคอยจริงคุณไหว้สาพระธาตุเอาบุญรับพรจากหลวงพ่อเจ้าคุณพระเทพวรสิทธาจารย์ไหว้สาปารมีเป็นประเพณีล้านนายิ่งใหญ่พระเนรศรัทธาร่วมใจถือขันข้าวตอกดอกไม้ไหว้พระพุทธปฏิมาประธานชาต่างชาติต่างสาสุขสันต์สักการะพระธาตุพร้อมกันร่วมสืบสานวันเดียวขึ้นดอยใจในประเพณี600 กว่าปีที่เที่ยวขึ้นดอยแต่ง
กายให้สุภาพเรียบร้อยสาวใดนุ่งน้อยห่มน้อยระวังไก่พร้อยจะคอยจริงคุณไหว้สาพระธาตุเอาบุญรับพรจากหลวงพ่อเจ้าคุณพระเทพวรสิทธาจารย์ไหว้สาปารมีเป็นประเพณีล้านนายิ่งใหญ่พระเนรศรัทธาร่วมใจคือขันข้าวตอกดอกไม้ไหว้พระพุทธปฏิมาประธานชาต่างชาติต่างศาสตร์สุขสันต์สักการะพระธาตุพร้อมกันร่วมสืบสานวันเดียวขึ้นดอกล้านนาเมืองเหนือช่างงามเนื้องานประเพณีวิสาขบูชาทุกปีไหว้สาปารมีจุมสลีมาเดียวขึ้นดอยผู้เฒ่าหนุ่มสาวเด็กน้อยจุงมือกันเที่ยว ก็ เป็น ขอเชิญกราบสักการะองค์พระบรมสารีริกธาตุนะฮะเพื่อเป็นสิริมงคลนะฮะถ่ายรูปนะฮะเอาไว้เป็นที่ระลึกนะมีด้วยกัน9องค์เนาะนะแน่นอนที่สุดนะฮะฐานนี้จะเป็นฐานเดียวที่อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุมาให้สักการะนะและเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งต้องเก็บเข้าที่แล้วเพราะว่าลมฝนเริ่มมานะครับลมฝนเริ่มมาแล้วนะแล้วเป็นประจำทุกปีนะฮะตามบูธต่างๆก็จะเริ่มแล้วนะครับในส่วนของความเป็นอริยสัจสี่นะครับก็ต้องบอกว่าที่เราท่านได้รับรู้ก็คือทุกข์สมุทัยนิโรธและมรรคนะฮะอันนี้ก็คือสิ่งที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นท่านได้รับรู้อยู่แล้วในเบื้องต้นนะฮะก็ดับสิภูมิใจในประเพณี600 กว่าปีที่เที่ยวขึ้นดอยแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยสาวใดนุ่งน้อยห่มน้อยระวังไก่พร้อยจะคอยจริงคุณไหว้สาพระธาตุเอาบุญรับพรจากหลวงพ่อเจ้าคุณพระเทพวรสิทธาจารย์ไหว้สาปารมีเป็นประเพณีล้านนายิ่งใหญ่พระเนรศรัทธาร่วมใจถือขันข้าวตอกดอกไม้ไหว้พระพุทธปฏิมาประธานชาต่างชาติต่างศาสตร์สุขสันต์สักการะพระธาตุพร้อมกันร่วมสืบสานวันเดียวขึ้นดอกภูมิใจในประเพณี600 กว่าปีที่เที่ยวขึ้นดอยแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยสาวใดนุ่งน้อยห่มน้อยระวังไก่พร้อยจะคอยจริงคุณไหว้สาพระธาตุเอาบุญรับพรจากหลวงพ่อเจ้าคุณพระเทพวรสิทธาจารย์ไหว้สาปารมีเป็นประเพณีล้านนายิ่งใหญ่พระเนรศรัทธาร่วมใจถือขันข้าวตอกดอกไม้ไหว้
ระพุทธปฏิมาประธานชาต่างชาติต่างศาสตร์สุขสันต์สักการะพระธาตุพร้อมกันร่วมสืบสานวันเดียวขึ้นดอยล้านนาเมืองเหนือช่างงามเนื้องานประเพณีวิสาขบูชาทุกปีไหว้สาบารมีจุ่มสลีมาเดียวขึ้นดอยผู้เฒ่าหนุ่มสาวเด็กน้อยจุงมือกันเตียวเป็นถ้อยขึ้นบนดอยสุเทพเทวาเข้ามาสักการะบูชาเพื่อขอสุมาพระธาตุสีทองศูนย์รวมใจไทยทั้งพองใกล้ไกลรักใครปรองดองร่วมฉลองสืบสานนานมาตั้งแต่บุรพกษัตริย์เจ้าฟ้าพญาคือนาถึงออกรูบาศรีวิชัยน้ำทรงพระราชทานทรงโปรดประทานจากองค์ราชาสายฝนพรั่งพรมลงมาให้น้ำมนต์องค์เทพเทวาหลังจากฟ้ามารวมอวยชัยฉลองถาดทองอำไทยชุ่มเย็นรื่นรมฤทัยสุขสมใจได้ร่วมงานบุญใจในประเพณี600 กว่าปีที่เที่ยวขึ้นดอยแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยสาวใดนุ่งน้อยห่มน้อยระวังไก่พลอยจะคอยจริงคุณไหว้สาพระธาตุเอาบุญรับพรจากหลวงพ่อเจ้าคุณพระเทพวรสิทธาจารย์ไหว้สาปารมีเป็นประเพณีล้านนายิ่งใหญ่พระเนรศรัทธาร่วมใจถือขันข้าวตอกดอกไม้ไหว้พระพุทธปฏิมาประธานชาต่างชาติต่างศาสตร์สุขสันต์สักการะพระธาตุพร้อมกันร่วมสืบสานวันเดียวขึ้นดอยใจในประเพณี600 กว่าปีที่เที่ยวขึ้นดอยแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยสาวใดนุ่งน้อยห่มน้อยระวังไก่พลอยจะคอยจริงคุณไหว้สาพระธาตุเอาบุญรับพรจากหลวงพ่อเจ้าคุณพระเทพวรสิทธาจารย์ไหว้สาปารมีเป็นประเพณีล้านนายิ่งใหญ่พระเนรศรัทธาร่วมใจถือขันข้าวตอกดอกไม้ไหว้พระพุทธปฏิมาประธานชาต่างชาติต่างศาสตร์สุขสันต์สักการะพระธาตุพร้อมกันร่วมสืบสานวันเดียวขึ้นดอย
ล้านนาเมืองเหนือช่างงามเหลืองานประเพณีลิสาขบูชาทุกปีไหว้สาบารมีจุ่มสลีมาเดียวขึ้นดอยผู้เฒ่าหนุ่มสาวเด็กน้อยจุงมือกันเตียวเป็นถ้อยขึ้นบนดอยสุเทพเทวาเข้ามาสักการะบูชาเพื่อขอสุมาพระธาตุสีทองศูนย์รวมใจไทยทั้งพ้องใกล้ไกลรักใครปรองดองร่วมฉลองสืบสานนานมาตั้งแต่บุรพกษัตริย์เจ้าฟ้าพญาคือนาถึงออกรูบาศรีวิชัยน้ำทรงพระราชทานทรงโปรดประทานจากองค์ราชาสายฝนพรั่งพรมลงมาให้น้ำมนต์องค์เทพเทวาหลังจากฟ้ามารวมอวยชัยฉลองถาดทองอำไพชุ่มเย็นรื่นรมฤทัยสุขสมใจได้ร่วมงานบุญใจในประเพณี600 กว่าปีที่เที่ยวขึ้นดอยแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยสาวใดนุ่งน้อยห่มน้อยระวังไก่พลอยจะคอยจริงคุณไหว้สาพระธาตุเอาบุญรับพรจากหลวงพ่อเจ้าคุณพระเทพวรสิทธาจารย์ไหว้สาบารมีเป็นประเพณีล้านนายิ่งใหญ่พระเนรศรัทธาร่วมใจถือขันข้าวตอกดอกไม้ไหว้พระพุทธปฏิมาประธานชาต่างชาติต่างศาสตร์สุขสันต์สักการะพระธาตุพร้อมกันร่วมสืบสานวันเตียวขึ้นดอยใจในประเพณี600 กว่าปีที่เที่ยวขึ้นดอยแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยสาวใดนุ่งน้อยห่มน้อยระวังไก่พลอยจะคอยจริงคุณไหว้สาพระธาตุเอาบุญรับพรจากหลวงพ่อเจ้าคุณพระเทพวรสิทธาจารย์ไหว้สาบารมีเป็นประเพณีล้านนายิ่งใหญ่พระเนรศรัทธาร่วมใจถือขันข้าวตอกดอกไม้ไหว้พระพุทธปฏิมาประธานชาต่างชาติต่างศาสตร์สุขสันต์สักการะพระธาตุพร้อมกันร่วมสืบสานวันเตียวขึ้นดอยล้านนาเมืองเหนือช่างงามเหลืองานประเพณีลิสาขบูชาทุกปีไหว้สาบารมีจุ่มสลีมาเดียวขึ้นดอยผู้เฒ่าหนุ่มสาวเด็กน้อยจุงมือกันเตียวเป็นถ้อยขึ้นบนดอยสุเทพเทวาเข้ามาสักการะบูชา
เพื่อขอสุมาพระธาตุสีทองศูนย์รวมใจไทยทั้งพองใกล้ไกลรักใครปรองดองร่วมฉลองสืบสานนานมาตั้งแต่บุรพกษัตริย์เจ้าฟ้าพระยาคือนาถึงออกครูบาศรีวิชัยน้ำทรงพระราชทาน ของเราเนี้ยนะฮะมาอยู่ในช่วงของกลับนะในพระพุทธเจ้าองค์ที่4นะฮะรูปที่4นั่นคือพระโคดมนะครับเพราะว่ารูปแรกในพัทธกกัปนี้ก็คือองค์พระกกุสันโธสัมมาสัมพุทธเจ้าตามมาด้วยพระโกนาคัมโนนะสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็พระกัสสปะหรือว่าพระกัสสโปสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็มาพระโคดมนะก็คือพระโคตโมสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเองนะครับซึ่งหลังจากนี้ไปนะครับก็จะอีกหนึ่งอสงไขยกับอีกแสนกลับนั้นก็จะเกิดรูปที่4ขออภัยรูปที่5นะก็คือพระศรีอริยเมตไตรนะครับดังนั้นในห้วงตรงนี้นี่เองเนี่ยซึ่งเราเป็นชาวพุทธต้องบอกว่าเราเกิดในสมัยพระพุทธศาสนาขาลงนะฮะไม่ใช่ขาขึ้นนะฮะเพราะว่าองค์พระพุทธเจ้านั้นท่านได้มีพุทธธรรมนายไว้ว่าในห้วงของพระพุทธองค์ท่านนะพระพุทธศาสนานั้นจะยั่งยืนเพียงแค่ 5,000 ปีเท่านั้นนี่คือพระพุทธเจ้านั้นท่านได้ดับขันธ์ปรินิพพานไปเนี่ย 2,500 กว่าปีแล้วดูพศฮะ2568นะฮะหารเป็น1นะเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านเรียกว่าท่านดับขันธ์ปรินิพพานไปแล้ว 2,569 ปีด้วยกันนะฮะนี่แหละฮะเพราะฉะนั้นเราเกิดมาเนี่ยเป็นยุคของพระพุทธศาสนาขาลงนะฮะดังนั้นมันแน่นอนอยู่แล้วฮะว่าจะต้องมีเหตุปัจจัยอะไรหลายอย่างนะครับที่หลังจาก 2,500 เป็นต้นมานะมันก็จะมีเหตุให้ความศรัทธาในพระพุทธศาสนานั้นอ่ะมันก็มีอุปสรรคมากขึ้นดังนั้นเราชาวพุทธที่ยังคงสืบทอดดำรงอยู่นั้นก็สามารถทำได้ก็คือว่าทำให้แข็งแกร่งแล้วก็ยืนยาวให้ได้ 5,000 ปีนะอย่างที่มีองค์พุทธธรรมนายเอาไว้นะตามนั้นเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้นะฮะซึ่งเปรียบเสมือนเป็นวันวิสาขบูรณบูชานะฮะก็ขอเชิญคณะศรัทธาสาธุชนได้กราบไหว้พระบรมสารีริกธาตุขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าในส่วนของเนื้อเอ็นหนังนะที่ได้รับจากคุณลุงทองดีหันษาคุณารมณ์ประธานชมรมมูลนิธิพระธาตุแห่งสังฆราชูปถัมภ์แห่งประเทศไทยนะฮะก็มาไว้ที่ประดิษฐานไว้ที่วัดฝายหินทั้งหมด19องค์ด้วยกันนะ1ชิ้นเราเรียกว่าองค์นะฮะ19องค์ด้วยกันแต่ว่า10องค์นั้นนะครับได้นำไว้บรรจุบนพระเกศนะของพระประธานที่วัดฝายหินหลังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่อีก9องค์นั้นนะฮะท่านเจ้าอาวาสท่านพระครูสมุวิศวัตรวรกิจโจนั้นได้อนุญาตให้นำเอามาอัญเชิญมาไว้ที่เต็นท์หน้าเต็นท์วัดฝายหินวัดป่าแดงแห่งนี้เพื่อให้เหล่าพุทธศาสนิกชนนั้นได้กราบไหว้บูชานะและหลังจากนั้นก็จะกลับเก็บนะฮะรีบกลับเก็บทันทีวันนี้ก็หลังจากที่ขบวนรถบุษบกนั้นผ่านไปก็จะอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุกลับวัดฝายหินนะก็จะมีเวลาให้ชื่นชมนะฮะในส่วนของพุทธบารมีก็แค่นี้เองนะฮะก็ขอเชิญนะครับในส่วนของในห้วงของพระพุทธศาสนาเนี่ยที่จะมีการว่างเว้นนั่นหมายถึงว่าหลังจาก 5,000 ปีเป็นต้นไปเนี่ยพุทธศาสนาหายไปแล้วนะฮะห้วงเวลาตรงนี้เขาเรียกเป็นช่วงแบงค์นะแบ็คโฮนะฮะเป็นช่วงหลุมดำของพระพุทธศาสนาเขาเรียกว่าช่วงพุทธทันดรในช่วงพุทธันดรนั้นจะไม่มีพระพุทธศาสนาแต่จะมีเขาเรียกว่าผู้ประกอบการดีและก็คือเป็นพระปัจเจกกับพุทธเจ้านะฮะซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือพญามารนะฮะซึ่งต้องบอกว่าในส่วนของพญามารนั้นเนี่ยนะก็จะเป็นพระปัจเจกกับพุทธเจ้าต่อไปนะแล้วหลังจากนั้นผ่านไปอีกหนึ่งอสงไขยอีกแสนกลับนั้นก็จะมีในส่วนของพระศรีอริยเมตไตรนั้นเกิดขึ้นท่านบอกว่าผู้ที่เกิดในสมัยพระศรีอริยเมตไตรนั้นคือผู้ที่มีบุญเท่านั้นนะฮะเพราะ
ราะว่าเป็นช่วงที่วิทยาศาสตร์กับพุทธศาสตร์นั้นได้มาบรรจบพบเจอซึ่งกันและกันนะต้องขออนุญาตนิดนึงนะฮะรถที่จอดฝั่งตรงข้ามในขาลงนะฮะเนื่องจากว่าทางเจ้าหน้าที่นะฮะท่านไม่อนุญาตให้จอดนะครับนิดนึงนะฮะต้องขออโหสิด้วยนะครับท่านฝากประกาศประชาสัมพันธ์มานะตรงนี้เนาะก็ขออภัยนะตรงนี้นะครับนะฮะก็เรียกว่าถ้าเสร็จธุระแล้วสามารถเคลื่อนย้ายต่อได้เนาะ ด้วยรักหลอก นะรักดอกจึงเตือนกันไว้อ้าวนะฮะเมื่อกี้ได้ค้างคาไว้นะฮะอันนี้คือพระบรมสารีริกธาตุแท้ๆนะครับก็สักการะบูชานะฮะตามเหตุปัจจัยแล้วก็เรียกว่าให้ชื่นชมเอาไว้เวลาอธิษฐานให้อธิษฐานด้วยหลักปัญญานะฮะใช้ปัญญาบารมีนะเพราะว่าปัญญานั้นเป็นบ่อกเกิดของทุกสิ่งถ้าเราขาดซึ่งปัญญานะตรงนั้นเนี่ยอะไรหลายอย่างมันก็จะสลายนะมันไม่ประสบผลสำเร็จนะฮะมันจะไม่ประสบผลสำเร็จเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกสิ่งงานดำเนินได้ด้วยปัญญาและจิตอันบริสุทธิ์ของเรานะฮะเพราะฉะนั้นทานศีลนะทานศีลภาวนานั้นสำหรับผู้ที่อย่างเราเนี่ยก็คือเหล่าพุทธศาสนิกชนนะควรจะมีทานศีลและภาวนานะส่วนนักบวชทั้งหลายหรือว่าผู้ที่ถือศีล8ทั้งหลายนั้นก็ต้องเป็นทานศีลปัญญานะเพราะฉะนั้นทำไมจึงต้องเป็นทานศีลปัญญาหรือว่าทานศีลภาวนาที่ต้องใช้ทานศีลภาวนาสำหรับบุคคลทั่วไปเพราะว่าเราต้องทำงานเราต้องไปประสบพบเจอคนทุกหมู่เหล่าเรียกว่าโลกธรรม8ด้วยกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดก็แล้วแต่นะฮะมีเรียกว่ามีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศเสื่อมยศนะมีสรรเสริญมีนินทามีชื่นชมนะมียกย่องนะฮะก็ตามเหตุปัจจัยเขาเรียกโลกธรรม8นะดังนั้นสิ่งหนึ่งที่มันข่มเราไม่ให้เหลิงได้ก็คือภาวนานั่นเองดังนั้นท่านจึงให้ใช้ทานศีลภาวนาให้ใช้กับคฤหัสถ์นะส่วนศีลสมาธิปัญญานั้นนะฮะก็จะใช้กับเราเรียกว่าคณะนักบวชทั้งหลายเพราะว่านักบวชนั้นละแล้วซึ่งทุกสิ่งก็ต้องใช้หลักปัญญาในการพิจารณาธรรมนี่แหละครับเอาละฮะก็นี่คือองค์พระบรมสารีริกธาตุแท้ๆนะฮะที่อัญเชิญบางส่วนนั้นนำไปประดิษฐานตามเจดีย์และวัดต่างๆในประเทศปูฏานปูฏานเป็นที่เรียบร้อยแต่ส่วนตรงนี้นี่เองเนี่ยวัดฝายหินเราได้มา19องค์ด้วยกันนะครับตามประวัตินั้นอย่างที่เมื่อกี้ได้กล่าวไว้ครับพระองค์พระพุทธเจ้านั้นท่านอธิษฐานไว้ทั้งหมดที่เป็นแต่แบบแตกสลายเนี่ยนะก็คือ16ทนานนะแบ่งเป็น3สันฐานที่ยังคงอยู่ของวัดฝายหินนั้นเป็นสันฐานที่2นะก็คือเป็นเมล็ดข้าวสารหักนะครับแต่จริงๆแล้วของคุณลุงทองดีหันษาคุณารมณ์นั้นมีมากมายหลายสันฐานนะพอไปที่บ้านแกเนี่ยเยอะมากท่านอยากรู้ว่าท่านเป็นใครและมีมากน้อยแค่ไหนให้ไปเปิดช่อง YouTube เซิร์ชชื่อเลยนะคุณลุงทองดีหันษาคุณารมณ์เดี๋ยวมันจะขึ้นมาเป็นตอนๆเลยนะในเรื่องของพระบรมสารีริกธาตุนะแล้วถูกพิสูจน์มาแล้วนะครับก็เป็นชนิดเขาเรียกว่าเป็นองค์รูปเดียวกันนะฮะที่สมเด็จพระญาณสังวรนั้นนะครับท่านประทานให้กับวัดต่างๆแต่ของวัดฝายหินเนี่ยได้จากของคุณลุงทองดีเลยกว่าจะได้มานี่โอ้โหผ่านการทดสอบเยอะมากนะฮะวันนี้ก็เลยมีโอกาสเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาก็เลยนำเอามาให้เราคณะศรัทธาสาธุชนได้ร่วมสักการะนะเพราะว่าหลุดจากนี้ไปไม่มีแล้วนะครับก็มีฐานนี้ฐานเดียวนะครับส่วนที่เหลือก็จะเป็นฐานนิทรรศการโดยทั่วๆไปนะก็มีไว้ให้กราบไหว้บูชากันนะครับนะบูชาในที่นี้ก็คือหมายถึงก็กราบไว้แล้วก็บูชาเอาไว้นั่นคือการอธิษฐานนะเอาขอความดีของท่านนั้นเป็นตัวอย่างนะครับวิธีการอธิษฐานกับองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็จะประสบผลสำเร็จตามนั้นนะในวันนี้ต้องบอกว่างดอารมณ์เสียงดติฉินนินทางดลักขโมยนะฮะงดในการประหัตประหารงดสุรานะฮะเพราะว่าวันนี้คืนหมาหอนนะฮะ พรุ่งนี้เขาจะเลือกพวกอะไรนะนายกเทศมนตรีนะครับก็ดูตามเหตุปัจจัยเนาะแต่ท้ายที่สุดแล้ววันนี้ยังไงก็ตามนะฮะไม่ว่าจะคือข้อหลักศีล5เนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นห้ามการฆ่านะการประพฤติผิดในกาม
นะการลักขโมยการพูดมดเท็จนะฮะรวมไปถึงสุราเมรัยเว้นได้ก็ดีนะเพราะว่าทุกสิ่งนั้นนะฮะเราดำเนินความสุขในการอยู่นั้นเป็นเครื่องอยู่คือมีศีลนะศีล 5คือข้ออยู่ของบุตุชนคนธรรมดาศีล 8นั้นอุโบสถศีลนั้นเป็นบุรุษบุคคลผู้ซึ่งใฝ่หาพระนิพพานนะศีล227ศีล310นั้นนะฮะมันก็แล้วแต่ว่าแต่ละบุคคลนั้นนะจะตามเหตุบุรุษนะซึ่งก็ต้องบอกว่าบุรุษซึ่งเขาเรียกว่าไม่มีการตกอบายมีด้วยกัน8บุรุษด้วยกันได้จำได้ไหมฮะในเวลาการสวดมนต์นะฮะมันมีด้วยกัน8บุรุษนะแล้วก็คือบุรุษที่ได้โสดาปฏิมรรคโสดาปฏิผลนะสกิทาคามีมรรคสกิทาคามีสกทาคามีมรรคสกทาคามีผลแล้วก็จะเป็นอนาคามีมรรคอนาคามีผลแล้วก็อรหันตมรรคกับอรหันตผลคือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยบุรุษ8จำพวกเหล่านี้ไม่มีการตกอบายทั้งสิ้นนะฮะเพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยถึงได้บอกว่าเนี่ยฮะหลักธรรมสั้นๆหลักธรรมง่ายๆนะครับที่เราท่านพุทธศาสนิกชนนั้นสามารถรับรู้จดจำได้แล้วก็นำไปประพฤติปฏิบัติได้ให้เป็นบุรุษทั้ง8ยิ่งดีนะฮะนะครับอะไรแล้วจะมายืนบังพัดลมเพื่อ ครับก็วันนี้นะฮะในส่วนของการเดินขึ้นดอยนะครับนอกจากเรามีศีลอยู่ในจิตแล้วนะฮะเรามีการภาวนาไปด้วยในตัวนะฮะสิ่งสำคัญก็คือการช่วยการรักษาความสะอาดเพราะทุกปีหลังจากที่มีงานเตลขึ้นดอยเนี่ยฮะเป็นที่เรียบร้อยนะฮะก็จะมีการวัดกำลังขยะนะปีที่แล้วก็หลายตันอยู่นะฮะ ปีนี้ก็ไม่อยากจะให้ทำลายสถิตินะอยากให้ช่วยท่านช่วยการรักษาความสะอาดนะเพราะน้องๆเนี่ยก็เป็นจิตอาสานะครับก็เห็นใจนะก็ร่วมไม้ร่วมมือกันนิดนึงแล้วรักษาความสะอาดแล้วก็เดินดูด้านหลังบ้างฮะเพราะว่ารถเวลาเขาขึ้นดอยเนี่ยเขาต้องส่งแรงมันจะเร็วนะฮะถ้าไม่ส่งแรงเนี่ยรถบางคันเขาเป็นรถเก่านะมันก็จะทำให้ความร้อนมันขึ้นได้นะอันนี้อันตรายพอสมควรนะฮะที่ได้ยินเสียงนะครับในการบรรเลงอยู่ตรงนี้นั้นเป็นกลองไทยใหญ่นะฮะก็ขอขอบพระคุณนะครับพี่น้องชาวไทยใหญ่นะในวันนี้ที่มาร่วมกันนะสร้างสีสันในบูธของวัดฝ่ายหินวัดป่าแดงขอขอบพระคุณกลุ่มแม่บ้านนะฮะนำทีมโดยป้าสุเนาะนะฮะเมื่อเขามีเสื้อทีมกันมาพอสมควรเลยทีเดียวนะฮะก็นำเอาข้าวไข่เจียวนะรวมไปถึงน้ำดื่มนะก็เอามาเลี้ยงกับคณะศรัทธาที่เดินขึ้นมาบนวัดพระธาตุดอยสุเทพนะตรงนี้11กิโลจากข้างล่างสู่ข้างบน51กิโลครึ่งผมเชื่อมั่นว่าท่านจะไม่รู้สึกว่าเหนื่อยนอกจากขาลงฮะท่านจะรู้สึกว่าเราขึ้นมาได้ยังไงนะครับขาลงจะพลุกพล่านนิดนึงนะก็หลังจาก5 ทุ่มไปแล้วนะฮะจะมีรถที่ลงมาอยู่เยอะแยะไปหมดห้องน้ำห้องท่านั้นจะมีตามซุ้มนะตามซุ้มต่างๆถ้าสามารถเข้าได้นะห้องน้ำห้องท่ารวมไปถึงอาหารการกินยังมีอยู่ฮะทั้ง2ข้างทางนะก็เป็นมีทั้งโรงทานแล้วก็มีทั้งขายนะฮะก็เลือกตามอัธยาศัยเพราะเราถือว่าเป็นงานบุญเนาะนะครับในส่วนในวันนี้นี่เองเนี่ยฮะเราเปรียบเสมือนว่าเป็นวันวิสาขบูรณะมีบูชาก่อนจะถึงวันวิสาขะของทุกปีนั้นจังหวัดเชียงใหม่ก็จะเป็นมีประเพณีอันหนึ่งเขาเรียกว่าเดินเตลขึ้นดอยก็คือการเตลขึ้นเตลคือการเดินนะเทศกาลเตลขึ้นดอยเป็นการมีความเชื่อว่าเราจะเตรียมน้ำที่เอาไว้สงพระธาตุดอยสุเทพนะฮะเดินขึ้นมาบนดอยสุเทพท่านในสมัยก่อนเนี่ยก็จะใช้ถนนสุเทพนะฮะแล้วก็ตัดลัดป่านะครับผ่านวัดฝ่ายหินผ่านวัดผาลาดนะฮะขึ้นไปตรงเขาเรียบน้ำตกจนไปถึงโค้งขุนกันแล้วเขาจะเปลี่ยนชุดนะเปลี่ยนชุดเป็นชุดขาวนะแล้วหลังจากนั้นก็จะเตรียมข้าวปลาอาหารเพื่อจะรอให้ถึงตอนเช้าแล้วก็ใส่บาตรพระภิกษุสงฆ์ที่เดินลงมาตรงบันไดนาคนั่นนะฮะ
คือที่มาที่ไปในสมัยก่อนในสมัยโบราณปัจจุบันนี้นะครับก็ยังคงประเพณีเพียงแต่เปลี่ยนเส้นทางเดินนะมาเป็นถนนห้วยแก้วนะซึ่งเป็นเส้นทางที่ครูบาเจ้าศรีวิชัยนักบุญแห่งล้านนานั้นได้สร้างเอาไว้โดยที่ไม่ใช้ทุนของรัฐเลยนะแม้แต่บาทเดียวนะใช้ทุนจากพี่น้องคณะศรัทธาสาธุชนแล้วก็คหบดีพ่อค้าประชาชนทั้งหมดเลยในการสร้างถนนเส้นนี้ท่านจะเห็นนะว่าในการสร้างวัดนั้นท่านจะสร้างเป็นกุศโลบายนะฮะก็จะเป็นในส่วนของวัดศรีโสดาหมายถึงว่าตัวแทนแห่งพระโสดาบันนะฮะพระโสดาบันเลยก็เรียกว่าในส่วนตรงนี้นะฮะแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นเขาเรียกว่าในห่วงของสกิทาคามีสกิทาคามีเนี่ยก็คือตรงพุทธอุทยานอนาคามีปัจจุบันนะฮะไม่ใช่วัดผาลาดนะครับเดี๋ยวหลายๆท่านคิดว่าวัดผาลาดจะเป็นวัดผาลาดของสกิทาคามีไม่ใช่นะฮะเพราะว่าล่าสุดนั้นเรียกว่าชำระประวัติศาสตร์กันใหม่วัดผาลาดก็คือวัดผาลาดนะวัดผาลาดเป็นจุดค้าขายเป็นจุดพักของพ่อค้าที่ในสมัยก่อนนั้นผู้ที่จะเดินขึ้นไปบนพระธาตุดอยสุเทพเนี่ยเขาจะมีจุดสิ้นสุดในการซื้อขายข้าวของกันก็คือตรงวัดผาลาดเจดีย์ของวัดผาลาดนั้นก็คือเป็นการรวมกันของพี่น้องเชื้อสายพม่านะฮะได้ก่อเป็นเจดีย์ตรงนั้นขึ้นมาส่วนสกิทาคามีจริงๆนั้นก็คือตรงไฟป่าที่เป็นอนาคามีปัจจุบันส่วนวัดอนาคามีนั้นเขาเรียกว่าม่อนพญาหงส์เนี่ยขึ้นไปตรงหอดูดาวสิรินธรฝั่งขวานะตรงนั้นในอดีตมีเจดีย์อยู่ฮะแต่เนื่องจากมีทั้งแผ่นดินไหวมีทั้งน้ำป่ากัดเซาะทำให้สะพานที่เชื่อมต่อของม่อนพญาหงส์กับอนาคามีนั้นได้ถล่มลงเรียกว่าถล่มลงไปนานแล้วนะแล้วหลังจากนั้นก็จะมีวัดสุดท้ายก็คือเป็นวัดแห่งความเป็นพระอรหันต์ก็คือวัดพระธาตุดอยสุเทพนั่นเองนะก็คือกุศโลบายที่องค์เรียกว่าพระครูบาเจ้าศรีวิชัยนั้นได้สร้างเอาไว้นะก็ขอเชิญนะกราบนมัสการพระบรมสารีริกธาตุนะ9องค์นะในส่วนเนื้อหนังเอ็นขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระโคดมนะที่บูธฝายหินแห่งนี้นะฮะด้านหน้าเลยนะเพราะว่าถ้าดึกไปกว่านี้จะอัญเชิญกลับเข้าเต็นท์นิดนึงแล้วก็จะอัญเชิญกลับวัดฝายหินนะฮะก็มีแค่วันนี้เท่านั้นนะครับที่อยากให้ทุกท่านนั้นได้เห็นนะฮะแล้วก็ได้เป็นที่ประจักษ์และมีความปิติเกิดขึ้นในจิตมีกำลังใจที่จะเดินขึ้นไปในส่วนของส่งน้ำองค์พระธาตุดอยสุเทพในส่วนขององค์พระธาตุดอยสุเทพนั้นเป็นส่วนของอุรังคธาตุนะก็คือส่วนหน้าอกกระดูกหน้าอกของพระพุทธเจ้าซึ่งในส่วนของอุรังคธาตุนี้แยกมาจากวัดสวนดอกครึ่งหนึ่งนะเพราะโดยปกติแล้วที่ศรีลังกาเนี่ยมอบให้วัดสวนดอกนั้นเต็มองค์แล้วคราวนี้ก็ได้แบ่งให้วันในส่วนของการอัญเชิญขึ้นมาประดิษฐานบนดอยสุเทพนั้นครึ่งหนึ่งนะโดยใช้ช้างนะอัญเชิญขึ้นบนหลังโคชสารนะครับที่เรารู้ในส่วนของประวัตินั่นเองนะฮะแต่อันนี้ในส่วนของกระดูกเนื้อเอ็นหนังนะฮะที่แปลสภาพเป็นกระดูกซึ่งดูแล้วไม่น่าจะเป็นไปได้ถูกไหมฮะนะแต่ถูกพิสูจน์แล้วนะฮะว่าอันนี้เป็นส่วนของเนื้อเอ็นหนังนะที่แปลสภาพเกาะกลุ่มกันจนเป็นเม็ดพระธาตุเกิดขึ้นเป็นเม็ดพระสารีริกธาตุนะฮะก็ขอเชิญเนาะนะฮะมีด้วยกัน9องค์ด้วยกันที่บูธวัดฝายหินวัดป่าแดงแห่งนี้ครับนะฮะเอาละฮะต้องบอกว่าพระพุทธศาสนานั้นเป็นบ่อเกิดของทุกศาสตร์จริงๆหลายๆท่านคิดว่ามันไม่น่าจะเกี่ยวข้องนะรัฐศาสตร์นิติศาสตร์นะแพทยศาสตร์จริงๆแล้วเกิดมาจากพระพุทธศาสนาทั้งนั้นนะฮะในส่วนของการปกครองหลักของรัฐศาสตร์เห็นไหมฮะพระพุทธเจ้านั้นท่านปกครองในแบบที่พึ่งพิงกันในลักษณะของความเป็นธรรมความเที่ยงธรรมมีการสืบหาเสาะหานะว่านี่คือตามหลักของนิติศาสตร์เลยนะฮะว่าสืบหาความจริงว่าจริงหรือเปล่าที่ท่านกล่าวโทษคนนั้นคนนี้รูปนั้นรูปนี้นะแต่ท้ายที่สุดแล้วพอสืบหาความจริงเสร็จปุ๊บด้วยความที่พระพุทธเจ้านั้นท่านเป็นพระผู้ทรงสัพพัญญูรู้แม้กระทั่งวาระจิตไม่มีใครโกหกท่านได้ฮะนะ
เพราะฉะนั้นทุกรูปจะสารภาพว่าอ๋อไม่ใช่ครับผมไปกล่าวหาท่านเฉยๆก็ขออโหสิกันไปเห็นไหมฮะในส่วนของการรักษาพยาบาลไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะฮะตอนที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นท่านประชวรหรือไม่สบายนะฮะ ณตรงนั้นเองเนี่ยพระโมคคัลลาก็สวดเรียกว่าสวดบทโพชฌงคปริตนะสวดบทโพชฌงคปริตตังนั้นนะจนกระทั่งพระองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นหายเช่นกันฮะครั้งที่ องค์พระโมคคัลลานะท่านประชวรเหมือนกันองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็ประคองพระโมคคัลลาเอาไว้แล้วก็สวดบทโพชฌงคปริตด้วยเช่นกันแล้วก็ให้ฉันสมุนไพรเห็นไหมฮะนี่ก็คือในส่วนของโอสถในส่วนของการแพทย์ซึ่งมันแตกแขนงไปหมดก็คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านได้รับรู้อยู่แล้วนะครับเป็นพุทธศาสตร์นั้นเป็นเรียกว่าเป็นบ่อเกิดของทุกแขนงแห่งศาสตร์นะฮะก็ขอเชิญเนาะ ณตอนนี้ร่วมบุญกันได้ฮะราตรีนี้ยาวไกลนะฮะเมื่อร่วมบุญฐานนี้เสร็จก็ค่อยๆเดินนะฮะมองดูด้านหลังมั่งเพราะรถก็ท่านสามารถผู้ที่มาถึงจังหวัดเชียงใหม่ก็ร่วมบุญได้นะฮะเมื่อท่านเอาข้าวของวางไว้ที่โรงแรมเป็นที่เรียบร้อยก็ขึ้นมาเลยนะครับยินดีฮะยินดีวัดฝายหินนะฮะอันนี้ฐานที่3เดี๋ยวจะมีขบวนต่างๆมาเรื่อยๆนะครับก็ตามเหตุปัจจัยที่ทั้งหมดทั้งมวลก็ขออนุญาตนะฮะค่อยๆมีทั้งสองข้างทางนะครับในส่วนของการทำบุญมีทั้งการเล่นต่างๆนะฮะรวมไปถึงข้าวปลาอาหารลงทานนะฮะเพราะเสียงที่คุณได้รับฟังได้ยินอยู่เนี้ยนะก็มาจากสถานีวิทยุ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์นะฮะก็ขอเชิญนะฮะในส่วนนั้นตรงนี้เนื่องในวันวิสาขาบูรณะมีบูชาพรุ่งนี้ตอนเช้าก็จะมีการใส่บาตรนะที่ถนนเส้นวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะก็จะมีพระภิกษุสงฆ์สามเณรจำนวน100 รูปด้วยกันวัดฝายหินวัดป่าแดงวัดศรีโสดาวัดประธานพรนะก็จะมาร่วมกันนะเพื่อเดินบาตรนะ6:30นะฮะ06.30 น.นะครับก็ขอเชิญนะแล้วหลังจากนั้นในช่วงค่ำณวัดฝายหินนั้นก็จะเป็นการเรียกว่ามีการสวดมนต์ทำวัดเย็นเวียนเทียนแล้วก็จะแจกพระนะฮะที่หลวงปู่ศิลาสิริจันโทนั้นท่านได้มอบพระบางส่วนมาให้วัดฝายหินนั้นได้แจกคณะศรัทธาสาธุชนที่ร่วมขึ้นไปบำเพ็ญกุศลในส่วนของการสวดมนต์รวมไปถึงอโหสิกรรมนะฮะในวันพรุ่งนี้นะฮะณวัดฝายหินหลังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เริ่มเวลา 18 นาฬิกานะฮะตรงก็จะเป็นการนั่งสมาธิกันก่อนเลยนะสมาทานศีล 8แล้วนั่งสมาธินะครับแล้วหลังจากนั้นก็ทำการสวดมนต์ทำวัดเย็นแล้วก็ทำอโหสิกรรมแล้วก็รับเรียกว่าของที่ระลึกที่หลวงปู่ศิลาสิริจันโทนั้นท่านได้มอบให้นะฮะให้วัดฝายหินเอาไว้แจกในวันพรุ่งนี้นะฮะวันวิสาขาบูรณะมีบูชาก็ขอเชิญฮะ1 ปี1 ครั้งเท่านั้นนะกับวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาซึ่งเราท่านก็อาจจะรับทราบมาอยู่แล้วว่าเป็นวันที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นท่านประสูติตรัสรู้แล้วก็ปรินิพพานในวันนั้นนะฮะก็ต้องบอกว่าเป็นวันเพ็ญ15 ค่ำเดือน6นะฮะก็ถัดจากนี้ไปอีก2 เดือนนะฮะ15 ค่ำเดือน8ก็จะเป็นวันอาสาฬหบูชาแล้วฮะก็ถึงตรงนั้นก็ต้องเข้าพรรษากันแล้วเนาะเอาละฮะขอบพระคุณนะฮะสำหรับเหล่าพุทธศาสนิกชนที่มีน้ำหนึ่งใจเดียวกันไม่ว่าจะมาจากภาคส่วนไหนก็แล้วแต่เรามีความมุ่งมั่นในการเดินครั้งหนึ่งในชีวิตขึ้นสู่วัดพระบรมธาตุดอยสุเทพนะเพื่อไปสักการะองค์พระธาตุด้วยการเดินเท้านะถ้าเป็นภาษาพระเราก็เรียกว่าจาริกนะถ้าพระธุดงค์แปลว่าอยู่กับที่นะฮะคือธุดงค์เนี่ยนั่นหมายถึงว่าเมื่อหยุดแล้วกางกรด
แล้วก็ปักหลักภาวนาน่ะธุดงค์เขาเรียกพระธุดงค์นะเราก็จะรู้เอาพระธุดงค์จริงๆเรียกพระธรรมจาริกฮะนะจาริกคือการเดินนะฮะอย่างตรงนี้ฮะเราท่านที่กำลังเดินอยู่เรียกว่าเป็นผู้แสวงบุญนะนักธรรมจาริกนะฮะก็ขึ้นสู่วัดพระธาตุดอยสุเทพนะก็ขอให้มีศีลนะครับแล้วก็มีความมานะวิริยะนะฮะความอดทนนะครับเพื่อเป็นบารมีกับตัวเราเพราะเรามีธงอยู่ตรงนี้แล้วขอเชิญนะฮะสักการะองค์พระบรมสารีริกธาตุกันนะแล้วก็ค่อยเดินต่อนะฮะแล้วก็รับน้ำนะฮะจากวัดฝายหินนี่แหละฮะกับคณะแม่บ้านนะครับฝายหินมีทั้งอาหารการกินพร้อมฮะเต็นท์นี้พร้อมห้องน้ำมีหมด นะฮะคุณผู้หญิงก็จะเข้าโดมเข้าเต็นท์มาฮะคุณผู้ชายก็นะฮะเจ้าป่าเจ้าเขาไปนะฮะสิ่งหนึ่งที่อยากจะให้คุณผู้ฟังนั้นแล้วก็ทุกท่านได้ระมัดระวังก็คือตอนนี้โควิดมันไม่ได้ไปไหนนะฮะโควิดกับไข้หวัดใหญ่มันยังอยู่ป้องกันนิดนึงแล้วกันฮะถ้ามีแมสก็ใส่แมสเวลาอยู่ด้านบนนะฮะเพราะว่าอากาศมันไม่ได้ถ่ายเทนะอันนี้ก็ต้องขอเตือนทุกท่านไว้ก่อนนะเพราะตอนนี้คนเป็นโควิดแล้ว 7,000 กว่าคนแต่เขาไม่ได้เป็นข่าวนะครับแต่มันเป็นสายพันธุ์ที่เรียกว่าเบาบางลงนะแต่ก็อย่าเป็นเลยดีกว่าเนาะก็ขอเชิญร่วมบุญนะฮะผูกข้อไม้ข้อมือนะครับจากพระภิกษุสงฆ์วัดฝายหินซึ่งพระอาจารย์สมัครนี่ท่านก็ไม่ใช่ว่าจะว่างฮะแต่เนื่องจากว่าอันนี้เป็นงานของพระสงฆ์นะเป็นงานพระศาสนาท่านก็เลยเจตเวลาไม่รับนิมนต์ที่ไหนก็มาผูกข้อไม้ข้อมือนะตรงนี้นะฮะท่านก็จะจัดรายการธรรมะคลายเครียดนะครับหลายๆท่านก็จะชอบใจเพราะว่าท่านพูดไม่รู้เรื่องนะฮะก็เวลาท่านพูดทีก็ฮะ น่ารักครับนะฮะรายการธรรมะคลายเครียด FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์นะฮะของวัดฝายหินอาจารย์จะจัดช่วงประมาณ4 ทุ่มเป็นต้นไปให้จนถึงเที่ยงคืนนะฮะครับผมอันนี้ภาพสดๆนะฮะอันนี้กำลังออนแอร์อยู่นะครับในช่วงตรงนี้นะขอเชิญเนาะครับด้านบนยังมีอีกยาวไกลนะฮะอีก9 กิโลฮะนะฮะอย่าเพิ่งหอบนะอย่าเพิ่งหอบอีก9 กิโลถ้าคำก็9 กิโลนี้หมายถึงว่าท่านบวกทางโค้งไปด้วยนะฮะ9 กิโลในที่นี้มันเป็นทางโค้งแต่ถ้าเอาทางมายืดกันเนี่ยไกลมากนะฮะ9 กิโลดอยฮะ9 กิโลดอยขอเชิญนะครับนะฮะอาหารการกินมีฮะถ้าเมื่อยก็หยุดพักแป๊บหนึ่งนะครับวันนี้ถือว่าพระพิรุณท่านกรุณามากปกติช่วงเวลานี้ของปีที่แล้วฝนตกจำได้ฝนจะทิ้งช่วงแต่ตอนนี้ตกไปแล้วเมื่อช่วงกลางวันแล้วก็ไม่ตกแล้วคิดว่าไม่น่าตกแล้วนะฮะครับผมที่ต้องบอกก่อนว่าตอนนี้กี่โมงแล้วเอ่ย5 โมงกว่าณช่วงนี้เป็นการอัญเชิญนะครับน้ำสงฆ์พระราชทานจากลานธรรมนะฮะในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ขึ้นมาสู่เรียกว่าลานครูบาศรีวิชัยตรงมูลนิธิครูบาศรีวิชัยที่มีรูปปั้นครูบาฮะนั่นแหละฮะเอาเวลาเราสักการะรูปเหมือนของครูบาเจ้าศรีวิชัยนะครับต้องบอกว่าอัฐิธาตุของครูบาเจ้าท่านอยู่ที่เสาอโศกนะครับคืออยู่ข้างๆเลยนะครับหลายๆท่านก็อาจจะไม่ทันได้อ่านนะว่าตรงนั้นเพราะเขามีจารึกเขามีเขียนอยู่มีจารึกเอาไว้ว่าตรงเนี้ยเป็นที่บรรจุอัฐิธาตุของครูบาเจ้าศรีวิชัยนะก็เรียกว่ากว่าจะอัญเชิญมาได้มาประดิษฐานได้ก็ใช้เวลาอยู่เหมือนกันเพราะว่าครูบาเจ้าศรีวิชัยท่านเคยลั่นวาจาเอาไว้ฮะว่าจะไม่กลับมาที่เชียงใหม่อีกแล้วถ้าสายน้ำปิงนั้นไม่ไหลย้อนกลับแต่ปรากฏว่าวันที่รูปเหมือนของครูบาเจ้าศรีวิชัยนั้นได้มาถึงสะพานนวรัตน์สายน้ำปิงนั้นไหลย้อนกลับพอดีฮะเป็นเรื่องที่น่าแปลกมากมันไม่แปลกครับเพราะว่าเป็นช่วงที่เขื่อนภูมิพลนั้นได้เปิดทดลองทำการแม่น้ำปิงที่มันอยู่นะตรงนั้นก็สะท้อนกลับมาจนถึงสะพานนวรัตน์ทุกคนก็เลย
อึ้งเลยว่าโอ้นี่คือสิ่งที่ครูบาท่านได้ลั่นวาจาไว้ว่าท่านจะกลับมาสู่เชียงใหม่อีกครั้งหนึ่งก็ต่อเมื่อสายน้ำปิงนั้นไหลย้อนกลับนะนั่นเป็นที่มาที่ไปนะที่มีรูปเหมือนองค์ครูบาเจ้าศรีวิชัยประดิษฐานอยู่นะวัดศรีโซดาตรงนั้นนะครับส่วนวัดฝายหินนะตอนนี้นะฮะก็เหล่าคณะศรัทธาสาธุชนก็ร่วมการสักการะพระบรมสารีริกธาตุแล้วก็ให้ครูบาอาจารย์ได้ผูกข้อไม้ข้อมือกันเนาะท่านใดที่อยากจะเขียนใบโพก็เขียนนะเขียนชื่อนามสกุลแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีพิธีโอโหสิกรรมก็ท่านว่าจะเอาไปเข้าในพิธีด้วยก็เป็นการขอโอโหสิเจ้ากรรมนายเวรกันไปนะฮะในวันพรุ่งนี้ก็การโอโหสิกรรมของวัดฝายหินก็เป็นหนึ่งเดียวฮะในประเทศไทยที่ค่อนข้างจะยาวมากนะครับและเป็นพิธีกรรมอย่างชัดเจนนะฮะก็เรียกว่าเป็นที่พระอาจารย์ภาสกร ภูริวัฒโนนั้นท่านก็ได้ทำเอาไว้นะฮะก็รุ่นสู่รุ่นนะครับขอเชิญนะฮะในวันพรุ่งนี้ฮะขอเชิญขอบคุณครับแล้วเว้นปิดคู2 นาทีไม่เอาไปเลยครับสาวๆมีเสียงเล่นไหมอะไรเงี้ยก็ขอเชิญนะครับณตอนนี้นะฮะกลางค่ำกลางคืนยังไงให้มีไฟฉายติดตัวไว้ก็ดีนะครับเพราะว่าตอนกลางคืนเนี่ยมันมืดเลยด้วยวัดฝายหินเนี่ยต้องบอกว่าเราประสบปัญหามาตลอดระยะเวลา17-18 ปีนะในการจัดบูธทุกๆครั้งไปเนี่ยนะฮะ2 ปีมานี้เราก็เลยจัดทำเอาเครื่องไฟฟ้าขึ้นมาเองเลยนะเพื่อไม่ให้เรียกว่าเกิดเหตุขัดข้องทางสายไฟแล้วก็เสียงนะฮะก็เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะขอเชิญนะครับร่วมกันใส่บาตรแล้วก็สักการะองค์พระบรมสารีริกธาตุแล้วก็ผูกข้อไม้ข้อมือนะฮะตอนนี้เป็นพลวันเลยฮะทั้งพระนะแต่ละรูปนะฮะน้องเนรแต่ละรูปนะฮะช่วยกันคือสายสิญจน์นะฮะสายสิญจน์ที่ผูกให้เนี่ยฮะจะไม่เหมือนของที่อื่นนะฮะก็จัดทำเป็นพิเศษด้วยกัน7 สีด้วยกันนะเป็นสายลุ้งเลยนะฮะถ้าอยากได้เอาไปอวดเขาได้นะฮะนี่แฟชั่นเป็นไงล่ะนี่ได้จากฐานเดียววัดฝายหินนะฮะก็ต้องบอกว่าอันนี้ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งที่ระลึกนะฮะสำหรับการเดินขึ้นดอยถ้าใครเขาถามว่าเดินหรือยังโชว์ให้ดูนี่ไง นี่ไงได้มาแล้วจากวัดฝายหินวัดป่าแดงนะฮะเป็นสายสิญจน์มีลักษณะสี7 สีด้วยกันนะครับแล้วก็ขอเชิญนะครับสักการะพระบรมสารีริกธาตุก็เปิดฝาพระอบเอาไว้ให้เลยนะให้ชมกันเลยนะฮะให้ชมบารมีขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนื่องจากว่าวันพรุ่งนี้เป็นวันวิสาขบูรณะมีบูชาเป็นวันที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นท่านทรงประสูติตรัสรู้แล้วก็ปรินิพพานนะเป็นวันเพ็ญเดือน6ทั้ง3 วันนะครับก็เลยถือโอกาสนะตรงนี้นำเอาสิ่งที่เรียกเครื่องประจักษ์เครื่องแสดงนะให้เห็นให้เราชาวพุทธนั้นได้เห็นได้ชื่นชมกันว่านี่แหละการแปลสภาพของเนื้อหนังเอ็นนะขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นเป็นเช่นไรนะซึ่งเราก็อัดมาเป็นภาพขยายเอาไว้ให้เห็นนะฮะข้างเต็นท์เลยนะให้รับรู้ว่ารูปสันฐานนะของพระบรมสารีริกธาตุนั้นเป็นอย่างไรนะฮะครับก็ขอบพระคุณนะฮะพี่น้องชาวไทยใหญ่นะที่กำลังบรรเลงเขาเรียกกลองไทยใหญ่นะฮะก็จะมีเครื่องอะไรนะมงใช่ไหมนะมีมงหลายชุดอยู่นะมีฉาบมีกลองนะกลองก็ยาวนะฮะนะฮะถ้าภาคกลางก็จะเป็นกลองยาวแต่นี้ภาคเหนือเขาเรียกกลองยาว ยาวโคตร แล้วก็ขอเชิญ
มาได้เรื่อยๆนะฮะทำบุญร่วมบุญกันทั้งสายเลยฮะ9 กิโลเนี่ยฮะท่านเรียกว่าบุญจนเบื่อนะฮะทำบุญจนเบื่อนะฮะแต่ก็อย่าเบื่อเลยครับแต่อย่าลืมนะฮะเราเป็นชาวพุทธเราต้องมีศีลเอาไว้ศีล5เนี่ยมีครองไว้ในใจตลอดก็จะดีมากนะฮะท่องพุทโธไว้นะฮะก้าวซ้ายพุทก้าวขวาโธนะฮะหรือว่ากำหนดลมหายใจให้เป็นสมาธินะครับเวลาถึงดอยสุเทพถ้าท่านไม่ขึ้นรถกระเช้ามันมีวิธีการเวลาท่านเดินขึ้นนะฮะเวลาเดินขึ้นบนบันไดนาคเนี่ยฮะท่านจะมองจุดหมายให้มอง9 ต่อ 9เวลาเดินขึ้นนะฮะท่านจะไม่เหนื่อยแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านเงยหน้าขึ้นไปมองจุดหมายปุ๊บท่านเหนื่อยทันทีมันจะรู้สึกว่าเมื่อยฮะเพราะอะไรเพราะว่าจิตมันเริ่มท้อมันจะฟ้องทันทีเขาเรียกจิตมารนะไอตัวจิตมารนี่จะบอกโอ้โหต้องเดินขึ้นอีกเหรอทำไมมันไกลจังวะอะไรอย่างเงี้ยฮะมันจะทำให้เรารู้สึกท้อดังนั้นเวลาพระภิกษุเนี่ยฮะเวลาท่านเดินขึ้นวัดของท่านอย่างวัดถ้ำผาป่องเนี่ยฮะนะฮะพระภิกษุเนี่ยท่านก็จะมีทริคว่าไม่มองจุดหมายแต่ให้มอง9 ต่อ 9พอมอง9 ต่อ 9เนี่ยมันไม่รู้หรอกว่าถึงหรือยังท่านใช้คำว่าถ้ามันถึงมันก็คือถึงนะฮะจะไม่มองจุดหมายโอ้โหมันต้องก้าวไปอีกบันไดวะนะไม่นะเพราะฉะนั้นกรณีนี้ท่านจึงนำทริคตรงนี้มาสอนแล้วกันว่าเวลาจะขึ้นบันไดนาคหรือว่าบันไดไหนชันๆอย่าไปมองจุดหมายอย่างเงี้ยหน้าไปมองนะฮะให้มอง9 ต่อ 9เวลามันถึงมันก็คือถึงแล้วมันใช้ได้สำหรับผู้ที่กลัวความสูงฮะท่านใดที่กลัวความสูงก็ให้มองขาเราเนี่ย9 ต่อ 9อย่าเผลอไปมองลอดขาลงไปข้างล่างนะฮะยิ่งมองยิ่งสูงก็ยิ่งกลัวดังนั้นท่านถึงบอกเอาปัจจุบันเข้าไว้นะฮะ9 ต่อ 9นะฮะอดีตจะไปมองอนาคตก็อย่าพูดไปมองให้มองปัจจุบันเท่านั้นนะฮะนั่นคือวิธีการหรือหลักในการเดินในการทำวิปัสสนาเบื้องต้นเลยนะครับก็ขอเชิญนะฮะร่วมกันร่วมบุญกันเป็นฐานเดียวนะฮะที่นำเอาพระบรมสารีริกธาตุอัญเชิญมาไว้ให้สักการะแล้วถัดจากนี้แล้วไม่มีแล้วนะครับก็จะเป็นการผูกข้อไม้ข้อมือตามฐานต่างๆนะครับก็จะเน้นความสวยนะฮะแต่ละฐานเขาจะเน้นความสวยงามฮะมีวัดฝายหินวัดป่าแดงเราเน้นเอาความจริงนะฮะที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นพระผู้ทรงสัพพัญญูนั้นได้บรรลุธรรมนะเอามาให้เห็นความจริงนะในเรื่องของทานกิริยาขอให้บุญกิริยาวัตถุนะแล้วก็ทานบารมีทั้งหมดทั้งมวลนะฮะที่เราสามารถทำให้ได้รวมไปถึงในส่วนของพระบรมสารีริกธาตุนะฮะและหลังจากนั้นก็ได้รับความเมตตาจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะวัดฝายหินซึ่งเป็นวัดขององค์สังฆราชารูปแรกของล้านนาก็คือพระครูบาอภัยสารทาสังฆปาโมกข์หรือว่าครูบาอุ่นเรือนนะต้องบอกว่าเป็นสังฆราชารูปแรกนะเพราะว่าในสมัยโบราณนั้นมีด้วยกัน7 รูปนะครูบาฝายหินเนี่ยนั่งรูปแรกเลยนะแล้วก็เป็นพระที่เรียกว่าดำรงไว้ซึ่งศาสตร์ต่างๆนะท่านสำเร็จคัมภีร์มูลกัจจายนะนะฮะแล้วก็เรียกว่าบาลีใหญ่นะจนเป็นที่เรื่องลือแม้กระทั่งวิทยาคมท่านศึกษาเพื่อรู้นะฮะครั้งหนึ่งท่านเคยถูกอาราธนานิมนต์เข้ากรุงเทพโดยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวแล้วก็ได้สนทนาธรรมจนได้รับการแต่งตั้งให้เป็นพระครูบาอภัยสารทาสังฆปาโมกข์นะแล้วก็มาดำรงตรงนี้นะที่วัดฝายหินก็คือวัดที่คณะพระภิกษุสามเณรของบูธเนี่ยฮะอยู่นะในสมัยก่อนนั้นถือว่าเป็นรัฐอรัญญวาสีคือเป็นวัดป่าปัจจุบันก็ยังคงดำรงตำแหน่งความเป็นป่าอยู่แต่ว่าเป็นคามวาสีเพราะว่าขึ้นเขาเรียกแบ่งเขตการปกครองของคณะสงฆ์ใหม่ขึ้นกับวัดสวนดอกซึ่งเป็นวัดในเมืองเขาเรียกคามวาสีเป็นวัดบ้านนะดังนั้นวัดฝายหินเนี่ยจริงๆมันควบคู่ระหว่างคามวาสีกับอรัญญวาสีนั่นเองแต่จริงๆมันต้องสังกัดใดสังกัดหนึ่งซึ่งก็เป็นคามวาสีนะฮะก็ขอเชิญนะฮะร่วมสักการะองค์พระบรมสารีขออภัยอย่าเอาโทรศัพท์เข้าไปแนบนะฮะซูมได้นะครับซูมได้ซูมถ่ายภาพพระบรมสารีริกธาตุได้แต่อย่าเอาไปแนบตรงกระจกนะฮะอันนี้ต้องถือว่านิดนึงนะเพราะหลังจากนี้ไปเนี่ยก็จะนำอัญเชิญเก็บนะสู่อุโบสถวัดฝายหินนะครับก็ถ้าท่านใดอยากจะไปกราบสักการะก็ขอเชิญที่วัดฝายหินนะแต่ว่าณตอนนี้ฮะอัญเชิญมาไว้ชั่วคราวนะประดิษฐานชั่วคราว
เป็นวันอะไร แล้วก็ขอเชิญศรัทธาขอบคุณทุกท่านนะที่มาร่วมขอโมทนาบุญกับทุกท่านตอนนี้ขึ้นไปก็ระมัดระวังนั่นแหละ9 กิโลต่อไปนี้ก็ขอให้ทุกโยมภาวนาไปด้วยแค่นั้นแหละใจในประเพณี600 กว่าปีที่เที่ยวขึ้นดอยแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยสาวใดนุ่งน้อยห่มน้อยระวังไก่พลอยจะคอยจริงคุณไหว้สาพระธาตุเอาบุญรับพรจากหลวงพ่อเจ้าคุณพระเทพวรสิทธาจารย์ไหว้สาปารมีเป็นประเพณีล้านนายิ่งใหญ่พระเนรศรัทธาร่วมใจถือขันข้าวตอกดอกไม้ไหว้พระพุทธปฏิมาประธานชาต่างชาติต่างศาสตร์สุขสันต์สักการะพระธาตุพร้อมกันร่วมสืบสานวันเที่ยวขึ้นดอยต้องขออภัยนะฮะรถที่จอดฝั่งตรงข้ามทางลงดอยสุเทพนะฮะขอเคลื่อนรถนะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวรถท่านจะโดนลากไปอีกนะฮะท่านต้องไปเสียเงินเองนะฮะเพราะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขามานะฮะ 2,500 นะครับถ้ามีโอกาสย้ายนะครับนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวจะกลายเป็นประวัติศาสตร์ซ้ำรอยอีกรอบหนึ่งเคลื่อนได้เคลื่อนนะฮะก็ขอคณะศรัทธาสาธุชนนะขอบพระคุณมากนะก็ร่วมกันนะฮะในวันนี้เรามุ่งสู่วัดพระธาตุดอยสุเทพก็ขอเชิญสักการะพระบรมสารีริกธาตุนะครับนะฮะซึ่งได้นำมาประดิษฐานไว้ที่ฐานนี้นะฮะของวัดป่าหินแล้วก็วัดป่าแดงนะก็เป็นที่เรียบร้อยมีด้วยกัน9 องค์ถ่ายรูปได้แต่อย่าเอาโทรศัพท์มาจ่อนะครับใช้ซูมเอานะครับแล้วก็เรียกว่าวันนี้เอามาให้โดยเฉพาะนะครับเป็นสันฐานที่2นะครับที่เราได้นำมาตรงนี้เป็นข้าวสารนะฮะจากได้รับมอบจากคุณลุงทองดีหันศักดิ์คุณารมณ์ซึ่งเป็นประธานชมรมมูลนิธิพระธาตุในสังฆราชูปถัมภ์นะครับก็ถือได้ว่าเรามาร่วมกันนะฮะทั้งพี่น้องทั้งชาวไทยใหญ่นะทั้งพี่น้องชาติพันธุ์ต่างๆ
นะรวมไปถึงชาวพุทธศาสนิกชนจากทุกสารทิศเลยนะวันนี้ที่ได้มีโอกาสมาร่วมบุญแล้วก็เดินขึ้นดอยสุเทพในงานประเพณีเตลขึ้นดอยเนาะนะฮะก็ขอเชิญนะฮะครับผมฐานนี้เป็นฐานของวัดฝายหินและวัดป่าแดงนะวรวิหารนะฮะครับก็ต้องบอกว่าคณะภิกษุสงฆ์มาทั้งหมดทั้งสิ้นนะที่วัดฝายหินมีด้วยกันก็ไม่กี่รูปฮะมีด้วยกัน17รูป18รูปนะฮะ18รูปนะแล้วไปจาริกที่อินโดนีเซียเดินด้วยเท้าเนี่ย2รูปนะฮะส่วนที่เหลือก็กระจายไปสู่วัดต่างๆเพื่อคือพระสงฆ์ท่านไม่พอก็จะขอนิมนต์จากวัดฝายหินไปก็ตรงนั้นนะซึ่งเป็นวัดที่พระครูบาอภัยสารทะสังฆปาโมกข์นะฮะก็เป็นเรียกว่าเป็นสังฆราชารูปแรกนะฮะได้จำพรรษาอยู่ที่วัดฝายหินจนกระทั่งท่านมรณภาพนะฮะก็ณบัดนี้นะฮะเรียกว่าธรรมทายาทของท่านก็ได้มานะทำการเรียกว่าเผยแผ่ธรรมะในวันนี้นะฮะที่เส้นทางสู่วัดพระธาตุดอยสุเทพก็ขอเชิญนะคณะศรัทธาสาธุชนรับประทานอาหารได้นะฮะมีโรงทานนะฮะนำโดยเดี๋ยวหัวหน้าทีมนะฮะโดยป้าสุนะแล้วก็รวมไปถึงน้ำท่ามีพร้อมนะครับแต่เมื่อรับประทานแล้วขอให้ทิ้งเป็นที่เป็นทางนะครับมันก็จะมีในส่วนของถังขยะเอาไว้นะครับก็ขอเชิญสายสิญจน์ที่นี่จะไม่เหมือนกับที่อื่นนะฮะก็จะมีลักษณะเป็นเส้นๆหลายสีนะมีด้วยกันนะครับ3-7 สีด้วยกันนะดังนั้นก็มาฮะไม่ต้องมาเสียอะไรมากมายให้ท่านได้พรมน้ำมนต์ให้พรกันไปนะครับแล้วก็มีพระบรมสารีริกธาตุที่หลายๆท่านนะอาจจะไม่เคยเห็นไม่เคยประสบพบเจอก็สามารถนะสักการะได้นะวันนี้เพราะว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นวันวันวิสาขบูรณมีบูชาหรือว่าวันวิสาขบูชานะครับก็ถือได้ว่าเป็นวันสำคัญที่สุดนะฮะของพระพุทธศาสนาเป็นวันที่เรียกได้ว่าอุบัติศาสนาพุทธนะฮะในกลับนี้ขึ้นมานะฮะโดยพระโคดมก็คือวันที่พระเจ้านั้นได้ทรงประสูตินะครับและจากนั้นก็ท่านได้รับรู้ในสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอริยสัจสี่หรือว่าในส่วนของปฏิจจสมุปบาทนะในส่วนของกฎแห่งกรรมนะหรือว่าแม้แห่งกฎไตรลักษณ์ทั้งหมดทั้งมวลนั้นนะครับเมื่อท่านได้รับรู้นั่นคือการตรัสรู้เกิดขึ้นนะแล้วก็ท้ายที่สุดแล้วท่านดับขันปรินิพพานไปนะด้วยเหตุอันเป็นส่วนที่ท่านต้องบอกว่ามีเหตุจะต้องดับขันปรินิพพานดังนั้นพระพุทธเจ้าของเราไม่ใช่ผู้วิเศษครับนะเป็นพระผู้ที่มีศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่มีหลักการและเหตุผลนะเมื่อพระพุทธเจ้าไม่ได้เป็นผู้วิเศษดังนั้นท่านจึงตรัสเลยว่า4อย่างนั้นที่ไม่สามารถจะช่วยเหลือนะพี่น้องศรัทธาสาธุชนได้ก็คืออย่างที่1คือในเรื่องของปัญญาฮะปัญญานั้นนะฮะท่านไม่สามารถจะช่วยได้ถ้าอยากได้ปัญญาต้องใฝ่รู้เอาเองนะฮะอย่างที่2ในเรื่องของเขาเรียกว่ากฎแห่งกรรมพระเจ้านั้นไม่สามารถจะช่วยในเรื่องช่วยเหลือได้นะในเรื่องของกฎแห่งกรรมนะท่านไม่สามารถจะไปตัดกรรมใครเขาได้กรรมใครก่อกรรมนั้นก็ต้องเกิดขึ้นนะอย่างที่3คือท่านไม่สามารถจะช่วยให้ใครนั้นได้เข้าสู่ปรินิพพานได้ถ้าอยากได้คำว่านิพพานต้องปฏิบัติเอาเองนี่คืออย่างที่3อย่างสุดท้ายท่านไม่สามารถจะทำให้พระพุทธศาสนานั้นกระจายไปสู่ทั่วโลกได้นั่นหมายถึงว่าหากไม่ได้มีบุญสัมพันธ์ซึ่งกันและกันนะหากไม่มีบารมีนะบุญสัมพันธ์ต่อกันและกันก็ไม่สามารถที่จะให้เขามารับรู้ในส่วนของหลักพระพุทธศาสนาได้นั่นเองนี่คือ4ประการที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นไม่สามารถจะช่วยได้นะฮะขอเชิญนะฮะก็สักการะพระบรมสารีริกธาตุขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านในส่วนของเนื้อเอ็นหนังนะที่คุณลุงทองดีหาสาคุณารมณ์นั้นนะได้มอบให้กับวัดฝายหินนะซึ่งต้องบอกว่ามีไม่กี่วัดนะครับแล้วก็เราได้รับมากที่สุดคือ19องค์ด้วยกันนะครับแล้วก็วันนี้ที่เอามานะครับแล้วก็ให้ท่านได้สักการะนั้นมีด้วยกัน9องค์ทั้งสิ้นนะครับก็ขอเชิญเนาะที่ได้ยินอยู่นั้นก็เป็นมโหรีนะฮะในส่วนของ
กลองไทยใหญ่นะครับนะฮะก็มาขับกล่อมเปลี่ยนอารมณ์ในส่วนตรงนี้นะฮะขอเชิญนะครับยังเหลือระยะทางอีกพอสมควรฮะ9 กิโล 9 กิโลต่อไปนี้รับประทานอาหารเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยขอเมตตาให้ทิ้งเป็นที่เป็นทางนะฮะนะครับวันนี้เมนูสำหรับลงทานก็จะเป็นไข่เจียวทรงเครื่องนะครับก็มารับได้นะครับก็เรียกว่าท้องอิ่มแล้วก็จะมีกำลังเดินต่อไปนะฮะของคณะสงฆ์วัดฝายหินก็ร่วมกันผูกข้อไม้ข้อมือเนาะนะฮะให้กับทุกท่านเป็นได้7 สีเนาะนะฮะตรงนี้ไม่เหมือนใครนะฮะอธิษฐานจิตเป็นที่เรียบร้อยก็ถือว่าเป็นความเป็นสิริมงคลกับตัวเราเขียนชื่อในใบโพแขวนเอาไว้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นะก็จะเป็นในส่วนของพิธีโอโหสิกรรมก็จะเอาเข้าไปนะตรงนั้นไปทำพิธีด้วยนะฮะก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งถ้ามีเขาว่าฝนจะลงเนี่ยขอเมตตาอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุเข้าภายในนะฮะก็ประชาสัมพันธ์นิดนึงแล้วกันนะทุกท่านที่เดินผ่านไปผ่านมาท่านเตรียมถุงพลาสติกไว้หน่อยก็จะดีเนาะนะเพื่อที่เวลาฝนลงเม็ดก็ไว้คลุมหัวหรือว่าเอาไว้ใส่โทรศัพท์มือถือจะได้ไม่เปียกนะฮะก็ดูหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าดูแล้วฝนมันจะมีทุกปีฮะตกทุกปีนะฝนจะตั้งเขาตลอดก็เรียกว่าพระพิรุณก็ต้องเมตตาอันนี้ที่ตกอยู่เป็นน้ำมนต์นะฮะใหญ่กว่าเม็ดฝนหน่อยนะฮะหลวงพี่โยก็พรมให้นะตรงนี้นะฮะอายุวันนังสุขขังพลังนะครับมารับได้นะฮะอาหารกลุ่มพี่น้องบ้านฝายหินนะฮะแล้วก็รับประทานอาหารไปด้วยฟังดนตรีของกองยาวไทยใหญ่ไปด้วยฮะกองไทยใหญ่นะฮะแล้วท่านจะใช้คำว่าฮะ อะไรนะฮะ นะฮะปีนี้สนุกสนานนะครับโมทนาสาธุนะครับโมทนาสาธุเพราะว่าเราชาวพุทธนะครับเป็นอะไรที่ต้องบอกว่าเรามีพระพุทธเจ้านะครับพระองค์เดียวกันเรามีศีล 5เป็นเครื่องยึดเป็นเครื่องดำรงชีวิตเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเครื่องอยู่ของเราก็คือศีลนั่นเองศีลสมาธิปัญญาศีลสมาธิภาวนานะเกิดได้จากใจของเราที่สามารถทำให้ตรงนี้ได้นะจิตอันเป็นกุศลให้ระมัดระวังนิดนึงฮะเดินอย่าออกไปกึ่งกลางถนนมากนักนะครับเพราะว่ารถเวลาขึ้นดอยสุเทพนั้นเขาจะส่งแรงมันจะเร็วนะแล้วเป็นทางโค้งเนาะนะครับมาเขียนชื่อที่ใบโพซะเขียนชื่อนามสกุลเอาให้ชัดเจนเนาะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมีพิธีโอโหสิกรรมท่านก็จะเอาไปเข้านะตรงนั้นด้วยนะก็จะแขวนไว้อยู่ด้านนอกนั่นแหละนะครับที่วัดฝายหินหลังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะขอเชิญเด้อนะฮะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งก็คงจะอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุกลับมาไว้ด้านในนะฮะเวลา 18 นาฬิกาเป็นการรำบวงสรวงนะฮะเป็นการรำบวงสรวงที่ลานครูบาเจ้าศรีวิชัยนะครับแล้วหลังจากนั้นนะก็จะเป็นการอัญเชิญในส่วนขององค์น้ำสงฆ์พระราชทานนะครับก็ต้องบอกว่านำโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะฮะคือขบวนเนี่ยจะขึ้นมาน้ำสงฆ์พระราชทานเนี่ยนะฮะก็เรียกว่าค่อยๆมากันทีละนิดก็สลับสับเปลี่ยนกันตั้งแต่ท่านผู้ว่านะท่านอัยการนะฮะรวมถึงวัฒนธรรมรวมถึงอธิการนะฮะ
ก็จะสลับสับเปลี่ยนนะฮะขึ้นนะในรถบุษบกก็จะเปลี่ยนกันตามฐานต่างๆเนาะนะฮะเอาละอโมทนาสาธุเนาะกับทุกท่านที่ร่วมบุญในวันนี้รับน้ำนะฮะรับน้ำดื่มนะครับจากโรงทานนะครับในส่วนของข้าวนะฮะข้าวไข่เจียวนะฮะเจียวกันไม่ทันเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าขายดิบขายดีเป็นโรงทานนะครับก็หลายๆท่านเอาพกติดตัวไว้นะฮะจะได้ไม่หิวกลางทางขอบพระคุณร้านค้าต่างๆนะฮะที่เรียกว่าร่วมกันเปิดโรงทานนะตรงนี้นะครับก็ขอโมทนาสาธุในสายบุญต่างๆขอบพระคุณน้องๆจิตอาสานะครับที่ร่วมกันรณรงค์ให้รักษาความสะอาดขอบพระคุณท่านเจ้าหน้าที่ทุกๆทางนะฮะไม่ว่าจะเป็นหน่วยอุทยานนะฮะมูลนิธิต่างๆรวมไปถึงในทุกภาคส่วนแล้วกันฮะทั้งในระดับพลเรือนและข้าราชการนะที่อำนวยความสะดวกให้ตรงนี้แล้วก็พี่น้องบรรเทาสาธารณภัยนะฮะเหล่ากู้ภัยต่างๆด้วยก็ขอบพระคุณนะครับเอาฮะก็ณตอนนี้เรี่ยวแรงท่านยังพอจะผูกข้อไม้ข้อมือกันได้นะครับแต่หลังจากนี้ไปตอนนี้ที่เดินขึ้นดอยสุเทพนี่13,000 กว่าคนแล้วนะฮะ13,000 กว่าคนนะฮะคือเดินแล้วไหลไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนนะถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งประวัติการแล้วฮะตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้10,000 กว่าคนแล้วนะฮะ13,000 กว่าคนแล้วนะที่เดินขึ้นไปก็ขอโมทนาสาธุนะครับเดี๋ยวต้องรอแจ้งสถิติขึ้นมาก่อนแต่ว่าปีนี้จะเท่าไหร่เพราะปีที่แล้วเนี่ย20,000 กว่าคนนะครับเอาละฮะราตรีนี้ยาวไกลครับก็ต้องบอกว่าในส่วนของการขึ้นรถบุษบกนะฮะช่วงแรกในการขึ้นรถบุษบกนั้นจะเป็นท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะแล้วก็จะมาสลับสับเปลี่ยนนะฮะมาส่งท่านลงตรงวังบัวบานแล้วก็จะมาเปลี่ยนเป็นท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะฮะแล้วก็จะไปสลับสับเปลี่ยนตรงที่วัดผาลาดนะฮะวัดผาลาดนั้นก็จะเป็นท่านอธิการบดีของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่หลังจากนั้นก็จะไปสลับสับเปลี่ยนตรงศาลาชมวิวนะผ่านสกิทาคามีก่อนนะฮะไปถึงศาลาจุดชมวิวก็จะเป็นท่านอธิการของมหาวิทยาลัยราชมงคลล้านนาและจากนั้นก็จะเป็นไปสลับสับเปลี่ยนตรงที่ศาลาชมดาวจะเป็นท่านนายอำเภอเมืองเชียงใหม่และจุดสุดท้ายไปตรงลานชมวิวนะฮะก็เรียกว่าก่อนถึงโค้งขุนกันนั่นแหละฮะนะก็เป็นท่านนายกเทศมนตรีตำบลสุเทพนะฮะก็จะขึ้นตรงนั้นจนไปถึงหน้าทางขึ้นวัดพระธาตุดอยสุเทพนั่นเองนะก็จะมีด้วยกันทั้งหมดด้วยกัน6ท่านนะครับที่จะขึ้นรถบุษบกนะคร่าวๆนะฮะซึ่งณตอนนี้ก็ต้องบอกว่าที่เราท่านเห็นอยู่เขาเรียกว่าขัวก็แปลว่าสะพานตรงสะพานขาวเนี่ยก็คือวัดฝายหินคณะสงฆ์วัดฝายหินแล้วก็วัดป่าแดงนะครับนะฮะก็นำเอาพระบรมสารีริกธาตุขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นมาประดิษฐานไว้ให้กราบไหว้บูชานะได้เห็นประจักษ์นะฮะว่านี่คือพระบรมสารีริกธาตุอันแท้จริงนะที่ขออนุญาตทางท่านเจ้าอาวาสวัดฝายหินนั้นมาประดิษฐานเอาไว้ให้พี่น้องนะฮะทุกหมู่เหล่านั้นได้ชื่นชมนะบารมีขององค์พระบรมสารีริกธาตุเปิดฝาพระอบไว้ให้แล้วนะฮะถ้าจะถ่ายรูปให้ใช้ซูมนะครับอย่าเอามือถือเข้าไปจ่อนะครับแต่ถ้าอยากจะให้ชัดๆก็มีป้ายฮะถ่ายตรงป้ายได้เป็นพระบรมสารีริกธาตุนะครับที่เราได้รับรู้แล้วก็ได้เห็นโดยแท้
นะฮะก็ขอโมทนาสาธุนะตรงนี้นะครับ อย่าลืมนะฮะในใจของเราหากมีศีล5เป็นเครื่องอยู่นั้นชีวิตเราก็จะดำเนินอย่างเป็นสุขนะครับทานศีลภาวนานะครับอย่าให้ขาดนะครับศีลข้อ1นะครับไม่ฆ่าสัตว์ศีลข้อ2ไม่ลักทรัพย์ศีลข้อ3ไม่ประพฤติผิดในการศีลข้อ4ไม่พูดเท็จศีลข้อ5ไม่ดื่มสุราและของมึนเมาด้วยบัดนี้ข้าพเจ้าตั้งใจเป็นผู้รักษาศีลแล้วก็ขอให้ข้าพเจ้านั้นถึงที่หมายด้วยความปลอดภัยนะฮะนี่คือท่องง่ายๆเป็นภาษาไทยเลยการรักษาศีล5นะครับนะองค์พระสารีริกธาตุนั้นนะครับก็สามารถถ่ายรูปได้นะครับนะฮะให้รู้เลยว่าเนี่ยมีจริงๆไม่ใช่ว่าเป็นพระอบเปล่าๆแล้วก็เอามาเสียบเอาไว้ไม่ใช่นะครับนะฮะด้วยวันพรุ่งนี้เป็นวันเรียกว่าเป็นวันเกิดของศาสนาพุทธเพราะว่าเป็นวันเกิดที่องค์พระพุทธเจ้านั้นอุบัติขึ้นมาเจ้าชายสิทธัตถะนั้นได้กำเนิดเกิดขึ้นเรียกว่าเบิร์ธเดย์บุดดิสพรุ่งนี้นะฮะ นะฮะวิสาขบูชานะฮะองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านประสูติตรัสรู้และปรินิพพานในวันนั้นสาธุฮะโอ้ยโมทนาสาธุนะฮะครับ ครับขอเชิญนะครับมันไม่มีอะไรที่เรียกว่าเป็นอุปสรรคได้ถ้าใจเรานั้นปราศจากอุปสรรคไอ้ที่เราท้อจิตท้อเพราะว่าใจเราท้อถ้าใจเราสั่งว่าสู้มันก็จะสู้ทั้งหมดทั้งมวลนั้นดำเนินด้วยจิตของเรานั่นเองนะฮะทานศีลสมาธินั้นนะครับถ้าหากเป็นไปได้นั่งสมาธิอยู่เรื่อยๆนะครับเราก็จะรวมกำลังจิตกำลังใจได้นั่นเองนะฮะมีกำลังในการฟันฝ่าต่อไปนะด้วยวัดฝายหินนี้นะครับเป็นวัดที่อยู่หลังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เป็นวัดที่ต้องจงใจมานะเพราะว่าถ้าท่านเป็นวัดที่อยู่ในเส้นทางของเดินเทรลอันดับ1ของจังหวัดเชียงใหม่นะฮะถ้ามาถึงนะฮะวัดฝายหินนั่นแสดงว่าท่านมีความจงใจแล้วก็มีศรัทธาจริงๆเพราะที่เนี่ยไปไหนไม่ได้แล้วเหมือนจังหวัดน่านนะฮะจังหวัดน่านเป็นจังหวัดที่ต้องจงใจมาถ้าไม่จงใจมาน่านไม่ได้ฮะนะเหมือนกันวัดฝายหินก็เช่นกันนะใจเดียวกับจังหวัดน่าน ต้องจงใจอยู่หลังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับก็โมทนาสาธุนะฮะก็องค์พระบรมสารีริกธาตุโดยแท้จริงครับนะครับมีฐานเดียวแหละครับทั้งดอยสุเทพนะตรงนี้ที่ขัวขาวนะฮะก็ถือว่าเป็นสิริมงคลกับทุกท่านนะก็มีความยินดีคณะสงฆ์ของวัดฝายหินทุ่มเต็มที่ฮะเพราะว่าต้องบอกว่า1 ปีมันมี1 ครั้งแค่นั้นเองแล้วพรุ่งนี้เช้าท่านก็มีศาสนกิจที่จะต้องทำก็คือเดินรับบาตรที่ถนนเส้นวัฒนธรรมนะฮะในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ตอนเช้าเลยฮะ6 โมงนะถ้าท่านอยากจะร่วมใส่บาตรพระสงฆ์100 รูปนะพระภิกษุสามเณร100 รูปก็พรุ่งนี้6 โมงนะ6 โมงครึ่งที่ลานวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับก็ร่วมใส่บาตรได้นะครับ1 ปีมีไม่กี่วันฮะมีอยู่4 วันนะฮะวันมาฆบูชาวิสาขบูชาอาสาฬหบูชาและออกพรรษาอีกวันหนึ่งนะฮะแล้วก็จับพัดจับผูจะมีปีใหม่อีกนะประมาณนี้5 วันนะครับก็ขอเชิญเนาะนะครับร่วมบุญดูรถด้านหลังด้วยนะฮะเพราะรถเขาจะมีรถขึ้นนิดนึงอย่าเดินไปตรงเส้นกึ่งกลางถนนมากนักนะฮะอันนี้พระบรมสารีริกธาตุครับนะฮะของแท้ครับของแท้ครับแต่ว่าอย่าเอามือไปจิ้มนะครับแล้วก็อย่าเอาโทรศัพท์ไปจ่อนะฮะใช้ซูมเอานะครับเพราะว่านี้ได้รับมอบจากคุณลุงทองดีหันษาคุณอารมณ์ประธานชมรมมูลที่พระธาตุแห่งประเทศไทยในพระสังฆราชูปถัมภ์นะครับก็เอามาณตอนนี้เราไม่ได้มีอะไรมากมายนะฮะนอกจากอยากให้ท่านนั้นได้มีคำว่าศีลอยู่ในจิตนะฮะให้มีขันติอยู่ในใจบทภาวนาว่าไว้พุทโธพุทโธแล้วเดินให้ถึงนะฮะบนวัดพระธาตุดอยสุเทพนะฮะเพราะถ้าเรามีการภาวนาเกิดขึ้นในจิตนะฮะเรียกว่าความเมื่อยล้าไม่เกิดขึ้นฮะและเราไปเรื่อยๆนะฮะดูธรรมชาติไปเรื่อยๆท่านจะได้ขึ้นชื่อว่าครั้งหนึ่งเราได้เดินขึ้นสู่วัดพระธาตุดอยสุเทพด้วยเท้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ขอโมทนาสาธุกับทุกท่านนะฮะในวันนี้ที่ได้เดินทางนะมาจนถึงเรียกว่าแม้จะเป็นบทเริ่มต้นขนาดกลาง
แต่มันก็เป็นบทพิสูจน์ลึกๆนะที่จะเข้าสู่ว่าทดสอบวัยว่าเราแก่ไปหรือยังเพราะว่าล่าสุดที่เดินขึ้นดอยสุเทพนั้น87นะฮะ87นะครับอายุ87เดินขึ้นดอยสุเทพนะครับนะฮะตอนนี้ 13,000 กว่าคนนะฮะ 13,000 กว่าคนนะเป็นสถิติที่ตั้งแต่วันเลยนะขึ้นสู่วัดพระธาตุดอยสุเทพด้วยการเดินเท้านะแล้วต้องบอกว่าไม่ได้พลุกพล่านอย่างที่ท่านเห็นที่ผมกล่าวจำนวนไม่ใช่นะครับคือเดินกันไปก็ไปเรื่อยๆนะฮะไหลไปเรื่อยๆนะดังนั้นถึงได้บอกว่าอย่าใช้คำว่าโอ้โหคนเป็นหมื่นแล้วมันจะแน่นไม่ใช่ฮะเขาสลับสับเปลี่ยนกันขึ้นลงดังนั้นจึงว่างอยู่เรื่อยๆนะครับนะตอนนี้ก็ขอโมทนาสาธุนะฮะกับทุกๆท่านในวันนี้นะครับณจุดตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นจุดพักใจเล็กๆที่ให้ได้ร่วมบุญกันให้ได้สักการะองค์พระบรมสารีริกธาตุจริงๆนะฮะแล้วก็ให้รับรู้ในหลักพระพุทธศาสนาเบื้องต้นนะครับท้ายที่สุดแล้วเนี่ยนะฮะ4 กฎธรรมชาติที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้บอกไว้ถ้าเราเกิดบนโลกใบนี้จงทำใจเอาไว้กฎแรกคือกฎแห่งกรรมนะฮะกฎแห่งกรรมก็คือเราทำสิ่งใดต้องได้สิ่งนั้นทำกรรมดีก็จะตอบสนองทำกรรมชั่วก็จะรอเวลาที่จะตอบกลับคืนเพราะฉะนั้นของฟรีจึงไม่มีในโลกกฎข้อที่2ฮะคือกฎของไตรลักษณ์ทุกสิ่งนั้นย่อมมีเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปวันนี้เราอยู่ตรงนี้นะฮะเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะฮะตรงนี้ก็จะไม่มีแล้วนะฮะแล้ววันต่อไปหากล้มเลิกทั้งหมดทั้งมวลมันก็จะกลายเป็นป่าเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นทุกสิ่งนั้นไม่มีอะไรที่จีรังวันนี้เรายังมีชีวิตนะฮะเมื่อเราเกิดมาแล้วปัจจุบันเรายังดำรงชีพอยู่ไม่นานฮะเราทุกคนก็ต้องม้วยมาลายหายไปกลายเป็นธาตุดินนั่นคือการดับไปของสังขารนี่แหละกฎไตรลักษณ์ที่ไม่มีใครจะปฏิเสธได้การเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปกฎข้อที่3นั่นก็คือกฎของความจริงนั่นคืออริยสัจ4ทุกข์สมุทัยนิโรธและมรรคนะให้เรารับรู้ว่าอะไรคือทุกข์นะแล้วอะไรคือสาเหตุแห่งทุกข์ทุกข์เกิดได้อย่างไรแล้วเราจะดับทุกข์ได้อย่างไรเมื่อเรารู้จักวิธีการดับทุกข์ได้แล้วทุกข์นั้นก็จะมาลายหายไปนะฮะนั่นคือกฎที่มันเป็นกฎธรรมชาติจริงๆแห่งอริยสัจสี่กฎสุดท้ายนะฮะเป็นกฎที่โยงใยซึ่งกันและกันของอวิชชาอาวิชชาเป็นบ่อเกิดอะไรอีกหลายๆอย่างเป็นความเชื่อและหลงผิดนั่นเขาเรียกว่าการโยงใยซึ่งกันและกันนะฮะนั่นหมายถึงว่าเป็นกฎของอิทัปปัจจยตาก็คือปฏิจจสมุปบาทนะฮะกฎตรงนี้นี่เองนะฮะที่ต้องบอกว่าเหตุหนึ่งเกิดนะเมื่อสิ่งนี้เกิดสิ่งนั้นย่อมเกิดสิ่งนี้ดับสิ่งนั้นย่อมดับเป็นปกติของสิ่งนั้นๆนั่นคือกฎของปฏิจจสมุปบาทครับ4 กฎธรรมชาติที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นท่านได้บอกเอาไว้นะครับก็อยากจะให้ทุกท่านได้รับรู้ว่าในวันนี้ที่เรามาร่วมบุญกันเดินขึ้นดอยสุเทพกันนะฮะก็เป็นเพราะว่าเรามีความเขาเรียกความเพียรการทำบารมีที่เกิดขึ้นในจิตของเรานั่นเองก็ร่วมกันนะฮะสักการะพระบรมสารีริกธาตุขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะตรงนี้มีด้วยกัน9 พระองค์นะฮะที่หน้าเต็นท์นะครับของวัดฝ่ายหินและวัดป่าแดงแห่งนี้นะฮะแล้วก็เสร็จปุ๊บหิวข้าวหิวน้ำก็ขอเชิญนะฮะของแม่บ้านวัดฝ่ายหินโดยป้าสุแล้วก็ทีมงานนะฮะอย่างแม่ฝ้ายทั้งหลายก็เตรียมตัวฮะก็ทำข้าวไข่เจียวเนาะนะฮะทรงเครื่องแล้วก็มีน้ำเปล่านะฮะก็ขอเชิญติดไม้ติดมือขึ้นไปก่อนด้านบนก็ยังมีอีกอยู่เรื่อยๆนะฮะก็พระบรมสารีริกธาตุครับนะฮะไม่ใช่พระธาตุนะฮะพระธาตุเป็นของพระอรหันตสาวกเจ้าลงมาจนถึงพระแม่ครูบาอาจารย์เรียกว่าพระธาตุเมื่อตายไปแล้วก็เผานะกระดูกก็จะเป็นแปรสภาพแต่อันนี้เป็นพระบรมสารีริกธาตุซึ่งใช้กับองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้นอะไรเรียกแบบไหนนั้นมันจะมีอยู่ที่ป้ายด้านหน้านะฮะมีอยู่ที่ป้ายด้านหน้าอ่านได้เลยนะตัวนี้นะครับแล้วก็รูปพรรณสันฐานถ้าท่านอยากจะรู้รูปพรรณสันฐานแบบไหนเป็นยังไงด้านหน้าก็เป็นภาพขยายไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็วันที่เราได้รับมาก็โอ้โหมีขบวนแห่มากมายนะครับนะมีนางฟ้าเทวดานะเรียกว่านางรำกว่า50 กว่าชีวิตนะครับร่วมฟ้อน
เพื่อต้อนรับองค์พระบรมสารีริกธาตุนะตรงนี้ก็เลยต้องบอกครับว่าวันนี้กว่าจะได้มานะครับไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วก็กว่าจะขอนะฮะท่านเจ้าอาวาสนะฮะนำมาประดิษฐานไว้ให้เหล่าคณะศรัทธาสาธุชนได้มาได้เห็นได้กราบไหว้กันก็ไม่ใช่ง่ายนะครับ1 ปีมี 1 ครั้งท่านก็อนุญาตให้นะครับเพราะว่าเรามีหน้าที่เผยแผ่พระพุทธศาสนาเรามีหน้าที่เผยแผ่สัจธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีการจัดกิจกรรมคณะศรัทธาทั้งหลายนั้นมีปัญหาแบบนี้นะเจ้าแค่วันเดียวสามารถนะฮะนำปัญหานั้นมาปรึกษาทุกปีนะเจ้าได้นะครับเพราะว่าพระที่นี่ท่านก็เป็นพระทั้งศึกษาแล้วก็เป็นนักพิจารณานะฮะหลวงปู่มั่นท่านก็บอกว่าการสวดมนต์นะฮะยังแล้วหรือว่าการนั่งสมาธินั้นเนี่ยเราก็สามารถทำได้แต่ถ้าจะให้ดีก็คือเมื่อนั่งสมาธิเสร็จให้รู้จักการพิจารณาเป็นส่วนใหญ่ให้เน้นการพิจารณาเป็นหลักนะฮะเพราะว่าการพิจารณานั้นนั่นหมายถึงว่าการเข้าใจถึงหลักธรรมทั้งหมดทั้งมวลที่เกิดขึ้นพระพุทธเจ้านั้นเกิดทีหลังธรรมะนะฮะธรรมชาติเกิดก่อนเกิดมาตั้งนานแล้วองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นท่านเป็นผู้ที่รวบเอาธรรมะเข้ามาให้เราท่านได้เข้าใจนั่นเองนี่คือสิ่งที่ประเสริฐสุดที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นท่านได้รวบรวมเอาไว้ให้เราได้เข้าใจสัจธรรมของชีวิตสัจธรรมของธรรมะธรรมชาติที่เกิดขึ้นธรรมะแม้จะเกิดขึ้นอยู่แล้วนะฮะเราท่านอาจจะประมาณว่ามันเหมือนกับผงที่เข้าตานะฮะนิดนึงเรามองไม่เห็นหรอกมันอยู่ที่ปลายขนตาหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอนะครับดังนั้นเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านจึงพยายามเขาเรียกเขี่ยให้เราได้เห็นว่าอ๋ออันนี้เองคือมารอันนี้แหละที่อุปสรรคนะที่ทำให้เรานั้นยังติดกันอยู่ในชาติปัจจุบันนะครับดังนั้นนะถึงได้บอกว่าธรรมะขององค์พระพุทธเจ้านั้นเป็นสัจธรรมแห่งความเป็นจริงขอเชิญผูกสายสิญจน์นะฮะเพราะว่ามีจำนวนจำกัดและสายสิญจน์ที่นี่7 สีซะด้วยสิใช่ไหมนะฮะหมดแล้วหมดเลยนะครับโอ้โห3,000 เส้นจะหมดแล้วเหรอท่านคุณพระช่วยโอ้โหนะฮะต้องบอกว่าโมทนาสาธุจริงๆนะครับเอาจริงๆนะครับฐานนี้ไม่ได้มีอะไรไปมากมายนะครับนอกจากธรรมะล้วนๆมีพระประจำวันเกิดเหมือนกันทุกฐานเลยเกิดกันทุกฐานนะฮะแต่ที่สำคัญก็คือที่นี่มีพระบรมสารีริกธาตุครับนะฮะให้ได้สักการะนะให้ได้กราบไหว้ให้เห็นของแท้มีใบโพที่ให้เขียนชื่อนามสกุลเพราะพรุ่งนี้วัดฝายหินจะทำพิธีอโหสิกรรมหนึ่งเดียวในประเทศไทยนะฮะที่บทอโหสิกรรมยาวมากนะครับโดยพระอาจารย์ภาสกรภูริวัฒโนนะท่านได้ทิ้งบทตรงนี้เอาไว้ให้ธรรมทายาททั้งหมดทั้งมวลนั้นได้ทำพิธีอโหสิกรรมนะฮะและที่สำคัญก็คือว่าณตอนนี้เดี๋ยวรายชื่อทั้งหมดที่ท่านแขวนไว้ที่ใบโพเนี่ยก็เดี๋ยวไปเข้าพิธีพรุ่งนี้พระภิกษุนะฮะของวัดฝายหินก็ได้ผูกข้อไม้ข้อมือด้วยสายศีล7 สีนะฮะเรียกว่ามองกันลายตานะฮะ3,000 เส้นจะหมดแล้วนะฮะ3,000 เส้นท่านเตรียมมานะครับแค่ตรงนั้นก็ถือว่าไม่เป็นไรนะครับเพื่อพุทธศาสนิกชนพระภิกษุท่านยอมเมื่อยท่านไม่ได้ว่ามีเรียกว่าเวลามากมายนะเพราะว่าด้วยศาสนกิจแห่งสงฆ์เนี่ยพอสมควรตอนนี้เวลานี้ทุกวันท่านต้องทำวัดเย็นแล้วฮะ6 โมงนะฮะแล้วก็ตี 5:30ตี 5ถึงตี 5:30ทุกวันท่านต้องทำวัดเช้าแล้วของทุกวันนี่คือกิจวัตรเรียกว่าเบสิกของวัดฝายหินดังนั้นพระภิกษุสามเณรที่จะมาอยู่ที่วัดฝายหินหากไม่ทำวัดเช้าไม่ทำวัดเย็น3 วันไม่ทำไล่ออกเลยนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับพระภิกษุที่นี่ถือได้ว่าทั้งภิกษุสามเณรนะฮะถือได้ว่าที่ท่านได้มาผูกข้อไม้ข้อมือก็ถือว่าท่านยอมสละเวลาทำวัดของท่านนะครับเพื่อมาตรงนี้โดยเฉพาะก็ต้องขออโหสิท่านไว้ด้วยนะครับเพื่องานพระพุทธศาสนาเนาะเอาล่ะนะฮะก็ขอเชิญข้างบนยังมีอีกหลายด่านนะครับคณะศรัทธาสาธุชนนะข้ามฐานนี้ไปก่อนก็ได้ฮะ คือตรงนี้มีแค่
พระบรมสารีริกธาตุให้สักการะบูชาแล้วก็พระภิกษุเรียกว่าผู้เคร่งในศีลจริยวัตรก็ผูกข้อไม้ข้อมือให้ข้างบนก็น่าจะมีฮะพระภิกษุอีกหลายวัดนะฮะถ้าท่านรอไม่ไหวเนาะเพราะว่าท่านก็อ่อนล้ากันท่านผูกมาตั้งแต่โอ้โหช่วงกลางวันแล้วฮะ 13,000 กว่าคนท่าน ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะฮะโอ้นั่งผูกกันไปนะครับฮะเดินไปข้างหน้าได้มีอีกฮะมีหลายๆฐานนะแบ่งกันคือฐานนี้ท่านก็ทำบุญกันเยอะเกินไป นะฮะนะฮะก็ร่วมบุญนะครับอันนี้เป็นพระบรมสารีริกธาตุนะครับที่เอาไว้ให้สักการะให้กราบไหว้ให้ถ่ายรูปได้นะครับแต่อย่าจี้อย่าชี้เพราะว่าอันนี้เป็นของแท้นะครับซึ่งเปิดฝาพระอบให้เห็นเลยนะฮะไม่ใช่ว่าจะปิดฝาพระอบเหมือนกับทั่วๆไปไม่ฮะอันไหนมีก็ต้องบอกว่ามีแล้วโกหกกันไม่ได้นี่คือสิ่งสูงสุดนะฮะในบวรพระพุทธศาสนาซึ่งเราเอามาให้นะฮะเหล่าพุทธศาสนิกชนที่ไม่มีโอกาสนะได้เห็นแล้วได้กราบไหว้บูชานะครับวัดฝายหินเป็นวัดต้นแบบที่นำเอาพระสารีริกธาตุจากคุณลุงทองดีนะไปมอบให้กับหลายๆวัดหลายๆที่แม่เสลียงก็มีนะฮะที่แม่ฮ่องสอนก็มีนะฮะเชียงใหม่บางวัดก็มีลำพูนก็มีนะฮะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเกิดจากวัดฝายหินหมดเลยนะที่เป็นต้นบุญนำเอาไปนะครับนะก็ต้องบอกว่าคือทั้งหมดทั้งมวลที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นท่านได้ทิ้งเอาไว้ให้เนี่ยฮะนอกจากธรรมะนะอันเป็นสัจธรรมแห่งความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะสิ่งที่ท่านอธิษฐานเอาไว้ก็คือพระบรมสารีริกธาตุนั่นเองนะครับณวันนี้เราท่านก็ถึงได้บอกว่าชมแล้วก็ลองไปฐานอื่นด้วยก็ได้นะครับคือเยอะเกินไปพระก็เมื่อย นะครับท่านบอกยิ่งไล่เหมือนยิ่งยุให้มา ครับไม่ต้องบอกว่าอันนี้เป็นฐานที่4นะก็คือขัวขาวเป็นฐานของวัดฝายหินแล้วก็วัดป่าแดงนะฮะดังนั้นเนี่ยพระภิกษุท่านก็ได้รับมอบหมายจากท่านเจ้าคณะตำบลนะแล้วก็ท่านเจ้าอาวาสวัดฝายหินนะให้มาประจำจุดนี้เกื้อหนุนเมตตาโยมเต็มที่นะห้ามบ่นนะครับห้ามบ่น นะครับก็ถ้าใครบ่นก็ต้องไปให้ไปทำโทษโดยอ่านพระไตรปิฎกไป นะครับเอาก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญนะครับเป็นวันวิสาขบูชานะครับเป็นวันที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นท่านทรงประสูติตรัสรู้และก็ปรินิพพานนะฮะซึ่งเราไม่อยากพูดถึงช่วงเวลาของการปรินิพพานเนื้อหนังเอ็นครับนะฮะที่คุณลุงทองดีหันษาคุณารมณ์นั้นนะฮะท่านได้มอบไว้ให้นะครับคุณลุงทองดีเป็นใครลองเปิดช่อง YouTube ได้ฮะเปิดช่อง YouTube แล้วก็ดูฮะคุณลุงทองดีหันษาคุณารมณ์เป็นใครท่านจะเห็นมีมหาศาลมากอย่าใช้นิ้วจิ้มนะครับให้ถ่ายรูปได้นะครับโดยใช้ซูมของโทรศัพท์นะฮะเราจะไม่เราให้พระท่านสัมผัสได้อย่างเดียวเนาะแล้วเดี๋ยวให้ท่านยกขึ้นยกลงเอานะพระบรมสารีริกธาตุครับนะฮะให้เห็นนะครับณตรงนี้นะซึ่งวัดฝายหินเนี่ยได้รับมาทั้งหมดด้วยกัน19องค์นำประดิษฐานอยู่บนพระเศียรของพระประธานอุโบสถวัดฝายหิน10องค์แล้วก็เอามาไว้ให้1 ปีในการส่งน้ำในวันที่21เมษายนที่ผ่านมานะครับร่วมกับรูปเหมือนของครูบาหลวงวัดฝายหินซึ่งเป็นสังฆราชารูปแรกของจังหวัดเชียงใหม่หรือว่าล้านนานะฮะก็เอามาเข้าขบวนเพื่อส่งน้ำพระบรมสารีริกธาตุแล้วก็รูปเหมือนครูบาหลวงท่านนะครับเพราะว่าในอดีตนั้นพระภัยสารธาสังฆปโมกข์สังฆราชานั้นนะท่านอยู่ที่วัดฝายหินนั้นน่ะท่านก็เรียกว่าเป็นพระที่ใฝ่รู้ใฝ่ศึกษาเป็นอีกหนึ่งพระสุปฏิปันโนที่ท่านได้สำเร็จในวิชาคัมภีร์มูลกัจจายนะนะและรวมไปถึงคัมภีร์บาลีใหญ่และก็ยังมีในส่วนของภาษาล้านนาภาษาโบราณนะครับรวมไปถึงพระคาถาต่างๆมากมายที่ครูบาหลวงนั้นได้จบแล้วก็สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะท่านมีเอาไว้เพื่อรับรู้แล้วก็สอน
นะฮะเท่านั้นไม่ได้มีเอาไว้เพื่อทำอะไรเลยคือพระแท้นะฮะท่านจะไม่เสกท่านจะไม่ทำอะไรยกเว้นว่าถ้าโยมคนนั้นมีเคราะห์จริงๆท่านก็จะทำให้แต่อันนั้นหมายถึงว่าตามวาระจิตของพระสุปฏิปันโนทั้งหลายนั้นที่ท่านได้รับรู้ท่านก็จะมาโยมมาผมน้ำมนต์หน่อยมาโยมมาตรงนี้หน่อยนะแต่ท่านจะไม่แนะนำให้โยมเสียเงินเสียปัจจัยนะในสมัยโบราณนะเพราะเมื่อก่อนนี้จะใช้เงินเขาเรียกว่าเป็นเงินอินเดียนะฮะสมัยก่อนนะของชาวเหนือของเรานะฮะก็นั่นคือที่มาที่ไปนะณบัดนี้เนี่ยเราอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยนะมาประดิษฐานเอาไว้เพราะว่าถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเส้นทางที่ศรัทธาสาธุชนเนี่ยจะต้องเดินทางขึ้นสู่วัดพระธาตุดอยสุเทพตรงนี้เป็นส่วนของเนื้อเอ็นหนังนะฮะส่วนบนวัดพระธาตุดอยสุเทพเป็นส่วนของอุรังคธาตุก็คือเช่นเดียวกับพระธาตุพนมนะฮะนั่นเป็นส่วนของหน้าอกนะฮะกระดูกหน้าอกของพระพุทธเจ้าก็คือพระบรมที่ดอยสุเทพนะถ้าผมจำไม่ผิดนะขออภัยด้วยหากจำผิดหรือว่าบิดเบือนไปต้องขอโอโหสินะฮะเพราะว่าหลายที่เหลือเกินอย่างเช่นพระธาตุพนมเนี่ยฮะตำนานของพระธาตุพนมก็บอกในส่วนของอุรังคธาตุเช่นกันนะครับเพราะอย่างกรณีของศาสนาพุทธที่เข้ามาสู่ในดินแดนสุวรรณภูมิก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันเพราะว่าท่านก็บอกว่าในสมัยพระกัสสปะนะฮะนำเอาพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยนะฮะในส่วนของอุรังคธาตุมาที่พระธาตุพนมนั้นเนี่ยในพศ8แต่ในพระไตรปิฎกช่วงชำระในช่วงของการลองดูนะฮะศึกษาพระไตรปิฎกแล้วเนี่ยในการทำสังคายนาครั้งที่3เป็นดำรัสของพระดำรัสของพระเจ้าอโศกมหาราชให้กระจายพระพุทธศาสนาไปตามภูมิภาคต่างๆด้วยกัน7เส้นทางด้วยกันหนึ่งในนั้นก็จะมีสุวรรณภูมิดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นในสมัยพระเจ้าอโศกนั่นหมายถึงว่าองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นท่านได้ดับขันธ์ปรินิพพานไปแล้วเนี่ยร่วมเกือบ200 ปีนะฮะร่วมเกือบ100 ปีนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยจึงเป็นที่ถกเถียงกันอยู่นะครับอันนี้ก็ทิ้งเอาไว้เป็นปริศนาธรรมนะดังนั้นณตอนนี้ณบูธแห่งนี้เนี่ยก็จะมีองค์พระบรมสารีริกธาตุนะซึ่งเป็นส่วนเนื้อหนังนะกระดูกของเนื้อหนังเอ็นขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะอยู่ณตรงนี้นะครับก็ให้คณะศรัทธาสาธุชนได้ร่วมบุญแล้วก็ได้ร่วมสักการะณตรงนี้ด้วยเช่นกันนะครับยังคงอีกยาวไกลให้อีก9 กิโลนิดๆนะฮะท่านก็จะถึงวัดพระธาตุดอยสุเทพเรื่องระยะทางนั้นไม่ต้องไปกังวลหรือคำนึงถึงนะฮะแต่ขอให้คำนึงไปทีละก้าวให้มีศีลอยู่ในจิตให้ภาวนาอยู่ในใจนะครับนะพุทโธไป9 ทีละ9นะครับแล้วก็จิตอันเป็นมหากุศลเนี่ยฮะท่านจะไม่รู้สึกเหนื่อยเพราะว่าทั้งข้างทางจนถึงตลอดระยะเวลา9 กิโลต่อจากนี้ไปเนี่ยก็จะมีทั้งร้านค้าต่างๆโรงทานต่างๆรวมไปถึงบูธธรรมะจากวัดต่างๆมากมายนะฮะก็จะอยู่นะตามจุดต่างๆเช่นกันก็ขอเชิญนะฮะด้วยรายนามของวัดต่างๆนะฮะที่อนุสาวรีย์ครูบาเนี่ยจะเป็นในส่วนของบูธของคณะสงฆ์วัดศรีโสดาแล้วก็โรงเรียนสมเด็จพระพุทธชินวงศ์ในส่วนของวังบัวบานคุ้นไหมฮะน้ำตกวังบัวบานนะครับก็เป็นในส่วนของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะแล้วก็คณะสงฆ์คณะศรัทธาวัดสวนดอกพระอารามหลวงก็จะไปตั้งบูธอยู่ตรงนั้นนะในส่วนที่3ผาเงิบเมื่อกี้ที่ท่านเดินขึ้นมาฮะก็จะมีในส่วนของผาเงิบก็คณะสงฆ์หมู่บุญหรือว่าวัดโชติกุลนะฮะสุวรรณารามนะก็จะตั้งบูธอยู่ตรงนั้นส่วนตรงนี้นี่เองนะฮะที่คุณผู้ชมแล้วก็คณะศรัทธาได้แวะมาเนี่ยมันอยู่ในเขาเรียกว่าช่วงขัวขาวหมายถึงสะพานขาวนะฮะก็จะเป็นในส่วนของคณะสงฆ์วัดไฟหินและวัดป่าแดงนะฮะหลังจากนั้นเดี๋ยวท่านเดินขึ้นไปเนี่ยนะก็จะเป็นขวงเหมือนกันขวงก็แปลว่าลานนะฮะลานบุปผางามนะก็คือลานดอกไม้งามเนี่ยขวงดอกไม้งามเนี่ยฮะจะเป็นในส่วนของวัดโลกโมลีกับชมรมวิทยุสมัครเล่นนะก็คือพวกวอต่างๆนั่นแหละนะฮะถ้าไปหน่อยหนึ่งศาลารวมใจจุดที่6นั้นเป็นฐานของวัดผาบ่องแล้วก็วัดดับไผ่นะฮะ
ขอเชิญสักการะพระบรมสารีริกธาตุครับพระบรมสารีริกธาตุในส่วนเนื้อเอ็นหนังมีแค่9องค์นะฮะอีก10องค์นั้นโดนบรรจุอยู่ในพระประธานนะต้องขออภัยพอดีมีโยมถามนะครับว่าพระบรมสารีริกธาตุนี้เป็นส่วนไหนนะครับก็นำมานะตรงนี้จุดตรงนี้เท่านั้นนะครับจุดอื่นไม่มีแล้วฮะที่อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุมานะครับเพราะอันนี้การันตีนะฮะว่าเป็นของแท้นะฮะใบเซอร์ติฟิเคตเบลเลอร์เลยเนี่ยขึงอยู่เนี่ย ของแท้อย่าเอาโทรศัพท์เข้าไปจอนะฮะใช้ซูมมาดีกว่านะฮะง่ายกว่านะฮะต่อไปนะฮะในส่วนของศาลาริมทางจุดที่7ศาลาริมทางนี้เป็นบูธของคณะสงฆ์อำเภอหางดงนะวัดจอมทองนะครับและผ่านไปอีกนิดนึงวัดผาลาดแล้วล่ะครับจุดตรงวัดผาลาดนั้นก็คณะสงฆ์ของวัดหัวควงวัดผาลาดวัดฟ้าห้ามวัดพันเสานะซึ่งก็เป็นวัดที่อยู่ในความดูแลของท่านอาจารย์สง่านะฮะก็จะไปรวมกันตรงนั้นทั้ง4วัดคุ้นไหมฮะ4วัดท่านรู้ไหมว่าวัดสวนดอกวัดสวนดอกที่ท่านไปกันอยู่เนี่ยทุกวันเนี้ยเมื่อก่อนเป็น2วัดนะฮะ2วัดรวมเป็น1วัดนะฮะวัดอีก1วัดคือวัดเก้าตื้อส่วนวัดเจดีย์หลวงเนี่ยเอาจริงเนี่ยมี4วัดที่อยู่ในวัดเจดีย์หลวงนะฮะแต่ถูกรวมมาเป็นวัดเจดีย์หลวงแค่วัดเดียวอันนี้หลายคนไม่รู้ใช่ไหมฮะต้องบอกก่อนเขามีการรวบวัดเพราะว่ามันถี่เกินไปเชียงใหม่เนี่ยมีวัดถี่มากนะฮะต่อมาจุดควบคุมไฟป่าหรือว่าวัดสกิทาคามีก็คือวัดเชียงโฉมฮะหรือว่าวัดเจดีย์ป่องนะฮะก็เป็นบูธอยู่ตรงนั้นจุดที่10ศาลาชมวิวจะเป็นกลุ่มของคณะสงฆ์อำเภอแม่วางวัดดอยสัพพันยูนะฮะวัดดอนเปานะก็จะเป็นบูธอยู่ตรงนั้นนะฮะตรงจุดชมวิวคือวัดดอยสัพพันยูเนี่ยถ้าท่านใดจะไปเรียนบาลีนะฮะก็จะต้องเรียนที่ดอยสัพพันยูเนาะณตรงนี้ต่อมาควงใจยมงคลนะควงใจยมงคลเนี่ยจริงๆแล้วต้องอันนี้เป็นของคณะสงฆ์อำเภอดอยสะเก็ดแล้วก็วัดแม่ฮ้อยเงินนะฮะก็ไปเป็นบูธอยู่ตรงนั้นนะก็อันนี้พระบรมสารีริกธาตุครับถ้าหลายๆท่านสงสัยนะว่าอันนี้ที่บุษบกนั้นคืออะไรเป็นส่วนเนื้อเอ็นหนังนะครับก็จะมีป้ายอยู่นะครับว่าเป็นส่วนตรงไหนแล้วก็ได้รับมาอย่างไรนะแล้วก็จะเห็นถ้าท่านมองเห็นที่ป้ายจะเป็นภาพของเจ้าอาวาสวัดฝายหินท่านพระครูสมุวิศวภรกิจโจนั้นได้รับมอบแล้วก็บรรจุอยู่ที่พระเศียรของพระประธานนะวัดฝายหินแต่ท่านคัดเอาไว้9องค์เพื่อเอาไว้ให้คณะศรัทธาสาธุชนได้ส่งน้ำแล้วก็ได้กราบไหว้บูชากันในวันสำคัญซึ่งวันนี้ก็ขออัญเชิญนะฮะมาประดิษฐานเอาไว้นะตรงนี้เช่นกันนะครับนะก็ถือได้ว่าท่านได้รับสิทธิ์ ณวันนี้โมทนาสาธุนะฮะต่อมาในศาลาชมวิวนะครับเอาอันนี้ไปแล้วเนาะควงใจยะมงคลก็อำเภอดอยสะเก็ดวัดแม่ฮ้อยเงินศาลาชมดาวหรือว่าหอดูดาวซึ่งเป็นวัดอนาคามีนะฮะดั้งเดิมคณะสงฆ์วัดเจ็ดลินแล้วก็วัดท่าหลุกนะฮะอันนี้ก็จะเป็นบูธตรงนั้นมาส่วนเกือบสุดท้ายนะฮะเป็นลานชมวิวก่อนจะถึงโค้งขุนกันนะตรงนี้จะเป็นบูธของคณะสงฆ์วัดน้ำจำนะของสันกำแพงแล้วก็กลุ่มเชียงใหม่51ก็เป็นบูธตรงนั้นและบูธสุดท้ายตรงวัดพระธาตุดอยสุเทพก็คือคณะสงฆ์ของวัดยางกวงแล้วก็สถานีวิทยุ FM 96นะฮะก็จะอยู่ด้านบนสุดเลยนะก็จะเป็นนะอันนี้หมดแล้วใช่ไหมฮะสายสิญจน์หมดแล้วโอ้โห 3,000 เส้นคือสายสิญจน์ที่นี่จะไม่เหมือนที่อื่นนะฮะเพราะมันเป็น7สีด้วยกันหมดแล้วก็หมดเลยฮะนะครับแล้วก็ที่เหลือไม่มีแล้วฮะ ไม่มีจริงๆนะฮะหมดแล้วก็หมดเลยแล้วก็อันนี้เป็นคือฐานนี้ต้องบอกว่าเป็นฐานที่เรียบง่ายมากเพราะว่าไม่อยากให้คณะศรัทธาได้แวะนานเกินไปเพราะว่าระยะทางยังอีกนานครับ9 กิโลดังนั้น
เวลาท่านมาเนี่ยก็จะมีขึ้นมาถึงปุ๊บจะเจอพระประจำวันเกิดนะฮะซึ่งมีกันทุกบูธเกิดกันทุกบูธแล้วก็จะมีใบโพเอาไว้ให้เขียนชื่อนามสกุลเพราะพรุ่งนี้มีพิธีอโหสิกรรมก็จะเอาไว้ให้รายชื่อของท่านที่เขียนเอาไว้เข้าพิธีอโหสิกรรมนะฮะแล้วก็ต่อมาก็เป็นคณะสงฆ์ตอนนี้นะฮะก็จะผูกข้อไม้ข้อมือด้วยสายศีล7 สีนะฮะเอาไว้ให้ทุกท่านนะฮะเป็นสิริมงคลแล้วก็หลวงพี่โยท่านก็พรมน้ำมนต์ให้นะครับแล้วจากนั้นก็จะมีพระบรมสารีริกธาตุนะครับที่เอาไว้ให้สักการะบูชามีแค่นี้เองฮะฐานนี้มีแค่นี้ไม่ได้มีอะไรมากมายนะฮะก็เรียบง่ายตามสไตล์ชาวพุทธนะมีธรรมะให้ความรู้นะครับมีศีลนะฮะมอบให้กับทุกท่านเป็นเครื่องเตือนใจศีล 5พกติดตัวไว้ไปตรงไหนก็ปลอดภัยนะเพราะว่าฆ่าใครเราก็ไม่ฆ่านะขโมยใครแล้วก็ไม่ขโมยผิดลูกผิดเมียใครมันก็เหนื่อยซะเกินไปนะฮะจะพูดเท็จมันก็ไม่มีเวลาเพราะเหนื่อยจนเสียงแหบนะฮะและอีกอย่างหนึ่งน้ำเมาวันนี้กินเหล้าก็ไม่ได้เป็นเขาเรียกวันนี้วันผีหลอกเพราะว่าพรุ่งนี้เลือกตั้ง นะฮะห้ามขายสุราทั่วประเทศนะครับและแถมพรุ่งนี้เป็นวันวิสาขบูชาเหล้าก็ห้ามขายจบข่าว2 วันเห็นไหมศีล 5ครบแล้วจบเพราะเราทำไม่ได้นะเราประพฤติไม่ได้ดังนั้นก็ให้ถือศีลเพราะฉะนั้นผู้มีศีลนั่นหมายถึงว่าความเป็นมนุษย์โดยสมบูรณ์นั่นเองนะขาดข้อ1ข้อใดไปสามารถต่อศีลได้พุทโธธัมโมสังโฆศีลข้อ1ไม่ฆ่าสัตว์ศีลข้อ2ไม่ลักทรัพย์ศีลข้อ3ไม่ประพฤติผิดในการศีลข้อ4ไม่พูดเท็จศีลข้อ5ไม่ดื่มสุราและของมึนเมาบัดนี้ข้าพเจ้าตั้งใจรักษาศีลและบัดนี้ข้าพเจ้าคือผู้มีศีลด้วยอำนาจแห่งศีลนี้ก็ขอให้ข้าพเจ้าเดินถึงจุดหมายด้วยความปลอดภัยเถิดเพียงถึงแล้วเห็นไหมมีศีลนะเข้ามาครอบอยู่ในตัวจิตจบแล้วฮะนะอบายปิดความเป็นมนุษย์เกิดขึ้น 100%แล้วก็ขอเชิญเนาะอันนี้วัดฝายหินวัดป่าแดงนะฮะแดดล่มลมตกนะฮะก็จะมืดค่ำตามเหตุปัจจัยให้ระมัดระวังรถนะฮะที่ขึ้นและลงนะเพราะว่ายิ่งมืดค่ำทัศนวิสัยที่มองก็จะลดลงนะมีทุกปีนะที่โดนรถเฉี่ยวนะแล้วก็จะต้องลำบากกู้ภัยอยู่เรื่อยๆนะก็ให้ระมัดระวังหน่อยแล้วกันนะครับเสียงนี้ภาพนี้นะยังออกอากาศถูกผ่านสถานีวิทยุ104.50 เมกะเฮิรตซ์วัดฝายหินรวมไปถึงช่อง YouTube วัดฝายหินเชียงใหม่นะฮะก็เป็นภาพสดๆนะซึ่งกระจายไปยังคณะสงฆ์ทั่วโลกนะที่รับนะตรงนี้ทั้งหมดทั้งมวลนะฮะผูกให้โยมหน่อยนะโยมชาวต่างชาติท่านอยากจะได้นะตรงนี้นิดนึงเพื่อเป็นสิริมงคลเนาะฮะให้พรโยมด้วยเนอะแฮปปี้นะนั่นแหละฮะก็เวลาผูกชาวต่างชาติท่านก็นึกมาอะไรไม่ออกก็ให้ท่านแฮปปี้นะฮะ นะฮะก็เริ่มมืดลงนะฮะก็ขอเชิญร่วมสักการะองค์พระบรมสารีริกธาตุนะครับนะฮะก็เป็นบูธเดียวเลยฮะจากทุกๆบูธนะครับในวันนี้เราก็อัญเชิญมาให้ท่านได้น้อมสักการะบูชานะครับตามเหตุนะครับณตรงนี้เวลาขอพรพระเนี่ยฮะท่านให้ขอพรด้วยหลักปัญญานะฮะไม่ได้ให้ขอพรให้ร่ำให้รวยนะฮะอย่าลืมนะว่าองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นก่อนที่ท่านจะได้ผนวดนั้นหรือว่าบวชนั้นเนี่ยท่านเป็นสักกายวงศ์ท่านเป็นลูกแห่งกษัตริย์นะฮะแห่งกรุงกบิลพัสดังนั้นเรื่องทรัพย์สมบัติของท่านน่ะมีมาแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วแต่การที่ท่านออกบวชนั้นหมายถึงว่าท่านยอมสละทั้งหมดทั้งมวลเพราะถือว่าลาภยศทั้งหลายนั้นมันเป็นของปลอมนะฮะมันเป็นของปรุงแต่งมันเป็นโดกามนะฮะที่ทำให้เกิดความมีความอยากดังนั้นท่านจึงต้องเรียกว่าตัดทันทีทันใดนั่นคือสละความเป็นเรียกว่าสักกายะออกนะแล้วก็ได้มาเป็นพระพุทธเจ้าอย่างที่เราได้รับรู้
นะวันนี้เราพุทธบุตรต้องบอกเลยฮะธรรมทายาทของพระพุทธองค์ท่านเต็มดอยสุเทพเลยนะฮะทุกด่านนะฮะทั้งเป็นพระเนนที่เปิดบูธทุกบูธ14บูธด้วยกันก็ยังมีพระภิกษุแล้วก็สามเณรนะฮะจากวัดวาต่างๆทั้งจังหวัดใกล้เคียงไม่ว่าจะเป็นลำพูนแม่ฮ่องสอนนะลำปางนะแม้กระทั่งเชียงใหม่เองเนี่ยฮะหรือว่าเชียงรายเนี่ยท่านก็พาทั้งพระและเนรนะฮะเดินขึ้นดอยสุเทพมานะบอกแล้วว่าวันนี้มีทั้งดอยเลยฮะพุทธบุตรทั้งหลายนะและในบูธนี้ด้วยความสนุกสนานก็จะมีพี่น้องชาวไทยใหญ่นะฮะบรรเลงกันนะครับสนุกสนานนะฮะอันนี้เป็นกองไทยใหญ่นะครับนี่คณะศรัทธามาด้วยความสนุกสนานนะฮะแล้วก็ต้องการเอาความสุขตัวนี้ส่งเป็นบุญให้อีกรอบหนึ่งนะฮะนี่ฮะบอกแล้วศิลปินเรามีเป็นศิลปินอาสาสมัครนะฮะมาลองกันตรงนี้บรรเลงนะฮะก็เรียกว่าเปลี่ยนไปตามเหตุปัจจัยนะครับว่าไทยใหญ่ท่านใดที่เป็นในเครื่องดนตรีและท่านก็อยากจะร่วมบรรเลงท่านก็จะมาขอสลับสับเปลี่ยนนะตีกลองมั่งฉาบมั่งนะมงมั่งนะฮะตอนนี้ถ้าท่านออกจากบูธตรงนี้ไปเนี่ยสาธุครับ โอ้ยมาจากเมืองจันทร์เลยเนาะ ครับก็เดี๋ยวไปรับข้าวได้นะฮะก็จะมีลงทานข้าวปลาอาหารนะฮะเป็นไข่เจียวเนาะไข่เจียวทรงเครื่องจากกลุ่มแม่บ้านบ้านฝายหินนะโดยนำโดยป้าสุนะฮะแล้วก็จะมีน้ำดื่มนะครับเอาพกติดตัวขึ้นไปนะฮะทุกท่านเพราะว่าด้านบนนั้นเนี่ยต้องบอกว่ายังอีกยาวไกลฮะ9กิโลเนาะ9กิโลในวันนี้นะครับก่อนสายสิญจน์จะหมดนะฮะตายแล้วที่นี่สายสิญจน์จะไม่เหมือนที่อื่นนะฮะ7สีนะครับถือได้ว่าหมดแล้วหมดเลยขอเชิญนะครับขอเชิญทุกท่านตรงนี้มีองค์พระบรมสารีริกธาตุนะครับนะก็กราบไหว้บูชาแล้วค่อยเดินผ่านไปนะฮะเดินขึ้นไปด้านบนอย่าลืมนะฮะทานศีลภาวนามีเอาไว้นะในจิตของเรานะการภาวนาไปด้วยเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าเราตัดความรบกวนจากสิ่งรอบข้างเพื่อให้ถึงเป้าหมายด้วยการภาวนาอยู่ในจิตนะฮะเรามีศีลเป็นเครื่องครอบเอาไว้นะฮะเทวดาจะได้คุ้มครองรักษานะฮะ เรามีทานนะฮะเป็นเครื่องอยู่นะเพื่อการรู้จักสละออกมันเป็นความสุขอย่างหนึ่งเวลาเราทำบุญนะฮะหรือว่าเราบริจาคข้าวของให้ผู้ยากไร้ท่านจะสังเกตว่าตัวจิตของเรามันเบิกบานแม้กระทั่งตอนใส่บาตรตอนเช้าก็รู้สึกว่าเบิกบานมันแปลกไหมครับมันเป็นเพราะอะไรมันมีเหตุผลของมันไหมนั่นแหละฮะเขาเรียกว่าบุญที่เกิดจากการกระทำทันทีทันใดนะฮะเพราะฉะนั้นการรู้จักสละออกเพื่อให้คนอื่นได้รู้จักได้บ้างเป็นทานอันยิ่งใหญ่นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นทานนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นสหายทานนะครับก็คือทานมันจะมีหลายรูปแบบด้วยกันนะครับแต่เอาพื้นเลยเนี่ยฮะในส่วนของการที่ทำทานบารมีนะตรงนี้เนี่ยนะครับหลายๆท่านก็จะรับรู้รับทราบได้แล้วว่าวันนี้ที่เราร่วมบุญกันนะครับมันเป็นประโยชน์อย่างไรนะฮะตรงนี้พระบรมสารีริกธาตุนะครับที่อยู่ด้านหน้าของท่านนะครับของแท้เด้อนะฮะก่อนที่เดี๋ยวสักครู่หนึ่งอาจจะขออัญเชิญมาไว้ข้างในศาลาแห่งนี้เพราะว่ายิ่งมืดทัศนวิสัยยิ่งมองยากหน่อยนึงนะครับถ่ายรูปได้นะครับถ่ายรูปได้
นะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งของวันนี้ที่เราเอามาให้เหล่าพุทธศาสนิกชนนั้นได้กราบไหว้บูชา ให้รับรู้ว่ากระดูกของท่านนั้นมีจริงๆนะครับ แล้วก็เป็นองค์สันฐานที่ค่อนข้างจะสวยงามด้วยนะครับนะฮะก็ขอเชิญเนาะนะฮะในวันนี้ครับก็ด้านหน้านี้กราบไหว้ได้ครับก็คือองค์พระบรมสารีริกธาตุเลยนะตรงที่อยู่หลวงพี่โยนะฮะที่ท่านกำลังพรมน้ำมนต์อยู่นะครับนั่นแหละฮะฝ้ายหมดแล้วนะฮะฝ้ายหมดก็จบกันนะครับมีอันหนึ่งฮะ อันสุดท้าย นะฮะฝ้าย7 สีโทรไม่ได้นะครับโทรไม่ได้ขอพระอาจารย์สมัครครับอยู่ไหนเอ่ยขอพระอาจารย์สมัครนิดนึงนะฮะตรงนี้ฝ้ายหมดแล้วนะฮะก็ขอแค่กราบนมัสการพระบรมสารีริกธาตุเป็นพอนะครับเสียงเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นพี่นานเลียวเนาะพี่นานเลียวร้อนตอนนี้ก็พักสักครู่เนาะตอนนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นเปลี่ยนกันอู้เนาะส่วนศรัทธาญาติโยมทำบุญเรียนเชิญญาติโยมทั้งหลายทำบุญวันเกิดเนาะทำบุญค่าน้ำค่าไฟก็ดีรวดรับประทานอาหารโรงทานวัดไฟหินเนาะโรงทานป้าสุนำโดยป้าสุเนาะพร้อมคณะศรัทธาวัดไฟหินเราเนาะทั้งมีทั้งสร้างของสร้างกองตัวเนาะก็ขอขอบคุณนักๆ ทุกพระลูกเนนเราก็ช่วยกันพรมน้ำมนต์ช่วยกันผูกข้อต่อแขนเขียนชื่อใบโพตัวเนาะใบโพตัวเป็นสั่งสมปั้งเป็นบำเพ็ญบุญบารมีไปใจเนาะไม่ประมาทในบุญน้อยมีน้อยก็ทำไม่มีก็อนุโมทนาสาธุอยู่ม่วนกินหวานทุกคนเนาะทุกท่านทุกคนได้บำเพ็ญบารมีได้วิริยะความเพียรตั้งใจกราบไหว้สาพระบรมธาตุดอยสุเทพเป็นพระสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราเนาะ มากราบมาไหว้มาสาได้ทำบุญวันเกิดก็ดีมาไหว้สาพระอรหันตธาตุก็ดีพระสาวกก็ดีพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบก็ดีมากราบมาไหว้มาสาได้บุญบารมีความอ่อนน้อมถ่อมตนต่อพระพุทธองค์ต่อพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าก็เป็นบุญเป็นอานิสงส์เนาะทำบุญไปน้อยๆมีน้อยๆก็ทำน้อยบ่ต้องไปตัวเปิ้นเนาะเห็นเปิ้นตันนักก็เอา
ฐานะบ่มีนักก็ทานน้อยเนาะถ้าฐานะเรากำลังน้อยมีน้อยไปต่อยเปิ้นอย่างเปิ้นทานนักๆแล้วเขาก็ตกตัวเก่าเบียดเบียนตัวเก่าก็มีน้อยก็ทานน้อยมีบาทก็ทานบาทมีเท่าใดก็ทานตามเจตนาศรัทธาท่านผู้ฟังเน้อ ต่อจากนี้ก็เอาตีของตีมองตามเข้าเสียงตุเจ้าเทศนาธรรมเสียงของเสียงกองเสียงมองตามเข้าเสียงตุเจ้าทำวัดสวดมนต์เทศนาธรรมเนาะฟ้อนไปตัวก็ได้อนุโมทนาไปตัวทำบุญไปตัวเนาะบำรุงอุปถัมภ์วัดวาอารามเราจะได้เจริญเนาะบำรุงเจตนาตั้งจิตอธิษฐานเนาะเป็นค่าน้ำค่าไฟค่าทุนการศึกษาลูกพระลูกเนนพระน้อยเนาะก็กำลังเล่าเรียนก็ดี สาธุสาธุเนาะกินข้าวน้ำลงเนออยู่ดีกินหวานทุกท่านเนาะตั้งจิตอธิษฐานปั้มเป่งบุญบารมีธรรมขอให้อยู่ในร่มพระพุทธศาสนาเกิดมาจัดใดก็ขอให้ได้ดวงตาเห็นธรรมได้อยู่ในประเทศที่มีพุทธศาสนาเนาะอย่างเชียงใหม่ของเราก็มีวัดพระธาตุดอยสุเทพเนาะเป็นประเพณีอันดีงามเนาะที่ประพฤติครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระครูบาอาจารย์ก็นำเตียวกันไหว้สาปารมีกันทุกปีเนาะเนื่องในวันวิสาขะพรุ่งนี้ท่านใดว่างก็ไปทำบุญตักบาตรได้เนอะที่วัดฝายหินเนาะ ที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนาะก็จะทำบุญตักบาตรมื้อเจ้าเนาะบนดอยวัดพระธาตุดอยสุเทพก็มีทำบุญตักบาตรเหมือนกันเนาะทุกวัดทุกวาเนาะถ้าตื่นหลับดึกลุกเจ้าก็นึ่งข้าวใส่บาตรได้เนอะพรุ่งนี้วันศีลใหญ่เนาะสาธุสาธุหลั่งไหลเข้ามาทำบุญสุนทานเนาะ มีลงทานไข่เจียวตัวเนอะตอนนี้ยายสุว่าโอ้600ไห600หม้อก็ยังไม่พอเนาะตอนนี้เรียงคิวกันเยอะเลยเนาะพ่อครัวแม่ครัวก็อนุโมทนาเนอะทุกท่านเนาะศรัทธาวัดฝายหินมากันเป็น2-3 ลำรถเนาะมาเตรียมตั้งแต่หลายเป็นเดือนเป็นอาทิตย์มาแล้วเนาะเตรียมส่วนญาติโยมเตรียมไข่เตรียมน้ำดื่มเตรียมทางวัดก็เตรียมเต็นท์เตรียมพระเจ้าเตรียมบาตรเตรียมปอก็ดีเตรียมเครื่องถ่ายทอดรถก็ดีเนาะทั้งน้ำปานะก็ดีทั้งโต๊ะหมู่บูชาก็ดีพระเจ้าพระสงฆ์ก็ดีพระประจำวันเกิดก็ดีสัตว์ก็ดีเตรียมเพื่อว่าจะได้รองรับศรัทธานาบุญทั้งหลายที่เตียวปั้มเป่งบุญบารมีเนาะตั้งจิตอธิษฐานเนาะภาวนาไปใจก็ถือว่าแรงศรัทธานักเนาะมากันหลวงหลายล้นวัดล้นวาล้นถนนไปหมดเนาะด้วยแรงศรัทธา
อ่าจากจังหวัดเชียงใหม่เนาะ ดีแล้วกำลังเข้าที่พูดไปพูดต่อนี่ไงมีอีก ลงทานก็โอ้ทำไม่หวัดไม่ไหวเนาะ หมดยังแวะทานน้ำเย็นๆเนาะทานน้ำเย็นๆกับข้าวก็มีลงทานน้ำปานะลงทานข้าวศรัทธาวัดฝาหินเนาะตอนนี้ก็ได้สายสิญจน30,000 วัด30,000 เส้นก็หมดเนาะศรัทธานาบุญมากันเยอะเลยนิมนต์ครูบาเดียว แม่ครูบาเดียวก็ขอเชิญนะครับกับคณะศรัทธาสาธุชนที่หลั่งไหลกันขึ้นมาณวันนี้ด้วยวัดฝายหินกับวัดป่าแดงนะก็เป็นทุกๆปีที่มาจัดบูธนะร่วมกัน นะครับบนทางขึ้นตรงขัวขาวนะครับก็ปกติแล้วก็จะมีอะไรมากมายไปมากกว่านี้แต่ว่าด้วยปีนี้นี่ต้องบอกว่ามองแล้วเรานำเอาสิ่งที่ประเสริฐสุดก็คือองค์พระบรมสารีริกธาตุนั้นขึ้นมานะให้คณะศรัทธาสาธุชนได้กราบไหว้บูชาจะเป็นการดีที่สุดนะเพราะว่าถือได้ว่าเป็นวันที่ตรงกับวันที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นได้ทรงประสูติตรัสรู้แล้วก็ปรินิพพานนะไม่ควรจะมีเรื่องของการละเล่นอะไรไปมากไปกว่านะการที่เราให้ธรรมะเราให้ความรู้เราให้สัจธรรมนะทั้งหมดทั้งมวลนั้นเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นนะตั้งแต่ครั้งพุทธกาลพระพุทธเจ้านั้นไม่ใช่พระผู้วิเศษนะที่หลายๆท่านหลายๆท่านอาจจะเข้าใจว่าพระพุทธเจ้านั้นเป็นผู้วิเศษเหรอไม่ใช่ครับพระพุทธเจ้านั้นท่านเต็มบอกไว้เลยครับว่า4อย่างที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นท่านไม่สามารถจะช่วยเหลือเพื่อมนุษย์ได้นะก็คืออย่างที่1ในเรื่องของปัญญานั้นเนี่ยถ้าท่านอยากจะได้ท่านต้องเรียนรู้และบริหารระบบความคิดด้วยตนเองจึงจะเกิดปัญญาเรื่องที่2ในเรื่องของกรรมพระพุทธเจ้านั้นไม่สามารถจะช่วยให้หลายๆท่านนั้นละกรรมที่ตัวเองได้สร้างเอาไว้ได้นั่นคือกฎแห่งกรรมท่านทำสิ่งใดสิ่งนั้นย่อมกลับมาสู่ตนสร้างกรรมดีก็จะกลับมาสร้างกรรมชั่วก็จะกลับมาเช่นกันเพราะฉะนั้นของฟรีจึงไม่มีในโลกทำสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้นอย่างประการที่3ก็คือสิ่งที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นไม่สามารถจะช่วยเหลือได้นะในเรื่องของพระนิพพานนะหลายๆท่านก็บอกว่าพระพุทธเจ้าพระองค์ไปถึงพระนิพพานแล้วก็ช่วยข้าพเจ้าหน่อยนะพระพุทธเจ้าบอกไม่ได้ไม่สามารถจะช่วยได้ถ้าจะไปถึงพระนิพพานให้ต้องปฏิบัติเร่งปฏิบัติด้วยตัวของท่านเองนะฮะประการที่4ที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่สามารถจะช่วยเหลือได้ก็คือในเรื่องของการกระจายเผยแผ่นะพระพุทธศาสนาออกไปให้ทุกท่านทุกทั่วโลกนั้นได้รับรู้เนื่องมาจากว่าองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นบอกว่าผู้ที่จะเข้าถึงในบทของธรรมะตรงนี้ได้ต้องมีบุญนะเกื้อหนุนซึ่งกันและกันนะฮะนั่นหมายถึงว่าเราทุกท่านที่อยู่นะตรงนี้ได้ประสบพบเจอมีบุญพบพานะกับองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้พบพาแห่งพระสัจธรรมของจริงวันนี้นะฮะวัดฝายหินจึงนำอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุในส่วนเนื้อเอ็นหนังนะฮะเอามาให้สักการะบูชากันนะฮะที่อยู่ด้านบนนะตรงนี้ต้องขออภัยในส่วนของสายศีลนั้นหมดแล้วนะฮะแต่กำลังเดินทางมาไม่ต้องห่วงนะครับไม่ต้องห่วงนะฮะก็ล็อตนี้อาจจะไม่ทันเดี๋ยวข้างบนเนี่ยก็จะมีอีกเยอะแยะที่จะผูกข้อไม้ข้อมือให้ท่านอันนี้ต้องขอสงวนสิทธิ์ไว้นิดนึงแล้วกันนะก็จะเหลือแค่การเขียนชื่อนามสกุลในใบโพเพราะพรุ่งนี้จะเป็นช่วงพิธีอโหสิกรรมซึ่งเราทำทุกปีนะวัดฝายหินจะทำแค่3วันก็คือวันมาฆวิสาขะแล้วก็อาสาฬหะในเรื่องของการทำพิธีอโหสิกรรมรายชื่อและนามสกุลของท่านก็จะไปอยู่นะตรงนั้นด้วยเช่นกันนะฮะเพื่อที่จะให้ท่านนั้นได้ร่วมนะเขาเรียกว่าน้อมนำให้กรรมนั้นน่ะมันบรรเทาลงแต่ไม่สามารถเขาเรียกว่าอะไรล่ะตัดกรรมได้นะใครที่บอกว่ากรรมนั้นลบล้างได้ตัดได้ท่านอย่าไปเชื่อ
นะอันเนี้ยเขาเรียกโกหกแหกตานะพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าท่านก็เลยบอกท่านบอกอยู่แล้วว่าทำสิ่งใดย่อมได้สิ่งนั้นกรรมนั้นนะฮะแม้ว่าจะละไม่ได้เลิกก็คือห้ามไม่ได้แต่สามารถบรรเทาลงได้นะฮะดังนั้นก็คือโดยการที่เราทำทานบารมีนะฮะเรามีศีลเราภาวนาอยู่เรื่อยๆนะฮะสิ่งใดก็ตามที่เคยทำก่อเอาไว้เนี่ยมันก็จะเบาบางลงแต่ท้ายที่สุดมันก็ยังมีเศษกรรมนะที่กลับเข้ามาตอนนี้ก็ยังมีในส่วนของพระฝ้ายได้สายสิญจน์นะฮะเดี๋ยวขออนุญาตให้ท่านไปสวดอธิษฐานกันก่อนเนอะนะฮะก็ด้านหน้าท่านก็ยังประพรมน้ำมนต์แล้วก็ให้เขียนใบโพเอาไว้แล้วก็กราบสักการะองค์พระบรมสารีริกธาตุกันนะฮะก็ในส่วนของเนื้อเอ็นหนังเอาไว้คือได้รับมอบจากคุณลุงทองดีหันษาคุณารมณ์ฮะประธานชมรมมูลนิธิพระธาตุแห่งสังฆราชูปถัมภ์นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นกลุ่มเดียวที่ทางประเทศปูฐานนั้นนะได้เอาไปประดิษฐานตามเจดีย์ต่างๆ200วัดนะประเทศของตรงนั้นนะฮะวัดฝายหินได้มาทั้งหมดด้วยกัน19องค์นะฮะแล้วก็เลยได้รับอนุญาตจากท่านเจ้าอาวาสให้นำขึ้นมานะเพื่อให้เหล่าพุทธศาสนิกชนนะได้เห็นเป็นที่ประจักษ์ว่ากระดูกหรือว่าเนื้อเอ็นหนังเนี่ยในส่วนเนื้อเอ็นหนังของท่านนั้นได้แปลสภาพออกมาเป็นที่เรียบร้อยนั้นรูปลักษณ์เป็นแบบไหนอะไรยังไงนะฮะเพราะว่าคำอธิษฐานเป็นอย่างไรและเป็นจริงตามที่ท่านได้อธิษฐานเอาไว้เพราะท่านรับรู้แล้วว่าในภายภาคหน้านั้นพระพุทธศาสนานั้นจะเริ่มจางลงนะฮะแล้วก็แต่ว่าจะให้รับรู้โดยการดำรงอยู่ในธาตุขันธ์ในส่วนของการเป็นพระบรมสารีริกธาตุนั่นเองในส่วนต่างๆนะครับก็จะมีอยู่ทั่วประเทศไทยนะฮะตามวัดวาต่างๆเขากล้าที่เอามาโชว์อะไรหรือเปล่าแต่ว่าวัดฝายหินนั้นนะฮะเป็นวัดที่เน้นในเรื่องการเผยแผ่ธรรมะนะในเรื่องของสัจธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะฮะท่านพระครูสมุวิศวัตรวรกิจโจท่านเจ้าอาวาสวัดฝายหินนั้นท่านก็เลยมองว่าตรงนี้เป็นประโยชน์กับเหล่าพระพุทธศาสนิกชนก็เลยอนุญาตให้นำเอาพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยฮะนะขึ้นมานะฮะแล้วก็ให้พี่น้องคณะศรัทธาชาวพุทธทั้งหลายเนี่ยได้เห็นได้สักการะบูชานะครับก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งที่นะครับก็เป็นที่เดียวฮะทั้ง14ฐานเนี่ยมีฐานนี้ฐานเดียวที่อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุขึ้นมาแต่ปีหน้าก็น่าจะมีอีกฮะหลายๆที่นะก็ให้ร่วมบุญกันนะครับตามเหตุปัจจัยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพระพุทธศาสนาดำรงอยู่ในดินแดนสุวรรณภูมินะฮะก็สืบเนื่องมากน้อยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับพวกเราซึ่งเป็นธรรมญาตินะฮะก็ต้องขออยากให้ทุกท่านนั้นได้เห็นแล้วก็ได้ร่วมนะครับให้เป็นประจักษ์กับตานะครับว่าในส่วนนั้นตรงเนี้ยนะครับการบำเพ็ญบารมีของท่านขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นเนี่ยกว่าจะทำให้บรรลุถึงในเรื่องของสัจธรรมบรรลุถึงในเรื่องของหลักความจริงความเป็นไปของธรรมชาติเนี้ยนะฮะลำบากยากแค้นแค่ไหนแต่ท่านก็ไม่เคยบ่นนะฮะจนกระทั่งสำเร็จแล้วก็เป็นองค์ศาสดาแห่งศาสนาพุทธนั่นเองก็ขอเชิญนะฮะณวันนี้นะครับเราทุกท่านก็สามารถที่จะร่วมสักการะนะฮะองค์พระบรมสารีริกธาตุซึ่ง1ปีก็นำมาให้รับชมแล้วก็สักการะเพียง1ครั้งก็คือวันนี้แหละฮะก็คือวันที่ก่อนขึ้นเดินเขาเรียกว่าก่อนวันวิสาขบูรณมีบูชาซึ่งถือได้ว่าเป็นวันที่ก่อกำเนิดพระพุทธศาสนานะนั่นก็คือว่าเป็นวันที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นอุบัติขึ้นมาเป็นพระโพธิสัตว์ก่อนที่จะบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ขอเป็นก่อนที่จะบรรลุธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นนะและได้เป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์พระผู้เป็นสัพพัญญูแห่งศาสนาพุทธนั่นเองนะวันนี้ก็ขอเชิญนะฮะสักการะนะฮะกราบไหว้พระบรมสารีริกธาตุซึ่งเป็นส่วนสำคัญที่คุณลุงทองดีหาคู่นั้นนะที่คุณลุงทองครับก็ขอเชิญนะฮะในส่วนตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าภาพที่คุณผู้ชมนั้นเดินผ่านและเห็นอยู่นั้นเนี่ยออกอากาศทาง YouTube ด้วยนะฮะ
ช่องวัดฝายหินเชียงใหม่แล้วก็เสียงที่คุณผู้ฟังได้รับฟังอยู่ที่ผมบรรยายอยู่นี้ก็ออกอากาศผ่านสถานีวิทยุ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์จังหวัดเชียงใหม่เช่นกันนะซึ่งมีฐานปฏิบัติการอยู่ที่วัดฝายหินฮะเป็นสถานีพระพุทธศาสนา 24 ชั่วโมงนะฮะ100%นะครับก็ส่วนใหญ่เป็นเรื่องราวของธรรมะก็จะมีในเรื่องของจิตวิญญาณนะฮะสลับสับเปลี่ยนบ้างเรื่องราวหลอนๆนะครับสไตล์เดอะช็อคก็มีบ้างนะในส่วนของรายการเดอะเฮียนนะก็แต่ส่วนใหญ่ก็จะตอบในเรื่องของคำถามธรรมะนั่นเองอันนั้นพระบรมสารีริกธาตุครับนะฮะเป็นองค์พระบรมสารีริกธาตุโดยแท้นะที่เราท่านนั้นอาจจะเคยเห็นแล้วเคยชมแล้วแต่อยู่สูงเหลือเกินนะฮะคงจะมองไม่เห็นวัดฝายหินก็เลยอัญเชิญมาวันนี้นะครับเพื่อให้หลายๆท่านได้เห็นได้รับทราบแล้วก็ได้ถ่ายภาพนะฮะก็เรียกว่าเป็นพุทธบูชานะฮะที่สำคัญอันหนึ่งมีไว้ที่โทรศัพท์นั่นแหละนะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันจะมีการประพฤติอะไรก็ตามที่มันลอกลู่นอกทางท่านเปิดดูซะหน่อยโอ้ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของเขาเรียกเครื่องเตือนใจนะฮะมันก็จะยับยั้งชั่งใจได้เนาะนะตรงนี้ทั้งหมดทั้งมวลนี้ต้องบอกว่าเกิดขึ้นภายในคืนนี้เท่านั้นหลังจากวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะฮะที่วัดฝายหินหลังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นั้นนะครับก็จะเข้าสู่ในช่วงของวันวิสาขบูรณะมีบูชาเป็นวันที่คณะสงฆ์นะพระภิกษุสามเณรเนี่ยนะฮะของวัดฝายหินวัดประธานพรนะฮะวัดศรีโสดาแดงนะฮะก็จะเดินลงมาบิณฑบาตนะครับ100 รูปนะณถนนเส้นวัฒนธรรมในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะฮะในเวลาช่วงเวลา6:30 นาทีนะครับเป็นทุกปี1 ปีก็จะมีไม่กี่วันนะครับที่พระภิกษุร่วมกันนะตรงนี้นะอีกครั้งก็จะเป็นอาสาฬหบูชาแล้วจากนั้นก็เป็นเข้าพรรษานะครับ ส่วนสำหรับหลายๆท่านที่มองว่าอยากจะเป็นพุทธบุตรนะในร่มผ้ากาสาวพัสหรือว่าพุทธศาสนานั้นเนี่ยต้องบอกว่าการบวชนั้นปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างจะสลับซับซ้อนนิดนึงนะเพราะว่าจะต้องมีการตรวจประวัตินะครับอาชญากรนะครับเพราะฉะนั้นจะต้องไปที่เรียกว่ากองพิสูจน์หลักฐานนะครับสำหรับผู้ที่จะนะฮะกับสามเณรไม่ได้แต่ถ้าสำหรับนั้นไม่ได้ฮะนะครับก็จะต้องตรวจหลักฐานก่อนนะครับแล้วก็อยู่วัดนะฮะอย่างน้อยก็ให้รู้พระวินัยนะฮะว่าพระวินัยอะไรประมาณไหนอะไรยังไงนะครับโอ้ไม่ต้องมุงขนาดนั้นก็ได้ครับพระบรมสารีริกธาตุครับขอแค่ถ่ายภาพนะฮะถ่ายภาพไม่ต้องมุงขนาดนั้นฮะไม่มั่นใจว่าแสงพอไหมฮะแสงน่าจะพอเนาะนะตรงพระบรมสารีริกธาตุไม่มีสปอตไลท์ส่องนะครับ ของแท้ไม่มีการจัดแต่งครับนะต้องบอกก่อนนะตรงนี้ก็โมทนาสาธุนะฮะไม่มั่นใจว่าข้าวไข่เจียวนั้นหมดหรือยังถ้ายังไม่หมดก็รับแล้วก็เดินขึ้นไปนะด้านบนเนาะก็ทุกครั้งทุกปีเป็นประจำนะครับที่วัดฝายหินเนี่ยนะฮะก็ได้รับมอบหมายให้มาอยู่ณจุดขัวขาวหรือว่าตรงสะพานขาวแห่งนี้ครับเพราะวัดป่าแดงก็จะมีอาณาบริเวณเขาจะยาวเลยฮะครับซึ่งโดยปกติแล้วจุดเนี้ยนะครับข้างวัดฝายหินที่เว้นอยู่เนี่ยจะเป็นจุดของคณะพยาบาลแล้วก็กู้ภัยนะครับซึ่งวันนี้เขาบอกว่าจะขอพื้นที่ตรงเนี้ยเอาไว้หน่อยก็เลยต้องเว้นไว้ให้กลุ่มพยาบาลและกู้ภัยเอาไว้นะหลายๆท่านก็สงสัยทำไมเว้นไว้ทำไมมันมีเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลฮะนะครับอันนี้ก็เลยต้องชี้แจงเอาไว้ก่อนเนาะนะฮะเอาละครับก็ขอโมทนาสาธุนะครับทุกท่านเมื่อเราเดินขึ้นมาด้วยความขันติบารมีแล้วนะฮะก็คือความอดทนเรามีวิริยะคือความเพียรทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ยอย่าลืมขอให้มันมีศีลไว้ด้วยนะฮะมีหลักของศีลบำเพ็ญไปด้วยภาวนาไปด้วยนะฮะขันตินะฮะพุทโธพุทโธไปฮะแล้วก็เดินขึ้นไปนะฮะเมื่อเรามีศีลครอบไว้ในตัวจิตนั้นการเดินอะไรก็ตามเนี่ยมันจะปลอดภัยนะครับ
การมีศีลห้านั้นถือได้ว่าเมื่อเรามีความเคร่งในตัวศีลแล้วเนี่ยนะอบายมุขขออภัยอบายภูมินะอบายภูมิเนี่ยเขาเรียกตัดออกไปได้เลยอบายภูมินั้นปิดทันทีนะครับในส่วนของนะตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นการที่เรามีศีลเอาไว้คือศีลเนี่ยขาดปุ๊บก็ต่อใหม่ได้นะครับพุทโธธัมโมสังโฆศีลข้อ 1ไม่ฆ่าสัตว์ศีลข้อ 2ไม่ลักทรัพย์ศีลข้อ 3ไม่ประพฤติผิดในการศีลข้อ 4ไม่พูดเท็จศีลข้อ 5ไม่ดื่มสุราและของมึนเมาบัดนี้ข้าพเจ้าตั้งใจรักษาศีลแล้วบัดนี้คือผู้มีศีลโดยอำนาจแห่งศีลขอให้ข้าพเจ้านั้นเดินทางสู่จุดหมายอย่างปลอดภัยแล้วก็เพียงก็จะสำเร็จตามนั้นเพราะเราได้ให้สัญญากับเทวดาไว้แล้วเวลาท่านสมทานข้อศีลนะฮะให้จำไว้เลยว่าเป็นการเทวดาเขาเรียกเป็นการสัญญากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะว่าเราปฏิได้ย้ำว่าให้ได้นะฮะเพราะว่าถ้าหลุดเมื่อไหร่ก็ต่อนะครับหลายๆท่านสงสัยว่าศีลขาดต่อได้ศีลขาดก็ต่อศีลใหม่ฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งการสมทานศีลก่อนนอนท่านจะไม่มีวันผิดศีลอีกเลยเพราะสมทานศีลเสร็จปุ๊บท่านหลับเลยนะฮะเพราะฉะนั้นก็จะเป็นช่วงของครึ่งคืนในการรักษาศีลได้อย่างบริสุทธิ์นะนี่แหละอันนั้นองค์พระบรมสารีริกธาตุนะครับในส่วนของเนื้อเอ็นหนังนะฮะก็เอามาให้เพื่อให้ท่านได้สักการะบูชาแล้วก็ได้เห็นนะฮะความเป็นไปนะตรงนี้พระบรมสารีริกธาตุคืออะไรก็คือกระดูกของพระพุทธเจ้านั่นแหละครับนะแต่ว่าเป็นส่วนของเนื้อเอ็นหนังซึ่งเป็นส่วนที่เล็กมากนะก็จะถูกบรรจุอยู่นั้นนะครับเวลาถ่ายรูปผมไม่แน่ใจว่าคือเมื่อช่วงเย็นเนี่ยเขาถ่ายกันเยอะแยะแต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าแสงพอหรือเปล่านะก็ใช้ซูมมาหน่อยแล้วกันเนาะนะครับก็ขอเชิญนะฮะอันนี้เป็นบูธของวัดฝายหินและวัดป่าแดงนะครับนะฮะจุดนี้เขาเรียกจุดขัวขาวเป็นจุดที่4ฮะยังมีอีก10จุดนะฮะไม่ต้องห่วงฮะลาตรีนี้ยาวไกลครับก็เวลาเดินก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะฮะปกติเนี่ยมันจะมีประเภทเมื่อประมาณ 6-7 ปีที่แล้วจะมีการเรียกว่าล้วงกระเป๋านะฮะล้วงกระเป๋าแล้วปรากฏว่าไอ้คนล้วงมีอันเป็นไปเพราะว่าเป็นงานบุญใหญ่นะตั้งแต่นั้นมาไม่มีการล้วงกระเป๋าเกิดขึ้นอีกเลย นะฮะมันเป็นเรื่องที่แปลกฮะเพราะว่าคือกำลังของคนบุญเนี่ยนะมันแผ่ไปทั่วเพราะฉะนั้นไอ้ประเภทเนี้ยนะครับมันอยู่เพราะมีเหตุของก็อันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวมาเล่าสู่กันฟังนะครับเพราะวันนี้ทุกท่านเนี่ยมุ่งสู่ดอยสุเทพนะครับนะแล้วก็กราบได้ครับพระบรมสารีริกธาตุนะครับนะฮะที่วันนี้อัญเชิญมาประดิษฐานอยู่ชั่วคราวก่อนที่จะเอานำกลับวัดวัดฝายหินนะพระบรมสารีริกธาตุนี้ก็เป็นส่วนของเนื้อเอ็นหนังคือกระดูกพระพุทธเจ้านั่นแหละครับนะฮะซึ่งก็จะมีที่วัดฝายหินแต่ถ้าหากท่านอยากจะสักการะ1 ใน 9ชิ้นเอกของโลกเลยก็จะแนะนำให้ไปที่วัดสันติธรรมนะฮะตรงนั้นก็จะมีเรียกว่านำมาจากเมืองแคนดี้นะประเทศศรีลังกานะเป็นพระบรมสารีริกธาตุนะที่ต้องบอกว่ากว่าจะได้มาเนี่ยต้องไขประตูไป7 ชั้นขอ9 ชั้นด้วยกันนะฮะก็จะมีแค่2 องค์ในประเทศไทยองค์แรกอยู่ที่ภูเขาทององค์ที่2อยู่ที่วัดสันติธรรมนะฮะที่ได้มากว่าจะได้มานี่ฮะโอ้ยชาวศรีลังกาน้ำตาตกเป็นแถวของเรานี้ก็ได้มาแต่ว่าในส่วนของเนื้อเอ็นหนังเนี่ยฮะมาจากคุณลุงทองดีหันษาคุณารมณ์นะฮะก็สามารถนะครับกราบนมัสการบูชานะครับชมได้นะครับถ่ายรูปนะแต่อย่าไปสัมผัสตรงนั้นนะครับ
เสียงที่ท่านได้ยินอยู่ก็เป็นการบรรเลงนะด้วยกลองไทยใหญ่นะกลองไทยใหญ่เราก็จะเห็นนะตามชุมชนต่างๆนะฮะเวลามีการละเล่นนะครับหรือว่างานเทศกาลงานบุญต่างๆนะฮะเหล่าพี่น้องเขาก็จะใช้ตัวกลองตัวเนี้ยนะเป็นเครื่องลื่นเริงนะฮะระวังรถนะฮะด้วยต้องบอกว่าขัวขาวเนี่ยมันเป็นเส้นทางโค้งมันจะบีบถนนรถที่เขาขึ้นดอยสุเทพเนี่ยเขาต้องส่งแรงส่วนรถที่ลงมานั้นน่ะเขาก็ลงมาจากทางโค้งมันก็แรงอีกนะอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้มาระวังนิดนึงนะฮะดูแสงไฟด้วยว่ามันปะทะร่างของเราเนี่ยชัดเจนหรือยังนะฮะอย่ารอให้ไฟมาปะทะตัวอย่างชัดเจนนั่นหมายถึงว่าแค่หันหลังไปท่านมันก็ถึงตัวแล้ว ก็นะวันนี้ต้องบอกนะครับว่าสายสิญจน์ที่ครูบาอาจารย์ท่านผูกให้เนี่ย 3,000 ชุดแรกหมดไปแล้วฮะตอนนี้เดี๋ยวตัวเลขมันยังไม่ขึ้นนะฮะตัวเลขผู้ที่ขึ้นมาตอนนี้นะฮะเดินขึ้นดอยสุเทพตอนนี้นะฮะ14,000ยังไม่นิ่งฮะ14,000 กว่าคนแล้วครับเมื่อกี้ยัง13,000เลยตอนนี้14,000นะฮะนะครับก็ถือว่าโอ้โหทุกท่านอนุโมทนาสาธุเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งก็จะเป็นการเคลื่อนขบวนน้ำส่งพระราชทานโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะฮะก็จะเรียกว่าเป็นนั่งองค์เทวดาอยู่ด้านบนบุษบกน้ำส่งพระราชทานนี้นำน้ำจาก3แหล่งนะครับเอามาเพื่อที่สงพระบรมธาตุดอยสุเทพนะนั่นก็คือส่งที่นำมาจากอันที่1ก็คือต้นน้ำเพชรบุรีอันที่2มาจากต้นน้ำปิงนะฮะก็คือเมืองนะครับนะฮะตรงเชียงดาวนะฮะเมืองนะอันที่3เนี่ยก็มาจากดอยขมอลำพูนน้ำทั้ง3แหล่งนี้ถือว่าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์แล้วก็จะนำมาเอามาเป็นน้ำสงฆ์นะพระราชทานทุกปีนะครับก็นำไปสงฆ์ที่องค์เจดีย์ของพระธาตุดอยสุเทพนะฮะก็พรุ่งนี้ก็จะเปิดน่าจะเป็นช่วงบ่ายนะจะให้พี่น้องประชาชนนั้นได้ร่วมการส่งน้ำได้แต่ช่วงเช้าจะเป็นพิธีทางพระพุทธทางศาสนาแล้วก็จะให้เราท่านผู้ว่านะแล้วก็เหล่าข้าหบดีหลายๆท่านนะหน่วยงานข้าราชการหลายๆท่านนั้นได้ส่งน้ำก่อนนะแล้วก็ตามด้วยแล้วก็พระภิกษุนะแล้วก็ตามด้วยคณะประชาชนทั่วไปวันพรุ่งนี้ฮะบนดอยสุเทพนะครับแล้วก็พรุ่งนี้วัดใกล้ๆบ้านท่านถ้าอยู่วัดใกล้อยู่ใกล้ๆวัดไหนก็เวียนเทียนกันซะพรุ่งนี้วัดฝายหินหลังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็เช่นกันฮะก็จะมีพิธีกรรมนะฮะเป็นพิธีการทางศาสนาพิธีนะก็คือการนั่งสมาธินั่งกรรมฐานกันนะฮะไหว้พระสวดมนต์แล้วก็ดำเนินการพิธีโอโหสิกรรมนะฮะก็ถือไว้ว่าหนึ่งเดียวนะที่เป็นบทโอโหสิกรรมเนี่ยอย่างละเอียดนะครับโดยอาจารย์ภัสกรภูริวัฒโนนะพระอาจารย์ภัสกรท่านแล้วหลังจากนั้นก็เป็นการเวียนเทียนปิดท้ายแล้วแจกจ่ายเรียกว่าของลึกนะฮะพระที่หลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะฮะก็หลายๆท่านก็น่าจะรู้จักเนาะนะฮะท่านก็เมตตาให้วัดฝายหินได้เป็นธุระในการแจกเนาะก็ทั่วๆไปนะครั้งที่แล้วก็มีคนถูกหวยไปนะหลวงปู่ศิลายกคัน รถบัสเกือบยกคันนะฮะ ก็อันนั้นตรงนั้นพระบรมสารีริกธาตุจ้ะนะครับนะที่หลวงพี่ท่านผมน้ำมนต์อยู่เนาะมีเป็นส่วนของเนื้อเอ็นหนังนะฮะนะตรงนี้จากของคุณลุงทองดีหันษะคุณารมณ์นะฮะก็ต้องบอกนะว่ามันต้องพูดถึงที่มาที่ไปนะไม่ใช่อยู่ๆแล้วเฮ้ยพ
พระบรมสารีริกธาตุได้มายังไงอันนี้กว่าจะได้มาเนี่ยฮะท่านสอบประวัติแล้วสอบประวัติอีกถามแล้วถามอีกให้คนมาดูพื้นที่ของวัดนะฮะจริงๆการบรรจุพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยถ้าเอาบรรจุบนยอดท่านจะไม่ให้นะฮะคือการบรรจุพระบรมสารีริกธาตุต้องท่านจะสังเกตคุณสุภาพสตรีหลายๆท่านสงสัยมีคำถามเสมอโดยเฉพาะยิ่งเวลาขึ้นไปตรงพระธาตุแล้วเขาเขียนว่าสุภาพสตรีห้ามเข้าสังเกตไหมครับว่ามีหลายคนก็จะแอนตี้ทำไมเหรอทำไมสุภาพสตรีเข้าไปต้องบอกว่าในสมัยโบราณนะฮะการฝังเขาเรียกก่อนที่จะเป็นองค์เจดีย์เนี่ยฮะเขาจะมีการเขาเรียกบรรจุพระบรมสารีริกธาตุสมัยก่อนพระบรมสารีริกธาตุไม่ได้เอาไว้ด้านบนนะฮะเอาไว้ข้างล่างที่พื้นนะฮะถ้าท่านอยากรู้ว่าการวางเรียงตาราง9 ช่องในการบรรจุพระบรมสารีริกธาตุในเจดีย์เป็นแบบไหนไปดูที่พิพิธภัณฑ์นะฮะของจังหวัดเชียงใหม่เขาจะมีเอาไว้นะฮะว่าชั้นล่างสุดเนี่ยนะฮะเขาจะบรรจุแล้วมีบรรจุลงไปบ้างนั่นแหละฮะช่องกลางจะเป็นที่บรรจุองค์พระบรมสารีริกธาตุลงไปดังนั้นเนี่ยเขาจึงห้ามสตรีเข้าเพราะว่าสตรีนั้นมีโรคเป็นของตัวเองอยู่ทุกเดือนอยู่แล้วนะฮะท่านก็ถือว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ไปฉโลมลงพื้นดินเนี่ยนั่นจึงเป็นเหตุให้ตั้งแต่โบราณกาลแล้วก็ถึงบอกว่าถ้างั้นห้ามเลยดีกว่านะก็เลยจะมีป้ายที่ท่านจะเห็นว่าสุภาพสตรีห้ามเข้านะฮะเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันมีหลักการและเหตุผลนะครับก็ต้องบอกนิดนึงนะครับมันเป็นเช่นนั้นแลมันไม่ได้มีอะไรไปมากมายไปกว่านั้นนะฮะแต่ปัจจุบันนี้นิยมเอาพระบรมสารีริกธาตุนั้นไปบรรจุไว้ด้านบนของเจดีย์เพราะถือว่ายิ่งอยู่สูงนะฮะก็จะไม่มีการค้ำเกิดขึ้นแต่จริงๆแล้วเนี่ยคิดผิดคนโบราณเนี่ยเขาคิดกันมาหมดแล้วฮะว่าระหว่างเอาพระบรมสารีริกธาตุไว้บนยอดกับเอาพระบรมสารีริกธาตุฝังไว้ที่พื้นดีกว่าโลกเนี่ยฮะที่มันเกิดแผ่นดินไหวกันเกิดขึ้นเนี่ยที่เราถือว่าปลาอานนท์พลิกตัวเนี่ยฮะจริงๆแล้วต้องบอกว่าเรื่องราวเหล่านี้มันเกิดขึ้นมาตั้งแต่ก่อนพุทธกาลแล้วไอ้เรื่องแผ่นดินไหวท่านก็มองเห็นว่าภายภาคหน้าเนี่ยการมีแผ่นดินไหวการเกิดแผ่นดินไหวเนี่ยเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาดังนั้นไม่สมควรจะนำพระบรมสารีริกธาตุไปไว้บนยอดเจดีย์จึงมีมติให้เอาพระบรมสารีริกธาตุฝังไว้ที่ฐานเจดีย์ทั้งหมดตั้งแต่อินเดียมาเลยฮะแล้วก็จะเอาไว้ที่ด้านฐานทั้งหมดท่านจึงเห็นไหมฮะที่พระธาตุพนมได้ถล่มลงมาปี 2518 ถ้าพระอุรังคธาตุเนี่ยส่วนพระบรมสารีริกธาตุถ้าอยู่บนด้านยอดพระธาตุพนมนะฮะท่านจะหาไม่เจอไม่รู้เลยว่าตรงไหนเป็นที่เก็บพระบรมสารีริกธาตุมันตะกายกลืนไปหมดกับตัวฝุ่นแต่ปรากฏว่าที่หาเพราะองค์พระบรมสารีริกธาตุนั้นอุรังคธาตุเนี่ยมันถูกบรรจุไว้ด้านล่างสุดแต่อยู่ในหีบเนี่ยด้วยกัน9 ชั้นเช่นกันฮะเพราะฉะนั้นเหล็กที่มันบุบเนี่ยมันบุบไปแค่4 ชั้นนะที่เหลือนั้นไม่บุบสลายเลยนะที่นี่คือในส่วนของพระธาตุพนมแต่ก็ต้องบอกว่ามีที่มาที่ไปวันนี้วัดฝายหินก็ไม่ได้บรรจุไว้ตรงไหนฮะเอาไว้ในฐานเจดีย์แก้วใสๆเลยให้ท่านได้เห็นเลยพระบรมสารีริกธาตุจะได้เห็นที่มาที่ไปว่าเป็นแบบไหนเนาะครับก็ขอเชิญนะฮะไม่แน่ใจว่าข้าวไข่เจียวหมดหรือยังฮะถ้าหมดแล้วก็มีไส้กรอกอีสานต่อครับโอ้เป็นอีก1 ปีฮะที่ผูกไม่ทันใช่ไหมหลวงพี่ให้โยมเขาเดินเลยไปก่อนก็ได้ หลังจากที่ครั้งที่แล้วโอ้โหโยมมาเข้าแถวมุงจะให้พระอาจารย์สมัครได้ผูกนะฮะรูปนี้นี่ถือว่าโอ้โหเข้าคิวกันรอท่านบอกไม่ไหว ให้โยมไปก่อนฮะครับรูปแรกเลยนะครับนั่นท่านพระอาจารย์สมัครนะฮะก็เป็นทั้งผู้ช่วยเลขาจังหวัดนะฮะเป็นทั้งดีเจนะจัดรายการธรรมะคลายเครียดนะก็หลายๆท่านพอได้ฟังเสียงท่านแล้วก็โอ้โห
เครียด นะครับ วันนี้ท่านก็มานั่งเป็นองค์แรกเลยนะฮะแล้วก็จะอยู่เห็นว่าจะอยู่ยันนู่นเลยฮะวันขึ้นฮะตะวันขึ้นครับพระราชทานทรงโปรดประทานจากองค์ราชาสายฝนพรั่งพรมลงมาให้น้ำมนต์องค์เทพเทวาหลั่งจากฟ้ามารวมอวยชัยฉลองถาดทองอำไทยชุ่มเย็นรื่นรมหรือไทยสุขสมใจได้ร่วมงานบุญใจในประเพณี600 กว่าปีที่เที่ยวขึ้นดอยแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยสาวใดนุ่งน้อยห่มน้อยระวังไก่พลอยจะคอยจริงคุณไหว้สาพระธาตุเอาบุญรับพรจากหลวงพ่อเจ้าคุณพระเทพวรสิทธาจารย์ไหว้สาบารมีเป็นประเพณีล้านนายิ่งใหญ่พระเนรศรัทธาร่วมใจ
ฏิมาประธานชาต่างชาติต่างศาสตร์สุขสันต์สักการะพระธาตุพร้อมกันร่วมสืบสานวันเปียวขึ้นดอยใจในประเพณี600 กว่าปีที่เที่ยวขึ้นดอยแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยสาวใดนุ่งน้อยห่มน้อยระวังไก่พร้อยจะคอยจริงคุณไหว้สาพระธาตุเอาบุญรับพรจากหลวงพ่อเจ้าคุณพระเทพวรสิทธาจารย์ไหว้สาปารมีเป็นประเพณีล้านนายิ่งใหญ่พระเนรศรัทธาร่วมใจถือขันเข้าตอกดอกไม้ไหว้พระพุทธปฏิมาประธานชาต่างชาติต่างศาสตร์สุขสันต์สักการะพระธาตุพร้อมกันร่วมสืบสานวันเปียวขึ้นดอยล้านนาเมืองเหนือช่างงามเลืองานประเพณีวิสาขบูชาทุกปีไหว้สาปารมี
ใครสับช่องนะฮะใครสับช่องด้วย
Thank you.
ในการตีคล้องใจนะครับหรือว่าตีก้องใจนะครับเรียนเชิญท่านประธานของเรานะครับบริเวณด้านหน้านะครับลานอนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัยนะครับรวมถึงขอเรียนเชิญครับท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นะครับพร้อมกับนะครับขอเรียนเชิญนะครับท่านนายกเหล่ากาชาตินะครับท่านสุมานพงศ์สิทธิถาวรนะครับท่านรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับศาสตราจารย์ปฏิบัติดร.เอกชัยมหาเอกครับรวมถึงท่านวัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่นะครับท่านกรวรรณสุมมาศนะครับและก็หัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วนนะครับได้ประจำจุดนะครับเพื่อที่เราจะได้ทำสัญลักษณ์นะครับเปิดงานอย่างเป็นทางการไปพร้อมๆกันนะครับและในโอกาสนี้ก็จะได้กราบเรียนเชิญพี่ๆสื่อมวลชนนะครับได้ร่วมกันเก็บภาพความประทับใจนะครับรวมถึงนะครับขอเรียนเชิญนะครับนางสาวเชียงใหม่ประจำปี 2568 นะครับได้ส่งมอบนะครับคล้องนะครับให้กับท่านประธานในพิธีนะครับซึ่งในวันนี้ท่านประธานของเรานะครับจะได้ร่วมใจตีก้องใจนะครับดังๆทั้งหมด9 ครั้งด้วยกันนะครับเพื่อเป็นสัญลักษณ์ในการเปิดงานอย่างเป็นทางการและแขกผู้มีเกียรติครับถ้าหากว่าทุกท่านพร้อมแล้วนะครับก็จะได้เรียนเชิญทุกท่านนะครับได้ร่วมนับถอยหลังไปพร้อมๆกันครับโดยให้สัญญาณเริ่มต้นที่5 4 3 2 1และขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งหนึ่งนะครับสำหรับพิธีเปิดงานของเราในครั้งนี้พิธีอัญเชิญน้ำสงฆ์พระราชทานสืบสารประเพณีเตียวขึ้นดอยประจำปี 2568 เตียวขึ้นดอยตวยหอยครูบาศรีวิชัยนักบุญแห่งล้านนาศรัทธาสู่สากลครับและขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งหนึ่งนะครับในการนี้ต้องกราบขอบพระคุณท่านประธานในพิธีนะครับหลังจากที่ท่านประธานของเราได้กล่าวเปิดงานและทำสัญลักษณ์เปิดงานอย่างเป็นทางการกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในโอกาสนี้ก็จะได้เรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะครับได้ประจำนะครับที่รถบุตรสบกนะครับเพื่อที่จะได้อัญเชิญน้ำสงฆ์พระราชทานนะครับเคลื่อนขบวนนะครับออกจากลานอนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัยแห่งนี้ขึ้นสู่วัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารไปพร้อมๆกันนะครับซึ่งก็จะได้เรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับหัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วนนะครับได้รวมนะครับเก็บภาพความประทับใจบริเวณด้านหน้ารถบุตรสบกของเรานะครับก่อนที่จะได้เคลื่อนขบวนนะครับผมขึ้นสู่บริเวณวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารนะครับซึ่งภาพนี้ก็จะเป็นภาพที่สวยงามและน่าประทับใจอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะครับสำหรับประเพณีเตียวขึ้นดอยของพ่อแม่พี่น้องชาวเชียงใหม่ในปีนี้นะครับซึ่งจะเห็นได้ว่าตั้งแต่ช่วงหัวค่ำนะครับเรามีพี่น้องชาวไทยและก็ชาวต่างชาตินะครับได้ให้ความสนใจสำหรับประเพณีเตียวขึ้นดอยของเราที่ได้มีการจัดทำขึ้นมาเป็นประจำในทุกๆปีนะครับก็จะเห็นได้ว่ามีหลายๆท่านให้ความสนใจและก็ได้มาร่วมกิจกรรมในปีนี้อย่างอุ่นหนาฝาคลั่งนะครับเป็นภาพที่น่าประทับใจและเป็นภาพที่ทำให้พ่อแม่พี่น้องชาวเชียงใหม่ของเราคู่คนนะครับได้รู้สึกประทับใจและมีความสุขเป็นอย่างยิ่งซึ่งแขกผู้มีเกียรติครับในช่วงนี้ท่านประธานในพิธีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะครับท่านนิรัตพงศ์สิทธิถาวรนะครับก็ได้ขึ้นประจำที่นั่งบนรถบุตรสบกนะครับหลังจากที่ได้ให้เกียรติกล่าวเปิดงานอย่างเป็นทางการนะครับในตอนนี้ท่านก็จะได้นำน้ำสงฆ์พระราชทานนะครับเคลื่อนขบวนออกจากลานอนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัยขึ้นสู่วัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารพร้อมกับประสบนิกรชาวไทยนะครับโอ้โหเรียกได้ว่ามากันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องต่างภาคเหนือของเฮานะครับโดยได้รับการต้อนรับจากพ่อแม่พี่น้องชาวเชียงใหม่นะครับเป็นเจ้าบ้านที่ดีนะครับต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ
และตอนนี้ขบวนรถบุษบกก็พร้อมแล้วนะครับที่จะได้เคลื่อนขบวนนำน้ำสงฆ์พระราชทานนะครับขึ้นสู่วัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารเอาละครับผมตอนนี้พี่ๆสื่อมวลชนได้เก็บภาพความประทับใจกันก่อนนะครับและแขกผู้มีเกียรติครับขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งหนึ่งนะครับในโอกาสนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะครับท่านประธานในพิธีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะครับท่านนิรัตพงศ์สิทธิถาวรที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานนะครับขอกราบขอบพระคุณนะครับประธานจัดงานท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นะครับท่านธีรพัฒน์ตันพิริยกุลนะครับกราบขอบพระคุณหัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วนนะครับพี่ๆสื่อมวลชนและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับบัดนี้พิธีอัญเชิญน้ำสงฆ์พระราชทานสืบสารประเพณีเตียวขึ้นดอยประจำปี 2568 นะครับก็ได้เริ่มต้นขึ้นนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหมือนที่ท่านประธานได้กล่าวไว้นะครับขอให้ทุกท่านนะครับได้ประสบความสำเร็จนะครับและก็บรรลุเป้าหมายนะครับตามที่ตั้งใจไว้ในวันสำคัญวันนี้สำหรับผมจิตรศรีจันดรครับวันนี้หมดหน้าที่ลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเรียนเชิญทุกท่านตามอัธยาศัยและกราบขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณและสวัสดีครับเส้นทางแห่งศรัทธาเรียวตัวฮอยคูบาสืบสานวันวิสาขบูชาวิถีชาวล้านนาได้น้อยกว่าคนอื่นไอ้นัดด้วย กรรมนั้นตัดไม่ได้พระพุทธเจ้ายังไม่สามารถจะช่วยได้ในเรื่องของการกระทำกรรมพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าท่านทำสิ่งใดไว้ก็ต้องย่อมได้รับสิ่งนั้นเราเองไม่สามารถจะทำให้ทุกท่านนั้นพ้นบุญกรรมตัวนี้ไปได้นอกจากตัวท่านเองเท่านั้นนี่คือสิ่งสัจธรรมอันแท้จริงที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้กล่าวดังนั้นพระพุทธเจ้าท่านไม่ใช่ผู้วิเศษพระพุทธเจ้าเป็นผู้ที่ชี้ให้เห็นถึงความเป็นจริงท่านได้รวบรวมเอากลุ่มต่างๆนะของธรรมชาติที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเอามาให้เราเห็นที่เป็นกฎ4กฎอย่างที่กล่าวไปแล้วดังนั้นพระพุทธเจ้านั้นเกิดที่หลังโลกใบนี้ the world นี้มันเกิดขึ้นมาก่อนนะดังนั้นพระพุทธเจ้าเป็นแค่ผู้รวบรวมเอาธรรมะออกมาเป็นกลุ่มแล้วชี้ให้เราเข้าใจมากยิ่งขึ้นแค่นั้นเองวันนี้นะฮะ
ก็เหล่าพี่น้องไทยใหญ่แล้วก็มาร่วมบรรเลงนะฮะกลองไทยใหญ่นะเหล่าแม่บ้านวัดไผ่หินบ้านไผ่หินก็มาร่วมกันออกโรงทานนะพระภิกษุสามเณรวัดไผ่หินก็มาร่วมกันนะตรงนี้คณะต่างๆผู้ร่วมบุญต่างๆนะเราที่มีแยกนะฮะไม่มีแยกหรอกว่าเราชาวพุทธจากจังหวัดไหนในประเทศนะหรือว่าชาวพุทธจะเป็นชาติพันธุ์ไม่เคยฮะเพราะว่าเรามีองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นศาสดาองค์เดียวกันเรามีศีล 5เป็นเครื่องครองเรือนเหมือนกันนะดังนั้นเราชาวพุทธเป็นชาวพุทธเหมือนกันจึงไม่มีการแบ่งแยกทั้งนั้นนี่คือสัจธรรมและของแท้นะของสัจธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ขอเชิญนะตรงนี้เป็นพระบรมสารีริกธาตุนะที่ตรงหลวงพี่โยท่านยืนคุมอยู่นะฮะก็ขอเชิญสักการะนะฮะองค์พระบรมสารีริกธาตุได้นะวัดปลายหินอยู่หลังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ในวันพรุ่งนี้เป็นวันวิสาขบูรณดีบูชาเป็นวันที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะก่อกำเนิดเกิดขึ้นเรียกว่าเป็นวันเกิดของศาสนาพุทธก็ว่าได้นะเพราะว่าพระพุทธเจ้านั้นได้ประสูติตรัสรู้และปรินิพพานนะในวันพรุ่งนี้ก็คือวันเพ็ญขึ้น15 ค่ำเดือน 6นะฮะก็ขอเชิญคณะศรัทธาประชาชนอยู่วัดไหนใกล้วัดไหนให้ไปวัดนั้นไม่ต้องไปวัดดังๆนะฮะเพราะว่าวัดดังๆก็มีพระอาจารย์รูปเดียวกันก็คือพระพุทธเจ้านะฮะไม่มีแบ่งแยกหรอกครับนะฮะคัมภีร์ก็คัมภีร์เดียวกันพระไตรปิฎกก็ฉบับเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นทั้งหมดคือความเข้าใจนะเราต้องเข้าใจในคำว่าธรรมะถ้าเราก็ระวังรถนิดนึงนะฮะรถแดงที่อยู่ด้านหลังนะครับเดี๋ยวหลังนิดนึงเดี๋ยวจะเฉียวชนกันเข้าเนาะนะครับตอนนี้ขบวนรถบุษบกก็เริ่มเคลื่อนขบวนจากลานครูบาเจ้าศรีวิชัยนะฮะตอนนี้ผู้คนที่ขึ้นมานะครับด้านบนนี้นะครับเป็นจำนวนทั้งสิ้นเท่าไหร่เลยตอนนี้ผู้คนที่เดินขึ้นมาบนถึงฐานตรงนี้นะฐานที่4หัวขาวเนี่ยวัดป่าหินเชียงแล้วก็วัดป่าแดงเนี่ย15,200 คนนะ15,200 คนแล้วนะฮะเมื่อกี้ยัง13,000แล้วก็นี่15,000นะ15,200 คนนะครับก็โมทนาสาธุกับทุกท่านนะครับตรงนี้เป็นพระบรมสารีริกธาตุครับก็กราบน้อมกราบนมัสการได้นะครับก็คือส่วนกระดูกของพระพุทธเจ้านั่นเองนะครับที่เรานำมาตรงนี้ให้สักการะก็14 ฐานที่ท่านจะเดินขึ้นไปเนี่ยจะเจอเนี่ยมีแค่ฐานนี้ฐานเดียวนะที่นำอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุจากวัดป่าหินนะเอามานะให้ท่านได้น้อมสักการะณจุดตรงนี้นะแล้วก็ก่อนที่ท่านจะผ่านไปก็รับเรียกว่าได้สายศีลนะครับจากพระภิกษุสงฆ์หลวงพระอาจารย์สมัครนะฮะท่านก็เมตตานะครับซึ่งไม่ได้ว่างเลยนะแต่วันนี้ท่านเจียดเวลานะนี่นะครับก็20 พรรษาแล้วเป็นพระเถรานุเถระไปแล้วนะครับตอนนี้ครับผมก็ขอโมทนาสาธุนะครับอย่าลืมนะฮะเมื่อเราเดินขึ้นดอยแล้วขอให้มีศีลอยู่ในใจด้วยเพราะศีลนั้นนะครับเหมือนจะปฏิบัติยากมันไม่ยากหรอกครับถ้าท่านสมาทานศีล 5ไว้ก่อนนอนท่านก็จะรักษาศีลได้ที่เห็นบรรเลงนะเสียงอึกระทึกครึกโครมตรงนี้นี่เป็นมโหรีจากคณะไทยใหญ่นะฮะเป็นกองไทยใหญ่ซึ่งศิลปินบรรเลงนี่ก็เปลี่ยนกันไปนะฮะเพราะถือว่าเป็นการเฉลิมฉลองบุญเขาเรียกว่ามหาบุญอันยิ่งใหญ่นะตรงนี้นะครับนะฮะเดี๋ยวหลายๆท่านบอกเมาหรือเปล่าเมาไม่ได้ครับวันนี้นะครับเขาเรียกวันศุกร์ดิบนะวันศุกร์ดิบนี้เพราะพรุ่งนี้จะมีการเลือกตั้งนะครับในส่วนของภาคส่วนของเทศบาลทุกเทศบาลทั่วประเทศนะดังนั้นห้ามเมาอยู่แล้วนะอันนี้ก็คือคนบุญจริงๆนะครับแล้วก็พี่น้องชาวไทยใหญ่ก็บรรเลงกันโดยสนุกสนานนะฮะเขาถือว่าเป็นงานบุญอันยิ่งใหญ่นะครับขอบพระคุณมากๆศิลปินชาวไทยใหญ่ทุกท่านนะฮะสลับสับเปลี่ยนไปฮะศิลปินท่านไหนที่เดินขึ้นมาก็อยากบรรเลงกันร่วมกันตรงนี้
นะฮะไม่ปิดกั้นนะฮะก็ขอโมทนาสาธุตรงนี้เราเป็นพระบรมสารีริกธาตุนะครับ เป็นกระดูกส่วนเนื้อเอ็นหนังนะฮะซึ่งคุณลุงทวีหันศักดิ์คุณารมณ์และประธานชมรมพระธาตุแห่งประเทศไทยในสังฆราชูปถัมภ์ได้มอบให้วัดป่าหินเอาไว้ซึ่งในวันนั้นเนี่ยก็มีขบวนต้อนรับนะฮะโอ้โหเรียกว่าอันยิ่งใหญ่นะครับได้รับมอบมา19องค์ด้วยกันและใน19องค์นั้นเนี่ยบรรจุไว้ในเกศาเขาในพระเกศของพระประธานเนี่ย10 องค์ส่วนอีก9องค์นั้นนะครับก็เป็นดำริของท่านเจ้าอาวาสวัดป่าหินนั้นให้คณะศรัทธาชาวพุทธได้สักการะบูชาในเทศกาลสำคัญต่างๆวันนี้ก็เลยนำมานะครับให้ทุกท่านได้สักการะนะครับองค์พระบรมสารีริกธาตุทั้งหมดด้วยกันทั้งสิ้น9 องค์นะก่อนที่จะเดินขึ้นไปเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจว่าได้เข้าใกล้ชิดต่อองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นที่เรียบร้อยนะฮะขอเชิญนะครับด้านหน้าเนี่ยฮะนะครับตรงน้องเนรที่พรมน้ำมนต์ให้อยู่นะครับนะฮะก็ต้องบอกว่าอย่าเอานิ้วไปชี้นะครับถ้าจะถ่ายรูปก็ใช้ซูมเอานะเพราะว่าเปิดพระอกไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับเปิดพระอกที่บรรจุพระพุทธสารีริกธาตุไว้ให้เรียบร้อยนะเพราะว่าการเขาเรียกว่านิวรณ์คือการข้องใจสงสัยนะว่ามีจริงหรือเปล่าเพื่อไม่ให้กันให้มันเกิดนิวรณ์เนี่ยก็เลยต้องเปิดพระอกเอาไว้นะให้ทุกท่านได้เห็นนะในองค์พระพุทธสารีริกธาตุนะฮะก็หลายๆท่านอันนี้คือใบโพธิ์ที่จะเอาไปเข้าพิธีในวันพรุ่งนี้นะฮะพิธีโอโหสิกรรมและในช่วงค่ำที่วัดป่าหินแล้วก็เราก็จะแจกพระที่หลวงปู่ศิลาสิริจันโทนั้นท่านได้โมทนามาไว้ให้วัดป่าหินได้แจกกับผู้ที่ไปร่วมพิธีโอโหสิกรรมแล้วรับแค่89 ท่านเท่านั้นนะฮะหมดแล้วก็คือหมดเลยไม่แจกใครแล้วนะเพราะว่ากว่าจะขอท่านอธิษฐานได้เนี่ยโอ้โหท่านงดอธิษฐานนะก็บอกก่อนเลยนะครับมีที่ท่านเมตตาวัดป่าหินให้ก็ถือว่าสุดและสุดโขมากนะฮะเอาล่ะก็ค่อยๆนะค่อยๆไปนะฮะก็เดี๋ยวพรมน้ำมนต์นะเมื่อกี้ใครที่โดนน้ำเนรพรมไปก็น้ำเนรอาจจะไม่ถนัดก็เหมือนอาบน้ำไปนะเม็ดจะใหญ่กว่าปกติก็ขอเชิญนะฮะโอ้โหกลิ่นข้าวไข่เจียวหอมมากนะฮะก็เป็นจุดที่แม่บ้านของบ้านป่าหินนะครับทำข้าวไข่เจียวเป็นทานเรียกว่าออกโรงทานต้องบอกว่าเขายอมทำสดๆนะฮะเมื่อกี้ไปสัมภาษณ์ไปยืนคุยแม่บ้านเนี่ยแม่บ้านบอกจะไม่ทำไว้ก่อนเพราะว่ามันจะไม่น่ากินแล้วถ้าเป็นเราอยู่บ้านเราก็ไม่กินหรอกไข่เย็นๆเรากินไข่ร้อนๆแม่บ้านก็เลยบอกว่ามี2 กระทะฮะช่วยกันเจียวไข่แล้วก็กระทะต่อกระทะเลยนะรับได้รอได้ก็รอรับไปนะฮะเป็นการออกโรงทานเรียกว่ามีความสุขทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับนะครับฐานวัดป่าหินนะองค์พระบรมสารีริกธาตุนี่ให้ถ่ายรูปไม่อย่าเอานิ้วไปจี้นะฮะนะครับต้องบอกก่อนนะครับนำมาให้สักการะในวันนี้ซึ่งเป็นวันสำคัญนะเท่านั้นนะครับแล้วก็จะเก็บเข้าสู่พระอุโบสถวัดป่าหินนะครับวัดป่าหินอยู่หลังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับต้องบอกว่าถ้าท่านที่ชอบเดินเทรลนะฮะก็ถือได้ว่าเป็นเส้นทางที่อันดับ1ของเชียงใหม่เขาคือการเดินเทรลคือการเดินออกกำลังนี่แหละแล้วเข้าป่านะฮะส่วนใหญ่ก็จะไปตั้งต้นกันอยู่ปากทางซึ่งปากทางเนี่ยเอาจริงจะโดนกีดรถกันเป็นแถวเป็นแถวถึงก็บอกว่ามาตั้งต้นที่วัดป่าหินนะถ้าสายอ่อนเขาเรียกสายอ่อนกับสายแข็งสายอ่อนก็ไปตั้งต้นตรงประตูเงินพระพุทธสารีริกธาตุจัดนะฮะพระพุทธสารีริกธาตุนะครับไม่อย่าเอานิ้วไปจิ้มแค่นั้นเองถ่ายรูปไว้เฉยๆเนาะนะครับข้าวไข่เจียวกำลังรอคิวกันอยู่เยอะนะฮะมีอยู่2 กระทะนะทำกันร้อนๆนะทำแจกบอกแล้วนะครับ คือทุกท่านก็อยากได้ของดีนะของร้อนๆก็รอต้องรอไข่เจียวแม่บ้านก็ขยันตักไข่นะฮะ30 แผงนะต้องบอกเลย
แล้วก็ยังไม่พอกำลังลงไปซื้อมา แต่เนื่องจากว่าคนไปซื้อน้ำมันทอดมาเนี่ยต้องบอกว่าติดขบวนนะรถน้ำส่งพระราชทานนะครับ ก็ทำได้เท่าที่ทำได้นะฮะอาจจะต้องทำกระทะใหญ่แล้วใช้ตัดเอานะฮะพระบรมสารีริกธาตุจะนะครับในส่วนของเนื้อเอ็นหนังเนาะแล้วก็จะมีบอกเอาไว้นะครับที่แผ่นด้านหน้าบูธนะฮะวัดฝายหินทำบูธง่ายๆจ้ะนะครับไม่อะไรมากมายเพราะว่าเราเน้นธรรมะเราไม่ได้เน้นอีเวนต์ในเมื่อเขามาให้เราจัดอีเวนต์เราก็จัดแบบนี้แค่นี้เป็นวัดกันเนาะนะวัดทำไม่ใช่วัดเที่ยวก็ขอเชิญนะฮะเราธรรมะนะเราพุทธศาสนิกชนนะถ้าอยากจะสนทนาธรรมเนี่ยนะฮะก็ยินดีวัดฝายหินเปิดประตูต้อนรับนะทุกท่านวัดฝายหินอยู่บนเนินเขาเล็กๆไม่ได้สวยงามแต่ว่าพระก็น้อมที่จะตอบคำถามนะทั้งปัญหาชีวิตทั้งปัญหาอะไรได้หมดปัญหาธรรมก็ได้นะครับดังนั้นเนี่ยยินดีต้อนรับนะครับเปิดประตูต้อนรับคณะศรัทธาสาธุชนตลอด 24 ชั่วโมงยกเว้นว่าพระจะออกมาพบหรือเปล่าแค่นั้นแหละแล้วถึงเวลาจำวัดท่านเอาละฮะก็ขอเชิญนะฮะอันนี้พระบรมสารีริกธาตุนะฮะเดี๋ยวต้องครั้งหน้าต้องเขียนตัวใหญ่ๆไว้ด้านหลังนะฮะเป็นพระบรมสารีริกธาตุขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจ้ะนะฮะของแท้จ้ะนะของผู้ดูทวีหันษาคุณารมณ์ท่านได้มอบไว้ให้19 องค์เนาะนะฮะคือต้องบอกว่าการบอกกล่าวแล้วตัวนี้ก็ต้องพูดถึงธรรมะของพระพุทธองค์เอาไว้ให้ด้วยแน่นอนที่สุดฮะการที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นท่านได้บำเพ็ญทุกขกิริยานะในถ้ำเนี่ยนะครับท่านก็มองเห็นทางว่าการปฏิบัติอย่างเคร่งครัดจนทำทุกขกิริยาร่างกายสู้ผอมจนหนังติดกระดูกเนี่ยนะน่าจะเป็นหนทางที่ชัดเจนอย่างที่ครูบาอาจารย์ของท่านได้เคยทำก็เหล่าพราหมณ์ทั้งหลายนั่นแหละแต่เมื่อทำไปแล้วเนี่ยเทวดาก็คือพระอินทร์เนี่ยท่านเห็นแล้วเวทนาเกิดเวทนาในความอุตสาหะความเพียรของท่านมาบอกเป็นนัยยะในจำแรงแต่งร่างมาเป็นมนุษย์นะครับแล้วก็เอาพินมาด้วยกัน3 สายด้วยกันและพิน3 สายเนี่ยสายแรกตึงมากมายสายที่2นั้นแบบยากสายที่3กำลังพอดีท่านก็เลยดีดพินให้รับรู้พอดีพึ่งอันแรกสายพินขาดนะฮะพอดีพินอันที่2เกิดยางกับเก่าเสียงไม่น่าฟังแต่พอดีอีกเส้นหนึ่งนะฮะเป็นสายที่3เป็นสายที่ขึงอย่างดีทำให้พระพุทธเจ้านะตรงนั้นได้รับรู้ทันทีว่าอ๋ออันนี้นี่เองปฏิบัติเคร่งมากเกินไปก็ไม่เป็นผลปฏิบัติอ่อนเกินไปก็ไม่เป็นผลคนจะต้องเดินสายกลางคือมัชฌิมาปฏิปทานะเมื่อท่านรับรู้นะในสิ่งที่พระอินทร์นั้นมาบอกใบ้ท่านก็เลยละจากความเพียรตรงนั้นหันมาฉันภัตตาหารเราพระเจ้าวัคคีย์ทั้ง5เมื่อได้เห็นพระอาจารย์ของตัวเองนั้นกลับมาฉันภัตตาหารก็เกิดความรู้สึกเสื่อมศรัทธาก็ได้แต่บอกว่าโอ้อาจารย์เราถ้าจะยอมแพ้ซะแล้วสำหรับการบำเพ็ญแห่งความเพียรนะครับดังนั้นเมื่อปัจจุบันทั้ง5นั้นเห็นแบบนั้นก็แยกย้ายนะก็ขอแยกย้ายจากอาจารย์ท่านไปแต่หลังจากนั้นพระพุทธเจ้าเองเนี่ยท่านก็ไม่ได้ว่าอะไรนะท่านก็ยังคงบำเพ็ญกันต่อเนื่องนะพอท่านบำเพ็ญมาต่อเนื่องเสร็จปุ๊บจำได้ไหมฮะในขณะที่นั่งบำเพ็ญอยู่ใต้ต้นศรีมหาโพธิ์พระนางสุชาดานะฮะก็ได้เห็นว่ามีพระรูปหนึ่งมานั่งกรรมฐานอยู่แล้วก็เลยกลับไปบ้านไปทำข้าวมัทุปายาตมาถวายพระพุทธเจ้าก็รับข้าวมัทุปายาตแล้วก็ฉันเมื่อฉันเสร็จก็เลยขอบาตรทองคำเนี่ยจากนางสุชาดาพระนางสุชาดาก็ให้นะพระพุทธเจ้าก็เลยนะบอกว่างั้นเดี๋ยวจะขอทดสอบอะไรสักหน่อยนึงดังนั้นพระพุทธเจ้าก็เลยนำเอาถาดทองคำเนี่ยไปฝั่งแม่น้ำเนรัญชราแล้วก็อธิษฐานว่าหากพระพุทธเจ้านั้นหากข้าพเจ้านั้นได้สำเร็จได้ตรัสรู้เป็นที่เรียบร้อยแล้วขอให้ถาดทองคำนี้จงไหลทวนน้ำ
จมลอยทวนน้ำนะฮะก็ปรากฏว่าพอพระพุทธเจ้าท่านวางถาดลงบนแม่น้ำเนรัญชลาปรากฏว่าถาดนั้นได้ไหลทวนน้ำจริงๆฮะแล้วก็ไปจมลงนะฮะยังกลางแม่น้ำเขาบอกว่าในขณะที่ถาดทองคำนั้นน่ะนะได้จมลงก้นบึ้งของแม่น้ำเนรัญชลานะมันก็ไปเขาเรียกว่าเป็นจุดที่พอดีนะกับถาดทั้ง3ที่เคยอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วเป็นถาดที่4และแน่นอนที่สุดว่ากันว่ามีพญานาค1ตัวนอนเฝ้าถาดทองคำนะตรงนั้นอยู่หลังจากที่ถาดทองคำของพระพุทธเจ้านั้นนะได้ไหลไปรวมกันดังกริ๊กเหล่าพญานาคก็ตื่นมาแล้วก็บอกอ๋อบัดนี้ได้มีพระพุทธเจ้าบังเกิดกำเนิดเกิดขึ้นมาอีกรูปหนึ่งแล้วนะแล้วก็หลับต่อนั่นคือเป็นเหตุให้เกิดในพัทธกัปนี้นะครับที่เกิดเป็นพระโคดมพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเองนะซึ่งศาสนาพุทธของเรานี้ในพัทธกัปนี้เนี่ยมีอุบัติมาแล้วนะฮะ4 องค์ด้วยกันองค์แรกก็คือพระกักกุสันโธพระพุทธเจ้าองค์ที่2ก็คือพระโกนาคมโนพุทธเจ้าองค์ที่3ก็คือพระกัสสปะนะหรือว่าพระกัสสปะเทระพระพุทธเจ้านะครับและองค์ที่4นะที่เพิ่งจะตรัสรู้ไปนะพญานาครับรู้คือพระโคตโมนะสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเองนะฮะก็ต้องบอกว่าหลังจากที่ผ่านในกลับนี้ไปแล้วเนี่ยฮะกลับนี้จะมีด้วยกันทั้งหมด5 พระองค์นะฮะ5 พระองค์ในที่นี้ก็คือต้องรออีก4 อสงไขย 100,000 กลับนะฮะก็จะเกิดเป็นในส่วนของพระศรีอริยเมตไตรนะครับที่จะต้องเกิดขึ้นก็ต้องบอกว่าถึงตรงนั้นนะครับในส่วนของพระศรีอริยเมตไตรนะเป็นช่วงที่ศาสนาพุทธนะครับกับวิทยาศาสตร์นั้นมาบรรจบกันแล้วและท่านเชื่อไหมว่าในห่วงของพระศรีอริยเมตไตรนั้นเนี่ยนะฮะจะไม่มีคนบาปเลยไม่มีเลยฮะมีแต่คนทำบุญและมีแต่คนหน้าตาหล่อเหลาแล้วก็สาวสวยทั้งนั้นเลยไม่มีใครหน้าตาขี้เหร่สักคนเพราะว่าอะไรเพราะว่าบุญทั้งนั้นมันก็เลยทำให้ในศาสนาของพระศรีอริยเมตไตรนั้นเนี่ยนะฮะเป็นที่น่ากลัวคือเมื่อทุกคนมีบุญอยู่แล้วจะไม่ทำบุญนั่นแหละฮะนั่นคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตการแต่ก็มันเป็นเรื่องของอนาคตเนาะเอาเฉพาะวันนี้ให้ของเราดีกว่านะฮะที่เห็นมุมตรงด้านนั้นนะครับเป็นเขารอข้าวไข่เจียวกันนะฮะซึ่งทำกันร้อนๆนะเป็นโรงทานเลยนะฮะเดี๋ยวอีกสักครู่นะฮะก็ต้องบอกว่าตอนนี้ขบวนรถบุษบกนะฮะที่นำเอาน้ำสงฆ์พระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับได้กำลังเคลื่อนขบวนขึ้นมาอย่างช้าๆนะฮะก็ต้องบอกนิดนึงว่าถ้าเวลาขบวนมาเนี่ยนะฮะจนถึงเรียกว่าจุดที่4ของเราก็เรียกว่าหัวขาวนะคณะสงฆ์ฝ่ายหินแล้วก็ป่าแดงขออนุญาตนิดนึงนะฮะขอเมตตาชยันโตนะฮะกับขบวนด้วยนะฮะเพราะว่าผู้ที่ร่วมขบวนมานั้นเนี่ยก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าเป็นการเติมกำลังนะฮะให้กับ
น้ำส่งพระราชทานณตรงนั้นด้วยระวังรถด้านหลังนะฮะก็ขออนุญาตนิดนึงนะฮะดูรถนะครับที่เขาวิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับอย่างระมัดระวังนิดนึงนะจ๊ะครับก็โมทนาสาธุนะกับทุกท่านนะครับในวันนี้นะผ่านวัดป่าหินวัดป่าแดงนะครับเราก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะนอกจากพระประจำวันเกิดแล้วก็พระภิกษุก็มาเรียกว่าผูกข้อไม้ข้อมือแล้วก็นำเอาพระบรมสารีริกธาตุคือกระดูกในส่วนของเนื้อเอ็นหนังพระพุทธเจ้านั้นเอามาให้เหล่าคณะสัตยาสาธุชนได้กราบไหว้นะครับนมัสการกันแล้วก็จะมีการพรมปะพรมนะเจริญพระพุทธมนต์นะน้ำมนต์นะและหลังจากนั้นก็จะมีโรงทานมีมโหรีชาวคณะไทยใหญ่นะมาร่วมณตรงนี้นะครับมีใบโพเอาไว้เขียนชื่อนามสกุลเพราะพวกนี้จะไปเข้าพิธีในส่วนของอโหสิกรรมนะฮะก็เรามีเท่านี้นะฮะไม่ได้มีอะไรหวือหวาก็ขอโมทนาบุญกับทุกท่านนะอย่าลืมนะขึ้นไปก็ขอให้มีทั้งทานศีลแล้วก็ภาวนาให้มันครบเนาะนะครับเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งวันดีที่เรานั้นได้มีโอกาสเดินขึ้นดอยนะถ้ามีการภาวนาไปในตัวพุทโธพุทโธนะไปจนถึงแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันก็จะมีกำลังจะโทรมาผมไหมโทรมาข้าวไข่เจียวอาจจะทำไม่ทันมันโทรมาทำเพิ่มมีหลายคนที่รอคิวอยู่ด้านหน้ามีอีกนะฮะมีโรงทานอยู่มากมายนะฮะส่วนพระก็ผูกข้อไม้ข้อมือไม่ทันนะนะครูบาสมัครพระอาจารย์สมัครนะรองเจ้าอาวาสวัดไตรหินนะโบกมือเรียกมาขมอนอยู่นะมาผูกข้อมือหน่อยนะฮะก็ขอเชิญนะฮะตรงนี้เป็นพระบรมสารีริกธาตุเนาะนะครับของวัดสายหินที่เนื่องจากว่าเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาก็เลยนำเอาออกมานำให้คณะสัตยาสาธุชนนั้นได้กราบนมัสการนะครับแล้วตรงนี้หลุดจากตรงนี้ไปยังเหลืออีก10 ฐานจ้ะนะฮะ10 ฐานไปเรื่อยๆเลยนะไม่ต้องอะไรมากมายนะฮะเพราะว่าอย่างที่ว่าไว้นะว่าแบ่งกันนะพระพุทธศาสนานะครับก็เขาเรียกว่าเมื่อมีคณะศรัทธามาเยอะมากมายขนาดนี้ก็ดีใจครับนะที่ทุกท่านได้เป็นส่วนหนึ่งนะของการจันลงให้พุทธศาสนาของเรานั้นดูได้ยืดตามพุทธธรรมในเดือน5 ปีอย่าลืมว่าในช่วงพ.ศ. นี้ 2568 นั้นนะจริงๆแล้วพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นท่านได้บอกเอาไว้แล้วว่าพระพุทธศาสนานั้นจะอยู่ดำรงคู่กับเราชาวพุทธเนี่ยมีระยะเวลาเพียงแค่ 5,000 ปีเท่านั้นเพราะฉะนั้นครึ่งพุทธกาลผ่านมาแล้วฮะ 2,500 ปีนี้ 2,568 แน่นอนที่สุดพุทธธรรมนายเริ่มทำการมันเริ่มทำเวลานะในส่วนของงานพระพุทธศาสนาก็เริ่มลดน้อยถอยลงตามลำดับเหตุการณ์ดังนั้นเนี่ยก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าอยากให้เราทุกท่านนั้นได้ร่วมกันเป็นอีกหนึ่งกำลังสำคัญของพระพุทธศาสนาในการจัดโลกนะสิ่งสวยงามแล้วก็ความเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีนะตรงนี้นะฮะให้อยู่ให้ครบ 5,000 ปีให้ได้นะฮะเหมือนกับว่าตอนนี้มีรถที่ลงจากดอยนะครับอยู่เรื่อยๆก็อย่างว่าฮะตอนขึ้นเนี่ยมีแรงขึ้นแต่ตอนลงเราไม่มีแรงลงก็เลยทำให้ทั้งหมดถ้าดูฝนลงนะฮะฝนลงเหรอขอถ้าฝนลงขออนุญาตอัญเชิญพระสารีริกธาตุเข้าข้างในเนาะอันนี้หนึ่งอันนี้น้ำเนรเปื้อนฝนหรือเปื้อนน้ำมนต์วะเนี่ยขอเชิญนะฮะพระสารีริกธาตุเข้าข้างในหน่อยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งคือที่เป็นทุกปีนะฮะนิดนึงนะครับต้องบอกว่าเป็นทุกปีนะครับในส่วนของพระพิรุณโปรยปลายมาแต่ว่าก็จะเป็นระยะในส่วนของฝนตกนะฮะอันนี้วงไทยใหญ่ก็เรียกว่าบรรเลงบรรลัยไม่เลิกนะฮะโอ้แรงดีจริงๆนะฮะ
อันนี้เป็นจุดของวัดฝายหินเนาะนะครับก็เดี๋ยวจุดต่อไปที่ท่านจะไปประสบพบเจอก็ตรงพวกบุผางามนะก็จะเป็นวัดโลกโบรีแล้วก็ชมรมวิทยุสมัครเล่นต้องผ่านโค้งนี้ขึ้นไปนะครับแล้วจากนั้นเป็นศาลารวมใจก็เป็นกลุ่มส่วนของผาบ่องกับวัดดับไผ่อันนี้ก็แค่ล่วงหน้าเนาะเพื่อท่านจะได้รู้ว่าอ๋อขึ้นไปแล้วจะไปเจอบูธของรูปใดนะฮะอนุโมทนาสาธุนะฮะเดี๋ยวคืนนี้ก็จะเห็นน้องเนนนอนปวดแขนนะแขนโตข้างเดียวนะโมทนาสาธุเนาะก็วันนี้วัดป่าหินกับวัดป่าแดงนะก็ร่วมกันแล้วก็ถ่ายทอดภาพที่ท่านเห็นในทีวีนั้นท่านออกอากาศอยู่ของจริงนะฮะในช่อง YouTube ของวัดป่าหินเชียงใหม่แล้วก็ในช่องของ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์วัดป่าหินจังหวัดเชียงใหม่นะฮะเป็นคลื่นวิทยุพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคมนะฮะก็ต้องขอบพระคุณนะฮะครูบาอาจารย์ทุกๆรูปที่ยอมเสียสละและยกเลิกกิจนิมนต์ทั้งหมดเพื่อที่จะมาโปรดให้คณะศรัทธาได้ผูกข้อไม้ข้อมือด้วยตัวท่านเองนะครับแล้วก็ขอบพระคุณและโมทนาสาธุจากคณะศรัทธาสาธุชนที่มีใจเป็นหนึ่งเดียวและเดินขึ้นไปสู่วัดพระธาตุดอยสุเทพนะฮะก็เดี๋ยวหลายท่านสงสัยว่าใบโพนี่มีไว้ทำไมเขียนชื่อและนามสกุลเอาไว้นะฮะเพราะว่าวันพรุ่งนี้จะเข้าสู่พิธีอโหสิกรรมท่านไม่ได้มีเวลามาหรอกฮะแต่ว่าชื่อของท่านนามสกุลของท่านที่อยู่ที่ใบโพเนี่ยก็จะเข้าในพิธีนั้นด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงได้บอกว่าของฟรีมันไม่มีในโลกนะทำก็ต้องทำจริงๆแล้วก็ไม่ทำก็ไม่ได้เพราะว่าสิ่งนั้นก็คือท่านได้รูปรวมมาแล้วนะฮะนี่แหละขอเชิญนะครับวัดฝายหินอยู่หลังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะเป็นวัดของสังฆราชารูปแรกของจังหวัดเชียงใหม่นะแห่งล้านนาไทยก็คือพระไพศาลทัพสังฆปาโมกข์นะครับในขณะที่พระภิกษุสงฆ์ก็กำลังนั่งผูกข้อไม้ข้อมืออยู่นะก็ต้องมีความอดทนสูงมากนะเพราะว่าสิ่งข้าวไข่เจียวมันโชยมาตลอดเวลานะก็ต้องบอกว่าท่านอยู่ใต้ลมไม่ได้อยู่เหนือลมครับเอาเวลาขึ้นไปสู่วัดพระธาตุดอยสุเทพหาแมสนิดนึงนะฮะผมต้องขออนุญาตนิดนึงเพราะว่าทางสาธารณสุขก็ขอความร่วมมือให้ประกาศว่าโควิดนั้นไม่ได้ไปไหนนะก็ให้ระมัดระวังตัวเองด้วยให้มีแมสนะครับทั้งโควิดและโรคไข้หวัดใหญ่นะก็นิดนึงเนาะอโมทนาสาธุสาธุสาธุฝนเริ่มลงแล้วใช่ไหมฮะพอดีว่าเมื่อกี้เราได้อัญเชิญพระพุทธาลีพระธาตุไปไว้ข้างนอกแต่ว่าตอนนี้อัญเชิญกลับมาไว้ข้างในนิดนึงเดี๋ยวรอฝนหยุดแล้วค่อยอัญเชิญกลับไปใหม่มันเป็นช่วงเวลาจริงนะฮะช่วงเวลาของการเคลื่อนขบวนรถบุพชาตินะฮะแล้วตรงนี้ฝนมันจะตกเสมอเป็นบริเวณการต้อนรับขบวนรถน้ำส่งพระราชทานของไปให้บุพชาตินะฮะครับก็เดี๋ยวต้องบอกพี่น้องชาวไทยใหญ่นิดนึงเนาะว่าถ้าขบวนรถอุปชาติมาอาจจะต้องหยุดบรรเลงสักครู่นึงนะเพื่อให้พระสงฆ์กับสามเณรนั้นได้ชยันโตนะกับขบวนรถน้ำส่งพระราชทานครับนะฮะเดี๋ยวตอนนี้ขบวนค่อยๆเคลื่อนมาอย่างช้าๆนะก็ใช้เวลาเกือบ4 ชั่วโมงนะ11 กิโลเนี่ยบอกแล้วว่าความบังเอิญไม่มีบนโลกใบนี้นะนั่นคือสัจธรรมแห่งความจริงเพราะว่าองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้บอกนะว่า
การที่ประสบพบเจอกันในวันนี้นะแม้จะเป็นชั่วคราวครั้งคราวอย่างแวบๆผ่านไปผ่านมานะท่านบอกว่าไม่ว่าจะเป็นชาติไหนก็แล้วแต่ท่านกับเรานะอาจจะเคยร่วมบุญในมหาทานอะไรทั้งที่หนึ่งนะแล้วก็เหมือนกับว่าเราอยู่ใกล้ท่านอยู่ไกลแล้วก็เจอกันแวบเดียวแต่ว่าในงานนั้นนะณวันนี้บุญนั้นก็ได้มาประสบพบเจอกันนะอีกครั้งหนึ่งแล้วนะก็เป็นเหตุทั้งหมดทั้งมวลให้มีนะการประสบพบเจอกันแล้วก็ร่วมบุญกันแล้วก็กลับนะเข้าสู่ภาวะเหมือนเดิมนะนี่คือสิ่งที่แฮปปี้ได้พรโยมต่างชาติเนาะครับคือก็ให้มีขันติอยู่ในใจเนาะนะฮะให้มีศีลเป็นตัวครอบเอาไว้นะฮะแล้วก็ให้มีการภาวนาอยู่สม่ำเสมอตอนที่เดินขึ้นไปนะเพราะก้าวแต่ละก้าวที่เดินไปเนี่ยหากท่านรู้สึกเมื่อยล้าอย่าไปมองข้างหน้าเกินไปนะให้มองแค่ปัจจุบันก้าวต่อก้าวเวลามันถึงเองนะฮะเช่นกับการขึ้นดอยเดินขึ้นดอยเหมือนกันนะฮะอย่าไปมองจุดสูงสุดถ้าท่านมองจุดสูงสุดท่านไม่กล้าขึ้นนะมันจะเมื่อยซะก่อนนะจงมองก้าวต่อก้าวนะฮะวิธีการเนาะเอาล่ะตอนนี้พี่น้องชาวบ้านบ้านฝายหินนะฮะก็ร่วมกันเจียวไข่เรียกว่ามือเป็นระวิงนะฮะเขาต้องการให้ทุกท่านได้รับประทานอาหารแบบร้อนๆเลยนะ2 กระทะสู้ตายค่ะนะฮะสลับสับเปลี่ยนพักกันบ้างนะฮะทางพระภิกษุสามเณรแต่ละรูปครับผูกกันตั้งแต่ตอนเย็นนะฮะท่านคิดดูแล้วกันนะตั้งแต่4:30จนบัดนี้นะฮะผมเองก็ตั้งแต่4:30นะก็ไม่รู้เอาอะไรมาพูดนักหนาแล้วก็ออกอากาศด้วยเนี่ยนะครับแต่วันนี้ทั้งวันฮะทั้งคืนตลอดคืนไหมก็ต้องบอกว่าน่าจะแค่เที่ยงคืนนะครับอันนี้ต้องชี้แจงไว้หน่อยเนาะว่าประมาณแค่เที่ยงคืนก็น่าจะสั่งซากันแล้วงานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลาทุกท่านเพราะฉะนั้นในเมื่องานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลานะครับแน่นอนที่สุดงานบุญนั้นก็เป็นแค่เทศกาลหนึ่งมีกฎไตรลักษณ์เกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไปนะฮะอันนี้จังทุกขังอนัตตาวันนี้เราได้เห็นแล้วล่ะนะว่าความจริงเป็นอย่างไรนะฮะก็ขอโมทนาบุญนะฮะกับทุกท่านที่ได้ร่วมบุญกับวัดฝายหินและก็วัดป่าแดงในวันนี้นะก็เราอยากให้พระภิกษุสงฆ์นี่ฮะท่านก็อยากให้ทุกท่านได้มีความสุขนะครับแล้วก็มีความร่มเย็นเป็นสุขนะจริงๆเราก็อัญเชิญพระองค์สารีริกธาตุมาไว้นะครับแต่ว่าเนื่องจากฝนตกก็เลยต้องอัญเชิญกลับเข้ามาในเต็นท์ก่อนนะท่านใดที่อยากจะร่วมถ่ายรูปหรือว่าอยากจะเห็นนะพระองค์สารีริกธาตุนั้นนะครับก็เชิญเข้ามาข้างในได้นะครับตรงโต๊ะปู่บูชาเลยเนาะครับนะครับก็อย่างที่ว่าศีลเนี่ยถ้าเรามีเอาไว้นะเป็นเครื่องเกาะกำบังนะไม่ต้องกลัวนะว่าจะเป็นไสยศาสตร์มนต์ดำอะไรจะมาทำร้ายไม่จำเป็นนะเพราะว่าเมื่อมีศีลเนี่ยความเป็นมนุษย์เป็นและสมบูรณ์เกิดขึ้นจะสังเกตนะว่าเวลาถวายพระสังฆทานเนี่ยท่านจะให้ศีลกันก่อนเพื่อสร้างความเป็นมนุษย์นะให้เกิดขึ้น100%นะฮะท่านจะว่าแบบไหนก็ได้ฮะปานังติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอธินาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามินะฮะกาเมสุกาเมต้องสุด้วยนะฮะกาเมสุเว้นนิดหนึ่งมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิส่วนใหญ่พระท่านจะกาเมสุมิจฉาจาราถ้าแปลเป็นบาลีนะฮะเป็นนะคือการเมสุนะต้องเป็นแบบนี้นะเอาล่ะก็เดี๋ยว
ขอพระภิกษุท่านทักว่าโอ้ท่านผูกมาเรียกว่า 4,000 ข้อมือเลยฮะตอนนี้มีผู้เดินขึ้นดอยสุเทพมาณจุดนี้นะฮะ 16,000 โอ้เป็น17,000นะฮะมือจะ17,000กว่าคนแล้วฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะก็โมทนาสาธุกับทุกแรงบุญคือขึ้นไปเนี่ยแล้วขึ้นแล้วเขาก็ลงมาเพราะฉะนั้นมันจะไม่ได้แออัดเดี๋ยวบอกโอ้ยคนเป็นหมื่นเลยเหรอนะฮะข้างบนก็เล่นไม่แน่นนะเขาก็จะสลับสับเปลี่ยนแล้วเดินลงมานะบางทีก็เนี่ยนั่งรถลงมากันติดรถกันลงมาเพราะหมดแรงในการเดินนะครับก็ต้องบอกนะว่าเป็นอย่างนี้ทุกปีฮะคาดเดาได้ง่ายๆนะฮะตอนนี้ข้าวหมดด้วยฮะข้าวฮะกล่องหมดนะฮะตายแล้วทำยังไงดีอ่ะนะฮะตอนนี้อยากทำให้ฮะเป็นกล่องหมดก็คือภาชนะนั่นเองแต่ไข่ยังมีอยู่นะฮะไข่ยังเป็นน้ำเดี๋ยวรอฮะตอนนี้เป็นการเซิร์ฟจะว่าญี่ปุ่นก็ไม่ใช่ญี่ปุ่นจะว่าไทยใหญ่ก็ไม่เชิงนะเป็นการวอร์มนิ้วนะฮะตอนนี้รถบุษบกนะฮะซึ่งอัญเชิญน้ำสงฆ์พระราชทานมานะก็มาเรื่อยๆนะใกล้จะถึงในช่วงของวังบัวบานแล้วนะครับโอ้สุดจริงๆฮะวงนี้ครับหลังจากที่บรรเลงจบอย่าได้คุยกับนักดนตรีนะฮะเพราะเขาจะไม่ได้ยินหูเขาจะอื้อทุกคนโอ้สุดๆนะอันนี้น้องๆศิลปินไทยใหญ่มาสลับสับเปลี่ยนในการตีจะสังเกตว่าจังหวะก็จะสลับสับเปลี่ยนกันไปตามศิลปินขอบพระคุณมากครับยังคงต่อเนื่องนะฮะต้องขออภัยด้วยพอดีภาชนะในการใส่ข้าวไข่เจียวนั้นหมดนะฮะขอเชิญนะฮะอันนี้ตกลงฝนหมดแล้วหลวงพี่ยังตกอยู่เหรอไม่ถ้าไม่ตกก็อัญเชิญท่องสารีกธาตุออกไปก็ได้อ๋อฝนยังไม่หยุดเนาะโอเคหรือจะเอาบุษบกกั้นไหมโอเคนี่ไงครับมีอะไรไหม้หรือเปล่าฮะกลิ่นไหม้ออกมาลองดูเครื่องปั่นไฟไหมฮะคัดรถกลิ่นเหมือนคัดแสดงว่ารถที่ขึ้นมาเลียคัดอยู่ฮะครับระมัดระวังด้วยนะฮะคณะศรัทธาสาธุชนที่เดินพอดีรถที่ขึ้นมาเนี่ยมันเป็นช่วงโค้งนะฮะก็อาจจะเร็วไปบ้างนะฮะเหลียวหลังบ้างนะฮะเหลียวหลังบ้างเพราะว่าให้ระมัดระวังนิดนึงเดี๋ยวจะบาดเจ็บก็ร่วมกันเนาะในเรื่องของการผูกข้อไม้ข้อมือพระอาจารย์สมัครกวักมือเรียกเลยนะฮะ
เอาละฮะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งขบวนรถบุษบกน้ำสงพระราชทานก็จะเคลื่อนมานะสู่จุดนี้นะเป็นจุดที่4เนาะก็เดี๋ยวจะขออารัธนาทางพระภิกษุสามเณรนิมนต์ชัยโต3 รอบนะฮะเวลารถบุษบกมานะครับนะครับอันนี้ก็เป็นคณะพระภิกษุสงฆ์จากวัดฝ่ายหินด้านหลังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็ไหนๆวันนี้เดินขึ้นดอยแล้วพรุ่งนี้อย่าลืมนะฮะใกล้ที่ไหนก็ใส่บาตรที่นั่นพรุ่งนี้วันวิสาขบูชานะเรียกว่าเป็นองค์เต็มเลย15 ค่ำเดือน 6นะฮะเพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะให้ทุกท่านนั้นได้ร่วมบุญนะครับไม่จำเป็นนะจะต้องเป็นวัดโด่งวัดดังนะเอาที่เราสบายใจนะครับใกล้ตรงไหนใส่ตรงนั้นนะฮะก็เป็นใส่บาตรบ้างนะฮะหรือเราจะไปอยากจะไปบริจาคเลือดก็ได้เป็นมหาทานอันยิ่งใหญ่นะฮะรวมไปถึงอวัยวะต่างๆในร่างกายเพราะหลายคนมีความเชื่อว่าการบริจาคอวัยวะทำให้ชาติหน้านั้นจะไม่สมประกอบอันนี้ไม่ใช่นะฮะเป็นความเชื่อแบบผิดๆนะครับเพราะฉะนั้นการต่อให้อายุยืนยาวนะครับกรณีมันมีหลายเคสจำได้ไหมฮะที่ออกผลกระแสล่าสุดจริงๆแล้วมันมีเคสที่แอฟริกาที่บริจาคหัวใจไปแล้วปรากฏว่าพ่ออยากเจอลูกเพราะว่าลูกบริจาคหัวใจแต่ที่ว่าเขาต้องตายนะฮะก็เลยนัดพบเจอกับคนนั้นของฝรั่งนั้นเนี่ยนะหัวใจถูกเปลี่ยนที่แอฟริกาแต่ครอบครัวคนนี้อยู่ที่อเมริกาต้องบินมาแล้วเขาบอกเขาอยากเจอลูกชายพอมาถึงปุ๊บเขาขอฟังเสียงหัวใจของลูกชายของเขาได้ไหมมันเป็นภาพที่เรียกว่าน่าประทับใจร่างกายของลูกชายแม้จะตายลงแต่หัวใจยังเต้นอยู่ในร่างของคนอื่นนี่นะแล้วตกลงว่าคิดว่าชาติหน้านั้นนะเขาจะเกิดมาแบบไม่มีหัวใจไหมฮะนี่หลักปัญญาก่อนเลยนะฮะมันไม่มีใครหรอกที่เกิดมาแล้วไม่มีหัวใจนะฮะเพราะฉะนั้นการบริจาคหัวใจการบริจาคอวัยวะต่างๆนั้นไม่ได้เกี่ยวกันและเป็นมหาทานอันยิ่งใหญ่ด้วยเพราะฉะนั้นจงลบความคิดในจุดตรงนั้นออกไปนะฮะไอ้จุดที่ว่าถ้าชาติหน้าแล้วเดี๋ยวจะชีวิตไม่สมประกอบต้องใช้ปัญญาเยอะๆนะครับมันไม่มีฮะบริจาคหัวใจแล้วจะเกิดมาแล้วตายตั้งแต่ในท้องนะเพราะเกิดมาไม่มีหัวใจเนาะอันนี้ก็เล่าสู่กันฟังเพราะฉะนั้นการทำมหาทานนั้นยิ่งใหญ่เนี่ยนอกจากจะบริจาคเลือดแล้วนะบริจาคร่างกายแล้วให้เป็นอาจารย์ใหญ่นะเราสามารถบริจาคอวัยวะของเราให้เป็นประโยชน์กับเพื่อนมนุษย์ได้ท่านเชื่อไหมว่าผู้ที่จะรับอวัยวะของเรานั้นนะไม่ใช่คนที่ยึดประพฤติไม่ดีเลยนะเพราะเขากำลังอยู่ในพวกของความตายดังนั้นเมื่อรับอวัยวะของเราไปแล้วทุกคนเลยฮะจะไม่มีคนไหนที่ประพฤติไม่ดีนะเพราะเขาผ่านช่วงชีวิตนั้นมาแล้วมันจึงทำให้เขารับรู้ว่าบุญกุศลนั้นนะหนุนนำเขาจริงๆนะของพวกของฟรีไม่มีหรอกครับในโลกนั่นคือคิวของท่านที่จะได้รับนั่นเองนะก็ต้องเรียนชี้แจงไว้ว่าธรรมะเป็นของจริงนะธรรมะนั้นพระศาสนาพุทธของเราเป็นศาสนาที่มีเหตุผลนะครับแล้วก็เป็นสามารถพิสูจน์ได้นะฝรั่งเพิ่งจะมาค้นพบเกี่ยวกับมัลติเวิร์สได้เมื่อไม่นานนี้แต่พระพุทธเจ้าค้นพบมัลติเวิร์สมาตั้งแต่พุทธกาลนะฮะเพราะฉะนั้นกรณีแบบนี้นะจึงต้องบอกว่าศาสนาพุทธเนี่ยรู้แจ้งมาตั้งแต่ทางโบราณในเรื่องของดวงดาวศาสนาพุทธก็รับรู้ถึงการแตกดับของบิ๊กแบงบิ๊กคันนะฮะเพราะฉะนั้นในกรณีตรงนี้เนี่ยอย่างที่ผมยกตัวอย่างในสุริยสูตรนะในพระสุตตันตปิฎกเนี่ยท่านก็บอกเอาไว้ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่พระอาทิตย์เกิดขึ้นเจ็ดดวงด้วยกันโลกนี้จะกลายเป็นฝุ่นทันทีหมายถึง the world นะโลกที่เราอยู่จะกลายเป็นฝุ่นทันทีแต่ช่วงเวลาแตกดับมันจะห่างกันเขาบอกว่าดวงอาทิตย์เนี่ยที่เกิดขึ้นมาดวงแรกนี่ก็คือตรงนี้แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดดวงอาทิตย์ดวงที่สองขึ้นมานั้นน้ำในลำคลองจะเริ่มเกิดแห้งเมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดดวงอาทิตย์ดวงที่สามเกิดขึ้นนะน้ำในมหาสมุทรนั้นจะลดลงเหลือแค่ตะตุ่มนะดวงที่สี่ขึ้นมาเสร็จปุ๊บเนี่ย
ความเขียวขจีบนโลกใบนี้จะหายไปแค่ดวงที่5มนุษย์และสัตว์ก็อยู่ไม่ได้แล้วนะพอ6 กับ 7ขึ้นเป็นฝุ่นทันทีนั่นคือการแตกดับซึ่งมีในสุริยสูตรบอกไว้เป็นที่เรียบร้อยนะแต่ฝรั่งเพิ่งจะมาค้นพบนักวิทยาศาสตร์ปัจจุบันเพิ่งจะมาค้นพบว่าเฮ้ยโลกมันมีวันแตกดับการกำเนิดโลกก็เกิดจากฝุ่นที่มันเกิดขึ้นแล้วทับถมกันมาเป็นล้านปีนะฮะเห็นไหมเนี่ยนี่คือสิ่งที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้ค้นพบมาก่อนมาตั้งนานแล้วครับนะเพราะฉะนั้นในเรื่องของโมเลกุลนะฮะต่างๆแล้วนะพระพุทธเจ้าก็ค้นพบมานะฮะในเรื่องของเรียกว่าความเป็นจุลนะอย่างจุลภาคทั้งหลายนะท่านค้นพบมาแล้วนี่แหละที่ในส่วนตรงนี้ก็ป้องกันศีรษะตัวเองด้วยเนาะสำหรับน้ำฝนเป็นที่น่าสังเกตนะเวลาฝนตกเวลาคนวิ่งเนี่ยเขาจะไม่ยอมให้หัวถูกฝนแต่เวลาวิ่งหลบฝนมักจะก้มหน้าเคยเห็นมีใครวิ่งหลบฝนแล้วหงายหน้าไว้เห็นหน้าวิ่งหลบฝนไม่มีมันเรื่องที่แปลกนะฮะแล้วบอกเฮ้ยเดี๋ยวฝนโดนหัวเดี๋ยวจะเป็นหวัดแต่เวลาวิ่งหลบฝนก้มหน้าสังเกตนะเห็นไหมมานั่งทำอะไรเนี่ยฮะทำก็ไม่เป็นแทนที่จะไปช่วยเขาเก็บเหรียญโอ้มึงเก็บขยะดีงานนะอ้าวขยะนี่ไงอยากเก็บเหรอไปเหี้ยเก็บดิเนี่ยนั่นทำไรวะเห็นไหมเนี่ยนั่นทำไรวะเขาทำงานแล้วหลบหลีกโมทนาสาธุนะสำหรับพุทธศาสนิกชนที่มีความมุ่งมั่นเดี๋ยวถ้ามึงโดนเตะสายนะมึงโดนกระทืบแน่นะฮะท่านเมื่อยยังช่างมันนะไปหักเงินเนี่ยอาจารย์ก็ส่งวิทยุมาเป็นพันรูปนะเป็นพันคนนะฮะมันไม่ตายแต่มันอาจจะตายได้มึงบอกว่าอาหารมันถอดออกเนื่องจากว่าท่านมีความเมตตาสูงมากแล้วก็จุดธรรมเนรวัดไฟดินแล้วก็แล้วก็วัดประธานพรก็มาร่วมตรงนี้นะถ้ามาฝังเพื่อไม่ย่อท้อไม่กดแม้กระทั่งการทำวัดวันนี้ฮะท่านต้องรับจากการทำวัดเย็นเพื่อที่จะมาร่วมดำเนินการบุญให้กับญาติธรรมที่เราไปเจอที่ได้เดินขึ้นสู่พระธาตุดอยสุเทพท่านยอมที่จะนั่งตากแดดตากฝนตรงนี้นะเพื่อให้คณะศรัทธานั้นได้มีกำลังใจนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งขบวนนะครับรถบุษบกที่นำน้ำสงฆ์พระราชทานนะครับก็จะพาดผ่านณจุดตรงนี้ต้องบอกก่อนนะว่าท่านจะไปเปลี่ยนนะจากจุดแรกนะฮะที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นั่งมาเนี่ยจากวัดศรีโซดาก็จะมาเปลี่ยนตรงวังบัวบานตรงมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะฮะเพราะจุดตรงนั้นเนี่ยท่านจะเปลี่ยนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนั้นจะลงแล้วตามด้วยท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ดังนั้นที่จะผ่านจุดนี้นะครับแล้วแต่งเป็นเสื้อเทวดานะก็จะเป็นท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ที่จะผ่านหัวขาวตรงนี้นะฮะต้องบอกข่าวดีนะว่าตรงนี้เป็นฐานที่4เบ็ดเสร็จแล้วมี14ฐานนะฮะท่านต้องไปประสบพบเจออีก10ฐานนะฮะโมทนาสาธุโอ้พระอาจารย์สมัครเนาะนะฮะทำให้ผูกให้โยมน่ารักมากเนาะรูปนี้นี่ต้องบอกว่าขลังสุดๆแล้วก็ไม่ยอมไปไหนนะฮะปกติไม่อยู่นะฮะมีศาสนกิจนะฮะตลอดนะวันนี้สละเวลาส่วนตัวมาเลยนะ20 กว่าพรรษาแล้วนะฮะครับก็ขอโมทนาบุญนิดนึงนะฮะด้านบนอาจจะแออัดไปนิดนึงนะฮะก็ขอให้ระมัดระวังถ้ามีแมสก็ให้พกแมสไปด้วยหรือใส่แมสนะโควิดไม่ได้ไปไหนนะฮะไข้หวัดใหญ่ก็ยังคงมีเชื้ออยู่นะครับก็ไม่อยากให้เกิดเหตุแต่ก็ยังไม่เคยเกิดขึ้นนะฮะทุกปีนะเดี๋ยวตอนนี้รถบุษบกมาแล้วนะฮะขบวนรถมาแล้วเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงฮะเดี๋ยวขอให้พระภิกษุนะได้โมทนาชยันโตนิดนึงนะฮะก็สักครู่หนึ่งนะฮะผู้ที่นั่งบนรถบุษบก
ก็คือท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะฮะนำขบวนน้ำสงฆ์พระราชทานนะฮะกำลังพาดผ่านจุดขัวขาวท่านใดที่อยากจะร่วมรับพรก็นั่งอยู่ข้างๆนะฮะเอาไปไว้ตรงนั้นครับเดี๋ยวตอนนี้รูปพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนั้นได้เดินทางมาถึงณตรงนี้นะฮะตามด้วยขบวนจำลองนะฮะเป็นองค์พระธาตุดอยสุเทพนะฮะและตามมาด้วยเทวดาที่บุษบกนะครับณตรงนั้นอัญเชิญน้ำสงฆ์ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะชายันโตโพธิยามุเรสักกายานันทิวัตโนเอวังวังวิชัยโยโหหิชัยสุชัยมังคาเลอปาราชิตาปัลลเกสีเสวตวิโปคาเลอภิเสเกสาภพุทธาอาคาปโตปโมตติสุนักตังสุมังคารังสุปาทตังสุโหติตังสุกาโนสุโมโตจัสสุเยตังธรรมจาริสุปาทกินาปัทยกรรมวาจากรรมปัทกินาปัทกินามโตกรรมปานิติเตปัทกินาปัทกินานิกัตวลละปันตเตปัทกิเนทยันโตโพธิยามุเลสักกายานันทิวาทานโนเอวังตังเวสโยอิชายาสุชายามังคาเลอปาราชิตาปัลลังเกสีเสปัตวิโปคาเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทเตสุนัคตังสุมังคารังสุปาทตังสุโหติตังสุขโนสุโมโตจัสสุยิทาธรรมจาริสุปาทกินากายกรรมวาจากรรมปาทกินาปาทกินามโนกรรมปานิทิเตปาทกินาปาทกินานิกัตตวนาลาปันตเถปาทกิเนสยันโตโพธิยามุเลสักกายานันทิวัฒโนเอวังยิชายโยโหอิสายาสุสายามังคาเลอปาราชิตาปัลลเกสีเสปัตวิโปคาเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนัคตังสุมังคารังสุปาทตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจัสสุยิตังธรรมจาริสุปาทกินังกายกรรมวาจากรรมปาทกินาปาทกินามโนกรรมปานิทิเตปาทกินาปาทกินานิกัตตวนาลาปัตตเถปาทกิเนสาธุสาธุสาธุเอาละฮะก็ผ่านไปแล้วนะฮะกับขบวนน้ำสงฆ์พระราชทานนะฮะสำหรับที่จะไปส่งน้ำพระบรมธาตุดอยสุเทพซึ่งผู้ที่นั่งบนรถบุษบกนั้นก็คือท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะฮะณตรงนี้กำหนดที่จะต้องถึงนะขบวนตรงนี้เนี่ยตรงวัดพระธาตุดอยสุเทพนั้นก็เกือบจะประมาณว่าเที่ยงคืนครึ่งจนถึงตีหนึ่งนะประมาณตีสองครึ่งนะฮะถึงจะนำอัญเชิญขึ้นสู่วัดพระธาตุดอยสุเทพนะฮะอะไรนะเอาละฮะก็โมทนาสาธุเนาะนะฮะก็เป็นช่วงอีกหนึ่งช่วงเวลาสำคัญหลีกทางนิดนึงนะฮะเพราะตอนนี้มีรถพยาบาลนะกับคนไข้ฉุกเฉินนะครับตอนนี้กำลังลงมาจากดอยนะฮะเป็นทุกปีนะฮะเช็คตัวเองเช็คอัพอยู่เรื่อยๆนะฮะในเรื่องของสโตรกในเรื่องของโรคหัวใจ
ขอทางนิดนึงนะฮะขอทางนิดนึงให้ผู้ป่วยนะฮะให้รถนำผู้ป่วยได้ลงด้านล่างนะครับเดินชิดๆนิดนึงรถที่กำลังขึ้นมาก็ชิดๆนะฮะเอาล่ะอนุโมทนาสาธุขอบคุณมากเนี่ยบุญแค่นี้ก็บุญใหญ่แล้วฮะก็คือมีผู้เดือดร้อนนะครับและเราหลีกทางให้เขาเพื่อที่จะได้รักษาอีกหนึ่งชีวิตโมทนาสาธุฮะนะก็ถือว่าท่านได้ทำบุญใหญ่นะสองท่านด้วยกันเมื่อกี้ที่ลงไปเนี่ยก็คือรถ2 คันนะเพราะฉะนั้นในรถเนี่ยก็จะมีผู้บาดเจ็บนะครับอย่างละคันละคนน่ะนะเพราะฉะนั้นท่านได้2 บุญละโมทนาสาธุเนาะอันนี้นะฮะก็ไม่เข้าใจก็ผูกไปก็แฮปปี้นะบอกไปนั่นแหละฮะให้พรโยม นะก็มีท่านคณะศรัทธาชาวจีนเนาะนะใครตรงไหนโอ้ระวังนะฮะนิดนึงนะฮะไฟรั่วเหรอฮะผูกเอาไว้นักศิษย์โดนดูดเหรอนึกว่าโดนช็อตเห็นยืนยิ้มผมก็นึกว่าตายฮะ ยืนยิ้มอ๋อครับให้ระมัดระวังนิดนึงถ้ามีถุงก๊อบแก๊บก็ติดตัวไว้หน่อยนึงนะครับเพราะว่าต้องเดินอีกไกลนะฮะเดี๋ยวจะผิดวัตถุประสงค์นะเราอุตส่าห์ตั้งใจเนาะว่าจะเดินให้ถึงบนวัดพระธาตุดอยสุเทพที่ติดตรงเนี้ยที่รถเข้าไปไม่ได้เพราะเขาติดขบวนรถบุษบกนะฮะด้านหน้าผ่านโค้งไปนะตรงนี้นะครับจะเป็นขบวนรถบุษบกเพิ่งจะผ่านไปนะหลายๆท่านก็น่าจะเห็นแล้วเนาะเอาล่ะนะฮะตอนนี้ภาพทุกท่านก็ออกสู่ช่อง YouTube วัดไฟหินเชียงใหม่นะฮะแล้วก็เสียงนี้ที่ได้ยินก็ออกอากาศนะผ่าน 104.50 ด้วยครับราตรีนี้ยังอีกยาวไกลนะฮะเดี๋ยวเอาข้าวไข่เจียวหมดแล้วใช่ไหมฮะหมดแล้วโอ้ยตายแล้วโอ้โหตรงนี้แหมไม่ได้ชิมถ้าชิมสักคำนึงนะแหมจะรู้ทันทีว่ารสชาติประมาณไหนอันนี้ไม่ได้ชิมเลย จริงป่ะโอ้จบเลยก็เป็นการการันตีมาโดยป้าสู่ว่าไม่อร่อย นะนิดนึงนะฮะตอนนี้มีรถฉุกเฉินนะฮะกำลังเดินทางลงมาอีกแล้วฮะขนคนเจ็บลงมาหลบนิดนึงฮะช่วยหลบนิดนึงเราได้บุญอีกแล้วนะครับเพราะว่าเราแค่หลบเราก็ได้บุญนะครับเพื่อจะอำนวยความสะดวกให้ผู้บาดเจ็บนั้นได้ลงสู่ด้านล่างโดยเร็วนะครับขอเมตตาทั้งรถแดงแล้วก็ที่อยู่ในข้ามเขตไปนะครับหลบเข้ามาหน่อยนึงก็ได้นะครับขอบพระคุณมากครับนะฮะโมทนาสาธุจ้าโอ้โหน่ารักมากเนี่ยฮะอย่างเงี้ยครับอันนี้คือธรรมชาติของคนเชียงใหม่ผมต้องบอกเลยว่าเมื่อขอร้องแล้วก็มีการช่วยเหลือเกิดขึ้นเขาทำทันทีนะฮะโอ้น่าจะมีเป็นเหตุใหญ่พอสมควรด้านบนนะฮะตอนนี้ขบวนหลบนิดนึงนะฮะตอนนี้มีรถนำส่งผู้บาดเจ็บนะครับลงสู่ด้านล่างนะฮะขอทางนิดนึงนะขอทางนิดนึงนะขอให้รถฉุกเฉินไปก่อนเนาะขอบพระคุณมากเอาละเพียงแค่เราหลบให้เขาไปได้บุญแล้วนะฮะเอาละ3 บุญแล้วนะฮะ3 บุญแล้วที่เราได้รับนะตรงนี้เพียงแค่หลบและให้เขาเดินทางได้โดยเร็วนะฮะอันนี้สงตรงนี้โมทนาสาธุเนาะครับผมเห็นไหมบุญเนี่ยได้กันง่ายๆถ้าเรารู้จักว่าตรงไหนที่จะเป็นบุญการพูดจาน้ำเสียงที่อ่อนหวานการเชิญชวนนะฮะให้ประกอบกรรมแล้วก็การทำความดีถือว่าเป็นบุญหมดนะฮะเป็นบุญแล้วก็เป็นมหาทานอันยิ่งใหญ่นี่คือหนึ่งในบุญกริยาวัตถุที่เราได้ทำกันอยู่นะฮะมันมีด้วยกัน10 ประการแต่แน่นอนที่สุดฮะวัตถุทานก็เป็นสิ่งจำเป็นนะตรงนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยขอเชิญนะฮะ
พระอาจารย์สมัครก็ยอมที่จะเปียกฝนนะฮะนะแล้วก็ผูกข้อไม้ข้อมือให้กับคณะศรัทธาครูบาโยว่าไงฮะครูบาโยนะฮะครูบาโยนี่ธาตุลมนะฮะ นะฮะครับครูบาโยนี่ขังทางด้านวิริยะนะฮะกับขันติบารมีเพราะว่าท่านเป็นสร้างทั้งนั้นไม่บ่นสักคำนะฮะอยู่วัดท่านก็สร้างตลอดนะทุกสิ่งทุกอย่างนะก็เรียกว่าที่ท่านไม่บ่นเพราะท่านจุกจนพูดไม่ออกมั้งฮะ เหนื่อย นะฮะก็เป็นอะไรที่อันนี้ฐานที่4นะครับท่านต้องเจออีก10ฐานนะทั้งหมดมี14ฐานด้วยกันก็ยินดีด้วยนะอดทนพุทโธเข้าไว้นะฮะพุทโธเข้าไว้นะฮะพุทโธในจิตนะฮะมีสมทานศีลไว้ในใจนะก็ร่วมอุ้ยแล้วว่ามันไม่อร่อยโหแล้วไม่ได้ใส่เลยจริงป่ะโอ้ตายแล้วไม่มีเอาลงทำไมเดี๋ยวก่อนไม่มีเดี๋ยวแป๊บนึงก็สูบวางก่อนก็ได้นะฮะโอ้โหก็มันน่าวางก่อนถิ่นเอาภาชนะมา
ใจในประเพณี600 กว่าปีที่เที่ยวขึ้นดอยแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยสาวใดนุ่งน้อยห่มน้อยระวังไก่พายจะคอยติดคุณไหว้สาวประทานเอาบุญรักคอยเอาบุญรักเทวาสิทธาจารย์ไหว้สาปารมีเป็นประเพณีล้านนายิ่งใหญ่พระเนรศรัทธาล้นใจภูมิใจในประเพณี600 กว่าปีที่เที่ยวขึ้นดอยแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยสาวใดนุ่งน้อยห่มน้อยระวังไก่พลอยจะคอยทิ้งคุณไหว้สาประทานเอาบุญรักคอยจะหลวงพ่อเจ้าคุณพระเทวรสิทธาจารย์ไหว้สาปารมีเป็นประเพณีล้านนายิ่งใหญ่พระเนรศรัทธาร่วมใจคือขันข้าวตอกดอกไม้ไหว้พระพุทธปฏิมาประธานชะตางสาสุสันต์สักการะประทานพร้อมกันรวมสืบสานวันเที่ยวขึ้นดอยสงฆ์พระราชทานทรงโปรดประทานจากองค์ราชาสายฝนพรั่งพรมลงมาเป็นน้ำมนต์องค์เทพเทวาหลั่งจากฟ้ามารวมอวยชัยฉลองผ้าทองอันไทยชุ่มเย็นรื่นรมหรือไทยสุขสมใจได้ร่วมงานบุญ
บสานวันเกี่ยวขึ้นดอยภูมิใจในประเพณี600 กว่าปีที่เกี่ยวขึ้นดอยแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยสาวใดนุ่งน้อยห่มน้อยระวังไก่พลอยจะคอยจริงคุณไหว้สาพระธาตุเอาบุญรับพรจากหลวงพ่อเจ้าคุณพระเทวรสิทธาจารย์ไหว้สาปารมีเป็นประเพณีล้านนายิ่งใหญ่พระเนรศรัทธารวมใจถือขันข้าวตอกดอกไม้ไหว้พระพุทธปฏิมาประธานชะตามชาตามสาสุสันต์สักการะพระธาตุพร้อมกันร่วมสืบสานวันเกี่ยวขึ้นดอยล้านนาเมืองเหนือสร้างงานเนื้องานประเพณีที่สร้างบูชาทุกปีไหว้สาบารมีจุมสลีมาเดียวขึ้นดอยผู้เฒ่าหนุ่มสาวเด็กน้อยจุงมือกันเตียวเป็นถ้อยขึ้นบนดอยสุเทพเทวาเข้ามาสักการะบูชาเพื่อขอสุนาพระธาตุสีทองศูนย์รวมใจไทยทั้งทองใกล้ไกลรักใครปรองดองร่วมฉลองสืบสานนานมาตั้งแต่บุรพกษัตริย์จากฟ้าพยาถึงนาถึงเอาครูบาศรีวิชัยน้อมส่งพระราชทานทรงโปรดประทานจากองค์ราชาสายฝนพร่ำพรมลงมาให้น้ำมนต์องค์เทพเทวาหลั่งจากฟ้ามารวมโอยชัยฉลองผ่านดวงอัมไพรชุ่มเย็นรื่นรมพระไทยสุขสมใจได้ร่วมงานบุญภูมิใจในประเพณี600 กว่าปีที่เที่ยวขึ้นดอยแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยสาวใดนุ่งน้อยห่มน้อยระวังไก่พลอยจะคอยจิงคุณไหว้สาพระธาตุเอาบุญรับพรจากหลวงพ่อเจ้าคุณพระเทวรสิทธาจารย์ไหว้สาบารมีเป็นประเพณีล้านนายิ่งใหญ่พระเนรศรัทธารวมใจถือขันข้าวตอกดอกไม้ไหว้พระพุทธปฏิมาประธานชะตามชาตามสาสุสันต์สักการะพระธาตุพร้อมกันร่วมสืบสานวันเกี่ยวขึ้นดอยภูมิใจในประเพณี600 กว่าปีที่เที่ยวขึ้นดอยแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อย
องสืบสานมาตั้งแต่โบราณกษัตริย์เจ้าฟ้าพญาคือนาถึงพ่อครูบาศรีวิชัยน้ำสงพระราชทานทรงโปรดประทานจากองค์ราชาสายฝนพรั่งพรูลงมาให้น้ำมนต์องค์เทพเทวาหลังจากฟ้ามารวมโอยใจรวมทานของอันไทยชิงยิงรื่นรมหรือไทยสุขสมใจได้ร่วมงานภูมิใจในประเพณี600 กว่าปีที่เที่ยวขึ้นดอยแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยสาวใดนุ่งน้อยห่มน้อยระวังใจพลอยจะคอยจริงคุณไหว้สาพระธาตุเอาบุญรับพรจากโพสกุลพระเทวรสิทธาจารย์ไหว้สาปารมีเป็นประเพณีล้านนายิ่งใหญ่พระเนรศรัทธาร่วมใจถือขันข้าวตอกดอกไม้ไหว้พระพุทธปฏิมาประธานชะตาชาต่างสาสุขสันต์สักการะพระธาตุพร้อมกันร่วมสืบสานวันเปียวขึ้นดอยภูมิใจในประเพณี600 กว่าปีที่เที่ยวขึ้นดอยแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยสาวใดนุ่งน้อยห่มน้อยระวังไก่พลอยจะคอยจริงคุณไหว้สาพระธาตุเอาบุญรับพรจากโพสกุลพระเทวรสิทธาจารย์ไหว้สาปารมีเป็นประเพณีล้านนายิ่งใหญ่พระเนรศรัทธาร่วมใจถือขันข้าวตอกดอกไม้ไหว้พระพุทธปฏิมาประธานชะตานชาต่างสาสุขสันต์สักการะพระธาตุพร้อมกันร่วมสืบสานวันเปียวขึ้นดอย สำหรับงานประเพณีเปลวขึ้นดอยไหว้สาบารมีพระบรมธาตุดอยสุเทพประจำปี 2568 ปีนี้ของเรากับตรงกับวันที่ 10 พฤษภาคม 2568 นะเจ้าเนื่องจากว่ากิจกรรมนี้เป็นกิจกรรม
สำคัญของจังหวัดเชียงใหม่ที่เราจะจัดกันช่วงก่อนวันวิสาขบูชาซึ่งวันวิสาขบูชาเนี่ยในปีนี้ก็คือตรงกับวันอาทิตย์ที่11พฤษภาคมก็คือวันพรุ่งนี้นะเจ้าเพราะฉะนั้นวันนี้ที่เชียงใหม่ของเราก็เลยมีการจัดกิจกรรมประเพณีเตลขึ้นดอยสุเทพเผื่อบางท่านนะเจ้าไม่ได้อยู่เชียงใหม่เนาะรับชมมาจากต่างจังหวัดนะเจ้าต่างประเทศแล้วก็อยากรู้ว่าเป็นกิจกรรมเป็นประเพณีเกี่ยวกับอะไรอย่างนะเจ้าเตลขึ้นดอยตวยหอยครูบาศรีวิชัยนักบุญแห่งล้านนาศรัทธาสู่สากลเพื่อไหว้พระทำบุญและก่อเดินตามรอยศรัทธาสู่พระธาตุดอยสุเทพนั่นเองเจ้าทั้งนี้ก่อตะกี้แอดมินมีไลฟ์สดเนาะในส่วนของขบวนอัญเชิญน้ำสงฆ์พระราชทานตีเคลื่อนตัวออกจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะเจ้าแล้วก็มาประกอบพิธีตรงบริเวณอนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัยเรียบร้อยละไผ่ดูไลฟ์สดมาตันนะเจ้าเดียวก้อยดูไลฟ์สดย้อนหลังได้มีไลฟ์สดอยู่ที่หน้าเพจเชียงใหม่CM108เนอะสวัสดีคุณพี่สิรินะเจ้าแอดดูแลสุขภาพตัวนะเจ้าขอบคุณจัดนักเลยคุณพี่พลสปะรับชมจากหางดงนะเจ้าเขาขึ้นไปแล้วกลับเลยไหมคะพอดีเป็นคนสุราษฎร์ค่ะขึ้นมาถึงแล้วสักการะบูชาเรียบร้อยแล้วสามารถกลับลงมาได้เลยค่ะจะมีรถนะคะที่อยู่ตรงบริเวณวัดแต่ถ้าเกิดท่านไหนสะดวกสามารถเดินกลับมาได้สวัสดีไปยังพี่น้องจากจังหวัดอื่นๆตัวเนอะมันแน่ใจฟังกำเมืองหูเรื่องก่อนนะเจ้าทักทายทุกท่านที่เข้ามารับชมโดยเอารถขึ้นไปได้ก่อเอาขึ้นมาได้เนี่ยเจ้าแต่ว่าเปิ้ลก็จะมีการจำกัดปริมาณรถอยู่เนาะเพราะว่าพี่น้องประชาชนค่อนข้างเยอะเลยนะเจ้าปีนี้อย่างที่แอดบอกไปด้วยความว่า1วันนี้เป็นวันเสาร์นะเจ้าตรงกับวันเสาร์พอดีแล้วก็2วันนี้ฝนตกนะเจ้าในช่วงที่เริ่มเดินกันบางคนนี้เริ่มเดินกันตั้งแต่4 โมงแล้วนะเจ้าเพราะว่าแดดบ่ค่อยแห้งนะเจ้าวันนี้มีลมเย็นสบายเนาะบางคนก็เพิ่งเริ่มเดินแต่หลายท่านก็บอกว่าเอารถขึ้นมาได้ก็แอดเอามาได้ปกตินะเจ้าในส่วนของรถเนี่ยผู้ที่มีบัตรผ่านจากวัดหรือมีบ้านพักอยู่บนดอยนะเจ้าก็ยังสามารถใช้เส้นทางได้ตามปกติเลยมีคนถึงบนผู้หรือยังเจ้าถึงแล้วเจ้าคุณน้ำทิพย์ลงไปนั่งแล้วเหมือนกันค่ะแต่ต้องบอกว่าพี่น้องประชาชนปีนี้คือเยอะมากๆนักท่องเที่ยวก็เยอะนะเจ้าก็เลยกลายเป็นว่าก็คือเดินกันแบบขาดสายมีตึงขึ้นตึงลงถ่ายทุกท่านที่เข้ามารับชมกันใหม่โดยนะเจ้ารับชมจากชลบุรีคุณพี่ฮัทนะเจ้าสวัสดีเจ้าสวัสดีคุณพี่วันนิตาก่อนถ้าอ่านชื่อผิดขออภัยตัวเนอร์ฟ้าห้องฝนอ่อยๆเย็นดีเจ้าเนาะวันนี้รู้สึกอากาศดีแอดอยู่บนนี่เย็นขนาดลมพัดนะเจ้าสันทรายฟ้าร้องแล้วครับฝนจะตกแล้วคุณพี่พระราม0แม็กนะเจ้านี่ก็ฟ้าแมบหลายกำแล้วเหมือนกันนะแล้วก็ลมเย็นนะเจ้าลมเย็นก่อท่านใดที่จะมาเดินขึ้นดอยในช่วงดึกเนาะพกผ้ากันฝนมาตัวเนอร์ขบวนมาถึงไหนแล้วครับคุณพี่นีโน่สอบถามมาขบวนตะกี้ก็หาออกมาเจ้าก็หาออกมา คุณพี่พิยาพรบอกว่าไปปีเดียวถือว่าทดลองแต่ปีต่อไปพอก่อนโธ่ เปลวบะแผ่วกะเจ้าแอดกับบะไหวบะค่อยแป้วเหมือนกันนะ สวัสดีค่ะสวัสดีเจ้าคุณพี่มั่งมี7 มีนาฟ้าร้องละครับสวัสดีเจ้าคุณพี่วินนี่รับชมจากตังใดหาคุณพี่บุญ2รับชมจากเวียงกุมกามนะเจ้าสวัสดีพี่น้องเวียงที่อยู่ต่างเวียงกุมกามตัวตอนนี้แอดพามาชมกับภาพบรรยากาศสดๆตรงบริเวณโค้งขุนกันเนอะกับประเพณีเตลขึ้นดอยสุเทพประจำปี 2568 ของเชียงใหม่เฮาฝนตกยังคะคุณพี่รัตนาตอนนี้อ่อยมาหน่อยแล้วเจ้าอ่อยมาหน่อยแล้วค่ะ
ทักทายคุณพี่อรวรรณบ่ได้มาแต่อนุโมทนาบุญด้วยนะคะขอบคุณนะเจ้าฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ตัวเนอร์อยู่เป็นกู้แอดมินตัวทักทายคุณพี่สิริขวัญมีมาตัวนะคะขนาดมีน้องๆละอ่อนตัวนะเจ้าตะกี้แอดมินหันน้องๆละอ่อนโอ้นะคะขนาดแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นภาพบรรยากาศที่1 ปีมี 1 ครั้งนะเจ้ามีจิตอาสามาคอยเดินดูกิจกรรมมีหลายๆหน่วยงานนะเจ้าที่มาร่วมกันในครั้งนี้รวมไปถึงการออกโรงทานนะเจ้ามาแจกน้ำแจกอาหารแจกขนมต่างๆต้องบอกว่าคึกคักจริงๆนะเจ้าไฟกิ่งข้างตางติดทุกดวงก็ครับแอดมินบาทุกดวงเจ้าบามันจะมีบางจุดที่มืดกลัวฝนตกสงสารคนเดินนะเจ้าปีที่แล้วฝนตกตั้งแต่เริ่มเดินเลยเจ้าปีที่แล้วนะแล้วก็คนบัดได้เยอะเท่านี้นะเจ้าปีที่แล้วนี่ฝนตกแต่ถามว่ามีคนก็มีนะคะใส่เสื้อกันฝนมากางจ้องกันมารับชมจากอุบลราชธานีเจ้าอุบลฟ้ากำลังร้องฝนตกมืดเชียงใหม่เป็นจะได้ตอนนี้เชียงใหม่ก็มืดเจ้าฟ้าห้องโตยนะคะเอาอนุโมทนาทุกท่านโตยนะเจ้าสวัสดีคุณพี่ตุ๊กตานะคะรับชมจากดอยสะเก็ดคุณพี่น้องหยกนะเจ้าคุณพี่ฟางสวัสดีเจ้าขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกันคอมเมนต์แล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ตัวนะเจ้าคนนักนะเจ้าปีนี้อนุโมทนาบุญด้วยครับปีนี้ขอยั้งก่อนบอกฝนตกในเวียงกับแอดโอ้ตอนนี้ที่แอดกับอ่อยพอกแล้วนะอ่อยพอกละโอ้แบทแมนกายหน้าแอดไป มีแบทแมนนะเจ้ามีแต่งตัวคอสเพลย์นะคะแล้วก็ปั่นรถถีบขึ้นไปคิดว่าหลายๆท่านน่าจะเก็บภาพความน่ารักไว้ละสวัสดีคุณพี่ชาลิสาเพิ่งอ่านจากเพจเชียงใหม่ประเพณีเตลขึ้นดอยสุดยอดได้รับชมจากบุรีรัมย์นะเจ้าคุณพี่ชาลิสาจากบุรีรัมย์สวัสดีทักทายพี่น้องที่อยู่จังหวัดอื่นโดยมีใครรับชมจากต่างประเทศก็เจ้าถ้ารับชมจากต่างประเทศคอมเมนต์มาบอกแอดได้เนอะทักทายทุกท่านตัวแอดอาจจะอ่านบักตันทุกคอมเมนต์นะคะจะพยายามอ่านให้ตันเนาะสวัสดีคุณพี่สุจารีคุณพี่หญิงคุณพี่ทรงวุฒินะเจ้าคุณพี่สุภโชคนี่แฟนคลับตัวยงแน่นอนขบวนเคลื่อนยังครับแอดเคลื่อนแล้วเจ้าตะกี้มีพิธีกันเรียบร้อยแล้วค่ะขบวนเคลื่อนออกมาละแล้วก็ไผ่มาได้รับชมในส่วนของขบวนมันมีจ้างตัวนะคะดูไลฟ์สดย้อนหลังได้อยู่หน้าเพจเชียงใหม่CM108เลยซึ่งสำหรับภาพบรรยากาศตอนนี้แอดปามาดูภาพบรรยากาศนะเจ้าในส่วนของบริเวณโค้งขุนกันโค้งสุดท้ายก่อนที่จะถึงวัดพระธาตุดอยสุเทพอากาศตอนนี้เย็นนะเจ้าอากาศเย็นมีลมแล้วก็ฝนอ่อยแล้วค่ะทุกท่านตอนนี้เวลาประมาณ2 ทุ่มเกิงบริเวณโค้งขุนกันมีฝนอ่อยนะเจ้าฝนอ่อยมาเล็กน้อยค่ะสวัสดีแม่หมูปังปอนนะเจ้าคนเดินเยอะมากปีนี้เดินไม่ไหวแล้วนะเจ้าปีนี้คนเยอะค่ะคนเยอะอย่างที่แอดบอกมันวันเสาร์เลยเนาะวันพุธหยุดกันวันนี้มาเดินขึ้นดอยนะเจ้าบุญไง1 ปีมี 1 เตื้อสาธุสาธุนะเจ้าทักทายคุณพี่เฟรมนะเจ้า รับชมจาก LA ครับ101ชื่ออย่างแอดอ่านบัตันสกรรม LA ที่แปลว่า101อีเนาะ สาธุครับสาธุทักทายคุณพี่กุ้งตัวนะเจ้าแม่เห็นและช้างทำแบบว่าอลังการขนาดเลยจึงใหม่เฮาแม่เจ้าคุณพี่สุภโชคมีจ้างตัวใครจะดูขบวนดูหน้าเพจเชียงใหม่CM108ได้นะเจ้ามีไลฟ์สดย้อนหลังอยู่เนาะเอาลูกเครื่องขึ้นไปได้ก็ครับเอาขึ้นมาได้เจ้าอนุโมทนาสาธุโตยเริ่มอ่อยมาแล้วนะเจ้าฝนเริ่มอ่อยมาละแม่แตงฝนตกแล้วเจ้า
ตอนนี้ที่แอดก็เริ่มออยแล้วนะคะสวัสดีคุณพี่ประสิทธิ์หรือเปล่าถ้าอ่านผิดขออภัยตัวนะเจ้าสาธุครับเห็นแล้วอยากไปเดินด้วยครับอยู่กทมอ๋อปีไหนมี1เตื้อปีหน้าเนาะปีหน้ามันเร็วเนาะจัดกันทุกปีเจ้าอยากไปครับน้องบดีอนุโมทนาบุญโดยสาธุเจ้าแอดกับเตลบ่ไหวค่ะแอดก็บ่ค่อยไหวเหมือนกันนั่งรถเครื่องมาคุณพี่สุภโชคบอกว่า11พรุ่งนี้วัดบ้านท่ออำเภอเมืองเชียงใหม่มียกช่อฟ้าวิหารครับแอดขอบคุณสำหรับข้อมูลนะเจ้าชื่อคุณพี่ประเสริฐขอบคุณเจ้าตอนนี้ฝนอ่อยแล้วนะคะมีฝนอ่อยลงมาละขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์นะเจ้าขอบคุณนะเจ้าทักทายคุณพี่วัชราพลขอบคุณที่ถ่ายทอดสดให้พออยู่ดอยสะเก็ดเจ้าขอบคุณเช่นกันนะเจ้าที่อยู่เป็นกู้แอดเนาะเสียงแอดนะฮักแต่นี่ขอบคุณคุณพี่เสือหมอบเจ้าคุณพี่เริ่มใหม่ต้องดีกว่าเดิมเคยขึ้นเตื้อเดียวนอกนั้นบ่ได้ขึ้นเลยบ่มีเวลาไปเลยเข้ามาชมไลฟ์สดก็ถือแล้วก็ช่วยกดแชร์ก็ถือว่าร่วมอนุโมทนาบุญกันตัวเนาะบางท่านก็ไม่ได้มีเวลานะเจ้ามาเตียวขึ้นดอยบางท่านเนี่ยมีหลายๆคอมเมนต์เหมือนกันนะเจ้าบอกถามแอดเหมือนกันว่าแอดคือผมเลิกงาน2 ทุ่มเนี่ยผมมาตันก่อนมาตันนะเจ้าค่อยๆเตียวขึ้นมาสุดคืนหุ่งนะเจ้าต้องบอกอย่างนี้เตียวเวยกับถึงเวยเตียวจ้ากับถึงจ้าแต่ถึงเหมือนกันนะคะมันต้องกลัวว่าจะมีกู้เตียวนะเจ้าเพราะว่าปีนี้คนเยอะเลยลมก่อแรงอยู่พอสมควรนะเจ้าแล้วก็ฝนเริ่มอ่อยแล้วนะคะขับมอเตอร์ไซค์ขึ้นได้หรือเปล่าครับได้เจ้าได้อยู่ค่ะปีนี้บ่ได้หยุดงานเลยบ่ได้ไปปีหน้าเอาใหม่เจ้าได้เลยคุณพี่สุกัญญามาเป็นยังช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะเราอยู่เป็นคู่แอดก็ถือว่าดีละถือว่าดูภาพบรรยากาศสดๆพร้อมกันแอดก็บ่ได้เตียวขึ้นนะเราแต่แอดก็อยากเก็บภาพมาให้ทุกท่านได้ชมกันเนาะบางท่านยังที่บอกเป็นคนเชียงใหม่แต่ไปเนี่ยการต่างประเทศเนี่ยการที่อื่นต่างจังหวัดบ่ได้อยู่ในเมืองหรือว่าบัตรสะดวกมาสามารถดูไลฟ์สดที่หน้าเพจเชียงใหม่CM108ได้นะเจ้าเสียได้บอกฮู้ล่วงหน้านะเจ้าคุณพี่ฟองศรีงานจะจัดก่อนทุกปีจะจัดเหมือนกันนะเจ้าก็คือจะจัดก่อนวันวิสาขบูชาซึ่งในปีนี้วันวิสาขบูชาคือวันพุธเนาะวันที่11พฤษภาคมก่อนหน้าวันวิสาขบูชา1 วันก็จะมีการจัดประเพณีเตียวขึ้นดอยแบบนี้นะเจ้าสำหรับปีหน้าเพื่อท่านใดจะวางแผนนะเนาะทักทายคุณพี่อ้อนโตยนะเจ้าคุณพี่อ้อนบอกว่าที่รังสิตคลอง 3คลองหลวงฝนตกตั้งแต่แมลงตอนนี้ยังไม่หยุดเลยเจ้าตอนนี้ฝนเตี้ยโค้งขุนกันตอนนี้มาแล้วนะเจ้าฝนมาแล้วนะคะปล่อยแล้วนะคะรู้สึกว่าจะตกแห้งกว่าตะกี้หน่อยมีตะกี้หันคอมเมนต์อยากมาแต่บะมีกู้บ่ต้องกลัวเจ้ามีคนเตลไปเลยเอามาเป็นกู้การเตลขึ้นดอยขับรถขึ้นได้ไหมครับได้เจ้าแต่ว่าต้องระมัดระวังนิดนึงมีการจำกัดการโดยเนอร์แม่จะพยายามอ่านคอมเมนต์ให้ตันนะเจ้าเดียวก้อยๆไล่อ่านเนาะขอบคุณทุกคนที่ช่วยกดแชร์ด้วยนะเจ้าขอบคุณเจ้านักเลยบางท่านก็ไม่ได้อยู่เชียงใหม่เนาะอยู่ต่างประเทศอยู่ต่างจังหวัดรับชมมาขอบคุณที่ช่วยกดแชร์นะเจ้า
ที่เที่ยวขึ้นดอย ตอนนี้ฝนตกแล้วนะคะ ให้สุภาพเรียบร้อย พี่แอนฝนตกแล้วนะเจ้า ระวังไก่คอยจะคอยจริงคุณไหว้สาพระธาตุเอาบุญรับพรจากพ่อเจ้าบุญ สวัสดีคุณพี่ชาริกาอยากไปเหมือนกันค่ะปีหน้าเนาะมาปีหน้าได้ หรือใครจะมาตอนนี้นะเจ้าแอนบอกก่อนว่าฝนเริ่มตกแล้วเนาะคือเตรียมจ้องเตรียมผ้ากันฝนมาโตยจะถามว่ามีคนเดินก่อยังมีคนเดินอยู่นะเจ้าคืนหุ่งค่ะวันนี้สุดคืนเนาะสวัสดีครับผมสวัสดีเจ้าคุณพี่สุรเกียรติคุณพี่น้อย คุณพี่ยอดดอยนะจ๊ะเอาจ้องกับเจ้าแอดมีจ้องอยู่ค่ะมีจ้องแอดเตรียมมาเหมือนกันมีจ้องแล้วก็มีผ้ากันฝนอยู่เนาะแต่ว่าหนาวอยู่นะ ลมพัดเย็นๆลมพัดเย็นๆเลยคุณพี่มาดามตู้ตูเคยไปเดินหลายปีละปีนี้ยังบ่หายปวดแข้งเลยเจ้าโอ้ มาใจแล้วค่ะประมาณ11กิโลเจ้าโดยประมาณนะคะเริ่มเดินกันตั้งแต่ถ้านับตั้งแต่อนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัยเดินขึ้นมาประมาณ11กิโลนะเจ้าแล้วก็โค้งนี้เป็นโค้งขุนกันเนาะโค้งสุดท้ายก่อนถึงวัดพระธาตุดอยสุเทพถ้าอู้กันก็คือเป็นโค้งวัดใจนะเจ้าเร็วถึงกี่โมงครับคนที่แหลมมอเตอร์บางคนถึงแล้วเจ้าแล้วก็รถที่ขับลงไปนี่ก็คือพี่น้องประชาชนที่ถึงละแล้วก็กำลังจะติ๊กบ้างนะเจ้าบางคนก็กำลังเดินขึ้นไปยังมาถึงระหว่างทางก็มีพี่น้องอีกหลายจำนวนเยอะอยู่นะเจ้าพี่ทีแล้วเกินถ่ายกันที่นะทักทายคุณพี่พิชยาสาธุครับขออนุโมทนาบุญโดยนะครับขอบุญนี้ส่งถึงอัดที่คุณตาที่อยู่บนวัดดอยสุเทพโอสาธุเจ้าคุณพี่เพนทิพย์บอกว่าอยากไปสักครั้งค่ะโชคดีฝนไม่ตกกทมปริมณฑลตกหนักมากปีหน้าเนาะปีหน้ามาร่วมกันได้เจ้ามาร่วมเดินเตลขึ้นดอยกันได้ทุกเพศทุกวัยทุกสัญชาติมาร่วมกันได้เลย1 ปีนี้1เตื้อนะเจ้าปีนี้มีโรงทานเยอะกับเจ้าเยอะเลยค่ะเยอะเลยมีตึงเครื่องดื่มน้ำหวานขนมผลไม้เนาะอาหารก็มีเจ้าคุณพี่สิงขวัญอยากไปแต่ไม่อยากเปียกฝนครับแอดต้องบอกว่าฝนตกแทบจะคู่ปีนะเจ้าแทบจะคู่ปีแต่ตกนักตกน้อยนี่ต่างกันปีที่แล้วนี่ตกหนักขนาดนะเจ้าปีนี้ถือว่าโชคดีที่ยังกำลังมาตกเนี่ยเจ้าตกตอนนี้นะคะกำลังตกแล้วก็ไม่ได้ตกหนักเป็นป๊อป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 นะเจ้ารถขึ้นได้ก็เจ้าได้เจ้าทักทายคุณพี่ไฉไลนะเจ้าคุณพี่เตชิตคุณพี่สุภกิจเอ็ดนั่งรถขึ้นกับครับเอ็ดขี่รถเครื่องขึ้นมาเจ้าขี่รถเครื่องตะกี้มีไปเตลเห็นน้อยที่จุดน้ำตกวังบัวบานนะคะมีพี่น้องประชาชนยังเตลอย่างเยอะเลยค่ะทักทายคุณพี่จำเรืองนะเจ้าโอ้ขอบคุณมากเจ้าขอบคุณเจ้ามีเอาน้ำมาให้นะเจ้าภูมิใจในประเพณี600 กว่าปีที่เที่ยวขึ้นดอยแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อย ที่มีทีมงานเอาน้ำมาให้นะเจ้าขอบคุณเจ้านักเลยนะคะไหว้สาพระธาตุเอาบุญรับพรจากหลวงพ่อเจ้าบุญพระเทวรสิทธาจารย์ไหว้สาบารมีเป็นประเพณีล้านนา ตอนนี้ฝนเริ่มอ่อยมาแล้วนะเจ้าฝนเริ่มอ่อย
จังลูกหน่อยที่จะลองเพลงเดี๋ยวแอดขยับกล้องสักครู่หนึ่งนะเจ้าขับรถขึ้นได้ก็เจ้าได้ค่ะได้ แต่ว่าเปิ้นจำกัดนิดนึงเนาะถ้าจะม่วนนะครับถ้าใครคุณพี่บุญธรรมโดยเย็นสบายเลยเจ้ากราบสาธุสาธุสวัสดีคุณพี่ดวงมณีโดยนะเจ้าอยากไปไม่ได้นะคะคุณพี่ฟ้าใสปีหน้าเจ้าปีหน้าได้เลยก็ต้องติดตามก็ใส่เกงคนเยอะไหมคะปีนี้คนเยอะเลยเจ้าปีนี้คนเยอะเลยบ่ได้หยุดงานเจ้าบ่ได้ไปสาธุโตยนะเจ้าสวัสดีคุณยายรินบ้องนะคะสวัสดีเจ้ามาเป็นทางเจ้าบ่ได้หยุดงานดูไลฟ์สดเนาะดูไลฟ์สดเนาะโอ้จ้องใหญ่เลยนะเจ้าอันนี้หนึ่งจ้องอยู่ได้หลายคนนะเจ้ามีน้องๆมาเตลโตยค่ะก็ถือว่าฝนตกมาเยอะนะคะฝนอ่อยๆถ้าเทียบกับปีที่แล้วคืออันนี้ตกน้อยนะเจ้าถือว่าตกน้อยสวัสดีคุณพี่ไพบูลย์นะเจ้าคุณพี่แนนนะเจ้าคุณพี่เฟย่านะคะขอบคุณแอดคนสวยที่กรุณาไลฟ์สดชมเจ้าขอบคุณกันนักเลยเหมือนกันที่มาอยู่เป็นคู่แล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์เนาะขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์ตัวนะเจ้าสาธุตัวเจ้าสวัสดีคุณพี่นัทพนิชนะเจ้าคุณพี่กัญญารัตน์คุณพี่สิริกรนะคะฝนลงเยอะไหมครับว่าจะไปตอนนี้คุณพี่ส้มตำนะเจ้าน้อยค่ะมาเยอะค่ะมาเยอะถือว่าตกแบบอ่อยๆค่ะสุยๆบันนะแต่ตกต่อตกเนอะเอาจ้องมาตัวนะเจ้าจ้องค่ากันฝนสาปารมีเป็นประเพณีล้านนายิ่งใหญ่พระเนรศรัทธารวมใจถือขันข้าวตอกดอกไม้ไหว้พระพุทธปฏิมาประธานชะตาเจ้าตามสาสุสานคนที่มีบัตรผ่านจากวัดหรือว่ามีบ้านพักอยู่บนดอยนะเจ้าสามารถใช้เส้นทางได้ตามปกตินะเจ้าตอนนี้ลมพัดแรงพี่น้องประชาชนหลายท่านก็เดินทางมาถึงละทยอยลงไปกันห้องละแต่ก็ยังเหลือเยอะอยู่เหมือนกันนะเจ้าเกือบถึงละสาธุโตยนะเจ้าทักทายพี่ล่าโดยทักทายคุณพี่จิราพรแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยสาวใดนุ่มน้อยห่มน้อยระวังใจคอยจะคอยจริงคุณไหว้สาปีที่แล้วก็ฝนตกหนักหรือนี้ก่อนนะเจ้าแต่ปีนี้โชคดีตรงที่ว่ากำลังเริ่มตกนะคะเมื่อช่วงแมลงที่ผ่านมานี่คือฝนก็ตกพิธีต่างๆผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะเจ้าแล้วก็ต้องบอกว่าพี่น้องประชาชนก็เยอะจริงๆปีนี้แอปเจอนักท่องเที่ยวเยอะเหมือนกันนะเจ้า
ต่างชาติค่ะเยอะเลยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเยอะเลยค่ะทักทายคนที่แมวนะเจ้างานไออย่างเจ้าคนที่กรสิริสอบถามเข้ามาสำหรับท่านใดที่เพิ่งเข้ามารับชมนะเจ้าตอนนี้แอดพามารับชมกับภาพบรรยากาศงานประเพณีเตลขึ้นดอยไหว้สาบารมีพระบรมธาตุดอยสุเทพประจำปี 2568 ซึ่งกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่สำคัญกิจกรรมหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่นะเจ้าจะจัดทุกปีก่อนวันวิสาขบูชา1 วันนะคะซึ่งปีนี้วันวิสาขบูชาตรงกับวันที่11 พฤษภาคมคือวันพรุ่งนี้เนาะวันนี้นะเจ้าวันที่10 พฤษภาคมก็เลยมีการจัดประเพณีเตลขึ้นดอยสุเทพเพื่อให้พี่น้องประชาชนนะเจ้าได้ขึ้นไปกราบไหว้สักการะบูชานะเจ้าทำบุญนะคะรวมไปถึงได้เดินตามรอยศรัทธาสู่พระธาตุดอยสุเทพนะเจ้าเตลขึ้นดอยโตยหอยครูบาศรีวิชัยนั่นเองครูบาศรีวิชัยนี่เป็นนักบุญแห่งล้านนาเจ้าศรัทธาสื่อสารบุญแต่แท้เลยฝนตกนักกอครับนะเจ้าตอนนี้2 เม็ดใหญ่แล้วค่ะตอนนี้ก็เริ่มตกเม็ดใหญ่แล้วเจ้าใครจะมาเอาโจมมาตัวเนอร์เอาผ้ากันฝนมาตัวเนอร์ถ้าใครคุณพี่จำรัดนะเจ้าคุณพี่ยิ้มนะคะคุณพี่ชานนท์ได้ถึงหรือยังครับนะเจ้าตอนนี้อยู่โค้งสุดท้ายค่ะเป็นเพราะว่าโค้งขุนกันก็คือโค้งก่อนถึงวัดพระธาตุดอยสุเทพนั่นเองฝนตกอยู่ก็ค่ะตกเจ้าคุณพี่สายลินบอกว่าเคยขึ้นปีล่าสุดปี58ปีนี้บ่ได้มาเนาะเสียดายลางานปิกบ้านได้วันที่12นะเจ้าคุณพี่ธานิกาโอ้บ่ได้อยู่เชียงใหม่นั่นก็ถ้าเริ่มเดินขึ้นตอนนี้ยังได้ไหมคะได้เจ้าสารปีบ่ตกเลยค่ะเจ้าคุณพี่สำรับฝนบ่ตกนะคุณพี่จิรายุทธโค้งขุนกันได้ถึงแล้วครับสาธุโอยนะครับสาธุโอยนะเจ้าฝนตกแล้วเนอะตรงด่านป้องกันไฟป่าที่แอดนี่ก็ตกแล้วเจ้าแต่ว่าตกบันนักนะคะถ้าเอาจ้องมาใส่ผ้ากันฝนกับบะเปียกนะคะก็ถือว่าตกบันนักต้องบอกว่าปีนี้บรรยากาศคึกคักมากๆนะเจ้าแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยสาวใดนุ่งน้อยห่มน้อยระวังไก่พลอยจะคอยติงคุณไหว้สาพระธาตุเอาบุญรับพรจากหลวงพ่อเจ้าคุณพระเทพวรสิทธาจารย์ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์ตัวนะเจ้าขอบคุณนะเจ้าไหว้สาบารมีเป็นประเพณีล้านนายิ่งใหญ่สวัสดีคุณพี่จิตตนันเสมิงกำลังตบอยู่เจ้าตบนักกับเจ้าที่เสมิงตบนักกับค่ะคุณพี่สอเถียงนาน้อยอ้ายผมก็ไปครับแต่บอกว่าถึงหรือยังมาเริ่มเดินตั้งแต่กี่โมงแล้วเจ้าบางคนเริ่มเดินตั้งแต่พวกแต่เจ้า4 โมง 5 โมงนี่ก็น่าจะถึงแล้วค่ะมีพี่น้องถึงกันเยอะเลยนี่ไงแล้วก็มีลงไปแล้วกับท่องเยอะเลยเหมือนกันคุณพี่ดีเจติงตองก่อท่านที่ขออภัยนะเจ้าขอบุญท่านครูบาเจ้าศรีวิชัยปกปักรักษาแอดมินและพี่น้องประชาชนทุกท่านขอให้ปลอดภัยนะเจ้าสู้ๆปีไหนบ่มีฝนบ่มีลมเตลขึ้นดอยบ่ถึงครับดูแลตัวเก่าตัวโอ้ขอบคุณเจ้านักเลยนะเจ้าก็มีคอมเมนต์บอกเหมือนกันว่าเตลขึ้นดอยสุเทพฝนต้องตกบันนักกว่าน้อยนะเจ้าแต่ละปีที่แล้วนี่นักน้อยนะคะปีที่แล้วนี่นักเลยปีนี้ถือว่าตกน้อยนะเจ้าก่อนยังดีนะเจ้า
ทักทายคุณพี่นัทพงศ์นะเจ้าปีนี้ไม่ได้ไปเลยนะเจ้าเสียดายเนาะแม่แต่งฝนมาตกเลยนะเจ้าจากคุณพี่นิออนคุณพี่พาขวานฝนตกกับเจ้าแม่นเจ้าตอนนี้เริ่มตกแล้วค่ะก็หามาเริ่มตกตอน2:30โดยประมาณขบวนถึงไหนแล้วครับแอดมันแน่ใจเนอะแต่กี้ตอนประมาณ2 ทุ่มเริ่มเคลื่อนออกมาค่ะเริ่มเคลื่อนออกมาใครไปได้ดูขบวนมีไลฟ์สดย้อนหลังนะเจ้าอยู่ที่หน้าเพจเชียงใหม่เซียม108เข้าไปดูได้เนอะมีไลฟ์สดย้อนหลังเลยคุณพี่ตาแบนกล่องรับชมจากตาดขยอต้นขยอคุณพี่น้ำนะเจ้าถ่ายทอดถึงกี่โมงครับเดี๋ยวสการแอดกับจะลงแล้วเจ้าเพราะว่าตอนนี้ฝนเริ่มมาแล้วก็เริ่มหนาว ฝนเริ่มมาแล้วก็เริ่มหนาวแต่จะเก็บภาพบรรยากาศเมื่อทุกครั้งนะเจ้าใครจะชมภาพบรรยากาศฝากติดตามหน้าเพจเชียงใหม่เซียม108ได้เลยมีแอดมินมีทีมงานที่ถ่ายภาพอยู่แล้วก็ใครไปได้ดูขบวนนะเจ้าสามารถรอดูขบวนได้ขอบคุณเจ้าคุณพี่จิรายุทธขอบคุณเจ้าทักทายคุณพี่เกศสุดาปันนะคะคำปั้นนะเจ้าเกศสุดาคำปั้นคุณพี่โอแม่วางสวัสดีทุกท่านโอยนะเจ้าขอบคุณที่ช่วยกดแชร์โอยนะเจ้าฝนเริ่มอ่อยนะเจ้าตอนนี้เริ่มอ่อยแล้วค่ะไหว้สาบารมีเป็นประเพณีล้านนายิ่งใหญ่พระเนรศรัทธารวมใจถือขันเข้าต่อพระบาทไหว้พระพุทธปฏิมาประธานชะตางชาติต่างสาสุสันต์ทักทายคุณพี่แอนพรวิไลคุณพี่แอนเข็มจิราเจ้าคุณพี่สู้ต่อไปทาเคชิคุณพี่ปลาคำปาเจ้าคุณพี่กาลยารับชมจากอยุธยาฝนตกกระเจ้าทีนี้มีเนรแลกผ้าหนุ่มๆมาเดินด้วยครับแม่เจ้ามีเยอะเลยค่ะในเมืองฝนอ่อยลงมาแล้วที่แอดอยู่นี่ก็อ่อยลงมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะเจ้าก็ถือว่าตกไปเยอะนะคะกับตกอ่อยๆแชร์ให้แล้วนะคะขอบคุณเจ้าคุณพี่คนราศีสิงห์ขอบคุณเจ้าคุณพี่สิริธรสวัสดีเจ้าคุณพี่ไทเกอร์นะเจ้าทักทายโดยปฏิบัติอันนิโพธนายานโพธานญาณนั้นใส่สองทัดนั้นก็ได้เสื่องสกิตการตัดราคะเล็งหันอริยสัจธรรมทั้งสี่ด้วยสกิตากามีมัคคายานดวงพระเกิดด้วยปัจจเวกขณญาณดวงนี้อิตังสังสารัง
อันว่าสังขารจักหันเป็นตุกตัณหาธรรมตัวหลายฮือบังเกิดยังตุกสังขารธรรมก็ฮือดับเสียยังตุกอันว่ากองปฏิบัติอันนี้เป็นกองปฏิบัติเฮือใดเป็นดับกองทุกข์จะแลเจ้าก็แกวดกดรู้และบังเกิดปัสนาญาณด้วยอันถือเอาละคันนะดังสามและสังขารธรรมมันเป็นอารมณ์อิตังอริยสัจจังอริยสัจจะอันนั้นภาลิยเจ้าเล็งหันว่าเป็นตุกโดยดีเปิงแขวนกฎหมายรู้แล้วทันว่าตัวตัณหาธรรมตัวลายอริยเจ้าตั้งหลายหากเล็งหันแล้วแลโปธิสัตโตว่าเจ้าสิธาตุก็กดแขวดรู้แล้วจริงได้เป็นพระเถิงสัมมาสัมพุทธะคือได้ทลัดยิ่งนักเป็นสัพพัญโยตัญญาณเป็นอุตตมะในโลกสาเตวะกังอันเป็นกับโดยเทวโลกอันเป็นกับโดยมารพรหมสมณะพราหมณ์และหมู่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายอันว่าปัญญาเล็งหันก็เกิดมีแก่พระพุทธเจ้าโดยตนว่าดังนี้หันว่าวิมุตติธรรมมันพ้นจากสงสารแห่งโกก็ปางสุดซอยตะโตปารังไปนาแต่นั้นนั้นว่าเจ้าสิธาตุก็นำเอาความจมชื่นยินดีเหมือนเต้นเหนือเต้นแก้วรัตนะบัลลังก์การอันมีติไกเก่าไม่สลีมหาโพธินั้นว่าอเนเกหิจาติสังสารังสันทาวิสังอนิปิสังกะหากลังขญามัชฌกาติดุราจ้างแปลงเรือนตวังอันว่ามึงและกูอันแสวงหายังมึงกูอันไปได้ทัดรู้สัพพัญโยตัญญาณเตื้อลวดใดต้นเตียวไปมาในวัฏสงสารหลายชาติล่วงแล้วเกิดมาเป็นตุกข์ใจดุราจ้างแปลงเรือนตวังอันว่าเมืองมะญาอันกูหักใดหันมึงแล้วมึงจักใดยังเรือนคือขันธะตังหานี้เมื่อปลายลุนอันเมื่อเครื่องเรือนตั้งมวลเกิดต้นตัวอันนี้อันกูหักการเสียแล้วอันว่ายอดเจ้าฟ้ายองปีอันโกลิดมั่งเสียแล้วจิตตังอันว่าใจแห่งโกก็ได้ถึงนิพพานเป็นพัจจัยบ่แต่งแปลงใดกุหากได้ถึงขยะยานอันเสียงตัณหาธรรมทั้งหลายส่วนโลกุตละธรรมบ่ภากฏเกิดมีแก่พัตตาถากตะเหตุใดกตามเปลี่ยนมามากนักญาตาในกาละเมื่อใดหาเวมด้วยแต่ละขีนาสวะพรามตนนั้นคือโกตถากตะกตามเปลี่ยนร้อนแก่บาปอันลำเปิง
โดยฌานก็ดีจึงแผดรู้ธรรมมันเป็นกับโดยเหตุและบ่ใจเหตุความสลังสังกาก็ลำงับกับหายไปก็บังเกิดมีแก่โกพระตถาคตในกาละเมื่อนั้นแลพระพุทธเจ้าเกิดรู้แล้วยังสัตว์ทั้งหลายอันบังเกิดอันพงตายตัวถอยตัวยิ่งตัวผานิชมีวันณะอันงามมีวันณะอันพางหลายตัวไปสู่ที่หลายตัวไปสู่ที่ดีก็เพราะกรรมและเขาได้กระทำและในเมื่อพระพุทธเจ้าได้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้วมุตโตพุทเตก็มีใจวันอ่อนสุกุมารตั้งอยู่ในกุศลกรรมถึงอันเบาวันไหวในโลกกระทำ8ประการมีญาณนันรู้ที่สุดที่เสียงแห่งธรรมตั้งหลายและในมัชฌิยามาจิมายามกลางคืนหันแลทัดนั้นก็แขวดรู้สังขารธรรมเงินบ่มันเที่ยงต้นเตียวไปมาในวัฏสงสารเหตุดับเสียยังอาญาตนาตั้ง6ดับเสียยังเวทนาภาษานิโรโธดับยังภาษานิโรโธดับเสียยังตัณหาเวทนานิโรโธจาตินิโรโธเหตุดับเสียยังจากแห่งหมู่กองทุกข์ทั้งมวลก็โดยประการดังกล่าวมานี้และนอพระพุทธเจ้าอาสลัยวิปัสสนาญาณคือปัญญาอันภายพองเป็นดังแก้วลำเปิงรู้ดูอย่างปัจจญาการเป็นไปก่อนนาจะใจพ้นโตดุลาตันพรามเพื่อนเจ้าเราทั้งหลายสังขารธรรมบ่มันบ่เที่ยงเป็นกองทุกข์บ่ใจตัวตนแต่แลทัดนั้นเจ้าก็ได้ถึงอนุตตรญาณโกตระภูญาณโสตาปฏินกญาณอันว่าสังสารจากหันต้นเตียวไปมาในวัฏสงสารเจ้าก็ถือลักษณะทั้ง3เป็นอารมณ์เมื่อไปลุนเล่าแลตัดนั้นนั้นเจ้าอันเป็นอริยะเจ้าก็เปิงจำเริญทุกขนิโรธกามินีอันนี้อันพระพุทธเจ้าก็นำเอามายังอุตตานะความจมชื่นยินดีเหนือเต้นแก้วบัลลังก์การแทบเก้าไม้สเลมหาโพธินานอเนกาจาติขญามาชีมาชาคาติดูการลาจ้างแปลงเดือนคือว่าความใบตวังอันว่ามึงมัญญานกูก็เวสันโตหากแสวงหาเมืองปางเมื่อไปได้ทลัดสัพพัญโยตัญญาณลวดในต้นเตียวไปมาในวัฏสงสารหลายชาติอันมากอันเกิดมาจะใจหากเป็นตุกกูหากได้รู้หันแล้วบัดนี้
บ่ได้กระทำเรือนคือตนกูอันนี้แลเมื่อไปลุนเล่าแลอันว่าจ้างอันว่าเครื่องเรือนตั้งมวลคือตัวกุลนี้บัดนี้กูหักม้างเสียแล้วแลอาหังอันว่ากูก็หักได้ถึงขยานนันเสียงตัณหาทั้งมวลนั้นว่าโลกุตรธรรมก็เกิดมีแก่ตนกูพระตถาคตตนปั้มเป็งร้อนแก่บาปมากว่าลำเปิงดูชันยะตาในกาละเมื่อใดโดยแต่ขีนาสวาเกว่าตนโกพระตถากตาก็กำจัดเสียแล้วยังหมู่คนเสนาอามาตโดจะดังพระอาทิตย์กำจัดเสียยังกีบฟ้าเมฆในอากาศกลางหาวก็เป็นรัศมีลุ่งเรืองด้วยประการดังนี้แลพระตถาคตก็ส่องใสงามบ่มีมละมนตินไปนอกมาติดตนเกิดหาความสลังสังกาบ่ได้ตนพระก็ได้ถึงฟังกำนาแห่งปิตกะตังสามโดยจอบธรรมส่วนป่าพระธรรมตังมวลก็บ่มีแต่พระตถาคตเจ้าดังนี้แลพระพุทธเจ้าตนพระกอบไปโดยกรุณาหาที่สุดบ่ได้เจ้าก็ปั้มเป็งบารมี30 ตัดเสียงสีอสงไขยไปแสนมหากัปได้ทลาดพญาสัพพัญโยเป็นพาแล้วอันว่าข้านะมามิก็น้อมไว้ปาตะตังกูแห่งพระพุทธเจ้าตนนั้นอันว่ากุลตั้งหลายตั้งมวลหันมาปานนิเตทานตุจงมาตั้งอยู่ในมหาเจติญาธาตุพระบรมธาตุเจ้าโดยสุเทพนี่เตอพระกวานว่าพระพุทธเจ้าได้ถึงสัพพัญโยตัญญาณในกาละเมื่อใดดังอันตังญาณังหันวายานนั้นหาที่สุดบ่ได้เตทานตุจงมาตั้งอยู่ในมหาเจติญาธาตุพระบรมธาตุเจ้าโดยสุเทพทลาบต่อเต้าศาสนานี่เตออันว่าปฏิสันธิพานญาณก็ดีอันว่าสาธารณญาณ6ก็ดีเวสาราชญาณ4ก็ดีมกญาณ40 ดวงอันมีวัตถุได้77ก็ดีอันว่าญาณตั้งมวลสมุนันติจงมาตั้งอยู่ในพระมหาเจติญาธาตุพระบรมธาตุเจ้าโดยสุเทพนิเตออันว่าสมาธิก็ดีวิมุตติญาธรรมก็ดีแห่งพระพุทธเจ้าตนนั้นอนันตาหาที่สุดบ่ได้สัพเพเต
หมู่กุลทั้งมวลฝูงนั้น จุงมาตั้งอยู่ในพระบรมธาตุมหาเจติยธาตุเจ้าดวงอันผาเสดนิยาวศาสนังทลาบเสียงปันวัสานิเตอภกวานว่าพระพุทธเจ้าตนทรัตรู้ธรรมตั้งมวลแทบเก้าไม้สลีมหาโพธิในสัตตะหัวตีในกาละเมื่อใดโสธรรมโมอันว่าโรกุตระธรรมนั้นจงมาตั้งอยู่ในมหาเจติยธาตุเจ้าพระบรมธาตุเจ้าโดยสุเทพท่านลาภหาปันวัสานิเตอภกวานว่าพระพุทธเจ้าผู้ทนว่าทลัสสะปัญโยตัญญาณเป็นพระแล้วในกาละเมื่อใดอิทธิปฏิหารอันสำแดงเพื่อตัดเสียยังกรรมสลังสังกาแก่คนและเทวดาทั้งหลายเตทานตุจงมาตั้งสถิตอยู่ในพระมหาเจติยะบรมธาตุเจ้าโดยสุเทพในกาละอยู่เมื่อเตอพระพุทธเจ้าตนได้อันเนรมิตมหาเจติยะลูกหนึ่งเพื่อเป็นที่ไว้สักการะปูจาแก่คนและเทวดาทั้งหลายบนเต้นแก้วรัตนะปันลังการปืนเก้าไม้สลีมหาโพธิขอคุณอันนั้นจงมาตั้งอยู่ในมหาเจติยะพระบรมธาตุเจ้าโดยสุเทพทลาบเสียงหาปันวัสานิเตอพระพุทธเจ้าบ่ได้ละเสียยังกุลอันใดจังกันมันตัสสะแห่งอันเตียวจงกรมขอกุลนั้นจุงได้มาสถิตตั้งอยู่ยังพระบรมธาตุเจ้าโดยสุเทพทลาบปันวัสสะเตอภกวานว่าพระพุทธเจ้าอนุสาเลตุละนึกรู้แล้วยังพิธรรมาเจ็ดกำปีในเรือนแก้วทวนเจ็ดด้วยยานอันใดตั้งยานังยานนั้นเดชานโตจงมาตั้งอยู่ในพระมหาเจติยธาตุพระบรมธาตุเจ้าโดยสุเทพทลาบเสียงปันวัสสานิเตอภกวาเห็นว่าพระพุทธเจ้าได้แล้วยังกุลอันนั้นอันใดแทบเก้าไม้อาจะปาลานิโครเจ็ดวันกุลแห่งพระพุทธเจ้าตนนั้นเดชานตุจงมาตั้งอยู่ในพุทธศาสนายังมหาเจติยธาตุเจ้าพระบรมธาตุเจ้าโดยสุเทพได้เสียงปันวัสสะเตอกุลอันใดอันพระพุทธเจ้าได้บำเพ็ญในสระมุจรินทวนเจ็ดวันตั้งกุนังขอราธนากุ
ญนั้นนั้นจุงมาสถิตในยังพระมหาเจติยะพระบรมธาตุเจ้าโดยสุเทพทลาบเชียงอาปันวัสสาเตพุทโธอันว่าพระพุทธเจ้ากลับคืนมาสู่อาจาปาลานิโกรธแล้วบังเกิดใจมักให้เทศนาธรรม84,000 คันธรรมตั้งมวลพวกนั้นเตดันตุจงมาตั้งอยู่ในมหาเจติยะพระบรมธาตุเจ้าโดยสุเทพนิยาวศาสนังถ้าลาบเสียงอาปันวัสสานิเตมหาพรหมมันเข้าไปอาราธนาพระพุทธเจ้าเทศนาธรรมทิฏฐานตุจุงมาตั้งอยู่ในพระมหาเจติยะพระบรมธาตุเจ้าโดยสุเทพนิสลาบเสียงอาปันวัสสาเตพระพุทธเจ้าเสด็จไปสู่เมืองปาราณสีเทศนายังธรรมจักรปวัตนาสูตรโดยญาณอันใดขอญาณนั้นจงมาตั้งอยู่ในพระมหาเจติยะพระธาตุเจ้าโดยสุเทพนิเตภกวานว่าพระพุทธเจ้าโยนาวัสสาในมิกาตาญะวันเฮเจ้าญาสากุลบุตรเฮบวชแล้วโดยญาณอันใดขอญาณนั้นจุงมาตั้งอยู่ในพระพุทธรูปและพระบรมธาตุเจ้าดวงอันพาเสดนิเตภกวานว่าพระพุทธเจ้าเทศนาธรรมะสั่งสอนปริภาจกะที่อุรุเวกสปาเป็นตนและพี่น้องกับตังปริวารทั้งหลายทั้งมวลขอญาณนั้นจุงมาตั้งอยู่ในพระมหาธาตุเจ้าโดยสุเทพนิทลาภมาปันวัสสาเตภกวาเห็นว่าพระพุทธเจ้าเสด็จไปสู่เมืองกปิลพัสเพื่อสั่งสอนหมู่ญาติกาปยุรญาติสำแดงยมกะปฏิหารสยองขึ้นไปประตูอากาศกังหาวเตียวจงคมแก้วในอากาศอันแล้วโดยแก้วบริสุทธิ์วันนั้นโดยญาณอันใดขอราธนาญาณนั้นเดชานตุจงมาสถิตในพระมหาเจติยะธาตุเจ้าโดยสุเทพทลาภาปันวัสสาเตมหาสาริปุตตาเถระมาถามพุทธจารีตพระพุทธเจ้าเทศนาปิตกะโดยญาณอันใดขอญาณอันนั้นจงมาสถิตในพระมหาเจติยะพระบรมธาตุเจ้าโดยสุเทพาปันวัสสาเตโสภกวามพระพุทธเจ้าตนพระโจรพาไปยังหมู่มารเสด็จลงมาโดยลวงอากาศมานั่งอยู่เหนืออาสนะอันงามผา
เสริฐที่เขาไม่ม่วงแล้วเทศนาธรรมแก่พัญญาเจ้าสกัญญาราชเพื่อเฮือเขาตั้งหลายไว้ตนด้วยญาณนันใดขอญาณนั้นจุงมาตังสถิตในพระพุทธสารูปแห่งพระพุทธเจ้าเก่าใหม่ใหญ่น้อยตั้งมวลและมาสถิตในพระมหาเจติญาทัตเจ้าถ้าลาภหาปันวัสสาเตโสภกวามอันว่าพระพุทธเจ้าผาลบแห่งยังฝนบกกลปัดก็เทศนายังมหาเวสสันตระจาตกะในกาลยามนั้นด้วยญาณอันใดขอญาณอันนั้นจุงมาตั้งอยู่ในมหาเจติญาพระบรมธาตุเจ้าโดยสุเทพาปันวัสสะเตตัตตาในกาลนั้นพระพุทธเจ้าเสด็จไปสู่เมืองสาวัตถีตั้งอยู่ในป่าเจตวันอารามพระตนงามก็มีมหากรุณาก็รับเอามหาอารามแห่งนายอนาถาปิณฑิกสะเศรษฐีเตเสสีก็เทศนาธรรมโพธิคุณและเทวดาทั้งหลายญาณังด้วยญาณอันใดตั้งญาณังขอญาณนั้นเตทานโตจุงมาตั้งอยู่ในพระมหาธาตุเจ้าโดยสุเทพถ้าลาภหาปันวัสสะเตพระพุทธเจ้าเทศนาธรรมเป็นหิตะเป็นกุณะแก่สัตว์ตั้งหลายตั้งธรรมังขอธรรมตั้งมวลดังหลายฝูงนั้นจุงมาตั้งยังสถิตยังพระมหาเจติญะพระบรมธาตุเจ้าโดยสุเทพทลาภต่อเต่ารอดปันวัสสะเติมพุทโธพระพุทธเจ้ากตำพุทธวรกิจอันพาเสริฐก็เทศนาธรรมมันลุงโรดโดยอันบ่เศษสลอพระก็ตั้งไว้แล้วยังกุลบุตรบวชอยู่ในกองอันพาเสริฐเป็นปฐมหัวตีเตปะเตโวเทวดาทั้งหลายก็ดียังคนทั้งหลายก็ดีอันเป็นกับโดยอินตาพรหมอันเป็นกับโดยมารขอเทวดาทั้งหลายฝูงนั้นรักขันตุจงมาตั้งอยู่รักษายังพระมหาธาตุเจ้าพระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพนาคราเมืองปิงใจแก้วกวางทานันตละตินิสลาตุกังอันเป็นกับด้วยพระมหาเจติญาธาตุบรมธาตุศาสนังอันเป็นกับด้วยศาสนาลาบเสียงอาปันวัสสะอัฏฐาญะเพื่อเป็นพโยชนะแก่คนและเทวดาทั้งหลายถ้าลาบปันวัสสะนิเติมตาสะวะละญาณังพุทธพิเศษะสมาตังกิญาอันกล่าวยังพุทธาพิเศษอันพดับพดากถาพุทธาพิเศษได้
38พระคาถาก็บังโกมสมเร็จเสด็จ สาธุสาธุสาธุพุทธาภิเษกได้เทศนาธรรมอัญเชิญดวงญาณ16โภคิยธรรม8กฎแขวดตั้งอยู่ในองค์พุทธปิมปาสารูปเจ้าตั้งอยู่ในองค์พระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพครบ5 ปันภวษาในเมตตาธรรมของท่านอาจารย์พระครูปัญญาสังฆการ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดศรีโสดาพระอารามหลวงได้เมตตาเทศนาธรรมย่อยกเอาโภคิยธรรมตั้งอยู่ในองค์พุทธปิมปาสารูปเจ้าองค์เก่าองค์ใหม่องค์ใหญ่องค์น้อยในพิธีเสกซ้อมย้อมยกยังน้ำส่งพระราชทานและพระไตรพระราชทานขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ได้พระราชทานน้ำสงฆ์มาประกอบในพิธีส่งน้ำพระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพเนื่องในงานวันวิสาขบูชาวันสำคัญของโลกซึ่งจะตรงกับในวันที่11คือพวกนี้วันนี้เราท่านทั้งหลายได้มาพร้อมใจกันณมณฑลวัดพระธาตุเจ้าดอยสุเทพห่วงหรือว่าลานพระบรมธาตุเจ้าต่อไปนี้จะได้น้อมนำถวายบูชากันเทศกันธรรมเรียนเชิญพ่อขาวแม่ขาวเดินเชิญแม่ขาว2 ท่านนะครับใครก็ได้ไม่ได้ขอไม่ได้อ่อยน้ำมาออกมา2 ท่านนะครับได้เป็นตัวแทนของคณะศรัทธาสาธุชนเราท่านทั้งหลายจะได้น้อมถวายบูชากันเทศกันธรรมนะครับคณะศรัทธาสาธุชนที่ได้เดินทางมาถึงแล้วนะครับทำการประทักศีลเวียนเทียนเป็นเบื้องต้นก่อนเป็นมังคละเป็นมงคลอย่างยิ่งพระธรรมเทศนากันทวน3จบไปแล้วนะครับสาธุสาธุสาธุกับคณะศรัทธาสาธุชนที่ได้เดินทางมาถึงนะครับได้เตียวตามหีบหอยครูบาเจ้าศรีวิจัยนักบุญแห่งล้านนาไทยในประเวณีเทศกาลวันวิสาขบูชาเดินทางมาถึงแล้วน้อมนำดอกไม้ธูปเทียนทำการประทักศีลเวียนเทียนเป็นเบื้องต้นก่อนนะครับเชิญทุกคนทุกท่านบัดนี้พระคุณเจ้าองค์ธรรมกถึกจะได้เมตตาอนุโมทนาฮือปอนท่านที่มีน้ำเตรียมหยาดน้ำรับพรอันเป็นมังคละเป็นมงคลณบัดนี้ยะถาวาลิวหาปุราปาลิปุเรนติสากลังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจันตุสเปปุเรนตุสังกปาจันโตปันนรโสยะถามณิโจติระโสบัดนี้หมายมีพระเดชพระคุณพระธรรมเสนาบดีเจ้าคณะภาค7หลวงพ่อเจ้าวาดวัดพระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพเป็นต้นเป็นประธานพร้อมกับด้วยอันเตบสิกโยมเจ้าทั้งหลายคณะกนามหามุลศรัทธาอุปาสกะอุปาสิกาเจ้าทั้งหลายได้ตกแต่งน้อมนำมายังซึ่งสักการะบูชายังรัชธรรมเทศนาพุทธาภิเษกในการกระทำมังกละเสกซ้อมย้อมยศยังพระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพและน้ำสงฆ์พระราชทานในประเวณีเตียวขึ้นดอยสุเทพวิสาขบูชาปีพุทธศักราช2568ได้มาท่าปันนาถวายเป็นทานนี้แล้วได้มีธรรมเมตตากรุณาไหวหน้ารับเอายังบุญกุศลทานแห่งเจ้ามุลศรัทธานี้แล้วก็ขอให้เจ้าสมณะศรัทธาและมหามุลศรัทธาทั้งหลายให้ได้สมดังกรรมปรารถนา
อันใดเฮือตาในกาละบัดนี้ยามนี้เสียงจุไปจุอย่างจุปาการนั้นจุงจังมีสปีติโยวิวัจจันตุสปะโลโกวินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะหิวาทนะสิริสานิจังบุทธาปจายโนจัตตารโรธรรมาวัฏันเตอายุวันโนสุขังปะลัง สาธุสาธุสาธุอิตังตานากัมมังเนปานาปัจจายโหโตโนนิจังอิตังศีลานิพพานาปัจจายโยโหโตโนนิจังอิตังภาวะ จางเทวดุ มั สั ง งยัน นิพพานาปัจจายโยโหโตนิจังวัตตานิพพานังโสขังนิพพานังสาลังวัตตานิพพานาปัจจายโยโตโนนิจังวันธามิพันเตสัพพังอาปาราตังพระเมพันเตมายากาตังบนยังสามินาโมติตาพังสามินากาตังบนไมหังตาตาพังสาโทสาโทอนุโมทามิ จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลัง สาธุสาธุสาธุ นักบุญนะครับทายกทาธิกาผู้มีศรัทธาแรงกล้าที่ได้ติวขึ้นมาก็ดี จะขึ้นรถมาก็ได้นะครับได้ขึ้นมากราบมาไหว้มาสาสักการะบูชายังพระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพรักษาไว้ซึ่งหีบหอยป่าเวณีเตียวขึ้นดอยของครูบาเจ้าศรีวิจัยนักบุญแห่งล้านนาไทยวันนี้คณะศรัทธาคงจะเป็นเรือนหมื่นเรือนแสนนะครับที่ได้มาร่วมในการเตียวขึ้นดอยตามหีบหอยครูบาเจ้าน้อมบูชายังองค์พระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพนะครับเชิญเข้าสู่ร่มอารามของพระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพนะครับอาจารย์เสกสรรนะครับจัดมณฑลพิธีนะครับในการสวดเบิกนะครับซึ่งคณะใส่เบิกจากวัดศรีโสดาพระลามหลวงนะครับกับคณะสัทธาสาธุชนนะครับที่ได้เดินทางมาถึงบัดนี้ทำการประทักษิณเวียนเทียนรอบองค์พระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพเป็นเบื้องต้นก่อนเนอะนะครับกับเอาบุญเอากุศลเอามหากุศลได้ปอนแถม4ประการปอนข้อที่1นั้นอายุให้มีอายุยืนยาววันนะให้มีสุขะพละกำลังดีนะครับอายุมั่นยืนยาวและสุขะมีสุขะพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงนะครับมีกำลังกายกำลังใจกำลังทรัพย์กำลังสติปัญญาครบทั้ง4ประการคืออายุวันนะสุขะพละนะครับดังนั้นคณะสัทธาสาธุชนที่ได้เตียวขึ้นมา
สู่วัดพระธาตุเจ้าดอยสุเทพมาถึงแล้วมีดอกไม้ธูปเทียนเป็นต้นได้น้อมทำการประทักษิณเวียนเทียนรอบองค์พระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพครบวาระทั้ง3รอบก่อนนะครับกับละครยินดีต้อนรับคณะศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านเข้าสู่ร่มอารามของพระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพเนื่องในเทศกาลวันวิสาขบูชามหามงคลที่จะเวียนมาถึงในวันพวกนี้แห่มบักกี่ชั่วโมงละนะครับวันที่ครบทั้ง3ประการคือวันที่ประสูติตรัสรู้และปรินิพพานขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับดังนั้นคณะศรัทธาที่ได้เดินทางมาถึงแล้วอนุโมทนาสาธุนะครับกับทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ร่มอารามของพระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพโดยวัดพระธาตุเจ้าดอยสุเทพยินดีต้อนรับซึ่งพระธรรมเทศนาได้เทศนาจบไปทั้ง3กันนะครับกันแรกเป็นพระธรรมเทศนาชื่อว่าธรรมจักรกับปวัตตนสูตรกันท่อน2เรียกว่าปฐมสมโพธิกถากันท่อน3เรียกว่าธรรมพุทธาพิเศษเสกซ่องย้อมยกอย่างพุทธปิมปาสารูปเจ้าบอกว่าจะเป็นองค์เก่าองค์ใหม่องค์ใหญ่องค์น้อยอันทะปันนาตั้งไว้ณวัดพระธาตุเจ้าดอยสุเทพตลอดจนถึงการเสกซ่อมย้อมยกอย่างองค์พระสุวรรณเจดีย์พระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพและเฉลิมฉลองสมโภชน้ำสงฆ์และพระไตรพระราชทานขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ได้พระราชทานน้ำสงฆ์มาประกอบในพิธีสงฆ์พระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพในวันวิสาขบูชาในวันพวกนี้เวลาประมาณ16 นาฬิกานะครับดังนั้นจึงเป็นนิมิตหมายเป็นบุญเป็นกุศลเป็นมหากุศลกับคณะศรัทธาสาธุชนพอออกไม่ออกเราท่านทั้งหลายที่ได้เตียวขึ้นมาตามหีบหอยครูบาเจ้าศรีวิจัยครูบาเจ้าได้สร้างตางเพื่อคณะศรัทธาสาธุชนเฮาท่านทั้งหลายได้ขึ้นมาโดยสะดวกสบายเป็นเวลา90 ปีที่องค์ครูบาเจ้าได้เป็นประธานนำคณะศรัทธาเรือนหมื่นเรือนแสนทำการสร้างถนนเมื่อวันที่7 เดือนพฤศจิกายน 2477สำเร็จได้รถยนต์คันแรกได้นิมนต์ครูบาเจ้าได้ขึ้นมาสู่วัดพระธาตุเจ้าดอยสุเทพเมื่อวันที่30 เดือนเมษายน ปี 2478นะครับระยะทาง11 กิโลเมตรปลายที่เฮาเตียวขึ้นมานี้ครูบาเจ้าได้เป็นประธานใจศรัทธาประชาชนเรือนหมื่นเรือนแสนในการก่อสร้างข้างแปลงยังถนนใช้เวลาเพียง5 เดือน22 วันทางสำเร็จ90 ปีของถนนศรีวิจัยที่เฮาได้เตียวขึ้นมานั้นเฮารักษาไว้ซึ่งหีบหอยป่าเวณีอันดีงามที่ครูบาเจ้าได้สร้างไว้ให้คนโบราณคิดการไก่สร้างหนทางไว้ให้ลูกหลาน90 ปีที่บุญญาบารมีของครูบาเจ้าได้สร้างให้เฮาได้เตียวขึ้นมาอย่างสะดวกสบายสมัยก่อนนั้นยังบ่มีหนทางต้องใช้เวลาเป็นวันๆในการเดินหนันเตียวขึ้นมาสู่วัดพระธาตุเจ้าดอยสุเทพได้เพราะอาศัยบารมีของครูบาและบุญญาธิการของเฮาท่านทั้งหลายได้อุตสาหะบากบั่นมีความวิริยะคือความเพียรได้เตียวขึ้นมากันจนถึงวัดพระธาตุเจ้าดอยสุเทพตั้งแต่หัวค่ำยันจนถึงเวลานี้ขออนุโมทนาสาธุกับทุกคนทุกท่านบัดนี้คณะสวดเบิกจากวัดศรีโสดาพระอารามหลวงจะได้เมตตาสวดเบิกเสกซ่อมย้อมยกอย่างพุทธปิมปาสารูปเจ้าและองค์พระสุวรรณเจดีย์พระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพเป็นมังคละเป็นมงคลมอบเป็นบุญเป็นกุศลเพื่อแก่คณะศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านณบัดนี้กราบไหว้สาครับผม อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเท
ติปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามินะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โตโลกานุกัมปะโอปาทายาปานิธานาโตปาทายาสัมมาติสัพพะรามิโยปุเรตวายวาเวสัตตาราตาภาวตาวกาโตตานานาตวาปารามิโกราธากาเอตวาตาโตจาวิตวาโตสิตาภาวาเนนาเนปาติตวาสาเนปาติเตนะสาสาหัสจักวาระวาสิหิเตเวหิกาโลยันเตมหาวิราสิอาสาสิสาลาลาสิสาลาลาสาเมติคาปา
สาสีปัสสาสีสาลาสีสาลาลาสาอาหาอาหาอาหาเมราสาอาหังอาสาสีอาสาสีสาสีสาลาลาสาอาหาอาหาอาหาเมราสาอาหังปัสสาสีปัสสาสีสาลาสีสาลาลาสาอาหาอาหาอาหาเมสัพพกายาปรติสังเวทิอาสาสีอาสาสีสาสีสาลาลาสาอาหาอาหาอาหาเมปัสสะปัญญาหังกัญญาสังขารังปัสสะสีปัสสะสีสาลาสีสาลาลาสาอาหาอาหาอาหาเมเปเตปารติสังเวทิอาสาสีอาสาสีสาสีสาลาลาสาอาหาอาหาอาหาเมโสกาปารติสังเวทิปัสสะสีปัสสะสีสาลาสีสาลาลาสาอาหาอาหาอาหาเมติเอเยวราติญามาชิเมยามิวังละสมาหิเตจิเตระปาริสุเทปาริโยปาริโยตาเตอานานาลาลานาคาลาลาลาเนวิเปกาโตปะกิเลเสโมโตละโมโตปุเตกัมมานิเยระนิเยทิเตอาเนจะปาเตสัตตานาละจุตุปปาตัญญารานาญาจิตังละอาเปนินานานานินานานินาเมนโตโหอาเปนินานานานินานานินาเมนโตโอโหโอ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 
โอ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 อิเม
วะปานาลวตาผลโตสัตตากายาลสุจาริเตนาสัมมนาสัมมนากาตาวาจิสุจาริเตนาสัมมนาลสัมมนากาตามโนสุจาริเตนาสัมมนาลสัมมนากาตาอาเรญญาณังโอปวาทากามิชาติเทกามิชาติเทกามปัสสามนาลานาเตกายาสัพเพละสัพเพเปละตาปารามาลานาอาปายาตุกาติเอเวเนปาตังเนเรญาลาอุปปานาติโนโรโหมันญาลานาตานาตานัลตาลาตานานันตาโกตมาปุญญานาตานาตานัลตาลาตานานันตาลาสักกายาเตเตเวเจกิจาศิลาปาตาปารามาชะโยชานานาปาริโยโสตาปาติมากัญญาลานาตานาตานัลตาลาตานานันตาลา
โสตาปฏิภาลัญญาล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 านาตาตานันตานันตานันนันตาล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 าสากิตาคาเมมากัญญาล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 านาตาตานาตานันตาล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 าตาตานานันนาลาลานันตานันตานันตาลาลาลาสากิตาคาเมภาลัญญาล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 านาตาตานันตานันตาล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 าตาตานันนันลาลาลานันตานันตานันตาลาลาลาอานาคาเมมากัญญาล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 านาตาตานาตานันตาลาลาลาตาตานานันนาลาลานันตานันตานันตาลาลาอานาคาเมภาลัญญาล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 านาตาตานันตานันตานันนันตาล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 าอาราหันตาเมมากัญญาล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 านาตาตานาตานันตาลาลาลาตาตานานันนาลาลานันตานันตานันตาลาลาลาอาราหันตาเมภาลัญญาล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 านาตาตานาตานันตาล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 าตาตานานันนาลาลานันตานันตานันตาลาลาสัพพัญโยตัญญานังสังฆาตังวะปัจจาเวคานัญญาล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 านาเปตัวอิตังลาอิตังทุกขังอเนโร
โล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 โอ้ยนี่โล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 โอ้ยนี่โลโลทากาเมนิปะละติปัตตาเรยาสัจจังตาโคปาเนตาหังอเนโรนิโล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 โอ้ยนี่โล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 โอ้ยโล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 โอ้ยโลโลโลทากาเมนิปะละติปัตตาเรยาสัจจังภาเวตาติวิจายาเตวะเสสาวิราคานิโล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 นิโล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 ละนิโลนิโลโลละละโลละโลทาสังขาราลนานิโลโอโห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 สังขาราลนานิโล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 นิโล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 ละนิโลนิโลโลละละโลละโลทาวิญญาลนานิโลโอโหโอ้โหโอ้โหโอ้โหวิญญาลนานิโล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 นิโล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 ละนิโลนิโลโลละละโลละโลทานามาโรปานิโลโอโหโอ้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 โหนามาโรปานิโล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 นิโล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 ละนิโลนิโลโลละละโลละโลทาสาลายาตานาลันนานิโลโอโหโอ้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 โหสาลายาตานาลันนานิโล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 โอ้ยนิโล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 
ลานิโลนิโลโลลาลาโลลาโลทาภาษาลานานิโลโดโอโหภาษานิโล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 นิโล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 ลานิโลนิโลโลลาลาโลลาโลทาเวตานาลานานิโลโดโเวตานาลานานิโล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 ทาตัณหานิโลโทตัณหานิโลโลโลนิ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 โลลานิโลนิโลโลลาลาโลลาโลทาอุปาตาลานานิโลโตปาตาลานานิโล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 นิโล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 ลานิโลนิโลโลลาลาโลลาโลทาภาวะลานานิโลโทภาวะนิโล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 ทาจตินิโลโทจตินิโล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 นิโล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 ลานิโลนิโลโลลาลาโลลาโลทาชารามารานังโสกาปาลิเตวตุกขาโตมานาสุปายาสานิโรจาติเกวาลาสาตุขปานาสานิโลโทโอโห
ทัสสะอาโกปะเมเหเวโมติอายามันติมาจาตินาทิตานิปุนาภาโวโอโหโอโหติเอเอเนกาจติสาสาราสดาเวสาเนเมสังกาลังกาลังละกะเวสันโตโอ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 ตุกาจติปุนาปุนากาลังกาลังละกติละละโทโอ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 สิปุนาเกหานาคาสิสัพพะเทพาสุกาภากากาโกโกละละทาวิสาขาตาวิสาขารกตังจิตตังตานังกายามาชกามาชกาชกติเอ
เสียงซื้อฮองกองกองกองนะกองนะกองนะกองกองแสงกองนะเลี้ยวเลี้ยวนะเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวละละเลี้ยวเลี้ยวแสเสียงกองกองแน่ตาละกองสื่อเสียงเฮเอเฮไรเอเอเฮเอเฮเฮเอเอเอเสียงกองนะกองเสียงซื้อเสียงนะเสียงนะเสียงนะเสียงแสงกองนะเร็วเร็วนะเร็วเร็วเร็วละละเร็วเร็วแสเสียงกองแน่ตาละก็สื่อเสียงเฮเอเฮไรเอเอเฮเอเฮเอเอเอฮอนอสายนาให้นอสอนกองละกองเสียงกลองเสียงแสงกลองละกองเสียงกลองเสียงแสงกองหน้ากองสื่อมาสื่อกองเสียงสื่อมาสื่อกองเสียงนาเสียงน้ำไปบนละโอละแม่ไปบนกะละปนกะละแม่ไปบนโดยมังคีเลยนั่งนี้มังกะจีงดงามเปลวฟ้าแล้วฟ้าละมาเงียวหูฟ้าแล้วฟ้าละมาเงียวหูฟ้าละมานาคุณปานิยาคุณปานิยาละคุณปานินางอันเลววังกาเจินฟ้าส่วนเบอร์วาสีโซดาไปเนเอเฮเอเฮเอเอเอเฮเอเฮเอเอเฮเอเอเอเฮเอเอเรื่องแต่เริ่มเดิมทีเรื่องแต่เริ่มเดิมทีองค์พระมุนีอยู่ในประเทศอินเดียเอเฮเอเฮเอเอเอเฮเอเฮเอเอเฮเอเอเฮเอเอเฮละมันนาคุณปานิยังปานิยาละคุณปานินางอันเลววังกาพุทธศาสนาได้เข้าสู่เมืองไทยเอเฮเอเฮเอเอเอเฮเอเฮเอเฮเอเอเฮเอเอเอเรื่องแต่เริ่มเดิมทีเรื่องแต่เริ่มเดิมทีมีพระโสนเถระพระอุตราเถระอรหันตานำพุทธศาสนาเข้าสู่เมืองไทยเอเอเฮเอเอเอเฮเอเฮเอเอเฮเอเอเฮเอเอเอเฮพุทธศาสนาพุ
ทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทยพ่อแม่พี่น้องต่างหลายขอให้พ่อแม่พี่น้องต่างหลายช่วยรักษาพุทธศาสนาพ่อแม่พี่น้องต่างหลายขอให้พ่อแม่พี่น้องต่างหลายอยู่สุขสบายจูผู้จูคนสันติเกยังจัตุวิจลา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 ตินาตินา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 ตินละละตินานานานะโมเทสุลัมเบสุลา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 สุลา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 ลัมเปละปารามาราตังกาเอตุจลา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 ลันโตจลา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 จลันลาลาลันโตโอโหโอโหโอโอโอโหโอโหโอละโหโอโอโหตาปิเวสันตาราโพมิลปะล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 ะโดโซโลละละละโลปะโลละละโลละละโซโอโหโอโหโอโอโอโหโอโหโอละโหโอโอโหโอโอโอตาตาเนกังอาตาตาชะลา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 ตินาตินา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 ตินละละตินานานาละ
ชาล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 ันโตชาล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 าชาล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 ันโตโอโหโอโหโอโอโอโหโอโหโอลาโอโอโอโหโอโอจมดูจมไกลซ้อนดอกปูนพวงเบนสอดกายตอมดอกไม้พระโพธิเบนวนเสียงหิออกข่าวเมื่อสิทธาเจ้านาภาวนาพระมหาลาพระมาเลนามาเปว่าวันขีพายเสียงสามเนียงวันวิ่งกองเบนร้อนร้องส่งเสียงยายตอมดวงพระโพชาลาสนสอดเสียวเบนลอดเกลแอวไปมาพระมาลาโอ้โหพระมหาลาเกิดว่าแม่เพิ่งและแม่โปเบนฟ้าโปลาเบนบนจมกลิ่นร้อนสอดเวหอนอากาศกองเสียงตื่นต่องตัวอาหารเป็นร่ำร้องปูจาพระพุทธเจ้ายามเมื่อพระนั่งแทบกาวพระโพนามีมันนี้นะนิมิตอันนี้นาหากมีมาแต่กาวปางเมื่อพระพุทธเจ้าทารัตปัญญาสัพพัญญูอวิชชาสิสัตถุตัดขาดแล้วสถิตนั่งเหนือเต้นแก้วปัลลังกายามนาน
ามนั่นนามาลาเทราานคุณใจหารเกียรติกลาเทียนจากฟ้ายัวยวดโลมาคำลามพระสาธาตนผ่านแผ่วว่าเต้นแก้วแห่งกุณนะหากเป็นของเรามาแต่เดิมมาแต่เก่าว่าท่านเจ้าจุงนี้ป้าว่าเต้นแก้วเป็นของแห่งมารอยู่แต่ใจจะไอลวดเพศพาเงาทายใจปอนว่าเจ้าสิธาตุนี้นอว่าเจ้าสิธาตุนี้นอนต้านกาตามบ่อจอมบ่อพระกอมตามทานละว่าเต้นแก้วอันนี้นะว่าเต้นแก้วอันนี้นะหากเป็นของเรามันเตียงต้านใครรู้เสียถามโดยยามนั่นนะรีบปนวางเสียงกองตาคนตารองว่าเป็นเต้นแก้วพญามารเป็นสักขีและพิญญารสสุฝูงหมู่อินตาพรหมบ่อยู่ลวดป้ายปางนี้ละแต่สนเดชพระมุนีตนพระเสออากาวันละเลิศอยู่อนเดียวพัดแผ่แลเล้วก็บ่หันไผอยู่ไกลเปลี่ยวอกปฏิวายเวงวอนใจแลนาในขานาบานนานบ่มีกายยังสักกุณาการเถื่อนทองแสงร่ำรองเอวปายมาว่าอดก่อนเตือนนะว่าอดก่อนเตือนนะเจ้าสาเบอร์หนึ่งพระเจ้าเงาจะพาโจมสารามีเป็นโมโคมดับแก้วพาโจมแป้แล้วหมู่มาลามยามน้ำนายามน้ำนาเต้ายามมีสาโกนาและโนกาวกาโนแคตาวและกาแกโนตาลายก็มารอเสียสานังก็ตัวโดมพราย
โนตาลายก็มารอมีตาโนปุโตและก็เฮยก็มารอเสียสานังก็ตัวโดมพรายบัดนี้นาบัดนี้นาไก่ผู้แจแก้วก็มาค้าเสียงสานังก็ตัวโดมพรายเดินหน้าขาเดินมาเจยใจไก่ผู้จงตัวใหญ่ก็มาค้าเสียสานังก็ตัวโดมพรายบัดนี้นาบัดนี้นาพาจนแป้แล้วพระผ่านแป้วภาพมาลาได้เจอว่าสาธาเป็นครูไตรโลกนำสัตธรรมปนจากโอคาสงสารเข้าสู่นิพพานเสียงโสนก็อาลัยสัตตโลกอเนกาจินตาศาสนาหาปันพระวาสานิวาเพื่อเป็นไม่ตายสองต่างไปก็ยังรุ่งเรืองรายสายบ่อสาวเหลืองเลือดลาวโลจีจีควรเราตารักษาศีลเมตตาภาวนาไปใจก็เตียงว่าจากบ้านได้ร้อนเวียงแก้วย้อนมาหาและเดสัพพังเมโทสักขมาทาเมปันเตวันทามิธัมมังสัพพังเมโทสังฆมาทาเมปันเตวันทามิสังฆังสัพพังเมโทสังฆมาทาเมปันเตวันทามิคารุอุปัชฌายาจาริเยสัพพังเมโทสังฆมาทาเมปันเตวันทามิกัมมาทานังสัพพังเมโทสังฆมาทาเม
เตวันตามิอาราเมปัทาสีมายังสัพพังเมโทสังฆามาทาเมพันเตวันตามิเจติยังสัพพังสัมปทาเนสุปฏิทิตาสาริรัตตุมหาโพธิพุทธรูปังกาลาสาธานาคาโลเกเทวะโลเกพรหมโลเกชัมพุทิเปลังกาทิเปสาลิราธาตุโยเกสาธาตุโยอาระหันตาธาตุโยเจติยังพันธกุติจตุราสีทิสหเสธรรมกันเดสเปสังปาทเจติยังอาหังวันทามิสัพพโสวันตามิพันเตสัพพังอปาราทังคามาธรรมเมพันเตมยากตังบุญญาสามินาอนุโมทิตัมปังสามินาคตังบุญยังไมหังทาตพังสาธุสาธุอนุโมทามิสาธุสาธุสาธุกับคณะไซเบิกหรือคณะสวดเบิก จากวัดศรีโสดาพระอารามหลวง ซึ่งได้การสวดเบิกเจกซองน้อมยกอย่างพุทธปิมปาสารูปเจ้า ตลอดจนถึงปัดเป่าสิ่งที่เป็นอวมงคลสิ่งที่บดีบงามออกไปจากวัดจากวาออกไปจากศาสนาออกไปจากคณะศรัทธาสาธุชนเราท่านทั้งหลายเหลือไว้แต่ความเป็นมังคละเป็นมงคลแถมอย่างหนึ่งในเมตตาธรรมของท่านอาจารย์พระครูได้เมตตาศึกษาและรักษาไว้ซึ่งหีบหอยของการสวดเบิกโดยคณะวัดศรีโสดา เพราะว่าการสวดเบิกนั้นต้องมีการฝึกฝนเล่าเรียนซึ่งเป็นบทของพระธรรมเทศนาบทหนึ่งในอักษรล้านนาเมืองเหนือที่ได้นำมาในด้านของการสวดเบิกซึ่งก็คือพระธรรมเทศนาขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าปัดเป่าเอาสิ่งที่เป็นอวมงคลนั้นออกไปจากวัดจากวาจากศาสนาจากคณะศรัทธาเฮาท่านทั้งหลายซึ่งคณะสวดเบิกของวัดศรีโสดาได้เมตตาสวดเบิกเป็นที่ละเมาเอาใจฟังแล้วม่วนอกม่วนใจนะครับซึ่งในวันนี้ตัวนี้เลยเที่ยงคืนมาละนะครับการสวดเบิกก็เป็นการเสกซ้อมย้อมยกยังองค์พระพุทธปิมปาสารูปเจ้าและพระเจดีย์เจ้าตลอดจนถึงอบรมสมโภชน้ำสงฆ์จากองค์พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ได้พระราชทานน้ำสงฆ์ประกอบในพิธีส่งน้ำพระบรมธาตุประจำปี 2568 ซึ่งวันนี้เอาถือว่าตอนนี้เวลานี้ตรงกับวันที่ 11 แล้วนะครับวันที่ 11 เป็นวันวิสาขบูชาเที่ยงคืนเลยมาหลายนาทีนะครับต่อไปนี้จะได้น้อมนำถวายโดยเฉพาะในนามของคณะศรัทธาสาธุชนพอออกไม่ออกที่ได้มาร่วมอนุโมทนาในการเสกซองน้อมยกในค่ำคืนนี้ขอเรียนเชิญ5 ท่านนะครับ5 ท่านได้ออกมาแม่ขาวนะครับเรียนเชิญเลยบัดเดชญาตินามของท่านออกมาเลย5 คนนะครับ5 คนได้ออกมาเลยเป็นมังคละเป็นมงคลนะครับที่ได้น้อมถวายนะครับน้อมถวายองค์สวดเบิกนะครับสวัสดีเจ้ากับคณะศรัทธาสาธุชนนะครับนักศีลนักบุญที่ได้เดินทางมานะครับรักษาหีบหอยครูบาเจ้าศรีวิจัยเตียวป่าเวณีเตียวขึ้นดอย
นะครับเฮาเริ่มตั้งแต่หัวค่ำบางคนกำลังมาถึงระยะทาง11กิโลเมตรนี่นะครับกับดังนั้นทางวัดพระธาตุดอยสุเทพขอยินดีต้อนรับคณะศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านเข้าสู่ร่มอารามของพระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพนะครับซึ่งมีการเทศนาธรรมตั้งแต่หัวค่ำเป็นต้นมาจนถึงบัดนี้เป็นการสวดเบิกจบไปนะครับท่านที่มีดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็ทำการประทักษิณเวียนเทียนรอบองค์พระบรมธาตุเจ้าเป็นเบื้องต้นก่อนคนที่บ่มีบ่ได้นำมาก็บ่เป็นอย่างมือ10 นิ้วของท่านนั้นน้อมประนมเหมือนดังดุจดอกบัวน้อมถวายปูจาองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งเกศาธาตุมัทธลุงคธาตุประดิษฐานอยู่ในองค์พระสุวรรณเจดีย์พระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพนะครับตั้งอกตั้งใจทำการประทักษิณเวียนเทียนครบทั้ง3 รอบท่านจะได้บุญได้กุศลปอน4 ประการคืออายุวรรณะสุขภละจักได้มีแก่คณะศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านที่ได้ขึ้นมากราบมาไหว้มาสักการะบูชาในค่ำคืนนี้นะครับบัดนี้รับปอนนั้นเป็นมังคละเป็นมงคลต่อคณะสวดเบิกณบัดนี้กราบไหว้สาครับผมยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหังกิปเมวะสมิจตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถาวิวาจันตุสัพพะโรโควินาสตุมาเตปวะตวันตรายโยสุขิธิคายภาวะอภิวาทนาสิเรสนิจจังบุทธาปจายจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโอสุขังภาลังรัตนตยานุภาเวนรัตนาตยเตปะปยาเวราโสกาสัตตุจุปันทวาอเนกาอันยาปิวินาสันตุอเสสโตชยสิทธิธนังลาพังโสนภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพวุฒิจะยสวาสตวาสาจะอายุจะวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัมวตาสัมภพุทธานุภาเวนัสสันทาโสตภวันตุเตภวตุสัมภมังคลังรักขันตุสัมวตาสัมภธรรมานุภาเวนัสสันทาโสตภวันตุเตภวตุสัมภมังคลังรักขันตุสัมวตาสัมภสังฆานุภาเวนัสสัทธาโสทิภวันตุเตสาธุสาธุสาธุอิตังตานากัมมังเนปานาปัจจายโหตุโนเนจังอิตังศีลากัมมังปานาปัจจายโยโหตุเนจังอิตังภาวนากัมมังเนปานาจายโยโหตุโนนิจังนิจังวาตาปานังสุขังวาตานิปานังสาลังวาตาปานาปัจจายโยโหตุโนนิจัง
วันตาน้อยพร้อมกันเพื่อความเป็นมังคละเป็นมงคลและบ่ได้เป็นบาปเป็นกรรมแก่เราท่านทั้งหลายตัวเองนะครับวันทามิพันเตสัพพังอาปาราทังพระเมพันเตมายากาตังปุญญังสามินาโมติตาพังสามินากาตังยังไม่หังตาตาพังสาธุสาธุอนุโมทามิกายุโกอายุวันโนสุขังปะลา สาธุสาธุสาธุกับผมในนามของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมเสนาบดีในนามของคณะสงฆ์ในนามของคณะศรัทธาสาธุชนพอออกไม่ออกทุกคนทุกท่านกราบไหว้สาขอบพระคุณในเมตตาจิตเมตตาธรรมของคณะไสเบิกคณะสวดเบิกของวัดศรีโสดาพระรามหลวงที่ได้เมตตามาสวดเบิกใส่ชอบน้อมยกอย่างพุทธปิมปาสารูปเจ้าองค์พระบรมธาตุในงานวิสาขบูชาประจำปีนี้กราบไหว้สาขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับกับคณะศรัทธาสาธุชนนะครับวันนี้ตรงกับวันที่11ละเลยเที่ยงคืนมาแล้วนะครับคณะศรัทธาสาธุชนที่ได้เดินทางมาถึงวัดพระธาตุเจ้าดอยสุเทพขอยินดีต้อนรับคณะศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านเข้าสู่ร่มอารามของพระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพเราได้มากระทำมังคลกรรมอันเป็นมงคลมหามงคลเตียวขึ้นมาตามหีบหอยครูบาเจ้าศรีวิจัยนักบุญแห่งล้านนาไทยที่ได้ทำการปาเวณีเตียวขึ้นดอยซึ่งเมตตาธรรมของครูบาเจ้าได้สร้างถนนเพื่อเฮาท่านทั้งหลายได้สะดวกสบายโดยการเดินขึ้นมาเตียวขึ้นมาก็ดีได้ขี่ได้นั่งรถขึ้นมาก็ดีก็เพราะอาศัยบุญญาปารมีของครูบาเจ้าศรีวิจัยนักบุญแห่งล้านนาไทยได้เป็นผู้ประธานนำคณะศรัทธาเรือนหมื่นเรือนแสนมาทำการสร้างถนนระยะทาง11กิโลเมตรกว่า5เดือนครับ22วันสำเร็จได้นะครับคณะศรัทธาสาธุชนวันนี้คิดว่าเป็นเรือนแสนคนนะครับที่ได้อุตสาหะบักบั่นมีความอดทนวิริยะเตียวขึ้นมาจนถึงวัดพระธาตุเจ้าดอยสุเทพและได้ทำการประทักษิณเวียนเทียนรอบองค์พระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพเนื่องในวันวิสาขบูชาในวันนี้จึงเป็นบุญเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่นะครับพร4ประการคืออายุวันนะสุขภละจักมีแก่ท่านทุกคนขออำนวยอวยพรอำนวยอวยชัยให้ท่านทั้งหลายเดินทางกลับเคหสถานบ้านช่องพมิลำเนาที่อยู่ที่อาศัยของท่านด้วยความสะดวกปลอดภัยบุญรักษาเทวดาคุ้มครองทุกคนทุกท่านนะครับดังนั้นในโอกาสนี้จึงเป็นนิมิตหมายที่ดีของท่านที่ได้มาถึงวัดพระธาตุเจ้าดอยสุเทพด้วยความอุตสาหะบักบั่นของท่านนะครับดังนั้นจึงกราบอนุโมทนาสาธุนะครับกับทุกคนทุกท่านเรือนแสนคงจะถึงในวันนี้นะครับแสนคนเฮารักษาไว้ซึ่งหิ้มหอยครูบาเจ้าศรีวิจัยนะครับป่าเวณีเตียวขึ้นดอยเฮายังสะดวกสบายโดยทางรถยนต์เฮาสะดวกสบายด้วยการเดินก็ดีด้วยการเตียวขึ้นมาก็ได้นั่งรถก็ดีโดยอาศัยบุญญาปารมีของครูบาวันนี้ได้อัญเชิญรูปหล่อของครูบาประดิษฐานณมณฑลพิธีนี้ได้กราบได้ไหว้รักษาอย่างพระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพพุทธปิมปาสารูปเจ้าแล้วได้มากราบมาไหว้มาสารูปหล่อห่อเหมือนของครูบาเจ้าศรีวิจัยก็เป็นมังคละเป็นมงคลอย่างยิ่งขออนุโมทนาสาธุและขอยินดีต้อนรับคณะศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านเข้าสู่วัดพระธาตุเจ้าดอยสุเทพด้วยความยินดียิ่งนะครับคนโบราณคิดการไก่สร้างหุ่นตางไว้ให้ลูกหลานก็โดยบุญญาปารมีของครูบานะครับที่ได้ทำการสร้างถนนขึ้นมาสู่วัดพระธาตุเจ้าดอยสุเทพก็เพราะอาศัย
บุญญาบารมีของครูบาได้หันการไกว่าลูกหลานจะได้ลำบากในวันข้างหน้าในการขึ้นมาไหว้มาสาจึงได้สร้างทางสร้างถนน90 ปีนะครับครบเมื่อวันที่30 เดือนเมษายนที่ผ่านมาครบรอบ90 ปีของการสร้างถนนนะครับวัดพระธาตุเจ้าดอยสุเทพองค์พระสุวรรณเจดีย์ตั้งงานอยู่นี่เป็นเวลาถึง654 ปีนะครับเมื่อเดือนวิสาขบูชาปี 1914 พญากือนาธมิกราชพร้อมทางพระสุวรรณเถระได้อัญเชิญองค์พระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพในส่วนของมัทลุงคธาตุคือมันสมองของพระองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาประดิษฐานเมื่อเดือนวิสาขฤกษ์นะครับหรือว่าเดือนวิสาขะเมื่อปี 1914 บวกลบคูณหารจะได้อยู่654 ปีนะครับในปีนี้ดังนั้นเฮาได้มาไหว้มาสักการะบูชาอย่างพระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพจึงเป็นบุญเป็นกุศลอย่างยิ่งอนุโมทนาสาธุในความบากบั่นพยายามอุตสาหะนะครับของคณะศรัทธาสาธุชนเดือนหมื่นเดือนแสนในวันนี้ได้พร้อมใจกันได้เตียวขึ้นมาอย่างวัดพระธาตุเจ้าดอยสุเทพซึ่งในค่ำคืนนี้นะครับตั้งแต่หัวค่ำเป็นต้นมาได้เทศนาธรรมนะครับตั้งแต่ธรรมจักรกับปวัตนสูตรปฐมสมโพธิและธรรมพุทธาภิเษกและใส่เบิกหรือว่าสวดเบิกจบไปทั้งหมดต่อไปจะเป็นการเทศนาธรรมแบบฉบับพื้นเมืองล้านนาตลอดจนถึงธรรมบรรยายนะครับครับในเมตตาธรรมของท่านอาจารย์พระกฤษประวินสุรเตโชนะครับหรือพระสุรเดชนะครับพระสุรเดชสุรเตโชจะได้เป็นองค์เมตตาเทศนาธรรมขอกราบไหว้สานิมนต์ขึ้นสู่ธรรมาสน์กราบไหว้สาพระสุรเดชสุรเตโชนามใหม่ของท่านว่ากฤษประวินนะครับ